มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่จะมาเล่าซีรีส์ใหม่นะคะชื่อเรื่องปัตภีไร้พ่ายโอ้ยใครยังไม่ได้ดูรีบตามมาไวๆด่วนสนุกมากเปิดเรื่องมาในงานเทศกาลโคมไฟบนโลกมนุษย์ที่จุดพลุสวยงามแต่บนฟ้าตีกันยับนางเอกแสดงโดยเจ้าลี่อิงรับบทท่านอ๋องแห่งแดนวิญญาณอ๋องปี้ชางชื่อเซินหลีนางเอกประกาศจะขอไม่กลับไปงานแต่งเชื่อมไมตรีระหว่างแดนวิญญาณกับแดนเซียนเด็ดขาดเพราะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าชู้เสเพลเหล่าทหารที่มาเพื่อรับตัวนางเอกไม่ยอมง่ายๆพุ่งไปจับตัวนางเอก CG คือโคตรดีตอนที่สู้รบปรบมือกันก็มีแสงแวบวับบนฟ้าเด็กๆบนโลกมนุษย์นั่งดูกันตาปริบๆปรบมือใหญ่ว่าพลุสวยๆนางเอกสวยมากแค่ดวงตาก็ทำเอาใจละลายแล้วสวยด้วยแมนด้วยเก่งด้วยโซหลัวแต่นางเอกโดนโม่ฟางแทงที่หัวไหล่โม่ฟางเป็นทหารที่นางเอกฝึกมากับมือโม่ฟางคว้าทัวนางเอกมาแทงหัวไหล่ตัวเองพึมพำบอกช่วยได้แค่นี้ให้ท่านรักษาตัวด้วยแล้วสัตว์นางเอกร่วงตกลงไปในโลกมนุษย์นางเอกคิดในใจว่าไม่เสียแรงที่นางฝึกโม่ฟางมากับมือจริงๆนางเอกกลายร่างเดิมเป็นหงส์ตกลงมาบนเมืองชิงเซิงแดนมนุษย์จนต้นไม้รอบๆไม่เกรียมไปหมดพระเอกที่รับบทโดยหลินเกิงซินก็เห็นแล้วเหล่าคนของแดนวิญญาณมาตามหานางเอกอยู่แต่ยังไม่เจอเพราะนางเอกโดนคนจับมาขายในสุ่มไก่โถท่านอ่องลำบากนี่ก็คือสาเหตุที่ทุกคนเรียกเรื่องนี้ว่าอ่องไก่นะจ๊ะพระเอกเดินผ่านมาขอซื้อไปบอกพ่อค้าว่าซื้อถูกไปเดี๋ยวเจ้าไก่จะไม่พอใจเอาได้นางเอกฟื้นมาอีกวันยังอยู่ในสภาพร่างหงส์แต่เหมือนไก่จริงๆเพราะพลังวิญญาณนางเอกหมดเกลี้ยงพระเอกเอาอาหารเป็นขนมปังมันโถและมายื่นให้นางเอกก็ด่ารัวๆแต่เสียงที่ออกมาเป็นแค่กระตากเท่านั้นท่วงท่าองอาจงดงามมากด่าว่าบังอาจรัวๆโคตรขำพระเอกเข้าใจที่ไหนเล่านางเอกโดนพระเอกผลักตกบ่อไปเพราะจะให้อาบน้ำจนนางเอกขาชี้ฟ้าที่จริงพระเอกเนี่ยฟังนางเอกรู้เรื่องนะได้ยินนางเอกด่าตัวเองหาว่าเป็นตัวบัดซบจงใจทรมานนางก็แกล้งพูดว่าชื่อสิงหวินหลายวันต่อมานางเอกฟื้นตัวแล้วแต่ก็ได้แค่ส่วนเดียวนางเอกคิดในใจว่าดีเหมือนกันเจ้าแดนวิญญาณจะได้ยังตามหานางไม่เจอชั่วคราวที่จริงร่างหงเนี่ยสวยเวอร์นางเอกบินมาดูพระเอกจิบชาชมวิวก็คิดในใจว่าคนนี้มีแววเย็นชาเหมือนเทพเซียนเลยแฮะแต่ที่จริงพระเอกเนี่ยร่างกายอ่อนแอเป็นเหน็บเว้ยยาท่วมร่างต้องกินยาอยู่ตลอดพระเอกเรียกนางเอกว่าเจ้ากระตากเอาขนมมาให้กินแล้วจะลูบขนโดนนางเอกด่าว่าบังอาจแต่พอได้กินขนมก็ลืมตัวลืมตนไปหมดค่ะคือพระเอกเนี่ยทำกับข้าวทำขนมอร่อยมากนางเอกเห็นพระเอกดูแววอายุสั้นก็ดีใจว่าสภาพดูไม่จืดของนางจะได้มีแค่พระเอกคนเดียวที่รู้พอกินหมดยังทำท่าเชิดๆเอาเท้าเคาะจันรัวๆให้พระเอกเอามาเพิ่มแต่พระเอกก็บอกว่าหมดแล้วพระเอกออกไปขายโสมส่วนนางเอกอยู่บ้านมีสาวน้อยชื่อเสี่ยวเถาปีนเข้าบ้านมานางไม่ได้มาขโมยของแต่มาช่วยปัดกวาดเช็ดถูเพราะว่าปลื้มพระเอกถูบ้านเสเรียมเรไรเลยหันมาเห็นนางเอกก็เตรียมจะจับลงหม้อตุ๋นให้พระเอกบำรุงร่างกายนางเอกทำได้แค่บินหนีไปมาเพราะพลังไม่มีจนโดนจับโถท่านอ๋องเสี่ยวเถากำลังจะสับอีโต้ลงคอนางเอกแล้วจ้าจนนางเอกแค้นมากสาบานว่าถ้าตายนะจะกลายเป็นผีบุกขึ้นสวรรค์ให้เทียนจินที่พระราชทานงานแต่งให้นางคนนั้นอยู่ไม่เป็นสุขตลอดกาลดีนะพระเอกกลับบ้านมาพอดีมาถึงก็คว้าตัวนางเอกเซฟไปบอกว่ากินไม่ได้แล้วเอาผ้ามาเช็ดตัวให้นางเอกใหญ่แล้วก็พูดจาเย็นชากับเสี่ยวเถาว่าเราไม่รู้จักกันซะหน่อยเสี่ยวเถาพูดเสียงอ่อยๆว่านางจะตามพ่อไปทำการค้าทางใต้อาจไม่ได้เจอกันอีกแล้วพระเอกถามว่าอ๋ออยากได้ของขวัญจากลาใช่ไหมอ่ะแล้วก็ยืนผ้าที่ใช้เช็ดตัวนางเอกตะกี้ให้จนเสี่ยวเถาหงอยจากไปนางเอกจุปากว่าแหม่น้องเขาก็ดูดีแต่มอบใจให้คนผิดไปหน่อยละลูกพระเอกเผลอตัวพูดตอบกลับจนนางเอกตกใจมากอ้าวความลับแตกนางเอกโกรธหาว่าพระเอกจงใจแกล้งนางนี่นาขนตั้งไปหมดทั้งตัวแล้วพระเอกชิวๆบอกว่างั้นคราวหน้าจะแกล้งแบบไม่ให้รู้ตัวก็แล้วกันนางเอกนะเตรียมจะบินหนีไปเลยบอกอยู่ที่นี่นานกว่านี้นางต้องแย่แน่แต่พระเอกลุกไปทำกับข้าวพ่อบ้านพ่อเรือนสุดๆนางเอกก็บินหนีไปได้แค่กำแพงบ้านไม่มีปัญญาข้ามไปพลังวิญญาณหมดพอนางเอกได้กลิ่นอาหารก็ท้องร้องตาเป็นประกายพ่ายแพ้หมดรูปให้กับความหิวพอกินเสร็จก็โดนพระเอกตบหัวเบาๆด้วยความเอ็นดูดึกคืนนั้นพระเอกฝันเห็นตัวเองเดินอยู่คนเดียวและมีเสียงคนมากมายบอกว่าพวกเราไปก่อนพระเอกลุกขึ้นมาเงียบๆแล้วเอาใบไม้แห้งมาเขียนวันเวลาเก็บเอาไว้ในสมุดไดอารี่แหละแล้วพระเอกก็ไอเป็นเลือดโถน่าสงสารเพราะคนขี้โรคพระเอกเดินออกไปดูเห็นนางเอกหลับอยู่บนก้อนหินพอได้พลังจากดวงจันทร์นางเอกก็คืนร่างเดิมแบบไม่มีเสื้อผ้าใส่ด้วยแต่พระเอกนิ่งมากพูดแค่ว่าก็เป็นคนงามคนหนึ่งแล้วขยับก้อนหินในบ้านใหม่ให้เมฆบดบังแสงจันทร์จนนางเอกกลับร่างไก่เหมือนเดิมแล้วก็ไปเอาเสื้อมาคลุมให้นางเอก
ตอนเช้านางเอกตื่นมาเห็นเสี่ยวเถามาลาพระเอกบอกว่าไปทางใต้ตอนนี้ดอกทอคงบานเต็มทุ่งตัวเองไม่ใช่คู่ครองที่ดีหรอกแกคนจีนเขาเรียกดวงความรักว่าชะตาดอกท้อคืออยากจะบอกนางว่าให้ไปหาคนใหม่ว่าสั้นนางเอกเห็นประตูบ้านเปิดก็ย่องหนีออกไปจากบ้านหนีไปได้จนถึงตลาดวันนี้พลังวิญญาณนางฟื้นกลับมาเยอะพองี้พ่อค้าในตลาดเห็นนางเอกก็เตรียมจะจับกันใหญ่นางก็มีแรงบินหนีป่วนเขาไปทางตลาดค่ะนางเอกหนีไปถึงริมแม่น้ำฝนก็ตกลงมาโถเปียกมาลอกมาแลกหมดสภาพพระเอกกังร่มมาหาขำแล้วใส่หน้าในสายตาพระเอกเห็นเป็นร่างมนุษย์ของนางเอกนะนางเอกยอมรับแล้วว่าไม่ว่าพระเอกจะดีหรือร้ายนางจะยอมรับชะตากรรมเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังมีกินพระเอกอุ้มนางเอกกลับไปบอกเก่งนะตัวแค่เนี้ยที่ทำตัวเองจนทุลักทุเลแบบนี้ได้พระเอกจับนางเอกมาอาบน้ำนางเอกคิดในใจว่าหล่อจังแต่พระเอกจับตัวนางเอกขึ้นมาขัดเท้าจนนางจักรจี้ก็เลยแกล้งจิกหน้าพระเอกจนพระเอกขำนางเอกปีนหนีไปบนต้นไม้มองไปรอบๆว่าบ้านนี้เหมือนทำให้นางฟื้นตัวได้ไวแปลกๆอยู่ที่นี่ต่อไปก่อนแล้วกันพระเอกถามว่าจ้องอะไรก็บอกทำงานตัวเองไปเถอะนะนางเอกก็เฟียสตลอดพระเอกทำกับข้าวมาหน้าตาน่ากินเวอร์แต่ซ้ำเดิมจนนางเอกบ่นว่าอยากกินเนื้อสัตว์อ่ะพระเอกบอกเงินไม่พอโสมที่พระเอกขุดมาเนี่ยเอาไว้ไปแลกยาเพราะขายไปก็ไม่ได้ราคาคำนั้นนางเอกเลยวนเวียนคิดหนักว่านางใส่บูไม่มีปัญญาช่วยรักษาพระเอกเลยหาทางช่วยด้วยการจะเปลี่ยนหินให้เป็นทองคำแต่วิชาเวทตอนนี้ของนางใช้การได้ที่ไหนเล่าหินกลายเป็นทองได้แป๊บเดียวก็กลับร่างเดิมจนนางเอกเตะหินลงน้ำไปแล้วก็เจ็บขาตัวเองซะงั้นโอยตลกพระเอกมองห่างๆคิดไปว่าสงสัยนางเอกอยากกินเนื้อจริงๆก็เลยเอาเงินเก็บออกมากะไปซื้อหมูมาให้วันต่อมานางเอกขอตามพระเอกไปด้วยกะว่าเมื่อคืนใช้วิชาแก่นจันทราไม่เวิร์กเดี๋ยววันนี้ไปใช้วิชาแก่นตะวันดีกว่าพระเอกแกล้งบอกเดี๋ยวจะเอาเชือกล่ามคอนางเอกก็ไม่ยอมสั่งให้อุ้มนางไปเดี๋ยวนี้พระเอกก็อุ้มจริงบอกเชื่อฟังเจ้ากระตากทั้งหมดพอเดินผ่านแผงขายหมูก็ยังไม่ยอมซื้อบอกเงินไม่พอแล้วทั้งคู่ก็เดินผ่านแผงดูดวงที่กำลังต้มตุ๋นลูกค้าอยู่พระเอกฟังแล้วบอกลูกค้าคนนั้นว่าให้รีบกลับบ้านไปซะอาจมีไฟไหม้ได้ถ้าไม่ไปต้องเสียใจมากแน่จนลูกค้าเอาเงินคืนจากหมอดูแล้วกลับบ้านไปจริงๆส่วนหมอดูก็คอมเมนต์พระเอกสุดๆบอกมาพนันกันเลยถ้าพระเอกชนะจะให้เงินถ้าแพ้ก็ส่งเจ้าไก่มานางเอกแทบบินไปจิกหัวหมอดูแล้วนะแต่พระเอกก็ปลอบว่าไม่ต้องห่วงมีตัวเองอยู่ทำเอานางเอกนะรู้สึกเหมือนได้รับการปกป้องแล้วลูกค้าคนเดิมก็รีบวิ่งกลับมาคุกเข่าเรียกพระเอกเป็นผู้มีพระคุณเพราะช่วยเตือนจนตัวเองไปเซฟแม่ไว้จากเพลิงไม่ได้เอาหมูมาถวายให้2 ชิ้นใหญ่พระเอกยังหันไปทวงเงินที่พนันกับหมอดูแล้วบอกลูกค้าว่าให้ขยันอ่านหนังสือนะปีหน้าสอบติดแน่นอนสู้ๆหมอดูรีบให้เงินพระเอกแล้วก็อย่าบอกให้พระเอกช่วยทำนายให้ตัวเองบ้างพระเอกเลยบอกว่าวันนี้แกมีภัยนองเลือดแน่แล้วไปเลยกลับบ้านมานางเอกถามพระเอกว่าดูดวงได้จริงดิพระเอกบอกว่าเป็นนิดหน่อยเกิดมาก็ดูดวงได้เลยแต่มันคงผิดกฎสวรรค์จนป่วยต้องกินยาทุกวันอยู่นี่ไงนางเอกก็คิดว่ามิน่าล่ะพระเอกรู้ความลับสวรรค์ละเอียดขนาดนี้คงโดนพลังสะท้อนกลับอย่างแรงจนอายุสั้นจริงๆไม่น่าจะอยู่มาได้ถึงตอนนี้น่าจะมีอะไรแน่แล้วบอกว่าถ้าพระเอกไปดูดวงให้คนมีอำนาจนะปีละครั้งก็อยู่ได้สบายๆแล้วแต่พระเอกบอกว่าทุกวันนี้ก็สบายดีนี่นานางเอกถามว่าในอาหารที่พระเอกทำมีอะไรช่วยบำรุงปราณใช่ไหมแต่พระเอกบอกไม่มีนางเอกแปลกใจเหมือนกันเพราะพระเอกก็ไม่น่าซื้อตัวยามาใส่ได้แต่อยู่ที่เรือนของพระเอกทำให้นางพลังฟื้นฟูขึ้นมากจริงๆมีชาวบ้านผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าวินเหนียงมาหาพระเอกบอกจะให้พระเอกช่วยดูดวงให้ดูเหมือนจะเป็นบ้าบอกสามีเป็นทหารหายไปแล้ว15 ปีคนอื่นเขากลับมาไม่ว่าเป็นหรือตายยกเว้นสามีนางให้พระเอกช่วยดูให้หน่อยว่าสามีอยู่ไหนพี่ชายสามีมาดึงตัวไปบอกว่าอย่าเลยนางเอกเห็นแล้วสะท้อนใจเพราะนางเอกเป็นท่านอ๋องเป็นเจ้าแห่งสงครามเป็นแม่ทัพคนหนึ่งเข้าใจความเจ็บปวดของครอบครัวที่รอคนกลับบ้านได้ดีพระเอกบอกว่าช่วยไม่ได้จริงๆแล้วให้นางกลับไปนางเอกถามว่าพระเอกรู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่พระเอกปฏิเสธจนนางเอกอดคิดไม่ได้ว่าพระเอกสุดแสนเย็นชาใช้ชีวิตตามใจแต่นางเอกสังเกตเห็นแล้วว่าบนตัววินเหนียงมีปราณแปลกๆอยู่คำนั้นนางเอกเห็นปราณนั้นหนาแน่นขึ้นก็เดินต๊อกๆออกจากบ้านไปเงียบๆพระเอกเห็นยังสายหน้าว่าสงสัยนางเอกจะว่างแล้วนางเอกก็ตามรานั้นไปจนถึงบ้านของวินเหนียงเห็นวินเหนียงนั่งเย็บผ้าให้สามีส่วนสามีก็ยืนอยู่ข้างๆแกเป็นวิญญาณร่างกายมีแต่แผลเต็มไปหมดพี่ทหารนะมองวินเหนียงด้วยความเป็นห่วงนางเอกเกิดจามขึ้นมาจนพี่ทหารรู้ตัวเลยไล่ตามมาฟันนางเอกโอ้ย CG คือแบบโคตรเร็วอีกแล้วทหารสะกดนางเอกไว้ด่าว่านางเอกเป็นโจรนางเอกบอกนางมาช่วยวินเหนียงลงมาเห็นไก่ก็งงในมือก็มีไม้กวาดมาด้วยพระเอกที่ตามมาค่ะก็เอาฟืนมาปาใส่วินเหนียงจนสลบแล้วก็พังรั้วเข้ามาเรียก
กนางเอกบอกกลับไปด้วยกันเลยนะพระเอกคือมองไม่เห็นวิญญาณพี่ทหารตอนที่พี่ทหารจะพุ่งมาทำร้ายพระเอกนางเอกก็เข้าไปซัดขวางไว้2 รอบถอนหายใจไล่พระเอกกลับบ้านไปเล่าว่าวันนี้ตอนอุ่นอย่างมานางก็รับรู้ได้ถึงปราณแปลกๆเลยตามมาดูพี่ทหารเนี่ยน่าจะมีใจจงรักภักดีมากตายแล้วก็เลยได้เป็นเซียนแบบเป็นกรณีพิเศษแต่ที่ไม่ยอมขึ้นสวรรค์น่าจะเพราะห่วงเมียแต่ว่าพี่ทหารใช้วิชาเซียนไม่เป็นเลยทำให้เมียมองไม่เห็นแต่นางเอกไม่มีร่างคนก็เลยทำอะไรไม่ได้พระเอกบอกว่าเดี๋ยวช่วยเองให้นางเอกไปถ่วงเวลาไว้ก่อนแล้วพระเอกก็จัดเรียงก้อนหินในลานบ้านเหมือนเป็นค่ายกลระหว่างที่นางเอกไปไฟกับพี่ทหารพอเสร็จก็เรียกให้นางเอกลงมาซึ่งนางเอกนะพอเข้ามาในใจกลางวงกลมก็มีพลังปราณมากมายนางเอกตะโกนให้พระเอกโยนชุดคลุมมาซะแล้วนางเอกก็กลายร่างเป็นหญิงสาวแสนสวยมาแล้วจ้ามือก็ถือทวนเดินเท้าเปล่าโอ้ยแม่สตรองมากสวยมากนางเอกเรียกพระเอกให้มาอยู่หลังนางแล้วเอาทวนฟาดสะกดพี่ทหารไว้นางเอกบอกพี่ทหารดีๆว่าเดี๋ยวจะช่วยทำให้พี่ทหารกับเมียได้เจอกันแล้วให้พระเอกช่วยสร้างค่ายกลพระเอกบอกว่าได้อยู่แต่อย่าเสียใจทีหลังนะนางเอกไปปลุกวินเหนียงบอกสามีกลับมาแล้ววินเหนียงเดินไปกลางค่ายกลแล้ว2 คนสามีภรรยาก็ได้พบหน้ากันในที่สุดซึ้งมากฉันร้องไห้ตามเราทั้งคู่นะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นตอนหนุ่มสาวเมื่อ15 ปีก่อนที่ร่ำลากันก่อนจะไปออกรบนางเอกมองแล้วถามพระเอกว่าทำไมค่ายกลนี้ถึงสามารถย้อนเวลาได้ล่ะพระเอกบอกว่ามันได้แค่แป๊บเดียวนางเอกมีอะไรจะพูดก็รีบพูดเถอะนางเอกแอบแปลกใจที่พระเอกรู้ว่านางคิดอยากทำอะไรแล้วก็พูดกับ2 คนผัวเมียว่ามนุษย์กับเซียนแตกต่างกันอยู่ด้วยกันไม่ได้ยิ่งนานไปจะยิ่งบั่นทอนอายุขัยของอุ่นเหนียงจริงๆนางอยากให้พี่ทหารจากไปพระเอกก็เลยบอกว่างั้นก็แค่บอกความจริงแล้วให้เขาเลือกเองเหอะนางเอกอยากให้เวลาทั้ง2 คนได้อยู่ด้วยกันนานอีกหน่อยพระเอกเดินเข้าไปตะโกนบอกว่าพี่ชายทหารรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าการที่อยู่ข้างกายภรรยา10 กว่าปีทำให้อายุขัยของนางสั้นลงที่จริงแล้วที่ผ่านมาพี่ทหารพอตายนะก็มาอยู่ข้างตัวเมียตลอดถึงนางจะไม่เคยมองเห็นเลยก็ตามพระเอกบอกว่าจะอยู่หรือไปให้พี่ตัดสินใจเองพี่ทหารน้ำตาไหลก่อนจะค่อยๆหายไปภรรยาร้องไห้บอกต่อให้ต้องตัดอายุขัยก็อยากจะอยู่เคียงข้างสามีพี่ทหารเลยค่อยกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในวงเวทของพระเอกนางเอกก้มลงคำนับภรรยาตัวเองทีนึงกอดนางเอาไว้บอกพระเอกว่ายินดีจะจากไปโถความรักคู่นี้โคตรลึกซึ้งพระเอกหันมาบอกให้นางเอกช่วยใช้เวทมนต์ได้ไหมเพราะพระเอกทำได้แค่ค่ายกลใช้เวทมนต์ไม่ได้นางเอกหน้าเศร้าแต่สายตาเข้มแข็งบอกนางทำได้ขอแค่มีเวทมนต์ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนนางก็ไม่เคยแพ้มาก่อนแล้วก็ก้าวเข้าไปเอาทวนปักพื้นใช้อาคมส่งดวงวิญญาณนางเอกคือเท่มากสินก็สวยสุดๆดวงวิญญาณที่ถูกส่งออกไปรูปร่างเหมือนหงส์เพลิงเลยเสร็จแล้วนางเอกยังก้าวไปปลอบใจภรรยาของพี่ทหารด้วยนะขากลับพระเอกหัวเราะเบาๆจนนางเอกหันมาขู่เล็กๆพระเอกบอกว่านางเอกเหมือนไม่ค่อยพอใจกับการลงเอยแบบนี้นางเอกตอบแค่ว่าจุดจบนี้มันถูกกำหนดไว้ตั้งแต่15 ปีก่อนแล้วนางเคยเห็นคนที่จากไปเพราะสงครามมากมายเหลือเกินใช่ว่าทุกคนจะมีโชคขึ้นไปเป็นเซียนได้นางก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ทำถูกหรือว่าผิดแต่ในอนาคตถ้านางมีครอบครัวหรือคนรักก็หวังว่าถ้านางจากไปคนที่อยู่ข้างหลังจะลืมนางได้ไวอีกหน่อยการมีชีวิตต่อไปเท่านั้นถึงจะเรียกว่ามีชีวิตได้พระเอกฟังแล้วหันมาบอกเจ้าไก่โง่เอ้ยมีชีวิตอยู่ตอนนี้สิถึงจะเรียกว่ามีชีวิตนางเอกหันมาบอกว่าไม่คิดเลยนะว่าพระเอกที่ดูเย็นชาจะช่วยคนอื่นพระเอกบอกว่าที่ทำไปก็เพื่อช่วยนางเอกเท่านั้นแต่พออ้าปากปุ๊บก็ชวนนางเอกกลับบ้านแล้วก็เผลอตกน้ำไปเองโอ้ยพี่คะขายขำลงไปแล้วก็ยังโวยวายว่าว่ายน้ำไม่เป็นจะให้นางเอกลงมาช่วยสุดท้ายนางเอกที่ว่ายไม่เป็นเหมือนกันก็เสี่ยงกระโดดลงมาจ้าที่จริงพระเอกตั้งใจจะแกล้งจะดูว่านางเอกจะมาช่วยตัวเองไหมนางเอกมาถึงก็จิกหัวพระเอกค่ะดึงผมลากพระเอกกลับขึ้นไปอันนี้คือช่วยหรือฆาตกรรมก่อนพระเอกเจ็บจนจุกแต่ไม่กล้าส่งเสียงเพราะกลัวนางเอกจับได้ฉันขำพอขึ้นมาได้พระเอกก็โวยวายว่าช่วยคนแบบนี้มีที่ไหนฮะเนี่ยหลักฐานอยู่ในมือเธอผมหลุดมาเป็นกระจุกจ้าตีกันแป๊บเดียวนางเอกก็บ่นว่านางจะไม่อยู่ช่วยแล้วนางกลายเป็นคนแล้วจะไปแล้วนะแต่แล้วก็กลายร่างกลับเป็นเจ้าไก่น้อยเหมือนเดิมพระเอกได้แต่ขำหันไปแย่นางเอกอีกครั้งแต่ตอนนั้นค่ะบังเอิญพี่ชายของพี่ทหารเห็นเข้ารีบไปแจ้งคุณชายใหญ่กู้ลูกชายเจ้าเมืองชิงเซิงบอกว่าเจอท่านเทพเซียนพร้อมไก่เลี้ยงตัวหนึ่งคุณชายกู้นี่ท่าทางสำเร็จเทเมามากสั่งให้ลูกน้องไปพาตัวพระเอกมาบัดเดี๋ยวนี้นางเอกในร่างไก่น้อยเดินวนไปมาสงสัยว่าทำไมนางกลับร่างคนไม่ได้สักทีพลังวิญญาณก็กลับมาหมดแล้วแต่ในขณะที่พระเอกนั่งเย็บผ้าไปอมยิ้มไปอยู่ข้างๆนางเอกหันไปหาเรื่องว่าทำบ้าอะไรอยู่ตั้งแต่เช้าพระเอกก็บอกเย็บเสื้อไว้ให้นางไงเพราะว่าเสื้อผ้าพระเอกใหญ่ไปนางเอกใส่ไม่ได้หรอกนางเอกยังหยิ่งบอกไม่ยอมใส่เหมือนเดิมสักพักพระเอกก็ยกของกินมาให้วันนี้มีเนื้อจ้านางเอกคาใจกระโดดไปจ้องหน้าพระเอกถามว่าเป็นแค่คนธรรมดาแล้วทำไมเข้าใจค่ายกลความลับสวรรค์อะไรมากมายแบบนี้ถามว่าพระเอกเป็นใครกันแน่พระเอกบอกแค่ว่าเป็นคนดีไงแล้วก็กินข้าวไปกินเนื้อไปด้วย
นางเอกถามไม่เลิกบอกว่าตัวเองประหลาดแบบนี้แปลงร่างเป็นคนก็ได้ทำไมพระเอกไม่สงสัยแถมยังไม่กลัวพระเอกอมยิ้มบอกว่ารู้เยอะไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนางไม่อยากบอกตัวเองก็ไม่ถามแค่มีวาสนาได้อยู่ร่วมกันสิ้นวาสนาก็แยกจากแค่นั้นนางเอกยังระแวงถามว่าพระเอกคงไม่ใช่ศิษย์ผู้โชคร้ายของเซียนสักคนที่ลงมาผ่านด่านเคราะห์หรอกนะพระเอกขำบอกว่าไม่ใช่จ้านางเอกก็ไม่เข้าใจแต่หันไปเห็นว่าพระเอกกินเนื้อหมดแล้วเลยบินลงไปจิกดาทันทีสั่งให้พระเอกคายเนื้อออกมาเดี๋ยวนี้เพราะนางยังไม่ได้กินซักคำน่ารักไปไหนบ่ายวันนั้นคนของคุณชายกู้มาหาเรื่องพระเอกถึงบ้านจะพาตัวพระเอกไปให้ได้พระเอกคืออ่อนแอมากไม่รู้ทำไงเลยหันไปผลักก้อนหินก้อนหนึ่งที่ขวางอาคมอยู่จนนางเอกแปลงร่างเป็นมนุษย์ออกมาด่าพวกทหารแล้วก็มาอย่างสวยอย่างเฟียสหักปลายพวกนี้โชว์ด้วยมือเปล่าจัดการพวกนั้นสเละฉันชอบพระเอกลุกขึ้นมาบ่นว่าตัวเองเป็นลูกน้องนางตั้งแต่เมื่อไหร่แต่นางเอกโมโหกว่าเพราะดูออกแล้วจ้ะว่าพระเอกใช้ก้อนหินกดค่ายกลเอาไว้เพราะหินเล็กๆก้อนนี้ทำให้นางกลายร่างเป็นคนไม่ได้พระเอกก็แถว่าชายหญิงคนโสดไม่ควรจะอยู่ร่วมบ้านกันยิ่งพอนางเอกรู้ว่าพระเอกวางก้อนหินนี้ไว้ตั้งแต่คืนแรกก็โมโหจัดเพราะที่จริงนางควรจะคืนร่างเป็นคนได้ตั้งแต่วันแรกแล้วแต่ต้องอยู่ในร่างไก่น้อยโดนดูหมิ่นศักดิ์ศรีไปตั้งมากมายพระเอกจะชิงนางเอกเลยไปคว้าแขนมาทุ่มลงพื้นพระเอกก็ใช้บททรมานสังขารแกล้งร้องโอดโอยว่าแขนหักจนนางเอกชักห่วงหันไปหยิบยางให้ส่งหันมาอีกทีพระเอกฉันแวะไปนั่งต้มยาชิวๆจาบอกทำเองดีกว่านางเอกโมโหจนคิ้วกระตุกที่โดนปั่นหัวเลยใช้พลังทำหม้อต้มยาทุกอันไฟลุกพรึบหันไปบอกพระเอกเสียงเย็นว่าไหนแล้วบอกเหตุผลที่นางจะไม่ฆ่าพระเอกมาสักข้อสิพระเอกรีบประหลาะว่าในครัวยังมีเนื้อเดี๋ยวจะไปทำมาให้กินนางเอกบอกไม่เอาบุญคุณช่วยชีวิตให้จบกันตรงนี้นางจะไปแล้วพระเอกรีบแกล้งทำเป็นปวดหัวมือไม้อ่อนบอกว่าสุขภาพไม่ดีตั้งแต่เด็กเล่นละครอ่อนว่าพ่อแม่ก็ไม่มีเพื่อนบ้านก็ย้ายไปหมดแล้ววันไหนว่างๆอย่าลืมแวะกลับมาเก็บศพด้วยนะดราม่าจนนางเอกอดใจแข็งต่อไม่ไหวเดินกลับมาบอกว่านางจะอยู่จนกว่าพระเอกจะหายก็แล้วกันพระเอกอมยิ้มบอกรู้อยู่แล้วว่าเจ้ากระตักเป็นคนดีอ้าวยังไม่เข็ดเลยโดนนางเอกลากคอมาบอกว่านางชื่อเซินหลีลองเรียกนางว่ากระตักอีกทีดูสิพระเอกยังปากดีบอกชื่อไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงเท่าไหร่นะนางเอกก็ส่วนว่าชื่อสิงหวินของพระเอกก็ไม่เหมือนชื่อผู้ชายเหมือนกันจ้าพระเอกบอกว่าหยินหยางก็สมดุลเหมาะกันดีออกเจอนางเอกด่ากลับว่าคงไม่ลำบากเพราะพระเอกหนังหน้าหนักเกินโดนด่าขนาดนี้พระเอกก็ยังยิ้มรับได้ฉันละนับถือแล้วตอนนั้นกลีบดอกไม้ก็ปลิวโปรยปลายบรรยากาศดีมากจ้องตากันนานฉันชักจะเขินแทนแล้วนะพวกลูกน้องกลับมารายงานคุณชายกู้ว่าพาตัวพระเอกมาไม่ได้เพราะนางเอกโคตรสตรองสามารถหักป้ายคำสั่งได้ด้วยมือเปล่าเอาป้ายมาเป็นหลักฐานคุณชายกู้เงือบไปเลยพวกลูกน้องบอกว่าพระเอกนางเอกน่าจะจนทำแบบนี้คงอยากเรียกเงินให้ทำเมินไปก่อนรอใต้เท้าฝู่เซิงกลับมาแล้วค่อยว่ากันพระเอกใช้แรงงานนางเอกรัวๆยกอ่างแบกไหซึ่งนางเอกก็แข็งแรงจริงอ่างปลาทั้งใบย้ายได้ด้วยมือเปล่าพระเอกสั่งใหญ่ที่ไปมาจนนางเอกโมโหพระเอกก็แอบป่วยไม่เลิกนางเอกเลยปาอ่างปลาขึ้นไปบนยอดเขาเอาซะเลยพระเอกวิ่งมาดูแบบลืมแกล้งแขนหักเลยทีเดียวภาพตัดมาที่เมืองหลวงแดนวิญญาณที่จวนของโม่ฟางทิ้งตราประทับไว้บนตัวนางเอกทำให้โม่ฟางสัมผัสได้ว่านางเอกใช้พลังเวทมนต์ที่โลกมนุษย์โม่ฟางเป็นห่วงกลัวจะมีคนจับได้จะรีบตามไปเจอนางเอกแต่แม่ทัพสร้างเป่ยโผล่มาทักก่อนว่าหายแล้วแม่ทัพสร้างเป่ยนะเป็นคนแบกโม่ฟางที่เจ็บหนักกลับมาวันก่อนแม่ทัพบอกให้โม่ฟางพักแล้วบอกว่าถ้ารู้เบาะแสนางเอกห้ามปิดบังกันนะแต่โม่ฟางก็ปฏิเสธว่าไม่รู้จริงๆส่วนนางเอกช่วยพระเอกทำงานบ้านจนครบแล้วถามมีอะไรอีกไหมนางจะรับผิดชอบที่ทำแขนพระเอกหักไปให้ถึงที่สุดพระเอกบอกให้เก็บใบไม้ในเรือนให้ทีแต่ให้ใช้มือนางเอกก็เลยปาไม่กวาดไปอยู่ร่วมกันกับโอ่งปลาบนยอดเขานางเอกเดือดอีกแล้วถามว่าจงใจใช่ไหมพระเอกพึมพำว่าครั้งนี้เปล่าจริงๆแล้วก็หยิบใบไม้ขึ้นมา1ใบบอกให้นางเอกตามมาที่จริงพระเอกเอาใบไม้พวกนี้ไปทับกระดาษให้แห้งแล้วเอามาสอดไว้ในตำราเอาของเก่าๆให้นางเอกดูนางเอกถามว่าจดเวลาที่ใบไม้ร่วงเอาไว้ทำไมแล้วตัวเลขข้างๆคืออะไรพระเอกก็บอกว่ามันคืออายุของตัวเองในตอนนั้นทั้งสองคนคุยกันว่างั้นนี่ก็คือสุสานใบไม้นะสินางเอกบอกเสียแรงเสียเวลามีความหมายอะไรกันแน่พระเอกก็บอกไม่มีค่าเวลาเฉยๆพระเอกพานางเอกมาดูเถาองุ่นบอกมันใกล้สุกแล้วที่จริงก็ไม่ได้ชอบกินแต่ว่าไม่มีองุ่นพวงใดที่ออกลูกพวงเดียวโธ่คนโดดเดี่ยวที่แท้ทรูจนนางเอกอดคิดไม่ได้ว่าพระเอกมีความสามารถแปลกๆมากมายทุกการกระทำก็เหมือนอยากรั้งให้นางอยู่ที่นี่หรือว่าที่ได้พบกันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระเอกอาจจะเป็นสายสืบของแดนวิญญาณที่อยู่ในโลกมนุษย์ต้องหาทางสืบซะหน่อยพระเอกเดินเอาองุ่นมาให้ชิมแต่มันยังไม่สุกเปรี้ยวเวอร์พระเอกนะขายขำไม่เลิกเลยอะดึกคืนนั้นนางเอกเดินไปดูเห็นพระเอกหลับแล้วก็เข้าไปดูพวกใบไม้แห้งทั้งหลายที่พระเอกจดไว้ล้วนแล้วแต่จดอะไรไร้สาระมากองุ่นกี่พวงมีกี่เมล็ดแล้วก็ย้อนไปจนถึงตอนที่พ่อแม่พระเอกตายตั้งแต่5 ขวบแล้วก็น้องชายก็ตายไปอีกคนนึง
พระเอกตื่นมาเห็นถามว่านางเอกทำอะไรนางเอกบอกเปล่านางนอนไม่หลับไปเดินเล่นก็เลยเก็บใบไม้มาวางไว้ให้พระเอกลุกมาจับข้อมือถามว่าวางไว้ตรงไหนตำราเล่มไหนวายใกล้ชิดนางเอกรีบสะบัดออกบอกก็เล่มบนโต๊ะไปดูเอาเองมีพิรุธหนักมากตอนเดินกลับมีสะดุดโดนจับได้ว่ามาแอบส่องไดอารี่คนอื่นวันต่อมาพระเอกกางร่มนั่งตกปลาชิวๆอยู่กลางฝนนางเอกก็ไปส่องไดอารี่อีกแล้วคิดไม่ตกว่าพระเอกเป็นใครกันแน่ดูก็ไม่เหมือนปลอมตัวมาจากแดนเซียนหรือแดนวิญญาณในร่างก็ไม่มีพลังวิญญาณอะไรเลยแต่ถ้าเป็นมนุษย์จริงๆทำไมถึงรู้ความลับสวรรค์มากมายปานนี้หรือว่าทำความผิดอะไรถึงโดนลงโทษให้โดดเดี่ยวน่าสงสารนางเอกตั้งใจจะทำดีกับพระเอกซะหน่อยก็แล้วกันแหมเป็นเอ็นดูนางเอกอ่ะเธอใจอ่อนมากแล้วหลังจากนั้นพระเอกนางเอกก็อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกคุณชายกู้บ่นกับสาวใช้เรื่องที่น้องชายลูกอนุกำเริบสืบสารว่าตัวเองต่อหน้าพ่อทั้งที่คุณชายกู้เป็นลูกชายสายตรงที่จะสืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองต่อไปแต่ว่าขนาดสาวใช้ก็ยังฟังไปงั้นๆจนคุณชายกู้เรียกลูกน้องมาสั่งว่าพรุ่งนี้จะไปพบพระเอกเองถึงบ้านพระเอกเดินมาในครัวเห็นนางเอกนวดแป้งแรงดีเวอร์ก็ชมว่าแป้งต้องออกมาเหนียวนุ่มแน่นอนแล้วก็หยิบหมูที่แขวนไว้ไม่ถึงเลยให้นางเอกช่วยนางเอกเสกให้หมูลอยลงมาแล้วก็ให้มีดหั่นด้วยจ้านี่ฉันดูแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ปะเนี่ยพระเอกใช้งานนางเอกล้างครัวต่อซะเลยจนนางเอกถามว่านี่รู้ไหมว่าใช้ใครอยู่พระเอกใส่หน้าซื่อๆบอกว่าไม่รู้เหมือนกันพระเอกหยิบแครอทแล้วหันไปหานางเอกสบตากันพอดีแขนพระเอกบังเอิญไปแตะหน้าอกนางเอกพระเอกเป็นฝ่ายถอยไป3 ก้าวพูดเสียงอ่อยๆว่าแครอทหั่นได้ฝ่อยดีมากนางเอกบอกไม่เห็นจะต้องตื่นตูมแต่แก้มเกิมแดงไปหมดแล้วค่ะบรรยากาศก็คือเขินเวอร์แล้วนางเอกก็เดินมาส่องหน้าตัวเองในทานน้ำหน้าบ้านว่าอ่องปี้ช้างผู้ยิ่งใหญ่แบบนางจะหน้าแดงเพราะมนุษย์คนหนึ่งได้ยังไงแล้วก็โยนก้อนหินริมน้ำเล่นสนุกอยู่คนเดียวพระเอกทำกับข้าวเสร็จก็เดินมาเรียกนางเอกว่าเจ้ากระตากินข้าวได้แล้วนางเอกบ่นว่านางมีชื่อพระเอกก็เลยเรียกนางเอกว่าเซินหลี่ให้มากินข้าวเป็นครั้งแรกนางเอกอึ้งคิดถึงคนหลายคนครอบครัวของนางที่แดนวิญญาณโมฟางเจ้าแดนวิญญาณแล้วก็ลูกน้องทั้งหลายว่าไม่เคยมีใครเรียกนางกินข้าวแบบนี้มาก่อนตอนนั่งกินข้าวกันก็บอกพระเอกเรื่องนี้แต่พระเอกพูดว่าการเรียกชื่อชวนกินข้าวมันปกติมากเลยนะนางเอกซัดหมู3 ชั้นพะโล้ที่พระเอกทำแล้วก็ตาเป็นประกายชมว่าอร่อยมากต่อไปมาเป็นพ่อครัวให้นางดีกว่าพระเอกหัวเราะบอกให้รีบกินเร็วเดี๋ยวจะมีคนมาหาพอกินเสร็จคุณชายกู้พร้อมลูกน้องก็มาถึงบ้านจริงๆลูกน้องคือมาเป็น10แล้ววันนี้ก็มาอย่างเคารพนบนอบบอกให้พระเอกช่วยทำนายให้หน่อยถ้าแม่นนะรับรองว่าชีวิตที่เหลือก็มั่งคั่งแน่แต่พระเอกปฏิเสธบอกทำนายไม่ออกไม่ใช่ทำนายไม่ได้คือพระเอกรู้ไงว่าคุณชายกู้อยากรู้ว่าตัวเองจะได้นั่งตำแหน่งเจ้าเมืองเมื่อไหร่แต่การอยู่หรือไปของเจ้าเมืองมันเกี่ยวข้องกับชะตาบ้านเมืองคราวนี้คุณชายกู้ไม่พอใจสะบัดจอกชาซัดใส่หน้าพระเอกเต็มๆจ้าพวกลูกน้องก็กรูเข้ามาพร้อมชักอาวุธคุณชายกู้เอาชาร้อนๆทั้งกาจะเทใส่หัวพระเอกแต่ก็โดนนางเอกซัดกระเด็นนางเอกไม่พูดมากใช้พลังกวาดลูกน้องคุณชายกู้เรียบจนคุณชายกู้กับลูกน้องเปิดแนบหนีไปนางเอกหันไปบ่นว่าทำไมทีงี้พระเอกไม่เก่งเหมือนอยู่กับนางเลยพระเอกกุมตาขวาที่โดนชาลวกบอกว่าเป็นแค่คนธรรมดาเกิดแก่เจ็บตายได้ไม่ได้มีพลังแบบนางเอกนี่นานางเอกเห็นแล้วก็ได้แต่คิดว่าจริงโดนแค่น้ำร้อนลวกก็เจ็บแล้วไม่รู้พระเอกเอาความกล้าที่ไหนมาใช้ชีวิตแสนชิลแบบนี้พระเอกประคบตาแล้วก็เล่าเรื่องย่อๆว่าตะเกียไม่ยอมทำงานให้คุณชายกู้แต่แอบแซวที่อ้วนไป1 กลุ่มเลยโดนทำร้ายแหมการบูลลี่รูปร่างมันเป็นเรื่องไม่ควรทำนะทุกคนแล้วก็บอกว่าคุณชายกู้เนี่ยนะละโมบโลภมากในตำแหน่งอยากให้ครอบครัวตายคนแบบนี้ปล่อยให้ขึ้นเป็นใหญ่ไม่ได้จริงๆแต่ว่าพระเอกเองก็ทำนายชะตาบ้านเมืองไม่ได้แต่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัยที่สมควรนางเอกจะช่วยเปลี่ยนผ้าพันแผลที่แขนให้เพราะว่าป่วยก็เลยความแตกอีกแล้วรอบที่ร้านว่าพระเอกแขนหายตั้งนานแล้วจ้านางเอกคือมองแรงมากพระเอกรีบแอปปวดหัวเพราะโดนน้ำร้อนลวกอีกแล้วนางเอกบอกแกหยุดดิพอเหอะนางหมดอารมณ์จะสนใจพระเอกแล้วโอ้ยอย่างฮาแล้วคำนั้นนางเอกเห็นพระเอกผสมยาไปก็เจ็บตาไปด้วยความใจอ่อนก็จะมาทำให้แต่นางเอกจัดยาเป็นที่ไหนเล่าพระเอกจัดยาไปนางเอกก็นั่งคุยถามว่าถ้าวันนี้นางไม่อยู่จะทำไงพระเอกบอกว่าเพราะนางเอกอยู่หรอกนะถึงทำพยองได้ท่าทางห้าวหาญเข้มแข็งของนางเอกนะเท่อย่าบอกใครเลยจนนางเอกอึ้งบอกไม่มีใครชมนางแบบนี้มาก่อนพระเอกบอก คงไม่มีใครมีสายตาแบบตัวเองไงนางเอกมายกหม้อยาร้อนๆเทให้พระเอกชิวๆพระเอกอึ้งจับมือนางเอกที่โดนลวกมาดูบอกเป็นผู้หญิงทำไมชอบทำตัวเข้มแข็งตลอดเรื่องแบบนี้ผู้ชายทั่วไปยังไม่ทำเลยแล้วพระเอกก็เป่ามือให้เบาๆบอกเดี๋ยวเอายามาแบ่งกันแกไม่รักกันตอนนี้จะไปรักกันตอนไหนตอนพระเอกประคบมือให้นางเอกก็ถามว่าอีตอนที่นางถามว่าพระเอกเป็นศิษย์เซียนคนไหนพระเอกยังกินเนื้อแกล้งยั่วโมโหนางแล้วทำไมวันนี้ไม่เห็นจะโกรธคุณชายกู้พระเอกบอกว่าก็โกรธเหมือนกันแต่ไปตอแยไม่ได้ดังนั้นต้องใช้วิธียิ้มดับฆ่าคนจะจัดการใครก็เหมือนกินยานี่แหละรีบร้อนไม่ได้
แล้วพระเอกก็เทน้ำตาลใส่ยาเป็นช้อนๆก่อนดื่มจนนางเอกถามว่าไหวปะพระเอกบอกว่าชอบกินหวานนางเอกเลยถามว่าหรือชีวิตมันทุกข์เกินไปพระเอกก็บอกใช่เจ้ากระตากเนี่ยเข้าใจตัวเองดีสุดนางเอกโมโหสะบัดหน้าจะไปนอนแต่พระเอกเรียกไว้ก่อนบอกว่าพรุ่งนี้ให้ออกไปข้างนอกเป็นเพื่อนหน่อยคุณชายกู้กลับไปก็งอแงโวยวายว่าแค่นี้ต้องชำระให้ลูกน้องไปตามฝู่เซิงมาด่วนส่วนคุณชายรองสกุลกู้เฉิงจิ่นน้องชายคุณชายกู้อาศัยอยู่ที่จวนจินเว่ก็ได้ข่าวแล้ววันต่อมาพระเอกพานางเอกมาถึงที่นี่บอกว่าพี่น้องคู่เนี่ยเป็นน้ำกับไฟแย่งชิงตำแหน่งเจ้าเมืองคนต่อไปกันมาตลอดพี่ชายนิสัยไม่ไหวแต่น้องชายนิสัยโอเคติดที่ว่าเป็นแค่ลูกอนุเท่านั้นและเจ้าเมืองก็รักภรรยาเอกที่ตายไปแล้วมากดังนั้นจะจัดการกับคุณชายกู้ก็ต้องใช้น้องชายกู้เฉิงจิ่นคนนี้แต่ว่ากู้เฉิงจิ่นไม่ยอมพูดกับพระเอกง่ายๆบอกไม่ชอบคนแบบพระเอกที่สุดแต่พระเอกเสนอว่ามีแผนการจะช่วยให้คุณชายรองสำเร็จการใหญ่ได้นะกู้เฉิงจิ่นยอมลงจากรถม้ามาคุยด้วยซึ่งพระเอกพอเห็นหน้ากับรอยแผลเป็นที่คอของกู้เฉิงจิ่นก็อึ้งกู้เฉิงจิ่นให้ลูกน้องพาพระเอกนางเอกไปเรือนหลังพระเอกนี่มองตามหลังไปแบบไม่ละสายตาภาพกู้เฉิงจิ่นซ้อนกับเพื่อนเก่าท่านเซียนคนหนึ่งที่มีผมขาวมากอึ้งจนนางเอกยังทักว่าพระเอกเป็นอะไรไปแล้วพระเอกบอกเหมือนได้เจอเพื่อนเก่าแล้วให้นางเอกรอข้างนอกตอนที่ตัวเองอยู่คุยกับกู้เฉิงจิ่นนางเอกบอกดีเหมือนกันนางยุ่งกับเรื่องในโลกมนุษย์มากไม่ได้วันไหนที่นางไปแล้วพระเอกจะได้มีกู้เฉิงจิ่นคุ้มครองพระเอกบ่นว่านางเอกใจดำแต่นางเอกก็ส่วนว่ายังไงก็สู้พระเอกไม่ได้หรอกตอนที่รออยู่นางเอกหันไปเห็นสาวน้อยน่ารักชื่อว่าเสี่ยวเหอกำลังเล่นน้ำอยู่ในสระบัวกลางบ้านด้วยและที่เรือนรับรองเนี่ยก็มีภาพวาดภาพเขียนดอกบัวมากมายแต่ดอกบัวในที่นี้เหมือนมีวิญญาณอะไรบางอย่างนางเอกสัมผัสได้จะเดินไปแตะดอกบัวขาวดอกใหญ่เสี่ยวเหอรีบโวยจนเกือบตกน้ำนางเอกไปช่วยไว้พาเหาะขึ้นมาบนเรือนแต่ด้านขวาพาคาดเอวน้องติดมือมาจนกระโปรงตัวนอกร่วงพวกองครักษ์นึกว่าเสี่ยวเหอโดนรังแกก็จะเข้ามาปกป้องกู้เฉิงจิ่นได้ยินเสียงเอะอะเข้ามาดูก็ไล่พวกองครักษ์ไปก่อนส่วนพระเอกก็รีบหันหน้าหนีกู้เฉิงจิ่นอุ้มเสี่ยวเหอไปแบบทนุถนอมมากสายตาเสี่ยวเหอก็แบบรักผู้ชายคนนี้สุดๆจ้าตอนเดินออกมาพระเอกบอกนางเอกหาเรื่องอีกแล้วหรอหรือว่าปิ๊งเสี่ยวเหอเข้านางเอกบอกว่าเสี่ยวเหอนะเป็นผู้ดอกบัวไม่รู้ว่ากู้เฉิงจิ่นเลี้ยงไว้ทำไมแล้วถามว่าทำไมพระเอกไม่รั้งอยู่ที่นี่ไปเลยพระเอกรีบควักเงินออกมาโชว์บอกกู้เฉิงจิ่นให้ลูกผัวนางเอกบอกวันนี้ได้กินเนื้อแล้วนะนางเอกถอนหายใจว่าเป็นแบบนี้แล้วนางจะจากไปได้ยังไงอยู่คุ้มครองพระเอกอีก 2-3 วันก็ได้กู้เฉิงจิ่นที่จริงนะมีภรรยาอยู่แล้วแต่ว่าภรรยานอนหลับไม่ได้สติอยู่ในห้องลับกู้เฉิงจิ่นพูดกับร่างของภรรยาที่ชื่อเย่ซือด้วยความรักว่าอีกไม่นานเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งพอเดินออกมาเสี่ยวเหอมาหาพอดีบอกนอนไม่หลับคิดถึงกู้เฉิงจิ่นงอแงขอนั่งอ่านหนังสือเป็นเพื่อนออนว่าอยู่ข้างกายกู้เฉิงจิ่นนางอุ่นใจที่สุดแล้วส่วนคุณชายกู้ก็โมโหว่าพระเอกไปหาที่พึ่งเป็นกู้เฉิงจิ่นได้ยังไงฝูเซิงที่เป็นอาจารย์คุณชายกู้มาหาดูท่าทางเป็นแบบว่าพวกผู้เล่นศาสตร์มืดผู้ใช้มนต์ดำเงี้ยคุณชายกู้รีบเล่าว่าตัวเองโดนปีศาจรังแกฝูเซิงบอกโอ๊ยเบเดี๋ยวจะหาผู้วิเศษมาช่วยกำจัด2 คนนี้ให้เองนางเอกยืนมองไปรอบบ้านคิดในใจว่านางอยู่รอองุ่นสุกไม่ได้แล้วนางอยู่ได้อย่างมากอีก3 วันไม่งั้นพระเอกต้องลำบากเพราะการตอแยจากแดนวิญญาณที่ตามหาตัวนางอย่างแน่นอนถ้าไม่มีงานแต่งพระราชทานนางก็คงอยู่ที่นี่ต่อไปได้พระเอกจัดวางหินในบ้านใหม่บอกว่าเปลี่ยนเป็นค่ายกลพิฆาตกลางคืนอันตรายสุดๆถ้าไม่มีอะไรห้ามออกมาเด็ดขาดถ้าจะออกมาก็ให้บอกพระเอกด้วยจะออกมาด้วยกันบอกว่าทำไปเพื่อให้เรา2 คนหลับสบายไงนางเอกยอมรับแล้วแน่เลยจ้าว่าในใจนางมีพระเอกไปแล้วเนี่ยเสี่ยวเหอวิ่งไปอวดชุดใหม่ให้กู้เฉิงจินดูแต่ผู้ชายไม่อยู่นางก็ไปช่วยเขาจัดตำราจนบังเอิญไปแตะกลไกเปิดห้องลับเข้าเสี่ยวเหอลงมาก็เห็นทุกอย่างจ้าเจอเขากับร่างของเย่ซือแล้วก็มีเงาดำอมม่วงบินเข้ามาบอกว่านางต่างหากคือคนที่กู้เฉิงจินรักและเป็นคนที่จะจบชีวิตของเสี่ยวเหอโอ้ยอีนี่ใครผู้คุมวิญญาณเปล่าที่บ้านพระเอกก็มีคนบุกเข้ามาลานบ้านกลางดึกพระเอกกินขนมชิวๆส่วนนางเอกได้ยินเสียงก็ออกมาเพราะเป็นห่วงพระเอกเช่นกันพอเหยียบเข้าที่ค่ายกลนางเอกก็เห็นภาพหลอนเห็นตัวเองยืนอยู่บนแผ่นดินที่มีแต่เปลวเพลิงเจ้าแดนวิญญาณโผล่มาบอกนางเอกไม่ควรจะอยู่ที่นี่นางเอกเรียกเจ้าแดนวิญญาณว่าอาจารย์แล้วเลือดก็เริ่มไหลออกจากในตาแล้วว่าโอ้ยพระเอกเดินมาเห็นก็เข้ามาเช็ดเลือดเป่าตาให้บ่นว่าบอกแล้วไงว่าไม่ต้องออกมานางเอกได้สติแล้วพระเอกก็จูงมือพาออกจากค่ายกลโอ้โหมันเป็นค่ายกลที่ร้ายกาจสุดๆนางเอกงงถามว่าทำไมพระเอกไม่เป็นอะไรเลยพระเอกหัวเราะบอกตัวเองไม่มีความกลัวค่ายกลนี้ก็เลยทำอะไรไม่ได้นางเอกคิดในใจว่าพระเอกคงไม่มีใครให้ห่วงใยสินะถึงได้ไม่กลัวอะไรเลยแต่อยู่กับพระเอกนางก็
สบายใจดีพระเอกพูดชิวๆว่าพวกคนร้ายตอนเช้าค่อยเอาไปทิ้งแต่ว่านอกจากอีกคนที่บุกเข้ามาก็ยังมีธนูไฟพุ่งมาด้วยทำให้ไฟไหม้เรือนไปบางส่วนค่ายกลก็เลยอ่อนแอลงเพราะว่าทุกอย่างในเรือนเป็นส่วนหนึ่งของค่ายกลทั้งหมดพระเอกถอนหายใจบอกว่าดูถูกพวกมนุษย์ต่ำไปจริงๆคงต้องเดือดร้อนเพื่อนบ้านแล้วนางเอกเลยบอกว่างั้นนางจะช่วยพระเอกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเหาะขึ้นไปบนฟ้าช่วยดับไฟให้แน่นอนว่าพลังนี้ทำให้เซินมู่เย่เจ้าแดนวิญญาณรับรู้ได้เจ้าแดนวิญญาณสั่งลูกน้องให้ลงไปตามหานางเอกบัดเดี๋ยวนี้ส่วนที่โลกมนุษย์ฝูเซิงที่นำคนมาบุกบ้านพระเอกก็บ่อยั่นกับนางเอกจ้าเรียกนางเอกว่านางปีศาจนางเอกบกแค่มือเดียวลมก็พัดโหมจนพวกคนร้ายผ้าผ่อนจะหลุดตะไคร่หนีกันไปพระเอกเอามือมาบังตาไว้บอกเป็นสาวเป็นนางอย่าดูเลยสกปรกนางเอกก็บอกพระเอกเรียบๆว่านางจะไปส่งพระเอกที่จวนกู้เฉิงจินพระเอกมองรอบบ้านด้วยสายตาอะไรเล็กน้อยแต่ก็ยอมไปนางเอกวับไปถึงเรือนในวูบเดียวแต่ว่าพาไปที่สวนบุปผาบรรยากาศมันวังเวงแปลกๆแต่พระเอกไม่รู้สึกสักนิดนางเอกคว้าพูดขึ้นมามือเปล่าบอกเมื่อกลางวันไม่อยากให้เห็นว่าที่นี่มีพูดเยอะขนาดนี้บอกว่าเพราะพระเอกไม่เห็นก็เลยไม่รู้พระเอกบอกว่าดูสิไม่เห็นจะมีใครทำร้ายตัวเองเลยนางเอกใช้ตาทิพย์มองเห็นพูดเต็มไปหมดเห็นออร่าระยิบระยับจากตัวพระเอกด้วยพระเอกยังยื่นมือให้นางเอกบอกถ้ากลัวก็จับมือตัวเองไว้สิแกโคตรอ่อยนางเอกย้อนคิดถึงเรื่องราวทั้งหมดของตัวเองกับพระเอกคิดในใจว่าพระเอกทำเหมือนกับนางเป็นผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆแต่ก็เดินมาปัดมือออกบอกไม่ดูสบายว่านางเป็นไผกระชากคอเสื้อพระเอกมากระซิบว่านางมีเรื่องจะแจ้งบอกว่าข้าต้องใจเจ้าแล้วอ้อยแมนมากฉันรักนางเอกแล้วบรรยากาศก็คือมีพูดน้อยเหาะไปมารอบตัวสวยๆนางเอกยิ้มอ่อนส่วนพระเอกยิ้มตอบบอกแค่รู้แล้วช็อตฟิลเวอร์นางเอกถึงกับงงว่าคำตอบอะไรวะเนี่ยแต่หันไปอีกทีก็เห็นไอสีดำมากมายที่ไม่ใช่ทหารแดนวิญญาณด้วยนะไอ้พวกเนี้ยเข้าไปในตัวพวกพูดทำให้พวกพูดกลายร่างเป็นสีแดงโผล่ออกมาทำร้ายคนพระเอกถึงได้มองเห็นพูดแล้วเหมือนกันนางเอกบอกว่าที่นี่เลี้ยงพูดล้มเหลวแล้วนี่ก็คือภาวะพูดกินนายเราต้องรีบหาตัวกู้เฉิงจินด่วนนางเอกจูงมือพระเอกไปถึงหน้าห้องลับบอกพระเอกว่าอย่าห่างนางเกิน3 ก้าวเด็ดขาดจูงซะแน่นจนพระเอกบอกสะบัดแบบนี้ยังไม่หลุดเลยแกในห้องลับเสี่ยวเหอกลายเป็นวิญญาณร้ายเรียบร้อยกรีดร้องบอกกู้เฉิงจินหลอกนางทุกคนต้องตายทั้งหมดพอเสี่ยวเหอเห็นนางเอกโผล่มาก็คิดว่านางเอกจะมาขวางพุ่งจะมาลงมือแต่ว่านางเข้าใกล้นางเอกยังไม่ได้เลยนางเอกพูดแค่ว่าอย่าให้นางต้องลงมือแล้วทวนประจำตัวแม่ก็โผล่มาแล้วกู้เฉิงจินที่สภาพสะบักสะบอมกลับเป็นคนเข้ามาปกป้องเสี่ยวเหอเอาไว้เสี่ยวเหอผิดหวังเสียใจขั้นสุดเสกให้ดอกบัวในสระแปลงร่างเป็นดอกบัวยักษ์ฟาดเรือนกะจะตายไปด้วยกันทุกคนโหแกไม่เสียใจยังไงไหวคือแบบนางเนี่ยรักผู้ชายแต่ผู้ชายมีเมียอยู่แล้วไงถึงห้องลับในห้องใต้ดินนี้จะไม่พังแต่ก็คงขาดอากาศหายใจไวๆนี้แหละนางเอกจะไปไฟแต่พระเอกดึงตัวนางเอกไว้สรุปเสี่ยวเหอหนีไปซะแล้วนางเอกเลยบอกว่างั้นจะพาพระเอกกับกู้เฉิงจินออกจากห้องใต้ดินนี้ไปก่อนแล้วค่อยกลับมาพาร่างเย่ซือออกไปพระเอกบอกไม่ได้หรอกเพราะว่าตรงที่เย่ซือนอนอยู่คือค่ายกลผูกวิญญาณถ้าเย่ซือออกไปจากตรงนี้ก็ไม่รอดแล้วกู้เฉิงจินเล่าว่าเย่ซือคือภรรยาที่ปกป้องตัวเองไว้จนบาดเจ็บสาหัสเมื่อ3 ปีก่อนตอนที่ทั้งคู่โดนลอบฆ่าตอนที่พาเย่ซือกลับมาทุกคนก็บอกว่านางตายไปแล้วแต่กู้เฉิงจินไม่ยอมแพ้ตามหาวิชาเวทไปทั่วจนเจอว่าถ้าใช้ค่ายกลผูกวิญญาณและวิญญาณพูดเอาชีวิตแลกชีวิตก็จะสามารถช่วยเย่ซือได้ซึ่งก็คือเลี้ยงเสี่ยวเหอมากะจะเอาชีวิตมาแลกกับเมียตัวเองว่างั้นเถอะนางเอกขยี้จ้าว่า3 ปีก่อนปกป้องเมียไม่ดีตอนนี้ยังเพ้อฝันคืนชีพใช้ค่ายกลที่ขัดกับกฎสวรรค์คิดว่าตัวเองทำถูกต้องหรือไงกู้เฉิงจินคุกเข่าให้นางเอกบอกยอมได้ทุกอย่างขอแค่ได้เมียคืนมานางเอกเหลือบตามองพระเอกก็คือจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะว่าอยากให้ช่วยพระเอกแล้วก็นะ นางเอกอยากให้กู้เฉิงจินช่วยปกป้องพระเอกนั่นแหละกู้เฉิงจินบอกว่าคือจู่ๆเสี่ยวเหอก็บุกมาที่นี่แล้วพอรู้เรื่องเข้านางก็เลยแค้นนางเอกถามกลับว่าเป็นใครจะไม่แค้นบ้างไม่แค้นก็โง่ไหมคิดในใจว่าคนที่เสี่ยวเหอรักยึดติดกับเมียมาตลอดเสี่ยวเหอไม่แค้นก็แปลกแล้วพระเอกที่เดินวนไปรอบๆแต่โดนพูดจิ๋วสีแดงเข้าก็ได้แผลที่มือเลยอ่ะนางเอกพูดกับกู้เฉิงจินว่านางจะจัดการตามวิธีของนางถ้าเสี่ยวเหอขจัดปราณชั่วไม่ได้นางจะสังหารทิ้งทั้งหมดนี้นางทำเองคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวแล้วเรียกพระเอกให้ออกไปจัดวางค่ายกลข้างนอกด้วยกันตอนนางเอกกับพระเอกขึ้นมาข้างบนที่นี่ก็เช้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมีศพเต็มจวนไปหมดเพราะพวกพูดจิ๋วสีแดงนั่นแหละนางเอกจะให้พระเอกวางค่ายกลแต่พระเอกบอกทำไม่ได้นางเอกดุเลยว่าเอ้าแล้วตะกี้ทำไมไม่บอกเดอะภาระสุดๆถ้าเป็นในสนามรบนะแกโดนลากไปโบยแล้วพระเอกจ่อยหลบตานางเอกก็เริ่มเครียดว่าทหารแดนวิญญาณจะตามมาตอนไหนก็ไม่อาจรู้ยิ่งช้าก็ยิ่งอันตรายถ้าต้องลงมือไฟกันนะมีหวังพังเละเทะไปหลายบ้านแน่นอนพูดจบปุ๊บโมฟังก็มาพอดีคุกเข่าคำนับเรียกนางเอกว่าท่านอ๋อง
นางเอกเลยหันไปยื่นทวนให้พระเอกถือไว้บอกบนนี้มีปราณพิฆาตพวกวิญญาณไม่กล้าเข้าใกล้แล้วเดินไปคุยกับโม่ฟางซึ่งพระเอกก็เดินมาฟังเงียบๆนางเอกขอบคุณที่โม่ฟางช่วยนางไว้ไม่งั้นนางคงโดนจับกลับไปแดนวิญญาณนานแล้วรอยกเลิกกันมันได้เมื่อไหร่จะชดเชยให้แน่ๆพระเอกหูกระดิกเลยค่ะโม่ฟางลุกขึ้นมาคุยบอกเจ้าแดนวิญญาณส่งทหารตามมาแล้วควรรีบไปนางเอกบอกนางยังมีเรื่องต้องจัดการอยู่ตอนนี้พระเอกก็เอาทวนไปจิ้มซากพูดจนไฟไหม้แล้วก็วิ่งหนีไปอ้วกทำเอาทั้งคู่หันมามองนางเอกมองแบบอ่อนใจแล้วบอกโม่ฟางว่านางยังไปไม่ได้จริงๆเพราะนางหวั่นไหวกับคนคนหนึ่งเข้าแล้วแมนว่ะโม่ฟางมองตามถามพระเอกเนี่ยนะนางเอกบอกว่าพระเอกเป็นมนุษย์อ่อนแอต้องจัดการให้ปลอดภัยก่อนนางรู้ดีว่ามนุษย์อายุไขสั้นจบชีวิตนี้ไปชาติหน้าก็รีเซ็ตความทรงจำใหม่ดังนั้นเรื่องระหว่างเรามันไม่มีทางเป็นไปได้นางหวังแค่ให้พระเอกสบายดีเท่านั้นขอร้องให้โม่ฟางไปถ่วงเวลาคนจากแดนวิญญาณครึ่งวันโม่ฟางรับปากแล้วก็จากไปนางเอกเดินกลับมาหาพระเอกเอาทวนฟาดพวกพูดจนเผลอทำปิ่นนางเอกตกแตกหัก2 ท่อนนี่ก็ขยันช็อตฟิลได้โลนางเอกเอาคืนมาบอกพระเอกถือทวนไว้นานขนาดนี้ก็เก่งอยู่นะจนพระเอกแอปอ่อนแอแทบไม่ทันนางเอกคิดหนักว่าเสี่ยวเหอหนีไปไหนพระเอกบอกว่าเด็กน้อยเสียใจกว่านี้กลับบ้านละสินางเอกคิดได้ว่าสงสัยจะมุดไปในสระบัวหันไปบอกแหมถ้าไม่ถามก็ไม่คิดจะพูดใช่ปะนางเอกแปลกใจว่าที่ผ่านมาในจวนเนี่ยพระเอกถ่วงเวลานางตลอดเลยมีปัญหาอะไรกันแน่พระเอกหยิบลูกธนูที่มีพิษมาให้บอกว่าแทนปิ่นที่ทำตกไปตะกี้เพราะลูกธนูนี้มันแหลมคมแต่ว่าเปล่งประกายโอ้ยของแทนใจมาแล้วหนึ่งแล้วพระเอกนางเอกก็สบตากันอยู่นานมากนางเอกตะโกนเรียกเสี่ยวเหอแต่นางไม่ออกมาก็เลยจะลงมือพระเอกมาห้ามไว้บอกสงสารนางเอกบอกนางรีบแล้วนางก็ไม่ใช่คนใจอ่อนเพื่อบรรลุเป้าหมายสามารถใจแข็งได้ชั่วคราวเสี่ยวเหอยอมเหาะออกมาจากสระบัวแล้วแต่โดนนางเอกจับได้อย่างไวนางเอกจับเสี่ยวเหอตีก้นรัวๆถามว่าทำผิดหรือว่าไม่ผิดจนเสี่ยวเหอร้องไห้ไปยอมรับว่าผิดก็ได้วะโถผิดที่ทำร้ายคนบริสุทธิ์มากมายพระเอกอมยิ้มแบบเอ็นดูว่าพวกพูดก็กลัวโดนตีเหมือนกันหรอน้ำตาเสี่ยวเหอทำให้ดอกบัวยักษ์และเหล่าพูดร้ายสลายหายไปนางเอกที่จริงได้คำพูดพระเอกเตือนเลยคิดได้ว่าที่จริงเสี่ยวเหอไม่ได้ทำร้ายกู้เฉิงจินแม้แต่นิดถ้าไม่มีพวกพูดร้ายเสี่ยวเหอก็คงไปร้องไห้ซ่อนตัวเงียบๆถ้าไม่ยอมโผล่มานะสงสัยนางเอกจะลงมือสังหารไปแล้วจริงๆพระเอกถอนหายใจถามว่านางเอกชอบใช้กำลังหรอนางเอกมองแรงแล้วหันไปบอกเสี่ยวเหอว่าให้หนีไปซะนางจะไปบอกกู้เฉิงจินว่าสังหารเสี่ยวเหอไปแล้วเสี่ยวเหอร้องไห้ไม่อยากเชื่อว่ากู้เฉิงจินเห็นนางเป็นแค่ยาตัวหนึ่งสำหรับเมียพระเอกเดินมาขยี้บอกขนาดไก่มันยังรักตัวกลัวตายเสี่ยวเหอก็ไม่น่าโง่นะหนีไปเตอะเสี่ยวเหอบอกนางลืมตามาครั้งแรกบนโลกนี้ก็เจอกู้เฉิงจินแล้วกู้เฉิงจินเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตนางเรียนรู้กฎของโลกนี้การพูดการยืนก็เพื่อผู้ชายคนนี้คนเดียวโถสงสารน้องเอ้ยนางเอกเองก็พูดต่อว่าตั้งแต่เริ่มต้นเสี่ยวเหอก็ไม่มีค่าอะไรมากไปกว่ายาตัวหนึ่งจริงๆเธอจะทุ่มเทแค่ไหนก็ไม่มีความหมายเข้าใจปะจากไปแล้วไปเป็นปีศาจดีๆโลกนี้ยังมีสีสันอีกมากมายนะแต่เสี่ยวเหอบอกว่าอยากเห็นหน้ากู้เฉิงจินเป็นครั้งสุดท้ายนางเอกบอกก็ได้ให้เสี่ยวเหอแอบตามไปส่วนนางจะลงไปคุยกับกู้เฉิงจินให้เองว่าฆ่าเสี่ยวเหอไปแล้วนางเอกพาพระเอกกับเสี่ยวเหอลงไปใต้ดินอีกครั้งพูดกลับมาเป็นปกติแล้วเพราะเสี่ยวเหอตายไปแล้วเดี๋ยวจะพากู้เฉิงจินกลับขึ้นไปใหม่แต่กู้เฉิงจินหมดอะไรตายอยากบอกถ้าเมียไม่ฟื้นก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไมเหมือนกันความหวังทั้งหมดฝากไว้กับเสี่ยวเหอในเมื่อนางก็ตายไปแล้วทุกอย่างก็สูญเปล่าบอกให้พระเอกนางเอกไปซะเถอะตอนนี้นะแผลที่มือพระเอกที่โดนพูดแตกก็เริ่มแย่ขึ้นปากเปิงนิซีดไปหมดเสี่ยวเหอฟังแล้วทนไม่ได้โผล่ออกมาบีบคอกู้เฉิงจินไว้พระเอกนางเอกห้ามไม่ทันเสี่ยวเหอร้องไห้คิดถึงอดีตมากมายของนางกับกู้เฉิงจินสุดท้ายนางก็ตัดใจไม่ลงยอมเสียสละชีวิตตัวเองให้เย่ซือได้ฟื้นขึ้นมาโถนางก็รักผู้ชายของนางมากจริงๆนะเนี่ยเย่ซือฟื้นแล้วในที่สุดกู้เฉิงจินดีใจแทบร้องไห้มาคุกเข่าให้นางเอกช่วยพาตัวเองออกไปทีนางเอกสะบัดมือทิ้งบอกเฮ้อกู้เฉิงจินรู้แต่แรกแล้วว่าเสี่ยวเหอตามมาเพราะสามารถสัมผัสไอเสี่ยวเหอได้แสดงละครเก่งเกินไปแล้วส่วนเสี่ยวเหอเองก็ตั้งใจแบบนี้แต่แรกนางเอกหันมาเรียกพระเอกบอกเดี๋ยวนางมารับเดี๋ยวจะพาผัวเมียคู่นี้ไปก่อนพระเอกก็ลุกมาปากซีดบอกว่าได้นางเอกพากู้เฉิงจินกับเมียขึ้นมาแล้วไม่อยู่รอรับแม้แต่คำขอบคุณกู้เฉิงจินหันไปมองสระบัวแล้วก็อดคิดถึงเสี่ยวเหอขึ้นมาเหมือนกันนางเอกย้อนกลับมารับพระเอกที่ห้องใต้ดินฟาดไข้กลผูกวิญญาณเละเทะระบายอารมณ์พระเอกบอกไม่พอใจอะไรก็บอกตัวเองสินางเอกบอกว่าถ้านางเป็นเสี่ยวเหอนางจะเก็บกู้เฉิงจินทิ้งซะเลยตายเพื่อคนแบบนี้ไม่เห็นจะคุ้มพระเอกบอกเรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่คุ้มหรือไม่คุ้มแต่อยู่ที่ว่ายินดีหรือไม่ยินดีต่างหากเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนเสี่ยวเหอหรอกนางเอกบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายของนางเลือกรับทั้งหมดหรือไม่นางก็ไม่เอาเลยถ้ากล้าวางแผนลับหลังรับรองไม่ตายดีแน่จนพระเอกชมว่าห้าวหาญมากนางเอกบอกพระเอกว่าถึงนางจะเคยพูดว่าพึงใจในตัวพระเอกแต่นางอยู่กับพระเอกไม่ได้ดังนั้นพระเอกมีอิสระที่จะไปแต่งงานกับคนอื่น
พระเอกพยักหน้าแล้วกระอักเลือดนางเอกตกใจเพิ่งเห็นแผลพระเอกตอนนี้ซึ่งแผลจากพูดที่มีความแค้นในน้ำมันเป็นพิษทำลายถึงกระดูกนางเอกรู้ว่าพระเอกอดทนไว้เพราะกลัวท่วงเวลานางพระเอกบอกตอนนี้จนปัญญาแล้วอีตอนนางเอกลำบากตัวเองยังไม่รังเกียจเลยนะแล้วนางเอกก็พาตัวพระเอกกลับมาข้างบนพิงพระเอกไว้กระเสาแล้วใช้พลังรักษาแผลให้ชั่วคราวพระเอกเจ็บหนักมากสลึมสลือตลอดนางเอกบอกนางจะไปนอกเมืองเพื่อตามหาผู้ที่สามารถรักษาได้อาจจะไปนานหน่อยให้พระเอกอดทนรออย่าไปไหนพระเอกบอกขยับยังไม่ไหวเลยนางเอกคิดขึ้นมาว่านางก็ยังมีพวกทหารแดนวิญญาณไล่ตามอยู่เลยจับมือพระเอกไว้บอกนางอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วนะหลายวันนี้ขอบคุณมากที่พระเอกช่วยดูแลโอยเศร้าแล้วนางเอกก็หันหลังจากไปแบบเด็ดขาดมากพระเอกยิ้มพูดกับตัวเองว่านางเอกพูดคำว่าขอบคุณซะเบาแถมยังไม่กล้าหันกลับมามองพระเอกด้วยซ้ำนางเอกค่ะเหาะไปถึงยอดเขาก็ระเบิดพลังอัญเชิญบรรดาพูดมาพบประกาศชื่อแซ่ว่านางคือท่านอ๋องปี้ช้างแห่งแดนวิญญาณต้องการความช่วยเหลือไปรักษาคนผู้หนึ่งที่ถูกพูดทำร้ายให้พวกพูดที่สามารถรักษาได้ไปเองด้วยพอพูดบอกว่าสามารถรักษาได้ในครึ่งชั่วยามนางก็เสกทวนมาปักดินบอกภายในครึ่งชั่วยามถ้ายังไม่กลับมานางจะเอาทวนนี้แทงอย่างอื่นนอกจากดินแทนพูดรีบว้าไปรักษาพระเอกเลยจ้าแต่นางเอกก็สัมผัสได้แล้วว่าแดนวิญญาณขนคนมาเป็นกองทัพเพื่อรับตัวนางกลับไปพูดที่เป็นหมองงเงินรักษาพระเอกจนพระเอกบ่นว่านางเอกไม่มาจริงแหะใจดำจริงๆพูดนะยังรักษาไม่ทันจะเสร็จชิงเหยียนกับชิงหลงสองพี่น้องแห่งแดนวิญญาณก็เข้ามาแทรกก่อนนี้ยังทะเลาะกับโมฟังอยู่เลยจ้าหรือว่าโมฟังโดนทำร้ายไปแล้วเนี่ยชิงเหยียนชิงหลงถามหานางเอกพระเอกก็พึมพำว่าท่านอ๋องไหนสองพี่น้องก็เลยบรรยายว่าคนที่อยากช่วยชีวิตพระเอกหรือนางเอกนั้นเป็นใครจนพระเอกพึมพำว่านางเอกเป็นถึงอ๋องปี้ช้างเลยเหรอเนี่ยสองพี่น้องใช้ให้พูดที่จะมารักษาบอกนางเอกว่าสองคนจับกุมตัวพระเอกไว้แล้วถ้าไม่ยอมกลับมาจะฆ่าพระเอกซะกระซิบกันว่าให้นางเอกมาก่อนค่อยว่ากันเพราะนางเอกหนีเก่งจะตายไปพูดจะทำยังไงได้รีบไปรายงานนางเอกตามนี้ดิแล้วสองหนุ่มก็หันมาถามว่าพระเอกเป็นใครทำไมนางเอกถึงให้ความสำคัญในเวลาหน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้ส่วนพระเอกก็บอกอยากถามเหมือนกันว่าทำไมท่านอ๋องของแดนวิญญาณของเองสองคนถึงเป็นผู้หญิงไปได้นางเอกรู้เรื่องจากพูดว่ายังไม่ทันรักษาพระเอกก็โดนจับเป็นตัวประกันไปแล้วซึ่งพระเอกอาการหนักใกล้ตายแล้วนะนางเอกตัดสินใจวาร์ปกลับไปทันทีไม่ทันได้สังเกตว่าพระเอกเขียนคำว่าไปเอาไว้บนชุดของพูดอีสองพี่น้องนี่ก็ไปดูสถานการณ์เอาซะเลยว่าพระเอกใกล้ตายแล้วเว้ยนางเอกมาถึงยังเดือดสองพี่น้องประกาศว่าเจ้าแดนวิญญาณมีคำสั่งแล้วถ้าท่านอ๋องไม่ยอมกลับไปดีๆให้ตัดเอ็นมือเท้ามัดตัวกลับไปแต่งงานให้ได้ถ้านางเอกไม่ยอมจะสังหารพระเอกซะแน่นอนว่าไอ้สองคนนี้ก็สู้นางเอกไม่ได้จ้าแต่ตอนนี้บนฟ้ามากันทั้งกองทัพนางเอกหันไปถามว่าพระเอกยังอยู่ดีไหมพระเอกตอบเบาๆว่าอยู่แต่ใกล้ตายแล้วนางเอกบอกว่าถ้านางยังอยู่พระเอกไม่มีทางตายง่ายๆนางเอกโดนขู่ว่าปกป้องตัวเองได้แต่ปกป้องผู้ชายไม่ได้หรอกนางเอกก็เลยเอาทวนกรีดมือตัวเองใช้เลือดกลางไข้กลเหล่าทหารแดนวิญญาณซัดพลังเข้าใส่พร้อมกันก็ยังทำอะไรไม่ได้แต่ตะโกนบอกว่าอย่าฝืนใช้อาคมต้องห้ามทำร้ายถึงปฐมวิญญาณเลยให้ความสำคัญกับร่างกายตัวเองบ้างแต่นางเอกบอกว่าตะกี้ยังบอกจะตัดเอ็นตัดมือตัดเท้านางอยู่เลยแค่นี้จะเป็นอะไรได้พระเอกได้แต่มองนางเอกที่ยืนขวางทุกอย่างไว้ที่ข้างหน้าแล้วก็ไอออกมาหนักมากนางเอกหันไปพยุงพระเอกแล้วพาเหาะออกไปแต่พระเอกเหลือบมองนางเอกแล้วก็ผลักนางเอกออกเลยพยายามจะปล่อยตัวเองให้ร่วงลงไปซะนางเอกก็ไปคว้ามือพระเอกอีกครั้งบอกอย่ามาเพิ่มความวุ่นวายตอนนี้แล้วทั้งคู่ก็โดนพลังใครบางคนซัดร่วงลงมาใหม่นางเอกรีบไปประคองพระเอกให้พระเอกค่อยๆนอนลงกับพื้นแบบนุ่มนวลมากๆซึ่งพลังนั้นก็คือเจ้าแดนวิญญาณมาเองจ้ามาถึงนางเอกก็โดนดุเลยว่ากล้าลงมือกับเผ่าเดียวกันนับวันจะใจกล้าขึ้นเรื่อยๆแล้วนะจนทหารแดนวิญญาณพากันคำนับพระเอกถามว่าทำไมนางเอกถึงทำเพื่อตัวเองขนาดนี้นางเอกบอกว่านางเคยพูดแล้วว่าพระเอกต้องมีชีวิตต่อไปอย่างปลอดภัยเจ้าแดนวิญญาณเรียกถามนางเอกถามว่ารู้หรือยังว่าตัวเองผิดตรงไหนแต่นางเอกปฏิเสธว่าไม่รู้เจ้าแดนวิญญาณสัดพลังใส่นางเอกก็ถามย้อนว่านางไม่ออกเรือนให้คนที่ไม่รักไม่อยากโดนบังคับขืนใจไม่อยากตกอยู่ใต้การควบคุมของแดนเซียน3อย่างนี้ไม่ทราบว่านางผิดตรงไหนถามว่าแดนวิญญาณใช้ชีวิตอย่างน่าเวทนาที่เหวสวีเทียนอดทนต่อไอพิษตลอดปีต้นไม้ก็ยังไม่งอกในฐานะราชวงศ์นางดูถูกพวกเซียนที่ใช้ชีวิตระเหยลอยชายนางไม่อยากแต่งงานด้วยแล้วนางผิดตรงไหนก่อนเจ้าแดนวิญญาณบอกนางไม่ผิดแต่นางขัดคำสั่งของกษัตริย์แล้วสั่งให้มัดตัวนางเอกกลับไปเดี๋ยวนี้นางเอกพูดว่านางจะกลับไปเองแล้วหันกลับมาพยุงพระเอกเอาไว้พระเอกมองนางเอกที่เดินเข้ามาพึมพำว่าช่างงดงามยิ่งนักแล้วทำไมนางเอกทำหน้าเหมือนจะล่วงเกินตัวเองแบบนั้นนางเอกตอบว่าถือซะว่านาง
ล่วงเกินก็แล้วกันแล้วจูบพระเอกเลยจ้าพระเอกก็คือไม่มีแรงจะต้านทันอะไรทั้งนั้นแต่พระเอกนะค่อยๆมีแรงปากเบิกเริ่มมีสีแล้วว่านางเอกพูดว่าวันข้างหน้าไม่แน่ว่าจะดีแต่พระเอกต้องใช้ชีวิตต่อไปอย่างปลอดภัยแน่นอนที่นางพูดว่าชอบนะเป็นเรื่องจริงแต่นางโดนบังคับให้แต่งงานไม่อาจอยู่กับพระเอกได้อีกแล้วรักษาตัวด้วยแล้วก็จากไปแบบเด็ดขาดอีกครั้งพระเอกยื่นมืออยากไปคว้ามือนางเอกไว้แต่ก็ไม่ทันแล้วพระเอกพึมพำว่าใช่ว่านางเอกอยากอยู่กับตัวเองแล้วตัวเองจะยินดีนะแล้วตอนนี้เองแสงสีส้มเรืองรองที่อยู่รอบตัวพระเอกก็โดนดูดเข้าไปในตัวพระเอกทั้งหมดเจ้าแดนวิญญาณถามว่านางเอกเสียตะบะตัวเอง500 ปีเพื่อมนุษย์ที่มีชีวิตแค่100 ปีมันคุ้มไหมนางเอกตอบว่านางชอบก็แล้วกันโหคือจูบเมื่อกี้นางเอกนะส่งตะบะ500 ปีเพื่อรักษาร่างกายรักษาชีวิตพระเอกไว้พวกทหารแดนวิญญาณถึงกับอึ้งส่วนนางเอกก็ย้อนคิดถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่ร่วมกันกับที่พระเอกเคยพูดว่าคุ้มไม่คุ้มก็เรื่องนึงเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็อีกเรื่องนึงแล้วนางเอกก็ยิ้มทั้งน้ำตานางเอกโดนสั่งขังไว้ในตำหนักเสวยจี้ที่เอาไว้ใช้ปราบปีศาจมีแต่หิมะเหน็บหนาวโดดเดี่ยวเพราะข้อหาขัดคำสั่งเจ้าแดนวิญญาณมีเพียงหัวลูกธนูที่พระเอกให้แทนปิ่นอยู่เป็นเพื่อนส่วนพระเอกก็มีชีวิตอยู่ในเรือนน้อยหลังเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวันแต่ไม่ว่าทำอะไรก็จะคิดถึงนางเอกตลอดฉันน้ำตาไหลแล้วนะเพื่อนพระเอกมีอายุขัยยืนยาวอยู่ไปอีกหลายปีจนแก่เฒ่าผมเผากลายเป็นสีขาวจนหมดอายุขัยเสียชีวิตในที่สุดพอพระเอกตายนางเอกก็ได้รับการปล่อยตัวแล้วสองพี่น้องชิงเหยียนชิงหลงเป็นคนมานางเอกถามขำๆว่าขบวนเจ้าสาวมาแล้วหรือไงสองพี่น้องบอกว่ายังหรอกอีกตั้งเดือนนึงแน่นางเอกนะโดนขังไว้1 เดือนซึ่งนางเอกก็พึมพำว่าในโลกมนุษย์มันเท่ากับ30 ปีแล้วโมฟังมาหานางเอกพร้อมเสื้อคลุมบอกให้นางเอกลงโทษที่ตัวเองช่วยให้นางเอกหนีพ้นไปไม่ได้นางเอกบอกว่าที่อุตส่าห์ช่วยรังไว้ให้ครึ่งวันจริงๆพอให้นางหนีนางผิดเองแหละที่หนีไปไม่ได้แล้วก็บอกโมฟังว่าไปกลับจนดีกว่าโมฟังบอกว่าพระเอกหมดอายุขัยตายจากไปแล้วนางเอกนิ่งไปนานมากบอกนางเดาได้แล้วถามว่าได้เห็นพระเอกจากไปหรือเปล่าโมฟังตอบว่าพระเอกจากไปอย่างไรกังวลแล้วจะให้ตัวเองไปตามหาพระเอกอีกไหมแต่นางเอกบอกว่าไม่ต้องคนก่อนหน้านี้หรือว่าหลังจากนั้นจะเป็นใครนางไม่สนคนที่นางต้องใจก็คือสิงห์อิ่นคนเดียวแล้วนางจะใช้ชีวิตต่อไปให้ดีนางเอกกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเคยสาวใช้คนสนิทเตรียมน้ำร้อนกับอาหารไว้ให้แล้วเรียบร้อยเพราะโม่ฟังส่งข่าวมาก่อนสาวใช้ดีใจมากที่นางเอกกลับมานางเอกมีนกแก้วน้อยชื่อซุยที่ปากดีเจอหน้าเจ้านายก็ถามว่าเป็นยังไงขายหน้าไม่ล่ะเก่งกัดที่สุดในแดนวิญญาณก็ยั้งโดนจับกลับมาได้แหมปากแจ๋วจนโดนนางเอกถอนขนบนหัวจนมันงอนหนีไปอยู่นอกเรือนโถขำส่วนพระเอกก็จุติกลับมาจากโลกมนุษย์มาบนสวรรค์พระเอกเป็นเทพบรรพการที่ทวนจินและเซียนชั้นสูงต้องกราบไหว้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารแก่ที่อยู่ของพระเอกเนี่ยอยู่สวรรค์นอกชั้นฟ้าอุปนิสัยก็เหมือนตอนเป็นมนุษย์เป๊ะเย็นชาหน้ามึนปากแซบพอกลับมาที่แดนเซียนพระเอกก็เข้ามาคารวะเทพทั้งหลายหรือเพื่อนๆที่ล่วงลับไปแล้วยิ้มให้กับป้ายเสินชิงเย่ป้ายเดียวที่ไม่มีสีทองสว่างไสวเป็นแค่สีฟ้าบอกว่าเหลือแต่เจ้าที่ยังดิ้นรนอยู่ที่แดนล่างคนนี้กูเฉิงจินใช่ไหมแกแล้วในแท่นป้ายวิญญาณทั้งหมดมีอยู่แท่นหนึ่งที่ยังไม่มีป้ายน่าจะเป็นแท่นที่พระเอกเตรียมไว้ให้ตัวเองแน่เลยพระเอกพูดต่อว่าสวรรค์นอกชั้นฟ้าน่าเบื่อเลยลงไปเที่ยวแดนมนุษย์สักครั้งถึงพลังเทพโดนชำระล้างแต่ความทรงจำกลับไม่หายทำให้ชีวิตแย่ลงแต่อย่างน้อยก็ยังได้พบกับคนที่น่าสนใจเสียดายที่มันจบลงไปแบบนี้แล้วโอ้ยแกผู้ชายก็มีใจส่วนนางเอกก็เอาปิ่นหรือหัวลูกธนูที่พระเอกให้เก็บไว้ในหีบฟ้าดินเพื่อซ่อนเอาไว้แล้วเอาอาวุธออกมาเช็ดถูในขณะที่เซียนฝูหลงคู่มั่นที่ต้องแต่งงานกับนางเอกพอเห็นชุดแต่งงานก็โวยวายฝูหลงเนี่ยเป็นเซียนหนุ่มที่ใช้ชีวิตล้านลาดื่มสุราเคล้านารีคนสนิทนางเอกบ่นฝูหลงรัวๆว่าก่อเรื่องอีกแล้วแต่นางเอกยิ้มบอกว่าอย่างน้อยนอกจากนางก็ยังมีอีกคนที่โดนการแต่งงานนี้ทรมานอยู่เช่นกันฝูหลงแจ้นมาหาเทียนจินหรือว่าท่านปู่งอแงว่าไม่อยากจะแต่งพอดีพระเอกอยู่ด้วยฝูหลงมาเพื่อขายคำว่าหันไปคำนับพระเอกแล้วก็ดราม่าบอกว่าไม่อยากแต่งงานกับนางเอกข้อหาอะไรก็สารพัดยกมาอ้างเทียนจินแกล้งเล่นละครด่าตบตีพระเอกทำเป็นไม่เห็นอยู่5 นาทีแล้วค่อยทักว่าเกิดอะไรขึ้นหรอเทียนจินบอกว่าก็เรื่องที่พระเอกเสนอให้2 แดนดองกันไงเด็ก2 คนไม่เต็มใจเท่าไหร่แต่ถึงยังไงพระเอกเป็นคนกำหนดให้กลับใจไม่ได้เด็ดขาดเอาเงิบภาพย้อนไปนะตอนก่อนที่พระเอกจะลงไปเที่ยวเล่นเป็นมนุษย์สักชาติเทียนจุนมาหาบอกว่าอยากให้ช่วยเรื่องที่จะให้2 แดนเนี่ยดองกันคือแดนวิญญาณเนี่ยมีคนเดียวที่เหมาะสมคืออ่องปี้ชางถามว่าพระเอกมันแดนเซียนมันมีตัวเลือกมากมายไม่รู้จะเลือกใครพระเอกไม่มองด้วยซ้ำบอกเอาคนที่33ตามรายชื่อไปส่งซึ่งหวยไปออกที่ฝูหลงตอนนั้นพระเอกแค่ได้ยินชื่อยังบอกดีๆเหมาะสมคืออ่องปี้ชางเนี่ยชื่อแมนมากไงส่วนฝูหลงก็พ้องเสียงกับดอกไม้น่าจะเป็นผู้หญิงสรุปพระเอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนไหนผู้ชายคนใดผู้หญิง
เย้งฝูหลงก็เพิ่งรู้ตอนนี้ว่าพระเอกเป็นคนกำหนดงานแต่งให้ทำท่าคับอกคับใจมากเนี่ยพระเอกว่าอยู่สวรรค์นอกชั้นฟ้าไม่รู้ใครเป็นใครด้วยซ้ำจนโดนปู่ดุต้องคุบเข่าคำนับกัดฟันบอกว่าเป็นเกียรติเป็นสีที่พระเอกช่วยพระราชทานงานแต่งแล้วก็งอแงต่อ พระเอกก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็เลื่อนงานแต่งนี้ออกไปก่อนฝืนแต่งไปเดี๋ยวจะมีนองเลือดปลายตามองแรงใส่ฝูหลงแล้วก็เดินจากไปแบบหล่อๆทำเอาเทียนจุนกับฝูหลงงงว่าเลื่อนทำไมวะทำไมไม่เซินไปเลยวะทีนี้ที่เหวซุยเทียนแดนวิญญาณที่เฝ้าปกป้องมาเป็นพันปีแล้วมันเกิดไอพิษรุนแรงแต่ขอแค่นางเอกมาพร้อมทวนประจำตัวทุกคนก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาโอ้โหนางเอกนี่คือเดอะแบกแห่งแดนวิญญาณว่ะเจ้าแดนวิญญาณสั่งให้โมฟางกับอีกคนนึงไปตรวจสอบที่ชายแดนแล้วส่งข่าวกลับมาตอนนี้เองทหารก็วิ่งมาบอกเรื่องเลื่อนงานแต่งจนนางเอกขึ้นพวกขุนนางทั้งหลายก็บ่นบอกอะไรเลื่อนไปมาตามใจชอบพวกแดนเซียนอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเดิมนะเรื่องนี้ทำให้นางเอกอัดอั้นตันใจอยู่แล้วแต่เจ้าแดนวิญญาณตัดบทให้ทุกคนออกไปก่อนยกเว้นนางเอกเดินไปหาเจ้าแดนวิญญาณที่ห้องทำงานส่วนตัวได้ยินเสียงเจ้าแดนวิญญาณไอโคลกโคลกคือเดิมเจ้าแดนวิญญาณเนี่ยนางก็อ่อนแอไม่แข็งแรงตั้งแต่สงครามเมื่อ1,000 ปีก่อนต้องอยู่ในวังของแดนวิญญาณแต่ว่าล่าสุดคือแบบตามนางเอกไปถึงแดนมนุษย์ก็เลยโรคเก่ากำเริบนางเอกเป็นห่วงแต่เจ้าแดนวิญญาณบอกไม่เป็นอะไรมากแล้วก็ชี้ให้นางเอกดูกองดีกาบนโต๊ะครึ่งหนึ่งก็คือช่วยพูดให้นางเอกอีกครึ่งหนึ่งคือช่วยพูดให้แดนเซียนบางก็บอกจะก่อสงครามว่าไปนั่นเจ้าแดนวิญญาณบอกว่านางเข้าใจที่นางเอกคิดแต่อยากให้นางเอกมองภาพรวมเอาไว้จริงๆนางเอกกับเจ้าแดนวิญญาณมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนางเอกฟังแล้วก็ยังไม่โอเคบอกแดนเซียนไม่อยากจะเชื่อมไมตรีอะไรซะหน่อยฝูหลงเนี่ยความสามารถมีไหมไม่รู้แต่เจ้าชู้แน่นอนเจ้าแดนวิญญาณบอกว่างานแต่งนางเอกเนี่ยท่านเทพสิงจื่อเทพบรรพการคนสุดท้ายเป็นคนประทานให้ดังนั้นมันต้องมีความหมายอะไรแน่นางเอกโมโหหนักกว่าเดิมบอกท่านเทพก็แค่เป็นคนปิดผนึกเหวซุยเทียนขังสัตว์ประหลาดไว้แล้วยังต้องลำบากเผาเราเฝ้าเหวให้งานแต่งก็ตั้งเลื่อนตามใจชอบแต่เจ้าแดนวิญญาณเคารพเทิดทูนพระเอกมากนางเอกเผลอหลุดปากบอกว่านางจะบุกแดนเซียนซะเลยเจ้าแดนวิญญาณก็เลยสั่งให้หุบปากทันทีบอกพูดถึงสงครามง่ายๆแบบนี้เพราะนางเอกไม่เคยเห็นสงครามที่แท้จริงนางเอกกลับจวนไปก็ระบายอารมณ์กับซุยอีก1 รอบด้วยการลากไปอาบน้ำเหมือนจะเอาคืนที่เคยโดนพระเอกทรมานทรกรรมกับซุยแทนอะโถสงสารใครก่อนดีคะเนี่ยนางเอกไปส่งโม่ฟางกับจือเซียที่จะไปชายแดนตามคำสั่งเจ้าแดนวิญญาณลูกกับเมียมาส่งจือเซียเด็กน้อยบอกว่าวันนี้นางเอกช่วยไว้จากไอพิษจือเซียขอบคุณนางเอกแล้วทั้งครอบครัวก็ร่ำลากันนางเอกมองส่งโม่ฟางกับจือเซียจากไปจนลับตาแต่พอไปถึงที่ชายแดนที่ปากเหวซุยเทียนจือเซียพบว่ามีเชือกหรือโซ่อะไรอยู่ไม่รู้และนอกจากไอพิษยังมีสัตว์ประหลาดหลุดออกมาด้วยจือเซียโดนสัตว์ประหลาดทำร้ายบาดเจ็บสาหัสกลับมาเจ้าแดนวิญญาณสั่งให้แจ้งแดนเซียนทันทีนางเอกไม่เห็นด้วยบอกจะไปทำศึกเองขุนนางใส่บูก็เอาด้วยเพราะนางเอกมีประสบการณ์ดีลกับพวกสัตว์ประหลาดมากสุดแต่เจ้าแดนวิญญาณไม่ยอมสั่งนางเอกห้ามออกจากจวนแม้แต่ครึ่งก้าวใน1 เดือนที่ชายแดนให้แม่ทัพสร้างเปยไปจัดการแต่ก็ห้ามสังหารพวกผีร้ายจนกว่าแดนเซียนจะส่งใครมาช่วยนางเอกโวยเลยจ้าว่าทำไมต้องรอแดนเซียนหรือท่านเจ้าวิญญาณจะกลายเป็นหุ่นเชิดแดนเซียนแล้วก็ปึ้งปังออกไปนางเอกโมโหเพราะจื่อเซียเอาชีวิตตัวเองแลกกับการกลับมาเพื่อส่งข่าวเพื่อช่วยทหารที่ชายแดนให้รอดเพิ่มขึ้นหมอบอกว่าจื่อเซียไม่ได้รักษาจนทำให้พิษหมาป่าจิ้งจอกเข้าสู่หัวใจนางเอกบอกตัวเองว่าต้องทำให้จื่อเซียสมปรารถนาให้ได้พอกลับเข้าจวนก็คว้าซุยนกแก้วเข้าห้องปิดประตูเลยบอกว่าจะกักตนแม่ทัพสร้างเบยนำทหารออกเดินทางเพื่อกำจัดพูดผีแล้วและก็ไปตั้งค่ายอยู่ชายแดนอย่างพร้อมเพรียงเจ้าแดนวิญญาณได้รับรายงานว่านางเอกแอบย่องไปค่ายทหารแล้วจ้าสงสัยไปที่ชายแดนไปที่เหวซุยเทียนแน่เจ้าแดนวิญญาณบอกปล่อยไปเถอะพวกทหารที่ชายแดนก็สะบักสะบอมเพราะสัตว์ประหลาดหมาป่าหางจิ้งจอกตัวนี้โหดร้ายมากโมฟางก็บาดเจ็บตอนที่หมาป่าจะเข้ามาเอาชีวิตโมฟางนางเอกก็คว้างหอกมาซะก่อนมาอย่างเท่พวกทหารทุกคนดีใจกันมากแทบร้องไห้เลยที่นางเอกมาแล้วนางเอกเป็นขวัญกำลังใจของพวกทหารจริงๆนางเอกบอกขอโทษที่มาช้าแล้วเข้าไปไฟกับหมาป่าเลยนางเอกนี่คือแบบอย่างกับเทพสงครามแต่ว่าหมาป่านี่นะโดนหอกนางเอกแทงแค่แป๊บเดียวแผลก็สมานเฉยซึ่งผิดปกติมากปกติสัตว์ประหลาดโดนหอกนางเอกแทงแผลต้องหายช้าเพราะว่าหอกของนางเอกมีไอพิฆาตรุนแรงสังหารปีศาจมานับไม่ถ้วนสู้กันไปสู้กันมาไอหมาป่านี่มันก็ไม่หมดแรงง่ายๆแถมยังกลายร่างเป็นคนที่มีพิษทั่วตัวไปอีกนางเอกอยากรีบต่อสู้อย่างรวบรัดพอดีสร้างเป่ยพาทหารแดนวิญญาณมาสมทบนางเอกก็เลยสั่งให้กางค่ายกลหมาป่าหัวเราะเยาะว่าผ่านมาเป็น1,000
ปียังใช้ลูกไม้เดิมๆนางเอกเข้าไปสู้แบบตัวในค่ายกลอยู่นานก็ยังทำอะไรไม่ได้แถมยังโดนซัดออกมาจนค่ายกลขวางหมาป่าไม่อยู่หมาป่าสะบัดหางแมงป่องที่มีหนามแหลมออกมาจะแทงนางเอกแต่โมฟางมารับเอาไว้แทนเฮ้ยผู้ชายมีใจชัดๆนางเอกประคองโมฟางลงกับพื้นแล้วก็โมโหจนจู่ๆร่างนางเอกก็มีแสงสีเพลิงพุ่งออกมารอบๆเต็มไปหมดและทุกย่างก้าวของนางเอกก็กลายเป็นรอยเท้าเพลิงนางเอกให้สร้างเปยถอนค่ายกลพอหมาป่าเห็นพลังวิญญาณนางเอกก็เอะขึ้นมานางเอกเรียกหอกมาไว้ในมือพุ่งไปตีกับหมาป่ารัวๆและในที่สุดนางเอกก็โดนหมาป่ากลืนลงท้องไปซะงั้นแม่ทัพสร้างเปยตะโกนเรียกนางเอกเสียงดังหันไปเห็นโมฟางคลานจะไปช่วยนางเอกก็รีบไปห้ามไว้เพราะว่าพวกเราไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้มันได้สักคนพวกทหารแดนวิญญาณทำตัวไม่ถูกแต่จังหวะนี้นางเอกค่ะระเบิดออกมาจากท้องหมาป่าพร้อมหอกเหมือนเทพีสงครามเทไม่ไหวทหารแดนวิญญาณดีใจแทบร้องไห้แล้วส่วนหมาป่าที่ใกล้ตายไม่เข้าใจว่านางเอกเป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่งแท้ๆแต่พอเห็นพลังวิญญาณของนางเอกเป็นปีกสีแดงก็คิดในใจว่าเป็นแบบนี้นี่เองก่อนจะตายสลายเป็นผุยผงพระเอกเดินเข้ามาชิวๆตอนนี้มาตอนจบตอนที่พวกทหารแดนวิญญาณกำลังสรรเสริญเรียกชื่อท่านอ่องปี้ช้างสร้างเปิดถึงกระบ่นว่าแดนเซียนนี่อีหยังวะส่งคนมาช่วยแก้คนเดียวโมฟางหันไปเห็นพระเอกก็อึ้งส่วนนางเอกที่แทบหมดแรงแล้วเห็นพระเอกเดินมาก็เห็นเป็นสิงห์อินหรือว่าคนที่นางรักเรียกนางไปกินข้าวภาพซ้อนกันเลยนางเอกเลยเดินตรงไปหาปล่อยหอกหลุดจากมือบอกนางอยากกินข้าวที่พระเอกทำแล้วนางคิดถึงพระเอกแล้วก็ยื่นมือจะไปแตะหน้าพระเอกแต่ก็สลบล้มลงดีนะที่พระเอกรับตัวไว้ได้ชุดนางเอกคือขาดวิ่นไปหมดที่หน้าที่มือตามร่างกายก็มีแต่รอยแผลเป็นโอ้ยฉันสงสารนางเอกมากพระเอกลูบหัวนางเอกเบาๆก้มลงอกนางเอกเอาไว้พวกทหารแดนวิญญาณไปต่อไม่ถูกสร้างเปิดรีบพูดว่าพอดีนางเอกมั่นแล้วเดี๋ยวข้าน้อยพาไปเองพระเอกก็ประกาศว่าตัวเองคือเทพสิงห์จื่อที่อยู่สวรรค์นอกชั้นฟ้ามาช้าไปหน่อยพอดีหลงทางแกช็อตฟิลขายขำไม่เลิกแล้วพระเอกก็อุ้มพานางเอกไปค่ายทหารด้วยตัวเองสร้างเปิดคือแบบเสียงเพี้ยนไปแล้วหาเสียงตัวเองไม่เจอโมฟังเห็นนะก็เดาได้แล้วจ้ะว่าพระเอกกับสิงห์อินคนที่นางเอกรักที่โลกมนุษย์เป็นคนเดียวกันอย่างแน่นอนโธ่โมฟังฉันอยากไปปลอบคนหล่อสงสารเขานางเอกฝันว่านางอยู่กับพระเอกที่บ้านในโลกมนุษย์นางเอกบอกนางเหนื่อยแล้วพระเอกก็เลยให้พักแล้วลุกเดินจากไปนางเอกตื่นมาอีกทีก็เห็นตัวเองนอนเจ็บพันแผลไว้เกือบทั้งตัวที่ค่ายทหารนางเอกเรียกคนมาถามจะให้พยุงนางลุกทหารบอกมีคนสั่งไว้ว่าห้ามขยับส่งเดชพอนางเอกถามว่าโมฟังเป็นยังไงบ้างทหารก็วิ่งไปตามโมฟังมาเลยโมฟังเดินเข้ามาแบบมีไม้เท้าสภาพแย่พอกันดีกว่านางเอกแค่นิดเดียวแขนก็ดามไว้โมฟังคุกเข่าขอโทษนางเอกรีบบอกว่าอย่าโทษตัวเองดูสภาพนางสิเจ็บหนักพอกันวันก่อนนะนางยังทะเลาะกับเจ้าแดนวิญญาณอยู่เลยหาว่าเทพสิงห์จื่อจะเก่งแค่ไหนกันที่ผนึกสัตว์ร้ายไม่กี่ตัวเอาไว้ในเหวซุยเทียนดูทรงแล้วนางเอกนะพูดได้สมควรตายจริงๆผีที่เราเจอกว่าจะปราบนะแทบตายแต่ในเหวซุยเทียนน่าจะมีเป็นพันตัวเทพสิงห์จื่อที่ช่วยผนึกพวกมันไว้นะมีบุญคุณต่อ3ดินแดนจริงๆโมฟังนะก็กำมือแน่นบอกขอโทษจนนางเอกบอกไม่หรอกอย่าแบกความรับผิดชอบไว้เองเพราะมีบางเวลามันก็แบกไม่ไหวพูดไปน้ำตาคลอไปแม่ก็มีเวลาที่แม่แบกไม่ไหวใช่ไหมโมฟังลุกขึ้นมาตามคำพูดนางเอกแล้วไปนั่งข้างเตียงบอกว่าที่โทษตัวเองก็เพราะคนบาดเจ็บคือนางเอกยื่นมือมาจะแตะหน้านางเอกบอกว่านางเอกอยู่ในใจตัวเองมานานแล้วนางเอกหัวเราะถามว่าพิษเข้าสมองแล้วหรอโมฟังก็บอกว่าเปล่าแค่ชอบนางเอกเท่านั้นโอ้ยตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอ้ยโมฟังสบตานางเอกแต่นางเอกตอบว่าไม่ได้ให้โมฟังเลิกคิดซะนี่คือคำสั่งทหารโมฟังเงียบแล้วกลับไปคุกเข่าท่าเดิมบอกรับคำสั่งตอนนี้เองพระเอกก็เข้ามาดูนางเอกสร้างเปิดที่รู้ว่าโมฟังอยู่ข้างในและคิดอะไรกับนางเอกพยายามขวางแต่ขวางไม่อยู่นางเอกหันไปเห็นหน้าพระเอกปุ๊บก็ซ้อนกับสิงห์อินคนในโลกมนุษย์ทันทีแต่พระเอกหน้าตาเย็นชามากสายตาเย็นชายิ่งกว่าสร้างเปิดแนะนำว่าพระเอกคือท่านเทพสิงห์จื่อที่มาช่วยพวกเราเสริมผนึกของเหวซุยเทียนนางเอกถามทันทีว่าพระเอกเคยไปโลกมนุษย์ไหมรู้จักสิงห์อินหรือเปล่าแต่พระเอกใส่หน้าว่าไม่นางเอกน้ำตาไหลทันทีพระเอกลงมือจับชีพจรใช้พลังรักษาให้ในสายตาก็คือเย็นชาที่สุดนางเอกร้องไห้เงียบๆส่วนพระเอกพูดต่อว่าได้ยินว่าท่านอ๋องห้าวหาญยิ่งนักแต่คนเราพื้นฐานดีแค่ไหนก็ทนให้เอาร่างมาทรมานแบบนี้ไม่ไหวหรอกนางเอกเอาอีกมือเช็ดน้ำตาพยักหน้าเบาๆแล้วพูดตามมารยาทว่ารบกวนพระเอกแล้วพระเอกลุกขึ้นนางเอกก็มองพระเอกคิดในใจว่า
ว่านางเคยพูดไว้เองนี่นาว่าไม่ถามหาอดีตและไม่ติดตามอนาคตทั้งหมดนี้โมฟังมองดูอยู่เงียบๆพระเอกพูดขึ้นว่าไม่ได้มาที่นี่นานแล้วต้องการสำรวจพื้นที่ก่อนจะไปเสริมผนึกได้จะให้นางเอกเป็นคนพาไปสร้างเปยถามคนอื่นได้ไหมเพราะนางเอกเจ็บหนักแต่พระเอกบอกปัดว่าเดี๋ยว3 วันรักษาให้ก็หายแล้วโมฟังกับไม่เท้านั่นเลยจ้าเสนอตัวจะไปเองแต่พระเอกมองหน้าโมฟังบอกจะให้นางเอกนำทางซะอย่างมีอะไรปะอ๋อยนิสัยเหมือนเดิมเลยจ้ะพ่อนางเอกตัดบทบอกงั้นรบกวนพระเอก3 วันนี้แล้วกันพระเอกบอกตกลงตามนี้แล้วไปเลยแหมพอออกมาก็ทำท่ามีความสุขเชียวฉันว่าพระเอกต้องได้ยินโมฟังสารภาพรักแล้วถูกปฏิเสธปะพระเอกเจอหน้าทหารที่บังเอิญเห็นพระเอกรูปหน้านางเอกตอนนางเอกยังไม่ฟื้นด้วยสายตาเป็นห่วงก็เสกคาถาใส่ให้ทหารลืมไปเฉยพอครบ3 วันพระเอกมารักษาให้จนนางเอกก็อดแอบมองพระเอกไม่ได้นางเอกถามพระเอกว่าทิ้งของเอาไว้4 อย่างเป็นผนึกสำหรับเหวซุยเทียนมีอะไรบ้างพระเอกบอกว่ามีบนยอดเขากับใต้น้ำ2 อย่างแล้วให้นางเอกลองขยับนิ้วดูนางเอกหายดีเกือบหมดแล้วบอกปกตินางต้องใช้เวลา15 วันถึงจะฟื้นฟูได้แต่แค่พระเอกออกโรงก็หายภายใน3 วันเลยนะพระเอกจับมือนางเอกแต่นางเอกปัดทิ้งถามว่าจะทำอะไรพระเอกแค้นเสียงถามว่าคนห้าวหาญแบบท่านก็เขินด้วยเหรอจับมือนางเอกมาถามว่าข้อต่อนิ้วก้อยหายดีหรือยังไหนลองบีบมือตัวเองสินางเอกไม่ออกแรงบอกกลัวจะบีบพระเอกจนกระจุยพระเอกบอกเชิญบีบได้เลยเดี๋ยวจะรับผิดชอบเองนางเอกก็เลยบีบอย่างแน่นคิดในใจว่าคนนี้ไม่ใช่มนุษย์อ่อนแออีกแล้วแต่คือท่านเทพแห่งสวรรค์นอกชั้นฟ้าถึงจะรู้ว่าเป็น2 คนที่แตกต่างกันแต่นางควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้จริงๆนางเอกจับมือแน่นไม่ยอมปล่อยจนพระเอกดึงออกบอกเดี๋ยวตอนบ่ายไปดูผนึกกันแล้วออกไปเลยนางเอกอมยิ้มนิดนึงอดมองมือตัวเองที่จับกับพระเอกไม่ได้โหนางเอกฉันสงสารนางเอกแกแล้วตอนบ่ายนางเอกก็พาพระเอกเดินไปขึ้นเขาแม้เส้นทางนี้ไกลจากเหวซุยเทียนแต่ว่าพวกทหารก็ไม่ค่อยมาเพราะไอพิษเยอะพระเอกเนี่ยเดินช้าเอื่อยเฉยสุดๆผ่านไปครึ่งค่อนวันถึงจะถึงยอดเขาได้ในที่สุดที่จริงพระเอกเดินไปนะก็วาดอาคมสะกดผนึกแล้วก็ใช้อาคมกำจัดไอพิษไปด้วยจนต้นไม้ใบหญ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียวท้องฟ้าค่อยๆสว่างไม่อึมครึมแล้วก็มีเจ้าลูกหมูโดนไอพิษวิ่งมาวอแวพระเอกบอกเดี๋ยวจะเผาซะแต่นางเอกห้ามบอกสัตว์น้อยใหญ่เนี่ยได้รับผลกระทบแบบนี้แหละไม่ร้ายแรงหรอกชาวบ้านก็จัดการกันเองได้ยังไม่ทันทำเรื่องร้ายแรงก็จะฆ่าแล้วมันน่าสงสารเกินไปแต่พระเอกพูดเรียบๆว่าตัวเองชอบควบคุมก่อนปัญหาจะบานปลายมากกว่ามองตานางเอกยังมีความหมายคือที่จริงพระเอกอยากพูดว่าเรื่องของตัวเองกับนางเอกเป็นไปไม่ได้งี้แม่นางเอกสบตากลับถามว่าแบบนั้นชีวิตคงน่าเบื่อแย่แล้วก็เตะน้องหมูลอยไปนู่นแรงเยอะแท้ท่านอ๋องพระเอกยังคงเดินช้าจนนางเอกมองหน้าพระเอกบอกว่าอย่าใจร้อนแล้วพอขึ้นไปถึงยอดเขาท้องฟ้าก็เปิดจนเห็นดวงจันทร์ที่นี่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นนึงก็คือผนึกนั่นเองพอพระเอกแตะพลังส่งต้นไม้ก็คืนสู่ความมีชีวิตชีวาผลิดอกออกไปหญ้าก็เขียวขจีเต็มพื้นมีไอวิญญาณสดใสและปราณสดชื่นเต็มไปหมดจนไอพิษโดนปัดเป่าหายไปดวงจันทร์ส่องสว่างสร้างเปิดที่ค่ายทหารคุกเข่าน้ำตาคลอบอกท่านเทพประทานพรเป็นโชคดีของแดนวิญญาณโมฟางกับพวกทหารแดนวิญญาณก็ออกมาดูดวงจันทร์เช่นกันนางเอกรู้แล้วจ้าว่าที่พระเอกเดินช้าๆคือวาดอักขระผนึกบนเขาแล้วก็ใช้พลังแสงจันทร์กำจัดไอพิษปลุกสิ่งที่ปิดผนึกเอาไว้รอบคอบมากๆแต่พระเอกคือแบบเก็บงำสุดๆไม่เปิดเผยสักนิดที่จริงพระเอกคำนวณไว้แล้วทั้งหมดพระเอกเรียกนางเอกให้มาหาเอาใบไม้มายื่นให้นางเอกบอกนี่ก็คือใบไม้ที่ผลิออกมาที่เหวซุยเทียนนางเอกมองฟ้ายิ้มพูดว่าเด็กแถวนี้ถ้าได้เห็นใบไม้คงจะดีมากเลยจนพระเอกมองนางเอกนิ่งนางเอกคือรักประชาชนมากพระเอกชวนนางเอกไปนั่งเล่นบนต้นไม้ด้วยการโอบเอวพาเหาะขึ้นไปแล้วก็เอาใบไม้มาเป่าเป็นเพลงนางเอกนิทานางโคตรแมนจ้าแมนกว่าพระเอกไปอีกนางเอกลองเอาใบไม้มาเป่าบ้างแต่ไม่มีเสียงอะไรสักนิดจนพระเอกขำแต่บรรยากาศมันคือดีเวอร์ท้องฟ้าก็คือสวยงามมากเลยทุกคนโมฟังเองก็นั่งมองดวงจันทร์รอว่าทำไมนางเอกไม่กลับมาสักทีสร้างเปิดเอาเหล้ามาให้เพื่อนดื่มแต่ผสมน้ำมายังอ่อนบอกโมฟังยังไม่หายนี่หว่าแล้วก็บอกว่าที่พระเอกพานางเอกไปเพราะถ้าเป็นพวกเราสงสัยมีหวังโดนอาคมชำระล้างไปด้วยแง่แล้วทำไม2 คนนั้นยังไม่กลับอีกนะพอโมฟังเงียบก็เตือนว่าเรื่องนางเอกจะพูดตรงไปก็ไม่ได้เปล่าโมฟังชอบนางเอกตรงไหนกันแน่แต่โมฟังบอกว่าตรงไหนก็ชอบทั้งหมด
นางเอกกับพระเอกกลับมาพอดีโมฟางวิ่งไปดูเลยนางเอกคือขอบคุณที่พระเอกช่วยฟื้นผนึกไม้ขึ้นใหม่จังหวะนี้พวกทหารแดนวิญญาณก็เมาส์กันว่าก่อนหน้าเนี่ยนางเอกมีการแต่งงานไปโลกมนุษย์ก็ไปชอบผู้ชายคนนึงตอนโดนจับกลับมายังจูบเขาไป1 ทีแล้วคนที่นางเอกชอบที่โลกมนุษย์กับท่านเทพช่างมีส่วนคล้ายกันซะด้วยพระเอกได้ยินนางเอกก็ได้ยินค่ะนางเอกเดินไปเสกอาคมใส่เท้าพวกทหารบอกให้ไปวิ่งรอบค่ายซะฟ้าไม่สว่างห้ามกลับสมน้ำหน้าโมฟังมาเห็นพระเอกยื่นใบไม้ให้นางเอกมองอยู่พักหนึ่งแล้วก็รับมาบอกนางจะหัดเป่าให้ได้พระเอกหันหลังจากไปส่วนนางเอกเดินมาเจอโมฟังนางเอกบอกโมฟังว่าให้กลับไปรายงานข่าวกับเจ้าแดนวิญญาณแล้วรักษาตัวซะนางเอกที่จริงอยากถามว่าแผลโมฟังหายดีไหมแต่ก็ไม่พูดอยากให้โมฟังตัดใจได้โมฟังถามว่าผลักใส่ตัวเองเพราะเรื่องที่พูดไปหรือเปล่าโมฟังจะจัดการความรู้สึกให้ดีแต่นางเอกอย่าหวั่นไหวกับคนที่หน้าตาคล้ายกันแล้วกันนางเอกก็บอกว่านางรู้แล้วเจ้าแดนวิญญาณได้รับข่าวว่านางเอกจัดการหมาป่าได้แต่นางบาดเจ็บได้ท่านเทพช่วยไว้และท่านเทพให้นางเอกช่วยนำทางในการปิดผนึกใหม่อีกครั้งตอนเช้านางเอกไปส่งโม่ฝั่งที่หน้าค่ายคิดในใจว่าเป็นร้อยเป็นพันปีกว่าจะมีซักคนมาชอบแล้วก็กล้าบอกรักแต่ว่าใจนางมีคนอื่นอยู่ต่อให้คนคนนั้นจะตายไปแล้วก็ตามไหนนางจะยังมีงานแต่งพระราชทานอีกแบบนี้ดีที่สุดแล้วไม่ผิดต่อโม่ฟังและก็ไม่ผิดต่อตัวนางเองนางเอกปัดเรื่องความรักทิ้งไปเพราะมีเรื่องงานที่ใหญ่กว่ารออยู่นางเอกมารอพระเอกที่หน้ากระโจมนานมากกว่าพระเอกจะเสด็จออกมาได้พระเอกเจอหน้าก็ถามว่าเป่าใบไม้ได้ยังคือเมื่อคืนนางเอกไปฝึกจนใบไม้ขาดวินนางเอกเปลี่ยนเรื่องบอกวันนี้จะไปผนึกน้ำแถวนี้มีทะเลสาบที่เดียวเพื่อความรวดเร็วเราขี่เมฆไปดีกว่านางเอกกำลังจะไปแล้วจ้าแต่ทหารวิ่งมารายงานว่าเจ้าแดนวิญญาณใช้เวทตามเงาพันลี้เพื่ออยากพบพระเอกนางเอกรีบเดินเลยเพราะว่าเวทนี้ใช้พลังมากนางกลัวกระทบกับสุขภาพของเจ้าแดนวิญญาณหันมาเอ็ดพระเอกด้วยว่าให้ไวโอ้โหนางเอกเข้ามาเจอหน้าเจ้าแดนวิญญาณจากเวทก็บอกทันทีว่าร่างกายไม่สบายไม่ควรใช้เวทนี้แล้วก็แนะนำพระเอกเจ้าแดนวิญญาณเห็นหน้าพระเอกก็อึ้งทักทายตามมารยาทเสร็จแล้วก็บอกนางเอกหนีออกจากจวนโดยพละการได้เวลากลับเมืองหลวงแล้วพระเอกบอกว่านางเอกช่วยตัวเองทำธุระอยู่เจ้าแดนวิญญาณก็เลยจะส่งคนอื่นมาแทนนางเอกรีบบอกว่านางรับปากไว้แล้วต้องทำให้เสร็จนางไม่มีใจเป็นอื่นรอนางเสร็จเรื่องนางจะกลับเมืองหลวงไปอย่างแน่นอนพระเอกก็บอกว่าจะส่งนางเอกกลับเมืองหลวงด้วยตัวเองถามว่าหรือเจ้าแดนวิญญาณไม่เต็มใจให้นางเอกอยู่ที่นี่จนเจ้าแดนวิญญาณอึ้งจำใจยอมรับปากแล้ววิชาเวทนี้นะก็ทำเอาเจ้าแดนวิญญาณอ่อนแอจริงๆเจ้าแดนวิญญาณสั่งให้ชิงเหยียนชิงหลงไปตามนางเอกกับพระเอกอย่าปล่อยให้2คนนี้อยู่ด้วยกันแล้วก็เปลี่ยนใจบอกว่าอย่าเพิ่งไปแต่ให้ส่งคนไปเกาะติดสถานการณ์ที่เหวซุยเทียนแล้วรายงานนางอย่างละเอียด2พี่น้องแปลกใจว่าทำไมเจ้าแดนวิญญาณดูไม่อยากให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันแล้วก็ดูกลัวพระเอกมากเจ้าแดนวิญญาณปิดประตูลงมือเขียนจดหมายไปหาเทียนจุนถามว่าพระเอกได้ลงไปแดนล่างหรือว่าแดนมนุษย์ก่อนหน้านี้ไหมนางเอกพาพระเอกไปที่ทะเลสาบบอกเชิญลงไปเองจ้านางไม่ไปด้วยนะว่ายน้ำไม่เป็นอาคมเลี่ยงวารีนางก็ไม่เป็นพระเอกรู้ทันว่านางเอกกลัวน้ำก็เขาเป็นหงเพลิงเด้อนางเอกเดินหนีไป2 ก้าวพระเอกบอกไม่เป็นไรจูงมือตัวเองไว้ก็ได้แล้วนางเอกปฏิเสธแต่พระเอกใช้อาคมให้นางเอกสลบแล้วมาปลุกนางเอกอีกทีตอนอยู่ใต้น้ำนางเอกตกใจมากกลั้นหายใจใหญ่เลยแต่พระเอกบอกหายใจปกติเถอะอาคมตัวเองไม่แย่ขนาดนั้นนางเอกจะให้พระเอกปล่อยมือจากนางแต่พระเอกไม่ยอมบอกว่าปล่อยแล้วอาคมนี้มันไร้ผลนะเอากับเขานางเอกบอกให้พระเอกพานางขึ้นไปเดี๋ยวนี้แต่พระเอกหน้ามึนบอกมาคนเดียวกลัวนิดหน่อยอ้อยอีกนิดนึงพระเอกจะแซงตรงหัวแห่งเรื่องป่าทอแล้วนะแกเรื่องด้านหน้าทนเนี่ยนางเอกยังถามว่าหลอกกันเล่นปะแล้วคิดได้ว่าพระเอกสงสัยจะมีแผนพอไปถึงผนึกพระเอกก็ส่งพลังใส่หินรูปปั้นที่รูปคล้ายมังกรน้ำแต่มันไม่ยอมทำงานง่ายๆพระเอกก็เลยปล่อยมือนางเอกไปจักกะจีมันจนนางเอกตกใจจะคว้ามือพระเอกถึงเพิ่งรู้ว่าตัวเองก็หายใจได้นี่นาต่อให้ปล่อยมือพระเอกแล้วก็ตามเหอะพระเอกขายขำเรียกมังกรให้ตื่นมาทำงานด้วยกันจักกะจีรัวๆไหวปะวะท่านเทพมังกรกลับมามีชีวิตส่งพลังขึ้นไปบนน้ำจนไอพิษสลายหายไปหมดเลยกลายเป็นแม่น้ำใสสะอาดนางเอกตาเป็นประกายถามว่าต่อไปจะมีปลาไหมพระเอกก็บอกว่ามีแน่นางเอกหันไปถามว่าผนึกอีก2 อย่างอยู่ที่ไหนพระเอกบอกว่าอยู่ที่ใต้ดินตรงค่ายทหารเดี๋ยวกลับไปก็ปลุกเสกได้ส่วนอีกผนึกคือโซ่ที่หน้าปากทางเข้าเหวซุยเทียนนางเอกคิดตามว่ามีไม้น้ำดินทองครบ4 ธาตุแล้วธาตุไฟธาตุที่5อยู่ไหนถ้าไม่ครบผนึกนี้มันก็ใช้งานไม่ได้พระเอกบอกว่าไม่ต้องห่วงพระเอกมาถึงที่นี่จะต้องคืนความสะอาดบริสุทธิ์ให้กับเหวซุยเทียนแน่นอนไม่ยอมบอกด้วยนะว่าผนึกไฟอยู่ไหนพระเอกจะจับมือนางเอกกลับไปข้างบนแต่นางเอกหลบแล้วตบมือพระเอกทิ้งพระเอกบอกอุ๊ยโป๊ะแตกเดินไปแถไปว่า
3,000 ปีก่อนอาคมนี้เหมือนจะไม่ต้องจับมือก็ได้มั้งมันนานแล้วอะชักจะลืมนางเอกเผลอยิ้มนะแต่ก็รีบบอกตัวเองว่าอย่าคิดอีกเลยเพราะคนที่นางรักได้ตายไปแล้วจากนั้นพระเอกนางเอกก็ไปที่ค่ายทหารไปปลุกผนึกดินนางเอกจะกลับก่อนพระเอกก็เรียกไว้บอกให้ดูอยู่ข้างๆอย่าให้ใครมารบกวนระหว่างที่พระเอกปลุกผนึกนางเอกก็รู้สึกไม่สบายตัวแปลกๆพอเสร็จปุ๊บนางเอกก็บอกพระเอกว่าไปที่หน้าเหวกันต่อเลยดีกว่าจบเรื่องแล้วนางจะได้กลับไปรับโทษที่เมืองหลวงทั้งคู่ก็ไปที่ปากทางเหวซุยเทียนขนาดปลุกมาได้3ผนึกแล้วนะแต่ปากเหวยังมีไอพิษรุนแรงอยากจะเข้าใกล้นางเอกขมวดคิ้วเลยบอกก่อนจะผนึกพวกพูดผีไว้ที่นี่คงสับสนวุ่นวายมากมายเป็นแน่แท้พระเอกเงียบไม่พูดอะไรเลยนางเอกหันไปมองหน้าแล้วคิดว่าพระเอกคนนี้กับคนบนโลกมนุษย์เหมือนกันไม่ผิดเพี้ยนพระเอกเงียบนานจนนางเอกถามว่ามีอะไรหรือเปล่าพระเอกตอบว่ามันยุ่งยากกว่าที่คิดไว้นิดนึงแล้วก็ลงมือปลุกผนึกพวกพูดผีสัตว์ร้ายเหมือนจะทะลุออกมาได้จนนางเอกเสกหอกมาถือไว้แต่พระเอกบอกว่าพวกมันออกมาไม่ได้หรอกระหว่างที่พระเอกปลดผนึกนางเอกก็โดนไอพิษเข้าครอบงำจนตาเป็นสีแดงแล้วก็มีคนพูดใส่หูว่าให้สังหารเทพรัวๆนางเอกค่อยๆเดินไปข้างหน้าจนล้ำหน้าพระเอกจะเข้าไปในเหวซุยเทียนแล้วพระเอกเรียกไว้นางเอกก็ไม่ได้ยินจู่ๆก็มีดวงตาสีแดงโผล่ออกมาฟีลแบบดวงตาไฟแห่งโซรอน Lord of the Ring ก็มาว่ะดวงตาไฟโผล่มาวูบหนึ่งพระเอกเห็นแล้วรีบดึงตัวนางเอกกลับมาจนนางเอกกระอักเลือดสีดำออกมาเลยพระเอกยื่นผ้าเช็ดหน้าให้บอกนี่ก็คือไอสกปรกที่นางเอกได้รับตอนโดนหมาป่าหางแมงป่องกลืนลงท้องไปพระเอกช่วยกำจัดไอพิษให้แล้วด้วยผนึกทั้ง4ที่ผ่านมานางเอกหันไปเห็นดวงตาไฟดับบูบเข้าใจแล้วว่าที่พระเอกจะให้นางเป็นคนนำทางให้ได้ก็เพราะแบบนี้พระเอกยอมรับว่าใช่ทำไปเพราะอยากช่วยนางพระเอกมองนางเอกนิ่งๆแบบไร้อารมณ์อีกแล้วบอกว่าเหลืออีกแค่ผนึกไฟอันเดียวนางเอกไม่จำเป็นต้องเข้าไปด้วยกันพระเอกไปเองได้เสร็จธุระแล้วพระเอกจะกลับแดนเซียนเองไม่ต้องรบกวนนางเอกอีกนางเอกน้ำตาคลอเจ็บปวดบอกพระเอกว่าขอบคุณที่มาช่วยแดนวิญญาณคืนผ้าเช็ดหน้าให้แล้วก็ไปเลยพอนางเอกเดินไปแล้วพระเอกถึงได้มองตามนิ่งๆเป็นฉันก็เสียใจนะเหมือนว่ามีแต่นางเอกที่ยังคงคิดถึงชีวิตในแดนมนุษย์อยู่คนเดียวว่ะนางเอกกลับมาที่ค่ายทหารก็เจอสร้างเป่ยงอแงเกาะรั้วถามว่าปล่อยพระเอกไปได้ยังไงเราปากเบ้ปากบูดจนนางเอกถามว่าสร้างเป่ยโดนพระเอกซื้อไปแล้วไงสร้างเป่ยบ่นว่าอยากให้พระเอกไปช่วยขจัดไอพิษที่เมืองหลวงแค่ไม่กี่วันก็ยังดีนี่บอกเมียไว้แล้วอ่ะจะให้เมียได้ชมจันทร์แล้วก็งอนกลับไปเลยนางเอกถอนหายใจแล้วลงนอนแต่ก็นอนไม่หลับคิดถึงการกระทำของพระเอกทั้งหมดตั้งแต่เป็นทันเทพที่นางได้เจอแล้วนางเอกก็ตัดสินใจไปดูพระเอกที่ปากเหวซุยเทียนทั้งที่รู้ว่าต้องผิดหวังเนี่ยความห่วงเขาไปถึงก็ไม่เจอพระเอกจริงๆตอนจะเดินกลับนางเอกสัมผัสได้ถึงปราณบางอย่างอันคุ้นเคยแล้วก็มีมืออะไรไม่รู้ยื่นออกมาจากเหวซุยเทียนดึงตัวนางเอกเข้าไปกรี๊ดนางเอกรีบเสกหอกมาถือซึ่งข้างในเหวซุยเทียนสภาพสวยงามมากแต่นางเอกเจอกับพูดผีสีดำอมม่วงพุ่งจะเข้ามาฆ่านางเอกไล่ไปได้หันไปอีกทีพระเอกก็เดินเข้ามาหาอ้าวพระเอกยังไม่ไปจ้าพระเอกบอกว่าตัวเองปลุกผนึกเสร็จแล้วแต่โดนผี 2-3 ตัวรังเอาไว้ไม่ทันระวังพอดีช่วงนี้ทำงานหนักไปนิดนึงนางเอกอดถามไม่ได้ว่าบาดเจ็บหรือเปล่าพระเอกบอกว่าก็โดนผลกระทบบ้างจากไอพิษแต่ว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากมาเดินเล่นนางเอกบอกนั่นสินางคงกังวลมากไปเองบอกว่าพอดีนางมาลาดระเวนก็เลยโดนพลังลึกลับดึงเข้ามาแหมพระเอกก็รู้แหละจ้าว่านางเอกมาเพราะห่วงนางเอกถามพระเอกว่ามีวิธีออกไปไหมเพราะถ้านางไม่กลับไปเมืองหลวงกับพวกสร้างเป่ยคงโดนเข้าใจผิดว่าหนีงานแต่งอีกแน่แต่พระเอกก็บอกว่าตอนนี้ออกไปไม่ได้จริงๆซึ่งวันต่อมาสร้างเป่ยก็โมโหแล้วที่นางเอกหายไปคิดว่าชีวิตน้อยๆของตัวเองสงสัยรักษาไว้ไม่ได้พวกทหารนินทากันใหญ่ว่ารอบที่แล้วนางเอกหนีไปแต่กลับมาโดนขังแล้วก็เสียตะบะไป500 ปีคราวนี้หายไปพร้อมท่านเทพหนีตามกันไปหรือเปล่านางเอกนะสงสัยจะมีรักใหม่กับคนที่หน้าตาคล้ายเดิมแน่เลยขี้เมามากแกทหารแดนวิญญาณเนี่ยก็เลยโดนสร้างเป่ยสั่งให้ไปวิ่งรอบค่าย200 รอบแต่ก่อนไปนะนั่งลงแกะไม่แตงเมากับเขาเฉยพี่นางเอกในเหวซุยเทียนก็เดินตามพระเอกบอกอยู่ในนี้ไม่รู้วันเวลากลับไปอีกทีนางต้องโดนลงโทษแง่ๆนางไม่อยากจะโดนลงโทษแบบไม่มีต้นสายปลายเหตุนะแต่พระเอกบอกว่าไม่ได้โกหกคือออกไปไม่ได้จริงๆนางเอกถามว่าล้อนางเล่นสนุกมากใช่ไหมพระเอกบอกว่าสนุกสิแล้วทั้งคู่ก็ปะทะฝีปากกันนางเอกบอกว่าพระเอกหลอกนางมาตั้งหลายเรื่องพระเอกบอกว่าที่ทำไปก็เพื่อช่วยขจัดไอพิษให้นางเอกทั้งนั้นไม่รู้จักรับน้ำใจคนอื่นบ้างไงนางเอกบอกโอเคขอบคุณออกไปได้ยังพระเอกก็เลยเปิด
แขนให้ดูว่ามีแผลจากวัตถุปีศาจตอนปลดผนึกไฟพวกปีศาจนะอยากให้ผนึกอ่อนลงแต่ว่าพระเอกบอกว่าขอแค่ปลุกผนึกแล้วต่อให้พระเอกตายไปผนึกก็ยังคงแข็งแรงอยู่เพราะผนึกทั้ง5เนี่ยนะใช้พลังจากธรรมชาติสะกดพูดผีปีศาจเอาไว้แล้วก็มีทั้งหมด2ชั้นคือเมื่อพันปีก่อนหลังพระเอกสะกดไว้พลังธรรมชาติมันก็ค่อยๆหมดไปพระเอกต้องมาปลุกผนึกครั้งที่2หรือก็คือตอนนี้จากนั้นที่นี่จะได้รับปราณจากฟ้าดินแล้วก็สามารถสะกดไอพิษได้เองตามธรรมชาติแม่พูดซะยาวแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ถ้าแผลไม่หายพระเอกจะยังออกไปไม่ได้นางเอกเองก็เช่นกันนางเอกเลยถามว่าตกลงแผลพระเอกจะหายเมื่อไหร่พระเอกบอกเดินเล่นอีกสัก2 รอบก็น่าจะหายแล้วไว้ออกไปจะช่วยอธิบายกับเจ้าแดนวิญญาณให้เองพระเอกเผลอเอื้อมมือมาจะลูบหัวนางเอกเหมือนที่เคยทำตอนอยู่กับนางเอกในโลกมนุษย์โอ้ยจังหวะนี้ฉันคือน้ำตาร่วงอ่ะแต่พระเอกไม่ได้แตะหัวเปลี่ยนมาตบบ่าแทนสายตาพระเอกเหมือนมีอะไรมากมายแต่ก็หลบตานางเอกเดินต่อนางเอกถามขึ้นมาว่าเทพโบราณจะสามารถส่งจิตไปเกิดในโลกมนุษย์จนตายหมดอายุขัยได้ไหมพระเอกบอกได้มั้งนางเอกเงียบแล้วบอกว่าพระเอกทำให้นางคิดถึงสหายเก่าขึ้นมาเป็นครั้งคราวทั้ง2 คนสบตากันยืนอยู่กันคนละฝั่งลำธารน้อยๆพระเอกพูดขึ้นมาว่าการยึดมั่นถึงมันมากเกินไปมันก็ไม่ใช่เรื่องดีโอ้ยพูดแบบนี้เอามีดมาแทงกันเลยดีกว่าป่ะนางเอกฟังแล้วอึ้งไปนิดเดียวบอกว่าขอบคุณที่ชี้แนะพระเอกถามต่อว่าที่นางเอกไม่ยอมแต่งงานเพราะไม่พอใจอะไรนางเอกบอกว่าเพราะฝูหลงเจ้าชู้พระเอกนั่นแหละที่จับคู่ส่งเดชว่าแต่ทำไมต้องเลือกนางกับฝูหลงด้วยพระเอกถอนหายใจแรงเลยจ้าไม่รู้จะตอบยังไงแกเลือกมัวๆแกสุ่มๆแกส่วนฝูหลงที่ไม่เคยเจอนางเอกแต่ได้ยินกิตติศัพท์ทั้งของเก่าของใหม่ที่ไปสังหารหมาป่าก็กลัวจนขวัญหนีดีฟอไปหมดแล้วเซียนน้อยมาบอกเสียงอ่อยๆว่าเทียนจุนมีคำสั่งให้ฝูหลงไปที่แดนวิญญาณไปทำความรู้จักบ่มเพาะความรู้สึกกับนางเอกเทียนจุนก็อ่านจดหมายจากเจ้าแดนวิญญาณแล้วก็มั่นว่าก่อนหน้านี้ที่พระเอกเคยบอกว่าถ้าใครมาถามเรื่องลงไปโลกมนุษย์ให้ปกปิดนั่นคือการพยากรณ์ไว้ล่วงหน้า เป็นคนซื่อว่ะบอกว่าพระเอกให้ทำอะไรก็ทำไปตามนั้นอย่าไปคิดเยอะรวมถึงเรื่องที่พระเอกพระราชทานงานแต่งให้นี่มันก็ต้องมีความหมายอะไรแน่ฝูหลงเข้ามาร้องไห้บอกเทียนจุนว่าจะไม่ไปพบนางเอกที่แดนวิญญาณคลานเข้ามาตลอดด้วยสปีด40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงราวใส่สเก็ตเทียนจุนมองบนบอกว่าแกว่างมากก็ไปฝึกเหอะเผื่อตอนโดนนางเอกทุบตีจะได้ร้องน้อยๆหน่อยขำโคตรฝูหลงได้แต่กลับไปกลัวนางเอกจนฝันร้ายจับใครจ้าแกไหวไหมเนี่ยสหายของฝูหลงแวะมาดูฝูหลงที่ตกใจตื่นจนเหงื่อแตกบอกถ้าดิวกับท่านปู่หรือเทียนจุนไม่ได้ก็ไปก่อกวนนางเอกให้นางเอกรำคาญจะได้เป็นคนยกเลิกงานแต่งสิถ้าไม่ไหวก็ไปหาพระเอกให้ช่วยเพราะพระเอกอยู่ทั้งแดนวิญญาณทั้งคนจนฝูหลงฮึบว่าไปก็ได้วะอย่างมากก็แค่ตายชิงเหยียนชิงหลงมารายงานว่างานปลดผนึกเสร็จแล้วพระเอกกลับสวรรค์ไปแล้วมั้งเจ้าแดนวิญญาณสั่งให้ไปสืบกับทางแดนเซียนว่าพระเอกผ่านทางไปหรือยังแล้วก็อ่านจดหมายที่เทียนจุนตอบมาว่าพระเอกไม่ได้ไปแดนมนุษย์ส่วนฝูหลงก็มาเหยียบถึงจวนนางเอกแล้วนางเอกเดินไปคิดไปว่าผ่านไปกี่วันแล้วก็ไม่รู้เดินมากี่รอบก็ดูไม่ออกถามพระเอกก็ไม่ได้อีกมีผีไร้ใจกล้าโผล่มานางเอกก็เรียกทวนออกมาจะลงมือแต่พระเอกห้ามไว้บอกจะให้ดูว่าเหวซุยเทียนหน้าตาเป็นยังไงแล้วเสกพลังขึ้นไปข้างบนจนสว่างไสวก็เลยเห็นผีไร้อย่างเพียบนางเอกขมวดคิ้วถามว่าพวกมันตามมาตลอดหรอพระเอกบอกชิวๆว่าใช่แล้วก็ใช้แค่นิ้วเดียวเก็บผีไร้ไป1 ตัวบอกนางเอกว่าวันข้างหน้าอย่ามาเข้าใกล้เหวซุยเทียนคนเดียวอีกพระเอกจับมือนางเอกบอกให้กลั้นลมหายใจส่วนนางเอกก็คิดในใจว่าพระเอกเนี่ยถ้าตัดพลังเทพออกไปก็เป็นคนแปลกใช้ได้พระเอกวาร์ปพานางเอกออกมานอกเหวซุยเทียนนางเอกรู้ว่ายังเดินไม่ครบ2 รอบแล้วเอะใจว่าทำไมมือพระเอกเย็นมากพระเอกบอกว่าถ้าเมื่อกี้ไม่ออกมาก็ออกมายากแล้วพระเอกใช้เวทมนต์แค่นิดหน่อยแต่เปลืองพลังพอดูทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุมไม่ต้องห่วงพระเอก2-3 ทีแล้วเดินชิวๆนางเอกคิดว่าหลายวันนี้พระเอกทำโน่นนี่มากมายที่แท้เทพก็ไม่สบายเพราะได้รับบาดเจ็บได้เช่นกันมองแบบเอ็นดูว่าพระเอกก็อวดเก่งนี่หว่าแล้วพระเอกก็ขายขำเดินสะดุดจ้านางเอกนะอดกับมือตัวเองที่พระเอกจับไว้เมื่อกี้ไม่ได้พอกลับมาที่ค่ายนางเอกถึงเพิ่งรู้ว่านางอยู่ในเหวซุยเทียน5 วันสร้างเป่ยเพิ่งออกเดินทางไปเมื่อวานนี้พระเอกบอกว่าตามไปทันอยู่แล้วเดินชิวๆนำหน้าที่จริงพระเอกยังไม่หายดีแหละดูทรงพอเข้าเมืองหลวงทุกคนมาต้อนรับนางเอกพร้อมธงและเสียงยินดีนางเอกท่าทางมีความสุขมากบอกพระเอกว่าทุกครั้งที่เสร็จศึกกลับมาก็จะมาต้อนรับกันแบบนี้สิ่งนี้ทำให้นางรู้สึกว่าที่ทำไปมันคุ้ม
มค่าพระเอกยังบอกเลื่อมใสมีเด็กน้อยเอามงกุฎดอกไม้มาให้นางเอกด้วยเจ้าแดนวิญญาณได้ข่าวเรื่องนางเอกหายตัวไปแล้วเพราะสร้างเปยส่งจดหมายด่วนมากำลังจะอ้าปากสั่งงานแล้วนะแต่พระเอกกับนางเอกก็เข้ามาก่อนพระเอกบอกว่ามาเป็นพยานให้ว่านางเอกไม่ได้หนีการแต่งงานนางเอกรีบบอกว่านางไปกำจัดผีร้ายนางตั้งใจกลับมาพร้อมสร้างเปยแต่มีเหตุติดขัดซะก่อนชิงเหยียนจำหน้าพระเอกได้นะแอบมองพระเอกใหญ่เลยเจ้าแดนวิญญาณบอกว่าได้ยินเรื่องจากโม่ฟังแล้วถือว่านางเอกได้ทำคุณไถ่โทษพอถามเรื่องไอพิษนางเอกก็บอกพระเอกช่วยจัดการให้แล้วเจ้าแดนวิญญาณเรียกให้ทุกคนนั่งลงถามพระเอกว่าจะกลับไปสวรรค์นอกชั้นฟ้าเมื่อไหร่พระเอกหน้าตายบอกจะอยู่ที่นี่อีกสักพักจะได้เข้าใจธรรมเนียมแดนวิญญาณเพิ่มขึ้นอยากศึกษาวัฒนธรรมขึ้นมาซะงั้นแกนางเอกจ้องหน้าพระเอกแล้วนะเจ้าแดนวิญญาณจะปฏิเสธก็โดนพระเอกดักคอถามว่ารังเกียจหรือเปล่าล่ะเจ้าแดนวิญญาณจะทำไงได้ก็เลยให้พระเอกพักที่ตำหนักรองในวังแต่พระเอกบอกว่าอยู่ตัวนางเอกนี่แหละสบายดีเพราะตัวเองรู้จักนางเอกแค่คนเดียวจะได้ให้นางเอกช่วยพาไปดูในเมืองซะหน่อยนางเอกส่วนว่าที่เนี่ยไม่มีวัฒนธรรมใดๆจนชิงเหยียนหลุดขำพระเอกไม่มองหน้าใครบอกจะพักที่นั่นมีอะไรไหมนางเอกจะด่าแล้วจ้าว่าต่อให้เป็นเทพโบราณก็ต้องให้เจ้าของบ้านพอใจป่ะแต่เจ้าแดนวิญญาณตัดบทบอกนางเอกให้ต้อนรับพระเอกให้ดีด้วยแล้วเชิญพระเอกไปพักก่อนพระเอกนี่เดินออกนอกประตูแบบผู้ชนะชัดพระเอกทันได้ยินเสียงนางเอกบ่นกับเจ้าแดนวิญญาณว่าไปตามใจพระเอกทำไมถอนหายใจเลยจ้ะบอกชิงเหยียนว่าตัวเองอิจฉาความอบอุ่นในโลกนี้เจ้าแดนวิญญาณถามต่อว่าร่างกายหายดีหรือยังนางเอกก็บอกดีแล้วก็ทวงเจ้าซุยคืนเจ้าแดนวิญญาณบอกรีบเอาไปเลยจ้าดงคูจะตายอยู่แล้วคือนางเอกเอาซุยมาเสกเป็นตัวนางเอาไว้ในตัวหลอกคนตอนนางย่องหนีไปออกรบเจ้าแดนวิญญาณถามว่าที่ปฏิเสธเพราะพระเอกกับคนที่นางเอกรักคล้ายกันใช่ไหมนางเอกบอกว่าจะคล้ายไม่คล้ายนางก็ move on ไปต่อไม่รอแล้วนะนางจะยอมรับฝูหลงยอมแต่งงานแล้วนางเห็นแล้วว่าพวกปีศาจผีในเหวซุยเทียนมันโหดร้ายแล้วก็มีเป็นพันๆตัวพระเอกอยู่ช่วยพวกเราไม่ได้ตลอดดังนั้นเราต้องการเซียนสักคนที่มีพลังชำระล้างมาคอยเฝ้าผนึกนี้จริงๆดังนั้นการแต่งงานก็เป็นวิธีการที่ดีแล้วก็มั่นคงที่สุดต่อให้ฝูหลงจะชื่อเสียงเฉาโฉแค่ไหนก็ตามซึ่งตอนนี้เองฝูหลงกำลังหาเรื่องอยู่ในตัวนางเอกจ้าเจ้าแดนวิญญาณชมว่านางเอกโตขึ้นมากอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดครบรอบอายุ1,000 ปีแล้วนางเอกยิ้มดีใจที่เจ้าแดนวิญญาณจำเรื่องนี้ได้เจ้าแดนวิญญาณลูบหัวถามว่าได้เห็นเหวซุยเทียนไหมไอพิษในนั้นส่งผลอะไรกับนางเอกหรือเปล่านางเอกมองหน้าบอกพระเอกช่วยขจัดให้แล้วเจ้าแดนวิญญาณก็ถามต่อว่าพระเอกพูดอะไรเกี่ยวกับร่างกายนางเอกไหมนางเอกก็บอกไม่มีไม่มีเนี่ยมันมีแน่นอนเลยแกมีอะไรก็ไม่รู้ชิงเหยียนมาบอกชิงหลงว่าท่านเทพหน้าตาเหมือนคนที่นางเอกรักยังกะแกะแล้วก็พุ่งเป้ามาที่นางเอกด้วย2 คนนี้ไอเดียมันเจิดว่าสงสัยเป็นคนเดียวกันแล้วก็ตัดใจจากนางเอกไม่ได้เลยตามมาใช้เปล่าแล้วก็ภาวนาบอกขออย่าให้จริงไม่งั้นเรา2 คนจะตาขาดแน่ แก2 คนทำอะไรไปบ้างที่โลกมนุษย์ยังจำได้ใช่ไหมนางเอกกลับจวนมาก็เจอโรยาสาวรับใช้คนสนิทร้องไห้กับพื้นบอกนางโดนผีรังแกตอนนี้เองค่ะฝูหลงที่ใส่แค่ชุดตัวในเดินบ่นออกมาว่าน้ำที่ใช้อาบมันร้อนเกินพอเจอหน้านางเอกเห็นเป็นคนงามก็ตะลึงไปเลยเห็นนางเอกมีออร่าสีทองดอกไม้ปลิวพบคนตกหลุมรักแล้ว1ว่าแล้วก็ลงมืออ่อยทันทีแต่พระเอกเดินมาซะก่อนถามปู่ไม่สอนให้แต่งตัวเรียบร้อยก่อนเดินออกมาหรือไงนางเอกเหวอเลยจ้าส่วนโรยาก็บอกว่าเนี่ยฝูหลงมาอยู่ที่เนี่ยตามคำสั่งของเจ้าแดนวิญญาณพอฝูหลงแต่งตัวเรียบร้อยมานั่งคุยกันก็นั่งจ้องหน้าส่งตาหวานปิ๊งให้นางเอกโรยาแชร์วีรกรรมบันเทิงที่ฝูหลงก่อไว้ที่นี่ส่วนพระเอกยืนฟังอยู่ห่างๆนางเอกพูดคำไหนฝูหลงก็ด้วยทุกคำนางเอกถามว่ามาทำอะไรถึงนี่ไม่รู้หรือไงว่านางไม่ถูกชะตาตั้งนานแล้วนางเอกทุบโต๊ะทีเดียวแจกกันสลายกลายเป็นผุยผงค่ะทำเอาฝูหลงหน้าซีดเปลี่ยนใจอ้างว่าตัวเองมาที่นี่เพื่อขจัดไอพิษพระเอกหันมาถามว่าตกลงเทียนจินรู้ปะเนี่ยฝูหลงก็บอกว่ารู้โรยาบ่นเลยจ้าว่าอย่าอ้างว่ามาขจัดไอพิษเลยมาเพื่อนางเอกเห็นนางเอกตัดบทบอกอยากอยู่ก็อยู่แล้วให้โรยาปฏิบัติฝูหลงเหมือนนางจนโรยางอนนางเอกเดินเข้าหาจนฝูหลงถอยกรูดลงไปนั่งนางเอกก็ยกเท้ามาวางบนเก้าอี้เอามือพาดเข่าแบบโคตรเท่บอกว่าถ้าอยากได้เกินกว่าสแตนดาร์ดที่นางเคยได้ก็ไปจัดการเอาเองเช่นน้ำอาบถ้ามันร้อนไปหรือเย็นไปก็ให้ลงมือเอาเองพระเอกก้มลงมาบอกว่าในเมื่อฝูหลงมีคุณธรรมขนาดนี้ก็ออกไปขจัดไอพิษตอนนี้เลยก็แล้วกัน พอออกไปแล้วนางเอกถึงก็ถามว่าฝูหลงเคยล่วงเกินพระเอกหรอพระเอกหน้าซื่อบอกเขาไม่เคยรังแกใครเลยนะจนนางเอกขำแล้วเดินออกไปพระเอกก็ยังไม่รู้ตัวเหมือนกันบอกเหมือนจะโมโหแฮะแบบนี้เขาเรียกว่าหึงค่ะท่านเทพ
เจ้าแดนวิญญาณเรียกนางเอกมาพบเอามุกสีแดงแวววาวยื่นให้บอกนี่ก็คือมุกวาวสมุทรครามบอกนางเอกเกิดมาพร้อมคาบไว้ที่ปากพลังของสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่มากตอนนั้นนางเอกเด็กเกินกว่าจะรับไหวแม่นางเอกเลยฝากไว้ที่นางมาตลอดแต่บอกกับคนภายนอกว่านางเอกกลืนมุกไปแล้วเพราะกลัวเกิดเรื่องนางเอกถามว่าพ่อแม่นางตายไปในสงครามเมื่อ1,000 ปีก่อนส่วนนางเกิดในสนามรบใช่ไหมนางไม่เคยเจอหน้าพ่อแม่เลยแล้วแม่ได้เคยเห็นมุกนี้หรือเปล่าเจ้าแดนวิญญาณก็ตอบว่าต้องเคยสินางเอกก็เลยจับมุกไว้อย่างทนุถนอมบอกนางมีของอยู่ไม่มากและสิ่งนี้สิ่งเดียวเป็นของที่เกี่ยวพันกับแม่เจ้าแดนวิญญาณบอกมุกนี้จะช่วยให้พลังวิญญาณนางเอกคืนมาเพราะนางเอกเสียตะบะไป500 ปีถึงได้บาดเจ็บที่เหวซุยเทียนแล้วเมื่ออยู่ในร่างนะก็ไม่ต้องกลัวจะหายไปมุกต้องหาที่อันมั่นคงได้แน่แล้วก็ใช้พลังช่วยส่งมุกเข้าไปในร่างนางเอกพระเอกเดินอยู่ในจวนเจอซุยซุยเข้าซึ่งซุยซุยกับปากดีกับทุกคนเจอพระเอกก็บอกเกลียดท่านเทพรัวๆจนพระเอกใส่หัวบอกตัวเองนั่นแหละที่ทำร้ายซุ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 ยก็พูดทันทีว่าท่านนั่นแหละทำร้ายมันพอดีนางเอกเดินมาพระเอกเลยเสกคาถาใบใส่ซะเลยโถซุยซุยเอ้ยโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนางเอกพาพระเอกเดินชมเมืองซึ่งนางเอกก็เดินอย่างไวส่วนพระเอกก็เดินทอดน่องเวอร์นางเอกไปถึงร้านเม็ดบัวเคลือบน้ำตาลก็คิดถึงลูกสาวจื่อเซี่ยที่ตายไปก็สั่งให้ห่อให้ส่วนพระเอกหันไปเห็นไอติมแดนวิญญาณก็สนอกสนใจใหญ่กุมมือตาโตว่าอยากขอชิมได้ไหมแต่ตังค์ไม่มีอ้อยท่านเทพกี่ขวบก่อนนางเอกบอกจะกินก็จ่ายเองจนพระเอกหน้ามึนหาว่านางเอกไม่เห็นจะดูแลตัวเองตามที่รับปากกับเจ้าแดนวิญญาณไว้เลยนางเอกก็เลยซื้อให้10 อันไปเลยค่ะนางเอกเอาเม็ดบัวไปให้ลูกของจื่อเซี่ยที่ชื่ออาหนวนน้องยังไม่รู้เรื่องที่พ่อจากไปพระเอกเห็นก็ช่วยเอาไอติมไปเพิ่มให้เด็กน้อยนางเอกไปปลอบภรรยาจื่อเซี่ยที่นางเรียกว่าพี่สะพ้ายโอ้ยฉันสงสารตอนเดินออกมาพระเอกดูออกว่านางเอกเศร้าบอกกินไอติมสักแท่งก็หายทุกข์แล้วแต่นางเอกไม่เอาพวกชาวบ้านเห็นนางเอกก็รีบทักทายทั้งรักและเป็นห่วงพากันเสนอยาเสนอของฝากรัวๆถามว่านางเอกกลับมาบาดเจ็บไหมเห็นท่านเสียนข้างๆก็คิดว่าต้องเป็นคู่มั่นที่ชื่อฝูหลงแน่ๆพระเอกมองบนแล้วก็ถามว่านางเอกดูเป็นที่รักจังนะชีวิตนางเอกเป็นความฝันของตัวเองแท้ๆนางเอกมองหน้าพระเอกนิ่งๆบอกว่าวันนี้กลับได้แล้วฝูหลงเองก็ออกมาแรดตามคำสั่งพระเอกที่ให้มาจัดการไอพิษบ่นอุบอิบว่าสงสัยพระเอกจงใจทรมานตัวเองแน่พอเห็นชาวบ้านแดนวิญญาณอยากเจอพระเอกถึงขั้นอธิษฐานก็เลยหาเรื่องให้นางเอกเกลียดขี้หน้าตัวเองได้จ้าด้วยการไปนั่งหน้าจวนนางเอกเปิดขายบัตรให้ดูพระเอกในฐานะที่ตัวเองเป็นว่าที่สามีนางเอกเฉยโมฟางมาถึงซัดฝูหลงจนหงายหลังแล้วก็พวกชาวบ้านก็แยกย้ายนางเอกกับพระเอกกลับมาเจอโรยาโดนอุดปากมัดอยู่ในกระสอบอีฝูหลงมันมัดโรยาเอาไว้ก่อนไปขายบัตรงี้โมฟางลากฝูหลงเข้ามาพอดีฝูหลงก็วับหนีไปบนหลังคาเล่าว่าตัวเองทำอะไรไปบ้างบอกถ้านางเอกไม่พอใจก็ถอดมันดินางเอกเงียบไปแล้วบอกห้ามมีครั้งหน้านางเอกคือไม่ลงโทษไม่ทำอะไรเลยพระเอกก็เลยจัดแทนให้บอกจะสั่งสอนฝูหลงที่โดนเทียนจุนเอาใจมานานแล้วก็คว้าไม้กวาดมาตีบอกว่าที่เนี่ยจำเป็นต้องมีพระเอกซะแล้วโรยาดีใจแต่นางเอกก็พูดว่าพระเอกยุ่งมากไปแล้วมั้งฝูหลงอาศัยจังหวะเปิดแนบนางเอกพูดว่าฝูหลงก็คือว่าที่สามีของนางนี่เป็นเรื่องในครอบครัวพระเอกถึงกับแค่ยิ้มถามว่านางเอกเข้าข้างฝูหลงแล้วหรอนางเอกทิ้งท้ายว่านางจัดการเองได้ยังไม่ถึงเวลาให้พระเอกออกหน้าแล้วเดินไปเลยส่วนพระเอกก็ไปอีกทางท่าทางไม่พอใจสุดๆนางเอกเดินเข้าไปแต่นางเมื่อกี้เก็บอาการที่จริงโมโหฝูหลงมากโมฟางก็ถามว่านางเอกยอมรับชะตากรรมแล้วหรอนางเอกบอกว่านางแค่อยากรับผิดชอบในส่วนของนางแล้วนางก็ไม่ชอบให้พระเอกเข้ามายุ่งถึงยังไงฝูหลงก็คงไม่กล้าก่อเรื่องใหญ่โตอีกแล้วให้โมฟางไปจับตาดูฝูหลงเอาไว้ดึกคืนนั้นนางเอกนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเพราะมุกวิญญาณที่ได้รับมาจากเจ้าแดนวิญญาณตอนเช้านางเอกบอกจะไปตรวจค่ายทหารให้โรยาจับตาดูฝูหลงไว้โรยารับปากแล้วบอกตอนนี้งบประมาณติดลบนางเอกเลยบอกให้ไปเก็บจากฝูหลงกับพระเอกโลดคนไหนกินข้าวก็ต้องจ่ายฝูหลงบ่นว่านางเอกขี้งกแต่ยอมจ่ายอย่างงามให้โรยาเสร็จแล้วก็คือร้ายค่ะพอโรยาหันไปมันก็แอบจิกพวงกุญแจโรยาไปเฉยเอาไปเปิดดูคลังอาวุธของนางเอกฝูหลงตื่นตาตื่นใจกับอาวุธหลากร้อยประเภทที่นางเอกสะสมมาแล้วก็ควักเอาถุงฟ้าดินของตัวเองมายัดอาวุธไปทั้งหมดจิกเข้าไปเฉยจ้าบอกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตนางเอกกลับมาดูเจอคลังศาสตราวุธว่างเปล่าโอ้โหฝูหลงมันคือเอาไปไม่ทิ้งไว้เหลือสักชิ้นเลยอะโรยากรีแตกวิ่งไล่ฝูหลงจะเอาของคืนซึ่งฝูหลงก็วิ่งหนีมาจนถึงจุดที่พระเอกนั่งจิบชาชมวิวก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือนางเอกเดินมาอีกคนบอกถ้าคืนของนางจะไว้ชีวิตฝูหลงมันเอาอีกบอกมันชอบเมียแต่งตัวแต่งหน้าแต่ถ้าถืออาวุธมาเท่าไหร่มันก็จะขายทิ้งไปเท่านั้นปากดีพระเอกมองหน้านางเอกถามจะให้ตัวเองก้าวไก่เรื่องครอบครัวไหมนางเอกบอกไม่ต้องแล้วบอกฝูหลงว่างานแต่งนี้ถึงแกไม่อยากแต่งก็ต้องแต่งแล้วก็ไปเลยค่ะพระเอกบีบบังคับเอาอาวุธคืนมาจากฝูหลง
งจนได้บอกเองมันสมควรโดนจริงๆแต่ก็ยังไม่ถึงโทษตายฝูหลงขอบคุณแล้วรีบเพ่นพระเอกเทอาวุธนางเอกมาดูรัวๆหรือมาดูกับวิเคราะห์ชื่นชมไปด้วยส่วนนางเอกไปดื่มกับโมฟางด่าฝูหลงด้วยความโมโหบอกนางไปตามหาอาวุธขึ้นมาแต่นางไม่เจอสักชิ้นโถแล้วแต่ละอันแต่ละชิ้นกว่านางจะสรรหาหรือว่าสร้างมาได้นางเก็บสะสมของนางมาเป็นพันปีเลยนะนางเอกเมาแล้วจนกับข้าวเปื้อนแก้มโมฟังอดไม่ได้ยื่นมือมาเช็ดให้นางเอกลืมตามาด่าว่าไอ้สาระเลวก่อนเมาพับภาพตัดไปอีกครั้งพระเอกตอนนี้เจอหีบใบใหญ่ในหีบใบใหญ่เจอหีบใบเล็กในหีบจนสุดท้ายเป็นหีบจิ๋วหีบฟ้าดินกลองทองที่นางเอกใช้ซ่อนของแน่นอนว่าแค่นี้ไม่ครณาท่านเทพค่ะพระเอกอึ้งเลยเมื่อเห็นว่าของที่นางเอกซ่อนไว้อย่างดีก็คือหัวลูกศรที่ตัวเองเป็นคนให้แล้วพระเอกก็ยิ้มอยู่กับตัวเองคนเดียวส่วนฝูหลงก็มโนจ้ะว่านางเอกที่ยอมอดทนกับตัวเองสงสัยปิ๊งหน้าตาอันหล่อเหลาเข้าแล้วแหมแซ่กล้าหน้ามั่นแต่ฝูหลงมันก็ยังไม่อยากแต่งมาจบชีวิตได้แต่คิดว่าเอาวะจะต้องทำทุกอย่างเพื่อหาทางยกเลิกงานแต่งแบบไม่สนใจวิธีการโมฟางประคองนางเอกกลับมาตอนเช้าคือไปดื่มมาทั้งคืนนางเอกฉันยังระเบ้อหาอาวุธอยู่เลยโมฟางมองนางเอกด้วยความรักแล้วพอออกมาจากห้องก็เจอพระเอกดักรออยู่พระเอกบอกทำแบบนี้ไม่เหมาะสมมั้งชายหญิงแตกต่างหายไปทั้งคืนได้ยังไงโมฟังบอกว่าตัวเองรบเคียงบ่าเคียงไหลกับนางเอกฝากชีวิตไว้ให้กันแค่นี้จะนับเป็นอะไรได้พระเอกตั้งหากที่ปิดผนึกที่เหวเสร็จแล้วทำไมไม่กลับไปซะล่ะพระเอกบอกว่าใครว่าพระเอกไม่มีธุระแต่ว่าไม่ว่าจะเรื่องจวนนี้หรือแดนวิญญาณมันยังไม่ถึงคราวโมฟังให้มาตัดสินต่อปากต่อคำกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยจ้าส่งสายตาเปรี้ยให้กันมากโรยาเดินมาเจอถามซื่อๆว่าคุยอะไรกันพระเอกก็บอกคุยกันว่า3แดนเนี่ยใครใหญ่โรยาก็บอกอ้าวก็พระเอกไงจดฟิลเวอร์โมฟังกับโรยาออกไปแล้วพระเอกได้แต่เดินมาดูนางเอกที่หน้าประตูก็ตัดใจไม่ลงเหมือนกันนี่ว่านางเอกตื่นมาเห็นถุงฟ้าดินที่ข้างในมีอาวุธของนางวางไว้ก็ดีใจรีบควักมาดูใหญ่โรยาคิดว่าฝูหลงเอามาคืนแต่นางเอกบอกไม่ใช่หรอกนางเอกถามถึงพระเอกโรยาก็บอกว่าพระเอกไปตลาดฝูหลงก็ไปตลาดเหมือนกันจ้ามาแผนใหม่ไปซื้อค่ะไปกินข้าวค่ะแล้วก็ไปชักดาบเขาอ้างว่าเป็นว่าที่สามีนางเอกคนแดนวิญญาณไม่ยอมง่ายๆแต่โมฟังมาจ่ายให้แทนจุดสีฟ้าของโมฟังโคตรหล่อชาวบ้านได้โมฟังยืนยันว่าฝูหลงเป็นคู่มั่นนางเอกจริงก็จะไม่เอาเงินแต่โมฟังบอกนางเอกไม่น่าจะยอมนะจนพวกชาวบ้านยอมรับไปโมฟังจะลากคอฝูหลงกลับแต่ฝูหลงใช้อาคมวาร์ปหนีไอ้นี่พ่อจะมีวิชาติดตัวแต่โมฟังเทพกว่าโว้ยมีวิชาตาทิพย์นางเอกมาเจอพระเอกที่ร้านไอติมอีกแล้วข้างล่างพวกสร้างเป่ยกำลังปาร์ตี้หม้อไฟหมาล่ากันอยู่มั้งเนี่ยนางเอกรู้ว่าพระเอกเป็นคนช่วยทวงอาวุธคืนให้เลยเลี้ยงไอติมบอกไม่อยากติดขังน้ำใจพระเอกแซวว่าน้อยไปหน่อยมั้งอย่างน้อยก็ควรจะนั่งเป็นเพื่อนสักแป๊บนางเอกทำท่าไม่เต็มใจพระเอกก็บอกทีเมื่อคืนยังไปดื่มกับโมฟังได้ทั้งคืนเลยแม้หึงออกนอกหน้าพระเอกก็ยังมีหน้ามาพูดนะว่าตัวเองทุ่มเทใจผิดคนอุตส่าห์ตามของกลับมาให้มีค่าแค่ไอติมนิดเดียวนางเอกก็เลยยอมนั่งบอกมาคุยก็คุยพระเอกเอาไอติมแก้เมามายื่นให้เชิญนางเอกให้ไปเดินเล่นด้วยกันจนนางเอกขมวดคิ้วว่าพระเอกไม่น่าจะมาเพื่อเรื่องแค่นี้ปะฝูหลงไปโรงเหล้าตื่นตาตื่นใจกับกรรมวิธีการกินดื่มของแดนวิญญาณมากแต่พอดื่มก็บ่นว่าเป็นเหล้าเบเบแล้วบีบให้เจ้าของร้านเอาเหล้าที่ดีที่สุดมาเดี๋ยวนี้เอาสมบัติมาเปจนแม่นางเจ้าของร้านยอมขายให้วันต่อมาพระเอกยืนให้อาหารปลาอยู่ในโจรชิวๆกับชิวตลอดนางเอกเดินห่าวมาดูถามเมื่อไหร่จะกลับแดนเซียนสักทีพระเอกหงุดหงิดปาอาหารปลาทั้งกำบอกจะกลับพร้อมฝูหลงนางเอกยิ้มเลยจ้าพึมพำว่าไปพรุ่งนี้จะดีมากโรยาวิ่งจันมาบอกว่าฝูหลงมันก่อเรื่องอาเกนนางเอกไปดูก็คือว่าฝูหลงเมาแต่ยังไม่ถึงขั้นไม่รู้ตัวอาศัยที่เมาก่อเรื่องเพิ่มไปเกาะแข้งเกาะขาแม่นางเจ้าของร้านบอกจะดื่มต่อจนเสากรีดว่ามาลวนลามโมฟังก็จะมาช่วยเคลียร์นางเอกมาถึงพอดีปรี๊ดแตกถามพระเอกว่าแดนเซียนออกจะดีทำไมเลี้ยงตัวแบบนี้ออกมาได้แล้วนางเอกก็ไปเคลียร์กับแม่นางเจ้าของร้านบอกจะส่งรายงานไปให้พวกแดนเซียนจัดการกันเองตอนเดินออกมาพระเอกถามว่าจะไม่บอกเจ้าแดนวิญญาณหรอนางเอกบอกว่านางไม่อยากให้เดือดร้อนผู้บริสุทธิ์พระเอกรู้ทันว่านางเอกหมายถึงโมฟังนางเอกยื่นจดหมายร้องเรียนให้บอกฝากพระเอกด้วยแล้วกันพระเอกขมวดคิ้วบอกต่อให้ส่งไปถึงยังไงการแต่งงานนี้มันก็ไม่ยกเลิกนางเอกไม่หลบตาบอกว่านางเปล่าตั้งแต่นางโดนจับตัวกลับมานางก็ไม่คิดจะหลีกเลี่ยงการแต่งงานนี้แล้วนางแค่อยากหาเรื่องฝูหลงเฉยๆนางไม่อยากแต่งก็ต้องแต่งแล้วนางก็ไม่ชอบฝูหลงนางเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตแต่งงานหรือว่าฝูหลงจะเปลี่ยนแค่อยากใช้ชีวิตสบายๆเป็นตัวเองตอนที่ยังมีเวลาเท่านั้นแหละเดินแบบแมนๆบอกการแต่งงานก็คือการเชื่อมไมตรีความบาดหมางระหว่าง2ดินแดนเท่านั้นแล้วมองหน้าพระเอกบอกช่างเหอะแล้วนางก็ไปเลยพระเอกได้แต่ยืนอึ้งอยู่คนเดียวโธ่เรื่องทั้งหมดมันก็เริ่มที่พ่อนี่แหละ
วันต่อมาฝูหลงมาไม้ใหม่เด็ดดอกไม้มาฝากนางเอกถามหาโมฟังเพราะเมื่อวานตัวเองเผลอหยิบหยกพกติดตัวของโมฟังมาด้วยโรยาคนซื้อยกบะหมี่อายุยืนเข้ามาแล้วตอบแทนว่าโมฟังอยู่ค่ายทหารฝูหลงก็จะไปเลยจ้านางเอกรีบห้ามบอกเป็นสถานที่ราชการห้ามเข้าแต่อีฝูหลงมันเจ้าเล่ห์วับหนีไปแล้วโรยาปลอบนางเอกว่าโมฟังน่าจะดิวได้แหละแล้วให้นางเอกกินบะหมี่เพราะวันนี้เป็นวันเกิดถึงแม้ได้วิญญาณจะไม่ฉลองก็ตามนางเอกยิ้มแล้วก็กอดโรยาเอาไว้นางเอกนะรู้สึกไม่สบายตัวมา2 วันแล้วระบายอารมณ์ด้วยการเอาซีมาตบหัวบอกไหนพูดอะไรให้ฟังหน่อยดินางเอกบ่นให้โรยารินน้ำมาให้แต่พระเอกเป็นคนยื่นมาป้อนเนี่ยก็ขยันยอดทั้งที่ไม่เอาอะไรก่อนวันนี้ก็ใส่ชุดสีดำเขียวมายังหล่อเข้าคู่นางเอกปาซีทิ้งแล้วดื่มน้ำเองพระเอกรู้แล้วว่าร่างกายนางเอกผิดปกติแต่นางเอกทำเย็นชาใส่จนพระเอกเดินกลับเข้าห้องไปนางเอกพยายามบอกตัวเองว่าพระเอกกับคนบนโลกมนุษย์น่ะแตกต่างกันดึกคืนนั้นนางเอกไข้ขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่ลดจนโรยาเครียดก่อนหน้านี้นางเอกไม่ว่าจะบาดเจ็บแค่ไหนก็ไม่เคยเป็นแบบนี้โรยาไปตามฝูหลงอย่างน้อยก็เป็นว่าที่สามีถูกไหมแต่ฝูหลงไม่อยู่เลยไปตามพระเอกแทนพระเอกมาดูบอกตัวร้อนเฉยๆแล้วก็ใช้พลังแตะหน้าผากโรยาฟ้องรัวๆว่าทำไมพระเอกต้องให้นางเอกแต่งกับฝูหลงด้วยดูทำแต่ละอย่างแล้วพอไปแดนเซียนเนี่ยนางเอกเวลาน้อยเนื้อต่ำใจจะไปหาใครได้นางเอกหัวแข็งไม่เคยไปฟ้องใครอยู่แล้วใครจะมารักถนอมท่านอ่องของนางพระเอกก็พึมพำว่านั่นสิต่อไปใครจะได้รักถนอมนางเอกพระเอกหันมาบอกโรยาว่าใช้พลังขจัดความร้อนให้แล้วมีอะไรก็ค่อยไปตามนะจนโรยาบ่นว่าเทพโบราณเย็นชาเหลือเกินพระเอกได้ยินได้แต่ถอนหายใจโรยาเช็ดตัวให้นางเอกต่อบ่นว่าเทพเซียน2 องค์ในจวนเราไม่มีดีซ่ากะคน นางเอกลืมตามาบอกว่าพวกเทพเซียนก็เย็นชาแบบนี้แหละเฮ้ยปวดใจนางเอกตื่นมาอีกทีตอนเช้าปัดน้ำตาคิดในใจว่าที่นางไม่สบายน่าจะเพราะมุกที่ได้รับมาแต่วันนี้นางหายแล้วอยากจะไปค่ายทหารนางเอกเดินผ่านพระเอกก็บอกว่านางขอบคุณวันนี้เชิญพระเอกเที่ยวเล่นตามสบายเสกเงินไว้ให้ถุงเบ้อเริ่มพอนางเอกไปถึงค่ายทหารก็เห็นโมฟางโดนฝูหลงตามต้อยนางเอกเข้ามาดิวเองเสกทวนนางออกมาจ้าบอกถ้าจะหาเรื่องถามทวนนางก่อนไหมฝูหลงไม่ยอมแพ้ง่ายๆเว้ยบอกนี่เป็นเรื่องของโมฟางนางไม่เกี่ยวซะหน่อยนางเอกก็เลยตอบฝูหลงไปว่าโมฟังเป็นคนของนางเอาเซนางเอกเอาโมฟังมาอ้างซะเลยพระเอกที่ตามนางเอกมาได้ยินก็อึ้งฝูหลงหันไปเห็นพระเอกก็รีบฟ้องว่านางเอกมีคนอื่นแล้วก็บอกจะถอนมันนางเอกตกใจแค่นิดเดียวแล้วทำเป็นขำถามว่ามาได้ยังไงพระเอกบอกมาเดินเล่นแล้วถามว่าตอนนั้นได้ยินว่านางเอกปฏิเสธโมฟังไปแล้วนี่ตอนนางเอกบาดเจ็บหนักที่โมฟังสารภาพพระเอกได้ยินหมดจริงด้วยนางเอกไม่ตอบพระเอกแล้วก็ไม่สบตาไม่มองหน้าหันไปบอกฝูหลงว่าถ้ามีความสามารถก็เชิญแล้วเข้าค่ายทหารไปนางเอกกับพวกแม่ทัพลูกน้องทั้งหลายสนิทกันดีมากพระเอกได้แต่มองตามนางเอกเปิดลานประลองกับลูกน้องบอกพวกทหารว่าใครกล้าก็เข้ามานางจะไม่ใช้อาวุธคือโคตรเท่พระเอกกับฝูหลงตามมาดูเงียบๆบรรยากาศในค่ายทหารเนี่ยสามัคคีกลมเกลียวสุดๆแน่นอนว่าแต่ละคนที่เข้ามาโดนนางเอกซัดกระเด็นมูฟังยืนดูอมยิ้มแบบทั้งรักทั้งบูชาพระเอกก็เห็นแล้วจ้ะนางเอกนะยิ้มกับหัวเราะอย่างมีความสุขพระเอกก้าวขึ้นมาขอประลองด้วยโถ่พ่อมายังไงเนี่ยโมฟังจึกแล้วนะส่วนสร้างเปิดก็บอกเพื่อนตาใส่ว่าเกลไม่รู้พระเอกบอกว่าอยู่สวรรค์นอกชั้นฟ้าเบื่อที่นี่คลึกคลื้นดีเลยอยากจอยนางเอกบอกว่านางไม่กล้าล่วงเกินพระเอกแต่พระเอกเปิดก่อนเลยจ้านางเอกก็เลยรับมือพระเอกอย่างจริงจังแบบตะกี้กับพวกทหารนี่คือเหมือนตีหัวเด็กน้อยไปเลยทั้ง2 คนใช้มือเปล่าสู้ฉากบู๊คือสวยมากไม่มีใครทำร้ายใครได้แล้วสุดท้ายไปจบที่ท่าโอบแบบมองตาแบบไกลมากแกอีกนิดก็คือจะจูบแล้วมันมาจบท่านี้ได้ไงก่อนพวกทหารคืออึ้งทั้งค่ายไม่มีใครกล้าขวางจนโม่ฟังกระแทกกระบี่กับพื้นนางเอกกับพระเอกได้สติสู้กันต่อแล้วคราวนี้พระเอกก็กดมือนางเอกตรึงไว้ที่เสาไปอีกอ้อยสร้างเป่ยมองบนแล้ว1พระเอกบอกว่านี่เกิน10กระบวนท่าแล้วไหนนางเอกบอกว่าเกิน10กระบวนท่านางเอกจะเลี้ยงเหล้าแต่พระเอกไม่ดื่มเลยอยากขอถาม3คำถาม1สร้างเป่ยกับนางเอกเกี่ยวข้องกันยังไงโอ้ยสร้างเป่ยร้อนตัวใหญ่บอกเขามีลูกมีเมียแล้วเด้อนางเอกมองบนบอกกับเพื่อนร่วมงานพวกทหารก็ขำ2เพื่อนสร้างเปยเนี่ยหนุ่มข้างๆล่ะนางเอกก็บอกเพื่อนร่วมงานอีก3คราวนี้คำถามสุดท้ายสุดพีคพระเอกถามว่าโมฟังล่ะมีความเกี่ยวข้องกันยังไงอีฝูหลงก็ยืนลุ้นอยู่เอาละพระเอกคืออยากจะแฉว่านางเอกโกหกนางเอกคิดนานมากแล้วตัดสินใจตอบว่าเพื่อนร่วมงานเช่นกันในใจนางเอกก็คือไม่อยากให้โมฟังต้องมีความหวังสร้างเปยก็แอบเมาใหญ่ว่าที่พระเอกถามหมายความว่าไงอ่ะฝูหลงมันขำกลิ้งไปแล้วที่นางเอกโดนจับโป๊ะนางเอกเดินไปตบบ่าโมฟังว่าวันหน้านะ
อัดฝูหลงไปเลยนางจะรับผิดชอบเองโมฟังตอบว่าที่นางเอกทำเมื่อกี้ไม่ได้ช่วยตัวเองสักนิดสร้างเปิดมาเคลียร์บอกทุกคนว่าไปดื่มกันดีกว่าฝูหลงเข้ามาขอบคุณพระเอกแต่พระเอกบอกไม่ได้ช่วยแกแค่รอคนเล่นแล้วบอกว่า2วันนี้ฝูหลงทำเกินไปแล้วทุกอย่างที่ทำรอท่านปู่เทียนจุนตัดสินเหอะเพราะพระเอกส่งนกกระเรียนไปบอกหมดแล้วเงิบไหมล่ะแกสมน้ำหน้าเทียนจุนนะคือฟังแต่ละอย่างก็เดือดจนทนไม่ไหวถึงขั้นตัดต้นไม้สักกรนแล้วเรียกตัวฝูหลงกลับมาด่วนนางเอกกับพวกทหารแม่ทัพดื่มกันจนเมากลับจวนนางเอกหัวเราะมีความสุขไล่โมฟังและคนอื่นให้กลับไปที่หน้าจวนส่วนพระเอกนั่งรออยู่พอนางเอกมาถึงก็ถามว่านางจะแต่งงานแล้วกลับบ้านดึกไปดื่มกับหนุ่มๆไม่ดีมั้งนางเอกเลยถามว่าแบบไหนถึงจะดีหรือว่าต้องทำแบบพระเอกวันนี้ทำไมต้องบีบนางจนยอมแพ้ถึงจะพอใจใช่ไหมนี่ทำเหมือนหึงอยากพิสูจน์อะไรบางอย่างหรือว่าที่จริงพระเอกจะถูกใจนางเขาแล้วนางเอกเดินมาจ้องตาพระเอกแล้วยิ้มแมนโคตรแกพระเอกพูดได้แค่ว่าท่านอ่องเมาแล้วเทพมีความรู้สึกที่ไหนกันโอ๊ยเจ็บฉันเป็นนางเอกนี่ฉันร้องแล้วนะคือแบบโดนหลายดอกมากนางเอกยิ้มบอกว่าใช่ไงดังนั้นไม่ว่านางจะปกป้องใครทำเรื่องไหนหวังว่าพระเอกจะไม่พูดให้มันมากเรื่องอีกตอนที่นางเอกเดินหันหลังเข้าห้องสายตาก็คืออย่างเจ็บคิดในใจว่าช่วยเหลือสักทางให้นางเดินบ้างเถอะส่วนพระเอกก็กระซิบต่อว่าจะพยายามโอ๊ยเป็นเศร้าฝูหลงเห็นโม่ฟางเมาอยู่ก็กะจะลงมือเพิ่มให้นางเอกทนตัวเองไม่ได้สักทีแต่ว่าพอวิ่งเข้าหาก็เจอโม่ฟางเตะสวนจากข้างหลังยังก็มีตาหลังไอ้บ้าเอ้ยแกมันไม่ได้เรื่องจริงๆวันต่อมาเจ้าแดนวิญญาณเรียกนางเอกมาพบบอกฝูหลงหนีไปโลกมนุษย์แล้วโม่ฟางก็คุกเข่าอยู่บอกว่าผิดเองเมื่อวานเมาไปหน่อยเลยเผลอเตะไปทีหนึ่ง นางเอกอมยิ้มบอกก็ถือว่าเป็นบทเรียนตบบ่าให้โมฟังลุกขึ้นบอกโลกมนุษย์ไม่มีอะไรอันตรายซะหน่อยชุดนางเอกวันนี้ทั้งละมุนทั้งเท่สวยเจ้าแดนวิญญาณก็บอกว่าได้ยังไงเพราะเทียนจุนเพิ่งตามตัวให้ฝูหลงกลับไปในอีก3วันนางเอกอดดีใจไม่ได้ว่าสงสัยพระเอกจะช่วยออกหน้าให้เจ้าแดนวิญญาณเหล่นางเอกบอกให้ไปตามฝูหลงกลับมาซะดีนะที่1วันที่นี่เท่ากับ1ปีในโลกมนุษย์เจ้าแดนวิญญาณจะลงโทษโมฟังแต่นางเอกปกป้องบอกนางตั้งหากที่เป็นคนออกปากให้โมฟังลงมือไว้นางเจอฝูหลงกลับมาเมื่อไหร่นางจะมารับโทษเองคนแมนฝูหลงอยู่ที่เมืองจินซิวในโลกมนุษย์บาดเจ็บจนสลบฟื้นมาก็เพราะมีเด็กน้อยขอทานมาช่วยไอ้เน่มันไม่เคยลงมาโลกมนุษย์พอมันรู้ตัวมันก็ลันลาดีใจแจกเงินเด็กพอเห็นไอ้วิญญาณสีดำก็ไม่ช่วยอ้อยแกผู้คุมวิญญาณเต็มเมืองไปหมดแล้วนางเอกค่ะมาโลกมนุษย์แล้วแต่แวะไปที่เมืองจินเซิงที่ตัวเองเคยใช้ชีวิตช่วงสั้นๆที่นี่มาก่อนพอเห็นเกี้ยวเจ้าสาวก็ตามไปชมงานแต่งด้วยอดไม่ได้มอบของขวัญเป็นทองคำก้อนนึงเดินผ่านเห็นตายายขายเหล้าที่อยู่กันจนแก่เท่าก็อมยิ้มสงสารนางเอกนะชีวิตแต่งงานอันเรียบง่ายเนี่ยมันคงไม่ใช่สำหรับนางเอกอีกแล้วนางเอกซื้อเหล้าแล้วเดินไปบ้านหลังที่เคยอยู่กับพระเอกบ้านน้อยริมน้ำในวันนั้นทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมแต่ว่ามันเงียบเหงามีหยักใยขึ้นผุพังสุดโทรมไร้การดูแลนางเอกมองไปรอบๆคิดถึงอดีตแล้วก็นั่งลงหลับตาร้องให้เงียบๆนางเอกไปต่อที่จวนกู้เฉิงจินที่วันนี้เปลี่ยนไปกลายเป็นบ้านคนอื่นไปแล้วนางเอกคิดในใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดมันมีแค่ร่องรอยในความทรงจำของนางเท่านั้นบางทีคนที่นางเคยรักอาจเป็นแค่จินตนาการของนางไปเองแล้วก็ไปที่หอจดหมายเหตุของเมืองไปอ่านบันทึกเรื่องในอดีตที่เขียนเรื่องกู้เฉิงจินเจ้าเมืองคนเก่าเมื่อ100 ปีก่อนว่ากู้เฉิงจินช่วยพัฒนาบ้านเมืองเป็นเจ้าเมืองที่ดีมากข้างกายมีกุนซือชื่อสิงห์อินตอนหลังกู้เฉิงจินนะคะพี่ชายที่เป็นคนชั่วเลยได้เป็นเจ้าเมืองส่วนภรรยาเนี่ยตายแล้วคืนชีพมาแต่ว่าพอคืนชีพปุ๊บนางก็ออกบวชตลอดชีวิตพอนางจากไปกู้เฉิงจินก็ตรอมใจตามไปใน2 ปีส่วนกุนซือหายตัวไปไม่แต่งงานอยู่แต่ในเรือนตัวเองนางเอกเห็นภาพเลยว่าพระเอกก่อนตายคงจัดการอะไรทุกอย่างไว้แล้วแม้แต่ชุดที่จะใส่นางเอกได้แต่คิดว่าชีวิตของคนที่นางเคยรักมีแค่บันทึกในหน้ากระดาษไม่กี่ใบไม่รู้นางตามหาอะไรอยู่กันแน่แล้วนางเอกก็ตัดใจไปดื่มเหล้าริมน้ำกลางสายฝนคนเดียวนั่งอยู่พักใหญ่ก็ถามพระเอกว่าจะตามนางไปอีกนานไหมเนี่ยนี่ถ้านางไม่รู้ตัวนางคงตายไปหลายรอบแล้วมั้งในสนามรบพระเอกเดินออกมาบอกว่าที่ตามมาเพราะอยากขอโทษเรื่องเมื่อวานนางเอกตอบกลับว่าคืนนั้นนางก็อารมณ์ไม่ดีทำตัวปีนเกลียวเช่นกันทั้งคู่นิ่งเงียบไปนานมากแล้วนางเอกก็เริ่มเล่าว่านางเคยได้รับบาดเจ็บตกมาที่นี่สะบักสะบอมที่สุดในชีวิตแล้วก็ได้เจอกับวีรบุรุษที่มาช่วยไว้แต่ว่าเขาเป็นแค่คนธรรมดาแค่บีบก็ตายแค่คลายก็รอดและตั้งแต่ตอนนั้นเองที่นางชอบสิงห์อินหันมายิ้มให้กว้างเลยนะบอกว่านางไม่โง่พระเอกใส่หัวนิดเดียวบอกว่านางเอกรู้ทันอีกแล้วนางเอกบอกนางรู้นานแล้วแต่นาง
างคิดไม่ตกว่าพระเอกจะวิ่งจากสวรรค์นอกชั้นฟ้ามาเป็นมนุษย์เพื่อพระเอกบอกว่าไว้รอนางเอกอยู่เป็นหมื่นปีจะเข้าใจเองว่ามันน่าเบื่อแค่ไหนพระเอกอยากลงมาเป็นคนธรรมดาลองใช้ชีวิตอับจนหนทางสักครั้งแต่ตอนลงมาความทรงจำดันอยู่ครบนางเอกเลยเก็ตว่าทำไมตอนนั้นพระเอกต้องป่วยกระเสาะกระแสะขนาดนั้นนางเอกถามต่อว่าทำไมต้องทำเป็นไม่รู้จักกันด้วยพระเอกสบตาว่าเป็นเหตุผลเดียวกับที่นางเอกขับไล่โม่ฟังไปนั่นแหละนางเอกเลยบอกอ๋อเป็นเพราะว่าไม่ชอบก็เลยไม่อยากให้เสียเวลาใช่ปะแหมเอามีดมาแทงกันเลยปะนางเอกถามว่าพระเอกรู้ปะเนี่ยว่าปฏิเสธคนอื่นต้องทำยังไงทำแบบนี้มันเหมือนยิ่งมายั่วคนนะหรือพระเอกไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำอะไรอยู่พระเอกดันถามว่าแล้วนางเอกโดนยั่วยวนแล้วยังนางเอกแค่ยิ้มบอกนางรู้จักความเหมาะสมดีคนที่นางเคยรักเป็นมนุษย์ธรรมดาคนนึงนางถึงรักได้แต่พระเอกเป็นเทพโบราณนางไม่มีความรู้สึกอะไรให้หรอกพระเอกนี่คือหลับตาฟังแล้วจ้าฉันปวดใจแต่ท่านเทพท่านทำตัวเองนะนางเอกพูดต่อว่าสรุปความหมายนางก็คือในเมื่อพระเอกไม่อยากจะเป็นคนนั้นก็ไม่ต้องอำพรางและเสแสร้งคนที่นางรักตายไปแล้วพระเอกหันมาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสิงจือหรือว่าสิงอิ่นก็เป็นคนเดียวกันตั้งแต่ต้นนางเอกยิ้มบอกไม่หรอกไม่ใช่สำหรับนางจากนี้ไปเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกและนางจะแต่งงานตามที่พระเอกต้องการพระเอกไม่ต้องร้อนใจอีกต่อไปพระเอกได้แต่พยักหน้าพูดว่าดีตอนเดินกลับมาจะไปตามหาฝูหลงนางเอกสัมผัสกลิ่นไอแปลกๆได้ก็จับมือพระเอกจนพระเอกถามว่าทำไมตัวเองต้องหลบด้วยนางเอกรู้ตัวรีบปล่อยมือบอกเผลอนึกไปว่าพระเอกเป็นคนที่เคยรักจนพระเอกสายหัวแหมตะกี้นางเอกยังบอกอย่างเซลล์อยู่เลยจ้าว่าเป็นคนละคนพระเอกนางเอกเจอกับเซียนดินหรือว่าเซียนแดนพิภพที่โดนจับมาเซียนคนนี้ชื่อว่าหูลู่พ่อก็ขิงเอาวิชาเทพโบราณมาใช้ซัดคนร้ายซะเลยหูลู่เป็นเซียนที่นางเอกเคยให้มาช่วยพระเอกตอนโน้นจำกันได้เปล่าหูลู่เล่าว่า3 เดือนก่อนมีสำนักเซียนชื่อว่าฝูเซิงเชิญพวกเซียนดินไปเจอแต่ว่าแต่ละคนที่ไปก็หายไปไม่กลับมาทั้งนั้นจนตอนหลังไม่มีใครยอมไปเลยโดนใช้กำลังตามจับตอนนี้เหลือตัวเองอยู่คนเดียวแล้วแวกนี้ซ่อนตัวอยู่ตั้งนานเพิ่งโดนจับได้นางเอกก็งงว่าเซียนดินไม่น่าจะโดนมนุษย์ธรรมดาจับได้หูลู่รีบแล้วว่าพวกคนร้ายมันมีของวิเศษกับอาคมชี้เชือกที่มัดตัวเองเนี่ยบอกของพวกเนี้ยมาจากแดนวิญญาณจนนางเอกแปลกใจว่าฝีมือใครใส่ร้ายแดนวิญญาณเนี่ยเรียกให้พระเอกปล่อยคนร้ายซะพระเอกแกล้งพูดว่าใช้ตัวเองอย่างคล่องเลยนะนางเอกก็บอกว่าอย่าเล่นตัวได้เปล่านางเอกขู่คนร้ายจะตัดนิ้วถามว่าใครทำแต่พอได้รับคำตอบว่าเจ้าสำนักพวกคนร้ายก็ตายสลายไปเลยเพราะว่าโดนลงอาคมสาปแช่งเอาไว้หูลู่บอกว่าพวกเราเคยได้รับการปกป้องจากเทพธรณีโบราณแม้จะเหลือการเชื่อมต่อกับพลังเทพแบบบางเบาแต่พอสัมผัสทิศทางของคนอื่นคร่าวๆได้นางเอกเลยจะตามไปช่วยคนทันทีบอกให้พระเอกไปตามฝูหลงแต่พระเอกบอกว่าช่างหัวฝูหลงไปก่อนพระเอกคิดว่าคนที่เอาเซียนดินไปหลอมน่าจะอยากได้พลังเทพโบราณเป็นแน่นางเอกบอกว่าให้พระเอกไปทำลายค่ายกลส่วนนางจะลงมือพระเอกยิ้มบอกเป็นสาวเป็นนางต้องสำรวมท่าทางเหมือนกับสิงห์อุ่นไม่มีผิดจนนางเอกอดคิดไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้พระเอกปกปิดตัวตนแทบตายแต่พอเปิดอกพูดกันนิสัยแย่ๆก็กลับมาหมดเลยนะทำเอานางเอกอยากต่อยสักยกจริงๆปากก็บอกว่าไม่แต่ทำท่าทางเหมือนอ่อยนางอยู่ได้ไม่มีหยุดหูลู่พาทั้งคู่มาถึงถ้ำชิงหยาแหมพระเอกนางเอกเปลี่ยนมาแต่งตัวเลียนแบบคนในสำนักฝูเซิงมันดูเป็นชุดกู้โคตรหูลู่เล่าว่าถ้ำนี้เคยมีปีศาจอาศัยอยู่แต่ตอนนี้กลายเป็นคุกขังพวกเซียนไปแล้วพระเอกซัดยามกระเด็นชิวๆจนนางเอกงงถามจำเป็นปะเนี่ยพระเอกบอกก็ไม่หรอกแต่สนุกดีหูลู่อยากตามไปด้วยแต่นางเอกบอกว่าคนที่น่าห่วงคือคนร้ายให้หูลู่อยู่ที่นี่ไม่ต้องเข้าไปพระเอกให้ของขวัญหูลู่เป็นไม้ท่อนหนึ่งจนนางเอกบ่นว่าเบเกินพระเอกบอกว่าไม้ท่อนนี้ขอแค่ไม่วางใน100 ลี้จะไม่มีใครสู้หูลู่ได้นะพอจะนั่งแพเข้าถ้ำพระเอกยื่นมือมาให้นางเอกจับแต่นางเอกปฏิเสธบอกนางไม่ได้กลัวน้ำขนาดนั้นพระเอกก็เลยแกล้งเสกคลื่นให้แพโคลงจนนางเอกตกใจแล้วไปจับเขาร้ายกาจเกินไปแล้วแกที่ไหนทำพวกเซียนโดนดูดพลังไปรวมกันไว้ตรงกลางจริงๆแต่ละคนถูกทรมานน่าสงสารสุดๆพระเอกเห็นแล้วยื่นผ้าดำให้นางเอกบอกใส่เหอะบอกตัวเองจะรับหน้าที่คายกลเวทมนต์ส่วนอัดคนเชิญนางเอกตามสบายพระเอกใช้พลังจัดการค่ายกลส่วนนางเอกจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบพระเอกยืนกอดอกมองแล้วเสกโต๊ะกับชามานั่งดูเพลินๆเดี๋ยวแบบนี้ก็ได้หรอคะพวกเซียนแปลกใจว่าทำไมคนจากแดนวิญญาณมาช่วยตัวเองได้เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมันเป็นคนแดนวิญญาณไงแต่ว่าพวกเซียนก็รีบหนีตายกันใหญ่แล้วก็มากราบไหว้พระเอกวับมาหล่อๆบอกให้รีบไปจากที่นี่แหมสภาพนางเอกเหมือนลูกกระจอกพระเอกมากค่ะ
พอออกไปได้นางเอกก็ถามว่าเซียนก่อนหน้านี้โดนจับไปไหนมีเซียนบางคนไม่พอใจเพราะนางเอกมาจากแดนวิญญาณนางเอกบอกแดนวิญญาณไม่เกี่ยวแต่ว่าโดนด่ารัวๆคือไอ้พวกเซียนพวกนี้ก็บอกว่าแดนวิญญาณนั้นเป็นคนชั่วงูงี้ด่าจนลามไปถึงหัวเจ้าแดนวิญญาณแล้วนางเอกทนไม่ได้เข้าไปใช้พลังบีบคอบอกในเมื่อนางไม่ได้ทำแต่ด่ากันแบบนี้งั้นนางจะทำให้เป็นเรื่องจริงซะเลยพระเอกห้ามนางเอกไว้เบาๆบอกทำแบบนี้ก็ยิ่งล้างมลทินให้แดนวิญญาณไม่ได้นางเอกก็เลยปล่อยแล้วก็สะบัดหน้าเดินไปพระเอกบอกพวกเซียนดินว่านี่มันน่าจะมีคนจงใจหาเรื่องให้เราสองดินแดนบาดหมางชาวแดนวิญญาณไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดอย่าไปเชื่อข่าวลือพวกเซียนเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกเป็นฝูหลงเพราะมากับนางเอกไงพระเอกบอกแค่ว่าฝูหลงกับนางเอกยังไม่แต่งกันแต่ก็ช่วยพูดแทนว่านางเอกโมโหเพราะว่านางเอกทำเพื่อแดนวิญญาณจริงๆทนฟังคนใส่ร้ายไม่ได้พวกเซียนก็บอกว่าพระเอกดีกับนางเอกจริงๆไม่เห็นจะเหมือนข่าวลือตรงไหนพระเอกพูดเบาๆแค่ว่าเพราะนางเอกคุ้มค่าเนี่ยตลอดพระเอกเดินตามมาบอกนางเอกว่ายังมีเซียนดินอีกกลุ่มโดนคุมตัวไปทางใต้นางเอกบอกนางไม่เกี่ยวนางจะไปตามฝูหลงแล้วก็ไปเลยแต่พระเอกตามมาเว้ยยังไงอีกพระเอกบอกว่าเอาก็ไปทางเดียวกันชวนนางเอกไปหาอะไรกินด้วยนะนางเอกปากบอกไม่แต่ท้องไม่เล่นด้วยร้องโครกครากเลยค่ะพระเอกพูดต่อว่าเดี๋ยวจะทำให้กินแล้วก็จูงมือนางเอกลงมาแหมนี่รู้จักเอาอาหารมาล่อนางเอกนะก็คิดถึงกับข้าวฝีมือพระเอกจริงๆพอมาถึงโรงเตรียมสองคนนี้ก็ขอเท่าแก่เนี่ยจะลงครัวพระเอกยังเนียนจับมือนางเอกถึงหน้าร้านเลยจ้านางเอกมองหน้าเท่าแก่เนี่ยนิ่งๆบอกพระเอกว่านี่ร้านเถื่อนแต่ว่าถึงจะเถื่อนยังไงก็สู้พระเอกไม่ได้พระเอกนางเอกจิบชานิ่งๆนางเอกดูออกแล้วว่าเท่าแก่เนี้ยมีปัญหาเรียกให้นางเดินมาแล้วก็เอาชานางนั่นแหละกรอกปากนางอย่างโหดพระเอกก็ดูชิลมากนางเอกจับตัวเท่าแก่เนี้ยให้กลายร่างเดิมซึ่งที่จริงนางเป็นงูลูกสาวนางวิ่งโผล่เพเข้ามาทำเอานางเอกอึ้งเพราะว่าลูกสาวเนี่ยหน้าเหมือนเสี่ยวเหอมากๆพระเอกพูดนิ่งๆว่าบังอาจทำไมกล้าเปิดร้านรังแกมนุษย์ไม่กลัวพวกเซียนดินมาจัดการหรอสองแม่ลูกบอกว่าพวกเซียนดินหายไปจากแถวนี้นานแล้วพวกนางไม่เคยฆ่าใครแค่แย่งอาหารเท่านั้นพระเอกนางเอกก็เลยถามว่าเซียนดินหายไปไหนหายไปเมื่อไหร่ปรากฏว่ามันเป็นฝีมือสำนักฝูเซิงอีกแล้วซึ่งมันห่างจากเมืองชิงเซิงมาเยอะแล้วนะนางเอกอดคิดไม่ได้ว่าหรือจะเป็นฝีมือคนแดนวิญญาณจริงๆน้องงูนะที่เป็นลูกสาวชื่อว่าจิงซีรีบขอตามไปด้วยบอกคิดถึงพ่อกับพี่จิงเหยียนพระเอกเตือนว่าตะบะนางไม่สูงพอไม่น่าทนไอพิษไหวแต่นางเอกบอกให้พระเอกใช้ยานช่วยพานางไปด้วยนางเบื่อจะเดินทางกับพระเอกตามลำพังแล้วที่จริงฉันว่านางเอกใจอ่อนเพราะหน้าเหมือนเสี่ยวเหอมากกว่ามั่งซึ่งพระเอกก็คือยอมทำตามด้วยจ้าเชื่อฟังนางเอกดีแท้ที่เมืองจินซิวมีแต่ไอพิษปกคลุมยังก็เหวซุยเทียนอากันหนักเลยอะในเมืองมีชาวบ้านนอนตายกันเกลื่อนพระเอกบอกว่าไอพิษนี้มันน่าจะเกิดจากป่าเขาเราต้องทำให้หายด้วยการไปที่ต้นเหตุนางเอกบอกให้ช่วยคนก่อนค่อยว่ากันทั้งคู่เห็นแม่คนนึงโดนไอพิษทุรนทุรายก็เข้าไปช่วยเป็นชาวบ้านข้างตัวมีตัวยาตกอยู่ด้วยนะลูกชายเห็นก็รีบด่าว่าทำอะไรตัวเองอะได้ยามาแล้วจากท่านเซียนยาจกไม่อยากให้ใครมาช่วยทั้งนั้นแล้วพาแม่จากไปทำเอาทั้ง3งงพอพวกพระเอกรู้ว่าเซียนยาจกอยู่ที่ไหนก็ตามไปดูทันทีนางเอกยังถามพระเอกว่ายาเมื่อกี้เวิร์กเปล่าพระเอกบอกว่าไม่รู้สิแต่ที่ตัวเองช่วยไปรับรองว่าเวิร์กแน่มันตลอดขิงเก่งแล้วทั้ง3คนก็ไปดูเซียนยาจกระหว่างทางพระเอกทยอยช่วยคนไปด้วยนะฝูหลงสภาพซอมซ่อโผล่มาดูไม่จืดเลยฝูหลงเห็นหน้าพระเอกนางเอกก็ดีใจแบบสุดตัวแล้วฝูหลงนี่เองมันก็คือเซียนยาจกตอนแรกทำท่าไม่สนจริงๆก็ช่วยคนอยู่นี่หว่าเป็นคนดีใช้ได้นะเนี่ยฝูหลงเล่าว่ากะจะหนีมาโลกมนุษย์จริงๆแต่พอมาเจอที่นี่ที่สภาพเลวร้ายมากก็ลงมือใช้อาคมช่วยชำระล้างใช้พลังหมดไปแล้ววันหนึ่งไอพิษก็หายไปคนป่วยในเมืองก็มากเกินได้แต่เอาคนที่ป่วยไม่หนักมากมารวมกันแล้วสร้างอาคมกั้นไอพิษเอาไว้แล้วออกมาขจัดไอพิษทุกวันจนตัวเองเนี่ยจนปัญญาแล้วนางเอกรู้ทันเลยว่าที่ไม่ยอมไปแจ้งแดนเซียนเพราะมันกลัวโดนจับตัวกลับไปละสิท่ายังจะมีหน้ามาโมอีกหัวเราะเยาว่าฝูหลงหน้าขันมากๆโถจิงซีรีบถามหาพี่ชายพอเห็นจิงซีสวยนะอีฝูหลงมันก็แอกหล่อใส่บอกเดี๋ยวจูงมือไปจะได้ไม่หลงทางนางเอกจับข้อมือแทบหักบอกนำทางไปเดี๋ยวนี้พอเข้ามาในสำนักพวกชาวบ้านรีบออกมาต้อนรับฝูหลงกันใหญ่ทั้งขอบคุณทั้งให้ช่วยโอเคฉันเพิ่งเห็นประโยชน์อีฝูหลงพ่อของจิงซีกับจิงเหยียนเดินออกมาจากข้างในตอนนี้เองทำเอานางเอกพระเอกอึ้งจิงเหยียนที่เป็นลูกศิษย์ของพ่อจิงซีนี่มันคือกู้เฉิงจินที่กลับชาติมาเกิดชาตินี้ก็มีสตรีหน้าตาเหมือนกับภรรยาชาติที่แล้วอีกแล้วจ้าชื่อว่าแม่นางซื้อหลัวดูจิงเหยียนเป็นห่วงนางมากนางเอกอดถามไม่ได้ว่านี่มันโชคชะตาบนซ้ำหรอพระเอกใส่หน้าบอกเป็นเรื่องบังเอิญนางเอกอยากรู้มากว่าชาติที่แล้วกู้เฉิงจินเคยคิดถึงเสี่ยวเหอบ้างไหมพระเอกบอกว่าหลังได้เป็นเจ้าเมืองกู้เฉิงจินปลูกดอกบัวไว้ในเรือนเดิมเต็มไปหมดนางเอกบอกว่าอย่างน้อยเสี่ยวเหอก็ยังมีใครสักคนที่จดจำ
นางเอกมาดูแม่นางซือหลัวที่บาดเจ็บใช้พระเอกมารักษาอีกแล้วจ้าพระเอกรักษาเสร็จก็ถามฝูหลงว่าไอพิษมาจากไหนพระเอกสงสัยว่าไอพิษมันน่าจะเริ่มจากในเมืองเพราะว่าอาการชาวบ้านแบบนี้คือการได้รับไอพิษเป็นเวลานานจนลมปราณย้อนกลับบอกตัวเองก็มีแผลแบบนี้เช่นกันเปิดแผลที่แขนให้ทุกคนดูซึ่งมันคือแผลเก่าตอนที่พระเอกได้รับตอนอยู่ในเหวซุยเทียนแผลนี้มันเหมือนพวกชาวบ้านเป๊ะจนนางเอกแอบอึ้งว่าทำไมมันยังทิ้งร่องรอยไว้อีกแล้วที่ผ่านมาพระเอกก็ไม่พูดอะไรสักคำจิงเหยียนมาเรียกจิงซีให้เดินไปหาจิงซีเลยเห็นแล้วว่าจิงเหยียนน่ะใส่ใจผู้หญิงที่ชื่อซือหลัวคนนี้พระเอกคิดว่าต้นตอต้องอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองพอออกมากับนางเอกก็ชิงพูดว่าแดนวิญญาณจะเอาตัวคนผิดไปลงโทษแต่พระเอกปฏิเสธบอกเซียนดินเดือดร้อนมากมายแดนเซียนต้องสืบอย่างถึงที่สุดจนนางเอกคิดในใจว่าดูจากท่าทีพระเอกดูไม่ค่อยแคร์อะไรแต่มีจุดยืนในใจหนักแน่นยิ่งนักถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับแดนเซียนพระเอกไม่ยอมถอยสักครึ่งก้าวแล้วบอกพระเอกว่ามาสืบร่วมกันก็ได้พระเอกนางเอกเดินหาจนจะสุดกำแพงเมืองแต่ก็ไม่เจอพระเอกดึงผมนางเอกออกมาเส้นนึงเสกเป็นผีเสื้อบอกเดี๋ยวจะโชว์เล่นปาหิให้ดูพอผีเสื้อบินไปสำนักฝูเซิงก็โผล่ออกมาจากความว่างเปล่าถามยิ้มว่าอัศจรรย์ไหมแต่นางเอกหน้าตึงบอกรอบหน้าเชิญใช้ผมตัวเองนะขอร้องที่หน้าทางเข้าสำนักเป็นบันไดทอดยาวที่ไม่มีคนมีแต่หุ่นดินเผากับโคมไฟพอทั้งคู่เดินเข้าไปหุ่นก็กลายร่างเป็นคนพุ่งมาทำร้ายทันทีจ้านางเอกเสกทวนออกมาฟาดรัวๆถามหาผู้บงการพระเอกมองแล้วบอกกระหายเลือดแบบนี้ไม่ดีมั้งนางเอกไม่สนบอกเชิญพระเอกไปช่วยพวกเซียนที่โดนขังส่วนนางจะไปจับคนร้ายตอนสอบสวนให้พระเอกคืนความเป็นธรรมให้แดนวิญญาณด้วยพอนางเอกเข้ามาข้างในมันก็เป็นถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยเต็มไปหมดนางเอกโดนรุมทันทีแต่แค่นี้แม่ไม่แคร์จ้าสู้อย่างเท่พวกแกนี่วอนตายซะแล้วไม่รู้จักท่านอ๋องปี้ช้างเสินหลีหรือไงฮะอีตัวหัวหน้ายืนดูแล้วปรบมือชมว่าสมกับเป็นท่านอ๋องนางเอกหันมาจำหน้าได้จ้าว่าไอ้นี่มันชื่อฝูเซิงไงมนุษย์ที่เป็นอาจารย์ของคุณชายกู้ตอนที่นางยังอยู่ในโลกมนุษย์ไอ้เนี่ยมันยังเคยพาคนมาบุกทำลายที่บ้านพระเอกตอนนั้นอยู่เลยนางเอกแปลกใจมากว่าฝูเซิงมันไม่น่าอยู่มาได้ถึงตอนนี้มันน่าจะต้องหมดอายุขัยไปนานแล้วนางเอกถามว่าใส่ร้ายได้วิญญาณทำไมแล้วแกเป็นตัวอะไรทำไมยังไม่ตายอีกจังหวะนี้มีคนร้ายใส่ชุดดำปิดหน้าปิดตาคนใหม่พุ่งมาฝีมือดีกว่าไอ้พวกที่รุมนางเอกตะกี้มากสามารถซัดจนนางเอกกระอักเลือดบาดเจ็บถึงแม้ว่ามันจะโดนนางเอกทำร้ายไปมากกว่าก็ตามนางเอกซัดจนหน้ากากกระเด็นพอเห็นก็อึ้งเลยเพราะนี่คือจื่อเซี่ยอดีตลูกน้องที่เสียชีวิตจากพิษมาป่าหางแมงป่องนี่นาตอนนั้นศพจื่อเซี่ยมีไอพิษสีดำลอยเข้าจมูกไปมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไปถึงวันนี้เนี่ยส่วนพระเอกไปช่วยพวกเซียนพอได้ยินเสียงการต่อสู้ก็ปลดล็อกห้องขังแล้วกลับมาดูนางเอกฝูเซิงเห็นพลังปราณบนตัวนางเอกก็รู้ตัวตนนางเอกสั่งให้จื่อเซี่ยอย่าเพิ่งฆ่าคือนางเอกบาดเจ็บสาหัสมากเลยนะพระเอกมาถึงก็รับตัวนางเอกที่อาการสาหัสลงมาแล้วก็สะกดจื่อเซี่ยไว้นางเอกพูดได้แค่ว่าไปจับทีพระเอกน่าเครียดถามว่านางเอกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรอนางเอกบอกนางยังอยากอยู่ต่อเพื่อให้แดนวิญญาณมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สลบไปพระเอกโบกมือทีเดียวแช่แข็งทุกอย่างทั้งสำนักไปเลยค่ะพลังทันเทพโบราณอย่างปังไอ้น้ำแข็งนะไปลอยรวมกันกลายเป็นกระบี่เล่มยักษ์พระเอกรูปหน้านางเอกแบบทนุถนอมมากกระบี่เล่มยักษ์ก็ปักลงมากลางสำนักย่อยสลายทุกอย่างเลยรวมทั้งฝูเซิงด้วยข้างในนี่คือหิมะโปรยปลายลงมาแล้วพระเอกบอกนางเอกว่าจะปกป้องนางเอกกับแดนวิญญาณเองนางเอกลืมตามาดูคิดในใจว่าในใจนางไม่เคยมีใครนอกจากพระเอกส่วนที่ในเมืองไอพิษก็ทยอยสลายหายไปท่ามกลางหิมะที่ปลิดปลิวแสงจันทร์ส่องสว่างกระจ่างไปทั่วพวกชาวบ้านดีใจกันใหญ่จิงซีไปช่วยฝูหลงรักษาคนไข้ในขณะที่จิงเหยียนป้อนยาให้แม่นางซือหลัวไม่ห่างแต่ตาก็คอยมองตามแต่จิงซีนะเห็นฝูหลงลูบหัวปลอบจิงซีว่าไม่ต้องห่วงก็รีบพุ่งมาเลยจ้าฝูหลงมองบนบอกแฟนเองนอนอยู่โน่นแต่จิงเหยียนบอกว่าตัวเองกับแม่นางซือหลัวไม่เกี่ยวข้องกันตอนนี้เองพระเอกก็อุ้มนางเอกที่บาดเจ็บเข้ามาเรียกฝูหลงให้มาช่วยดูด้วยส่วนจิงซีแข็งคอไม่ยอมตามจิงเหยียนบอกว่าถ้าไม่พอใจก็ไปดูผู้หญิงคนนู้นโน่นจิงเหยียนเสียงอ่อยๆว่าตัวเองทำไปมีเหตุผลแต่ไม่อธิบายทำจิงซีเสียใจอยู่ดีบอกนางทำอะไรก็ผิดสินะพระเอกสั่งให้ฝูหลงใช้คาถาชำระจิตพอฝูหลงทำปุ๊บก็บอกในร่างนางเอกมีพลังลึกลับแยกไม่ออกว่าโดนพิษหรือโดนคำสาปแล้วนี่ทำไมไม่กลับมาปรึกษากันก่อนทำไมต้องลงมือจนบาดเจ็บขนาดนี้พระเอกบอกว่านางเอกไม่เชื่อใจใครในแดนเซียนทั้งนั้นถ้าไม่ใช่เพราะบาดเจ็บหนักก็คงไล่ตามคนบงการไปถึงที่สุดแน่ดื้อรั้นเหลือเกินฝูหลงบอกว่านั่นสิใครจะอยากแต่งผู้กล้าแบบนี้กลับบ้านกะหลาดเข้มแข็งซะจนไม่เหลือพื้นที่ให้คนอื่นสงสารพระเอกตอบสั้นๆว่ามีจนฝูหลงมองหน้าสงสัยว่าตัวเองหูฝาดเปล่าว่าเฮ้ย
พระเอกมองนางเอกด้วยสายตาเป็นห่วงมากทีนี้หลังจากผ่านไป1 วันกับ1 คืนด้วยพลังของพระเอกกับฝูหลงนางเอกก็อาการคงที่ในที่สุดฝูหลงถึงขั้นสงสัยว่านางเอกเป็นแบบนี้ได้ยังไงพระเอกบอกว่าในร่างนางเอกมีพลัง2 สายที่ยังไม่ผสานกันเต็มที่แต่ถึงพูดไปเองก็ไม่เก็ตหรอกแล้วเปลี่ยนมาพูดเรื่องงานว่าเซียนดินโดนจับตัวไปพระเอกสังหารคนบงการไปแล้วแต่ไม่รู้มีแผนอื่นไหมสั่งให้ฝูหลงไปรายงานเจ้าแดนวิญญาณด่วนแล้วค่อยกลับไปแดนสวรรค์ตอนนี้พระเอกทำลายต้นตอไอพิษไปแล้วเรื่องไอพิษไม่ต้องห่วงอีกต่อไปฝูหลงอิดออดนิดหน่อยแต่ก็ยอมลุกขึ้นจิงเหยียนจิงซีและแม่นางซือหลัวนั่งกันอยู่แบบบรรยากาศมาคุพอฝูหลงเดินออกมาจิงซีก็วิ่งมาถามว่านางเอกเป็นไงบ้างฝูหลงดูจ่อยมากบอกที่ผ่านมาตอนช่วยชาวบ้านก็รู้สึกภูมิใจว่าตัวเองทำเรื่องยิ่งใหญ่แต่พอเห็นนางเอกเป็นแบบนี้ก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมคนคนนึงถึงบาดเจ็บหนักขนาดนี้ได้ถ้าเปลี่ยนเป็นตัวเองก็คงเจ็บเจียนตายไปแล้วมั้งแต่ว่าพระเอกน่าจะปกป้องนางเอกไว้ได้เพราะพระเอกทำได้ทุกอย่างส่วนที่ในห้องพระเอกก็กำลังประคองนางเอกไว้บอกว่านางเอกแข็งแกร่งเกินไปหลบหลังคนอื่นก็ไม่เป็นเคยชินกับการปกป้องแบกรับบ้านเมืองและทุกอย่างเอาไว้แต่ความอ่อนแอของนางเอกนะเวลาอ่อนแอขึ้นมาก็ทำคนปวดใจเหลือเกินเหมือนแมวน้อยที่กว่าเราจะรู้ตัวก็โดนกรงเล็บน้อยๆข่วนไปถึงใจแล้วพระเอกจะเปิดใจแค่เฉพาะเวลานางเอกไม่รู้ตัวปะเนี่ยแต่มือนางเอกขยับอยู่นะเหมือนได้สติแล้วว่าฝูหลงปัดเมฆเสกดาวมาให้จิงซีดูจิงซีบอกว่าสวยมากฝูหลงทำท่าจะจีบจนจิงเหยียนถึงจะเข้ามาแทรกจิงซีจะวิ่งไปฝูหลงรีบห้ามบอกว่าโอ๊ยนี่ตัวเองช่วยนางอยู่นะนางชอบจิงเหยียนใช่ไหมล่ะมันต้องมีกระตุ้นกันบ้างแล้วก็บอกว่าช่วยครั้งนี้แลกกับการให้นางหอมแก้มตัวเองทีนึงไอ้ฝูหลงนี่มันไม่ทิ้งลายนางเอกฟื้นมาปุ๊บถามพระเอกคำแรกเลยว่าจับฝูเซิงได้หรือเปล่าพระเอกประคองให้ลุกขึ้นนั่งนางเอกบอกว่าคิดไปคิดมาเรื่องทั้งหมดบังเอิญเกินไปหายดีเมื่อไหร่จะไปจับอีตัวบัดซบให้ได้พระเอกปลอบให้นอนลงดีๆก่อนบอกว่ารอให้ตัวเองมอบวิธีสลายไอพิษให้คนที่ไม่สมควรจะได้แล้วค่อยว่ากันนางเอกเดินออกมาเห็นท้องฟ้าสดใสก็ดีใจบอกอย่างน้อยเราก็แลกความสงบสุขมาได้ชั่วครู่พระเอกเตือนว่ารอบหน้าอย่าเอาชีวิตนางมาแลกเลยนางเอกบอกว่าที่จริงนางไม่เคยบาดเจ็บสาหัสมาก่อนแต่เจอพระเอกทีไรก็เจ็บทุกครั้งหนักทุกรอบถ้านางเกิดตายไปก็ให้พระเอกเอาชีวิตมาชดใช้พระเอกบอกว่าไร้สาระแต่ถ้าถึงวันนั้นขึ้นมาก็มาเอาชีวิตตัวเองไปได้นางเอกอึ้งแล้วนะแต่ว่ามันมีเสียงไวๆขึ้นมาซะก่อนนางเอกเดินมาดูเห็นจิงเหยียนเอาไม้ตีฝูหลงอยู่มีจิงซีคอยห้ามนางเอกเตะฝูหลงไปทีนึงบอกเลิกแอปฝูหลงเห็นนางเอกก็เรียกว่าท่านผู้กล้าพระเอกก็ถามว่าก่อเรื่องอะไรอีกฝูหลงรีบบอกว่าจะไปเดี๋ยวนี้แต่จิงเหยียนไม่ยอมบอกว่าฝูหลงหายไปกับจิงซีทั้งคืนห้ามไปที่ไหนเด็ดขาดฝูหลงขยี้เลยจ้าว่าที่โกรธแบบนี้เพราะหึงใช่ไหมเงิบกันไปหมดจิงเหยียนบอกว่าแม่นางซือหลัวเคยช่วยชีวิตตัวเองไว้ก่อนมากราบพ่อจิงซีเป็นอาจารย์ก็เลยอยากจะตอบแทนบุญคุณช่วยชีวิตจิงซีก็บอกว่าถึงอย่างนั้นก็ไม่ควรทำเหมือนนางเป็นเด็กแล้วก็ไปเลยพระเอกชวนจิงเหยียนไปเดินเล่นกัน2 คนถามว่าสนใจอยากเรียนวิชาถอนไอพิษให้คนอื่นไหมจิงเหยียนตกลงพระเอกก็แตะหน้าผากทันทีแล้วจิงเหยียนก็กลายเป็นเสินชิงเย่ท่านเทพโบราณนี่เป็นเพื่อนพระเอกเก่าทั้งคู่นะไม่คิดว่าจะได้พบกันอีกบอกเป็นวาสนาล้วนๆชิงเย่บอกว่ามาถึงตอนนี้ก็ถึงเพิ่งรู้ว่าเทพแบบเราเป็นแค่ฝุ่นผงไม่อาจเทียบกับสวรรค์ได้แล้วเนี่ยพระเอกมาปลุกแก่นเทพตัวเองขึ้นมาเดี๋ยวก็หาทำรอกพระเอกบอกว่าตัวเองแค่ช่วยกลุยชีพจรเพื่อถ่ายทอดวิชาขจัดไอพิษแล้วก็เตือนว่าดูดีๆก่อนนะว่าคนที่ยอมเสียสละทุกอย่างไปตามหาตอนนี้เป็นใครจะได้ไม่เลือกผิดอีกจนชิงเย่หัวเราะถามว่าพระเอกมาชอบยุ่งเรื่องคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่พระเอกถามกลับว่าจำฝูเซิงได้ไหมชิงเย่บอกว่าตอนเป็นกู้เฉิงจินจำได้ว่ามันคือกุญซือของคุณชายกู้แต่ว่ามันโดนประหารไปแล้วนี่นาพระเอกก็เลยถามต่อว่างั้นชาตินี้มีใครบ้างที่หน้าตาคล้ายกันชิงเย่ตอบว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ทำร้ายพ่อแม่จิงเหยียนถึงตายหน้าตาคล้ายฝูเซิงจริงด้วยพูดจบก็ได้เวลาจากลากันชิงเย่เรียกพระเอกเป็นสหายบอกไม่รู้จะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่ให้พระเอกรักษาตัวไว้สงสารพระเอกโดดเดี่ยวมากเพื่อนทุกคนล้วนจากไปหมดแล้วชิงเย่กลับมาเป็นจิงเหยียนและก็สามารถชำระไอพิษได้จิงเหยียนขอบคุณพระเอกแล้วเดินจากไปพระเอกตะโกนถามนางเอกว่าจะตามตัวเองอีกนานไหมรอบนี้นางเอกเป็นฝ่ายแอบตามพระเอกมาจ้าแต่งตัวสวยด้วยนะมาในชุดกุลสตรีเป็นครั้งแรกเลยลูกคุณมากนางเอกถามว่าตะกี้มันเรื่องอะไรพระเอกเลยเล่าว่าจิงเหยียนเคยเป็นเทพโบราณเป็นเพื่อนตัวเองสมัยโบราณกาลที่บนสวรรค์นอกชั้นฟ้าไม่ได้มีตัวเองคนเดียวแบบวันนี้ชิงเย่เป็นคนฉลาดมีไหวพริบที่สุดแต่พระเอกเหนือกว่านิดนึงทั้ง2 คนขำไปด้วยกันพระเอกเล่าต่อว่าชิงเย่ฝ่าฝืนกฎสวรรค์เพื่อคนรักเลยโดนลงโทษถอดพลังเทพกฎของสวรรค์มันมีสมดุลอยู่ไม่ใช่อยากทำอะไรก็ท
ำได้ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าไม่ได้มีอิสระอย่างที่คนอื่นเข้าใจหรอกชิงเย่วนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์ซึ่งที่จริงโลกมนุษย์ไม่ได้ลำบากอะไรสำหรับเทพบทลงโทษที่แท้ทรูก็คือต้องเสียใจคลาดกับคนรักไปทุกชาติภพโอ้โหโหดมากนางเอกเข้าใจแล้วว่าจิงซี่จิงเหยียนและแม่นางซือหลัวก็ต้องมาเจอกันทุกชาติภพนี่เองแล้วตกลงคนที่รักจริงเป็นคนไหนแต่พระเอกบอกไม่รู้เมื่อกี้พระเอกแอบให้พลังเทพไปหน่อยนึงหวังว่าเพื่อนจะเห็นเบาะแสอะไรบ้างแต่ผลลัพธ์ก็สุดจะรู้ตามโชคชะตาก็คือต้องคลาดกันตลอดไปนางเอกพูดอย่างมั่นใจว่าไม่หรอกสวรรค์ไม่มีเวลาจับตาดูได้ตลอดมนุษย์3ส่วนลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟันไม่ใช่ผิดนั่นมันเจิ้น7ส่วนมันเป็นทางเลือกดังนั้นโทษโชคชะตาทั้งหมดไม่ได้พระเอกไม่ต้องเอาตัวเองไปปกป้องเพื่อนพระเอกก็บอกน่าสนใจแต่ว่าทีแน่ๆเพื่อนต้องเผชิญด่านเคราะห์เรื่องความรักนางเอกถามว่าแล้วพระเอกไปรบกวนพลังเทพชิงเย่ขึ้นมาจะโอเคหรอพระเอกบอกว่าเดิมชิงเย่ก็ไม่ได้ผิดมากพระเอกแค่ทำให้ชิงเย่หรือว่าจิงเหยียนสามารถรักษากับแก้พิษให้ชาวบ้านไม่ได้เกี่ยวกับโชคชะตาความรักนี้ส่วนพลังที่ปลุกให้ก็น้อยนิดมากเทียบไม่ได้กับ1 ใน 10,000ของพลังชิงเย่ก่อนหน้าสวรรค์คงไม่ลงโทษตัวเองหรอกนางเอกก็เลยพูดว่าอ๋อเทพเสียนนี้ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกแต่มีความรักไม่ได้นี้เองพระเอกถอนหายใจบอกได้เวลากลับแล้วพอกลับมาที่ค่ายพระเอกไปรักษาคนต่อจิงซีเข้ามาบอกว่าฝูหลงไปแล้วนางเอกคิดว่าฝูหลงก็ยังเจ้าชู้เหมือนเดิมมีใจอยากช่วยจิงซีแค่ส่วนเดียวเท่านั้นแหละจ้าฝูหลงยังแจกผ้าเช็ดหน้าให้สาวๆทุกคนนางเอกบ่นว่าไว้แต่งงานกันแล้วต้องหาทางไม่ให้ฝูหลงไปหาเรื่องสาวๆคนอื่นในเมืองจุดพลุเนื่องจากวันขึ้นปีใหม่พวกชาวบ้านแห่กันไปดูมากมายอย่างมีความสุขพระเอกชวนนางเอกไปด้วยพอนางเอกไม่ไปพระเอกก็จับข้อมืออย่างแน่นลากไปด้วยกันนางเอกจะสะบัดออกก็ไม่ได้พระเอกอ้างโน่นอ้างนี่พาไปจนถึงงานเทศกาลที่ชาวบ้านออกมาฉลองกันเต็มถนนนางเอกก็เหลือบมองพระเอกอยู่ตลอดไม่ได้จนต้องบอกให้พระเอกเลิกเดินนำหน้านางได้แล้วในใจก็คิดว่าเพราะมีพระเอกเดินอยู่ข้างหน้านางก็ไม่เห็นสีสันอื่นอีกต่อไปมีคนถือโคมไฟยาวรูปมังกรแทรกมาทำให้พระเอกนางเอกพลัดหลงกันต่างคนต่างเดินตามหาอีกคนหนึ่งนางเอกเห็นพระเอกก่อนแล้วที่คนละฝั่งริมน้ำพอพระเอกหันมาก็ใส่หน้ากากล้อนางเอกถามว่าเมื่อกี้พระเอกจะพูดอะไรพระเอกพูดแต่ว่าเสียงพลุดังมากฉันไม่ได้ยินเลยแกพระเอกนางเอกเดินขนานกันไปริมน้ำและมาเจอกันบนสะพานในมือพระเอกมีโคมกระต่ายน้อยมาให้ด้วยแล้วทั้งคู่ก็ยืนดูพลุอยู่ด้วยกันพลุบนฟ้าสวยงามมากเวอร์จบตรงนี้เลยได้เปล่านางเอกหันไปมองหน้าพระเอกแล้วก็ยิ้มคือนางเอกได้ยินแล้วจ้ะว่าพระเอกพูดว่าที่ตัวเองเดินนำหน้าก็จะได้ปกป้องนางเอกได้ซื่อหลัวมาคุยกับจิงเหยียนบอกลาว่านางจะไปแล้วคือนางดูออกว่าถึงนางชอบจิงเหยียนแต่คนที่จิงเหยียนมีใจให้คือจิงซีพอนางจากไปจิงเหยียนก็น้ำตาไหลแบบไม่รู้ตัวว่าร้องไห้เพราะอะไรวันต่อมาซื่อหลัวยอมตัดใจปล่อยจิงเหยียนไปที่ข้อมือของนางเหมือนมีรอยสักหรือสัญลักษณ์รูปดอกบัวด้วยโอ๊ยคาใจตกลงคนรักจริงๆของเทพชิงเย่คือคนไหนที่ต้องคลาดกันทุกจัดโป๊บ้านางเอกบอกพระเอกว่านางดีขึ้นเยอะแล้วอยากจะกลับแดนวิญญาณเพราะเป็นห่วงเจ้าแดนวิญญาณพระเอกตามมาด้วยพอมาถึงจนนางเอกโรยาก็ร้องโหมมาฟ้องว่าฝูหลงอย่างไม่เลิกก่อกวนตอนนี้นะเอาแต่ตามโม่ฟังไปทุกทีนอกจากฝูหลงก็ยังมีเทพธิดาโยหลันพี่สาวฝูหลงตามมาอีกคนสร้างเป่ยกำลังเมาส์กับแม่ทัพจูเฟยบอกโยหลันนะเคยได้พระเอกช่วยชีวิตเมาส์ยาวมากบอกพระเอกมาอยู่ที่นี่นานจนนึกว่าพระเอกจะตั้งรกรากที่นี่ซะแล้วจูเฟยเห็นแล้วจ้ะว่าพระเอกนางเอกมารีบทำเสียงขึงขังบอกไปดีกว่านางเอกไม่ชอบฟังคนเมาส์แต่สร้างเป่ยไม่หยุดจนนางเอกส่งมาแต่เสียงดุเอาจ้ะนางเอกเข้าไปคารวะเจ้าแดนวิญญาณอุ้ยเทพธิดาโยหลันมาจ้าเทพธิดาโยหลันมีชื่อเสียงว่านางสวยมากนะนางหลงรักพระเอกจริงๆเห็นนางเอกมากับพระเอกก็หาเรื่องเลยแต่ว่าดูนะนางก่อนนางมาเพื่อขายขำแกฉันรักนักแสดงคนนี้มากโอ้ยอยู่ดีก็ลืมชื่อเขากระทันหันคือแบบว่านางมาทีไรฮาตลอดพระเอกรับหน้าที่อธิบายให้โยหลันกับเจ้าแดนวิญญาณฟังเป็นฉากๆบอกบังเอิญไปเจอนางเอกที่โลกมนุษย์แล้วก็ไปเจอกับปัญหาเรื่องไอพิษเลยทำงานร่วมกันโยหลันทำตาปิ๊งใส่พระเอกอย่างเดียวส่วนนางเอกฟังแล้วอดคิดไม่ได้ว่าพระเอกเนี่ยพูดเรื่องจริงกับเรื่องโกหกปนกันอย่างคล่องโยหลันบอกว่านางมาที่นี่เพื่อเอาเทียบเชิญงานเลี้ยง100 บุปผาที่จัดทุก300 ปีมาให้เจ้าแดนวิญญาณนางเอกกับเจ้าแดนวิญญาณที่อยู่ตรงนี้กลายเป็นอากาศธาตุลมพัดไป3 ตลบจ้านางเอกเดินขึ้นหน้ามาคุยว่านางมีธุระจะรายงานเรื่องไอพิษเรื่องไร้สาระตรงนี้จะจบได้ยั้งตรงยิ่งกว่าไม้บรรทัดจนพระเอกกับเจ้าแดนวิญญาณแอบยิ้มโยหลันไปแล้วแต่พระเอกยังตื้อหน้าด้
ญไม่ไปบอกไม่ได้สิต้องอยู่ฝั่งด้วยนางเอกรายงานเจ้าแดนวิญญาณว่าพวกเซียนดินที่โดนจับก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าโดนจับไปทำไมแต่คนร้ายมีปราณวิญญาณอยู่บนตัวนางเอกสู้กับหัวหน้าที่ชื่อฝู่เซิงก็พบว่ามีปราณแดนวิญญาณอยู่จริงถามว่าเจ้าแดนวิญญาณรู้จักไหมเจ้าแดนวิญญาณปฏิเสธนางเอกพูดต่อว่าคนที่ทำร้ายนางคือจื่อเซี่ยน่าจะมีคนขโมยศพไปทำให้จื่อเซี่ยกลายเป็นคนก็ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิงเหมือนเป็นหุ่นเชิดไร้ชีวิตแต่ว่าฟังคำสั่งนางเอกบอกถ้าหุ่นเชิดนี้นะมีเป็นร้อยเป็นพันตัวต้องแย่แน่เจ้าแดนวิญญาณหน้าเปลี่ยนจับจุดคำว่าหลอมกับหุ่นเชิดได้แต่พอพระเอกถามก็บอกไม่มีอะไรให้นางเอกไปพักก่อนนางจะส่งคนไปตรวจสอบแน่ตบบ่านางเอกเบาๆพอนางเอกไปแล้วหันกลับมาเห็นพระเอกมองตามนางเอกพอดีจ้ะพระเอกลุกออกมาเรียกนางเอกไว้ถามว่าทำไมทั้งคู่ถึงสนิทกันนางเอกบอกว่านางได้เจ้าแดนวิญญาณเลี้ยงนางมาจนโตเป็นคนที่นางรักและเคารพที่สุดเจ้าแดนวิญญาณสั่งให้ชิงเหยียนกับชิงหลงคนสนิทไปสืบเรื่องฝู่เซิงบอกถ้าเจอก็สังหารได้เลยส่วนนางเอกก็มาตามหาโม่ฟางพอได้ยินว่าโยหลันเรียกโม่ฟางไปคุยก็รีบตามไปโยหลันทำทีเหมือนจะขอโทษนะจ๊ะแต่พูดเน็บๆว่าให้โม่ฟางระวังการกระทำของตัวเองอย่าทำให้น้องชายนางเดือดร้อนนางเอกเดินเข้ามาปกป้องว่าฝูหลงมีความสามารถก่อเรื่องคนอื่นไม่เกี่ยวโยหลันมาหาผิดคนแล้วจ้ะโยหลันไม่พอใจแต่นางเอกไม่แคร์จับมือโม่ฟางจะเดินจากไปโยหลันก็มาจับมือนางเอกอีกข้างบอกไม่ให้ไปนางเอกบอกหรอไม่ปล่อยมือก็จับให้ตลอดนะแล้วโยหลันก็โดนนางเอกบิดข้อมือจนแทบร้องขอจีเวทพระเอกเข้ามาเห็นนางเอกจับมือโม่ฟางอยู่ก็หน้าเปลี่ยนไม่พอใจแล้วแกวาร์ปมาช่วยโยหลันทำเสียงเข้มถามว่าทำไมต้องลงไม้ลงมือนางเอกคิดว่าพระเอกเนี่ยอยากจะเล่นบทวีรบุรุษช่วยสาวงามโม่ฟางออกรับแทนนางเอกพระเอกก็บอกแหมรู้ใจกันดีจริงนางเอกยิ่งจับมือโม่ฟางอย่างแน่นถามว่าทำไมพระเอกคิดจะช่วยโยหลันเอาคืนหรอในใจก็คิดว่าพระเอกเป็นฝ่ายตัดสัมพันธ์กับนางทุกครั้งแต่ก็วิ่งมาหยอกล้อนางตลอดทำเหมือนนางเป็นของเล่นนางจะไม่ขอติดกับพระเอกอีกแล้วก็ไปเลยโยหลันพูดยั่วยุนางเอกกับพระเอกแต่พระเอกบอกว่าระวังนะว่ารอบหน้ามายั่วโมโหนางเอกอีกหัวจะหลุดจากบ่าได้ถ้าถึงเวลานั้นเมื่อไหร่พระเอกจะมาคารวะหลุมศพนางด้วยผลหมากรากไม้แน่นอนจนโยหลันงงว่าตกลงตะกี้พระเอกปกป้องนางเอกปะวะนางเอกลากโม่ฟางเดินมาอย่างไวจนโม่ฟางถามว่าโมโหอะไรก่อนนางเอกขึ้นบอกเปล่าแล้วก็จับโม่ฟางหมุนตัวมาจนโม่ฟางเสียหลักเกือบเข้ามากอดนางเอกโม่ฟางมือไม้สั่นรีบลงไปคุกเข่าขอโทษนางเอกบอกนางไม่ได้โกรธอ้างว่านางเดินไวๆหนีมาเฉยๆถ้านางไม่มาช่วยโม่ฟางก็จะยอมโดนโยหลันด่าฟรีใช่ไหมบอกครั้งหน้าห้ามยอมเด็ดขาดโม่ฟางรับปากแต่ก็บอกนางเอกมีสัญญามั่นหมายและโยหลันกับฝูหลงเป็นถึงหลานของเทียนจุนนะโม่ฟางถามว่านางเอกบาดเจ็บมากไหมที่ไปโลกมนุษย์แล้วก็จะขอรับโทษเพราะนางเอกลงไปโลกมนุษย์เป็นเพราะตัวเองไงนางเอกอดถามไม่ได้ว่าโม่ฟางกลัวทำให้นางเดือดร้อนหรอแต่โม่ฟางไม่ยอมลุกจนกว่านางเอกจะสั่งลงโทษนางเอกก็เลยยื่นป้ายชื่อจื่อเซียให้บอกให้เอาไปคืนเมียเขาหรือจะเก็บไว้เองก็ได้และให้โม่ฟางเลิกโทษตัวเองได้แล้วโมฟังไปดื่มคนเดียวนางเอกก็ตามมาดื่มด้วยอย่างเข้าใจนางเอกให้เท่าแก่เนี้ยไปตามทหารที่ไม่ได้เข้าเวรมาให้หมดบอกมาเส้นสักการะให้กับเหล่าทหารที่เสียสละเพื่อแดนวิญญาณกันนางเอกดื่มจนเมาแล้วจ้ะโรยามาตามก็ไม่ยอมกลับโมฟังเลยบอกให้นางเอกไปพักที่จวนตัวเองสักคืนนางเอกก็ตกลงโมฟังให้นางเอกขี่หลังมาพึมพำว่าอยากอยู่แบบนี้ตลอดไปนางเอกที่เมาก็ตอบไปว่าไปเซ่ไปดูดาวกันพระเอกรอนางเอกอยู่จนดึกแถบอกโรยาว่ามาดูจันทร์ทั้งที่คืนนี้เมฆเพียบโรยาถามว่าอ๋อมารอนางเอกหรือเปล่าวันนี้นางเอกไม่กลับไปนอนค้างที่จวนโมฟางพระเอกหงุดหงิดแล้วนะโมฟางพานางเอกมานอนดูดาวบนหลังคาบ้านตัวเองจริงๆนางเอกสั่งเมาละจ้าเพิ่งรู้ตัวว่าไม่เหมาะสมแต่จะปีนกลับไปตอนนี้ก็กระไรอยู่เพิ่งมาโมฟางหันมาถามว่านางเอกเห็นดาวไหมนางเอกมองไปบนฟ้าแล้วก็ตอบว่าไม่มีคือมันมีแต่ไอพิษแต่โมฟางหันมามองหน้านางเอกสบตาว่าตัวเองเห็นดาวแล้วนางเอกเงียบไปพักนึงถามว่าเพราะอะไรนางมีอะไรคู่ควรบ้างแต่โมฟางบอกว่าต้องถามกลับว่ามีตรงไหนที่ไม่คู่ควรต่างหากอาวุธในมือนางเอกคำจุนดันวิญญาณเรามาตลอดนางเอกหลับตาเอามือมาก่ายหน้าผากบอกว่าไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดีโมฟังบอกว่ารู้ฐานะตัวเองแล้วไม่กล้าเพ้อฝันแค่อยากจะบอกนางเอกเท่านั้นแต่นางเอกบอกว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับฐานะหรอกไอ้ฟูร้องมาโวยวายด่านางเอกอยู่หน้าจนโมฟังจ้าหาว่ามาทำตัวแบบนี้ได้ยังไงนางเอกก็ด่ากลับว่ากล้ามาหาเรื่องแม่ทัพดันวิญญาณเดี๋ยวจะลงไปอัดสักกะยกแต่ฟูหลงมันพาพระเอกมาด้วยดังนั้นพระเอกกับฟูหลงได้ยินหมดแล้วนางเอกลงมาเลยจ้ะถามว่าพวกแดนเซียนชอบแอบฟังมากไงฟูหลงปากดีจนนางเอกลงไม้ลงมือ
แต่พระเอกกลับถามขึ้นว่าทำไมนางเอกถึงไม่ยอมรับน้ำใจโมฟังไว้ล่ะโอ้ยมีคนอยากคุยต่อเว้ยแล้วก็บอกว่าถ้านางเอกกับโมฟังใจตรงกันจะช่วยให้ทั้งคู่สมปรารถนานางเอกเหลือบมองพระเอกบอกว่าการแต่งงานนี้พระเอกเริ่มเองแล้วก็ไม่ยอมยกเลิกเองเพราะเหตุผลต่างๆนานาจะไม่ยอมอะไรง่ายๆอย่ามาพูดจาแปลกๆจนทุกคนอึดอัดเลยดีกว่าเอาเซฉันก็สู้คนนางเอกบอกฝูหลงว่าการแต่งงานของเราเป็นเรื่องของ2 ดินแดนนางเอกบอกแต่งฝูหลงก็ต้องแต่งไม่ต้องมาเล่นลูกไม้แล้วก็สบตาพระเอกแบบไม่ยอมถอยจนพระเอกถอนหายใจพูดว่าเมื่อกี้ล้อเล่นนางเอกตอบกลับว่านางเป็นคนจริงจังอย่ามาพูดแบบนี้อีกเชิญพระเอกกลับไปซะที่แดนวิญญาณไม่มีธุระพระเอกแล้วพระเอกทำหน้านิ่งยอมบอกลานางเอกกับโม่ฟางบอกเราคงยากจะมาเจอกันอีกให้รักษาตัวด้วยวันหน้าตอนนางเอกแต่งไปแดนเซียนฝูหลงจะไม่เป็นคนแบบนี้อีกแล้วฝูหลงปากจะคัดค้านก็โดนพระเอกซัดคาถาใบใส่แล้วพาตัวไปเลยนางเอกมองตามขึ้นฟ้าเห็นว่าแค่แป๊บเดียวพระเอกก็ชำระล้างหมอกพิษจนท้องฟ้ามีแต่ดาวระยิบระยับนางเอกไม่คิดจะมองดาวอีกต่อไปเพราะนางไม่อยากรำลึกถึงตอนเดินกลับจวนนางเอกคิดในใจว่านางตอนนี้แยกแยะไม่ได้แล้วว่าคนไหนคือสิงจื่อที่เป็นท่านเทพและคนไหนคือสิงอุ่นที่เป็นคนที่โลกมนุษย์พระเอกกลับไปแล้วก็ดีสักวันนางก็คงลืมได้แค่เป็นเรื่องของเวลาว่าเมื่อไหร่เท่านั้นโอ้ยสงสารนางเอกมากนางเอกน้ำตาคลอแล้วนะตอนพระเอกจากไปวันต่อมานางเอกไม่ยอมออกไปส่งขบวนของพระเอกที่ออกจากแดนวิญญาณนางเอกเพิ่งจะเห็นว่าซุยไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่ตอน12ง้างปากก็ง้างไม่ออกปะโถนางเอกช่วยแก้คำสาปให้ซุยก็ฟ้องรัวๆจนนางเอกอดคิดไม่ได้ว่าพระเอกเป็นคนแบบนี้จริงๆนั่นแหละแต่ว่าตอนที่พระเอกจากไปแล้วจริงๆนางเอกก็ถอนหายใจแรงน้ำตาคลอนางเอกใช้ชีวิตต่อไปแต่ไม่ว่าที่ไหนก็เหมือนเห็นเงาพระเอกทุกที่อดีตทุกตอนที่เคยอยู่ด้วยกันมันยังชัดเจนในใจนางเอกเสมอวันหนึ่งตอนที่ออกวาราชการนางเอกเหม่อจนเจ้าแดนวิญญาณเรียกตั้งหลายรอบเจ้าแดนวิญญาณถามว่าจะส่งแม่ทัพคนไหนนำทหารไปฝึกที่ทะเลอุดรดีนางเอกตัดสินใจให้โม่ฟังเป็นคนไปซึ่งโม่ฟังก็รู้ดีว่านางเอกอยากให้ตัวเองตัดใจซะพอเลิกประชุมนางเอกก็โดนเจ้าแดนวิญญาณรั้งตัวไว้อีกแล้วนางเอกเล่นหมากกับเจ้าแดนวิญญาณแต่เละเทะไปหมดเจ้าแดนวิญญาณถามว่านางเอกเป็นแบบนี้หรือเพราะฝูหลงนางเอกปฏิเสธเจ้าแดนวิญญาณก็บอกดีแล้วสั่งให้นางเอกไปงานเลี้ยงร้อยบุปผาแทนนางถือว่าไปดูสิ่งแวดล้อมก่อนแต่งแล้วก็ไม่ยอมให้นางเอกปฏิเสธด้วยบอกนี่คือคำสั่งนางเอกนอนคิดไม่ตกเพราะไม่อยากไปเจอพระเอกแต่คิดอีกทีพระเอกไม่น่าจะอยู่แดนเซียนน่าจะกลับไปที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าแล้วมั้งที่แดนเซียนพระเอกเห็นเทียนจวินกลุ้มกับแค่เรื่องของสะสมก็คิดในใจว่าแดนเซียนมันว่างไปพระเอกบอกของที่ไม่ควรได้มาก็ควรปล่อยวางอย่ายึดติดเทียนจวินเซ็งบอกว่าไม่เจอของที่ชอบก็แล้วไปแต่ถ้าเจอของชอบก็ทุ่มใจจนวางใจไม่ถูกพระเอกถอนหายใจว่าเข้าใจดีแหมมีคนโดนจนเทียนจวินถามว่าพระเอกมีของที่อยากได้แต่ไม่ได้หรอพระเอกเป็นเทพโบราณองค์สุดท้ายความคิดแบบนี้เป็นภัยพิบัติต่อ3 ดินแดนนะพระเอกปฏิเสธเทียนจวินก็ชวนว่าให้พระเอกอยู่ร่วมงานเลี้ยงร้อยบุปผาด้วยกันสิซึ่งพระเอกก็ตกลงโยหลันเอาเรื่องนางเอกมาเมากับเทพธิดาแดนเซียนทั้งหลายแล้วก็ได้ข้อมูลใหม่ว่านางเอกเคยหนีกันแต่งงานไปรักกับมนุษย์ที่หน้าตาเหมือนพระเอกด้วยทุกคนนินทากันว่าที่แดนวิญญาณนางเอกตามตื้อพระเอกแล้วพอรู้ว่าพระเอกพักอยู่ที่แดนเซียนยังไม่กลับพวกนางก็รีบมาที่ตำหนักที่พระเอกอยู่พวกเทพธิดาได้ยินเพลงใบไม้ที่พระเอกเป่ามีคนหนึ่งบอกว่านางรู้เสียงดนตรีทำนองนี้มันคือความโศกเศร้าของการสูญเสียโยหลันน่าเครียดบุกมาหาฝูหลงน้องชายที่อาบน้ำแร่แช่น้ำนมอยู่โยหลันมาถามเรื่องพระเอกนางเอกว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์แบบไหนฝูหลงก็ตอบไปตามตรงว่าเหมือนพิเศษแต่ก็ไม่พิเศษแต่ว่าอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะยังไม่เก็ตว่าพี่สาวมาถามเรื่องนี้เพื่อโยหลันไม่ได้ข้อมูลอะไรไปจ้าซึ่งนางก็ไม่รู้ตัวเองคิดมากไปหรือว่าน้องชายโง่ไปกันแน่ในที่สุดก็ใกล้ถึงวันงานเลี้ยงร้อยบุปผาเหล่าเซียนทั้งหลายก็ทยอยมาร่วมงานนางเอกมาถึงปุ๊บก็ไม่มีใครมาต้อนรับดีๆสักคนฝูหลงที่รอสหายอยู่เห็นนางเอกก็วิ่งมาหาเลยจ้าลากนางเอกมาถ่ายรูปหน้างานด้วยนะโดยฝีมือเทพธิดานางเอกบอกว่าแหมแดนเซียนนี่ถนัดกับเรื่องไร้สาระดีจริงเพื่อนฝูหลงที่ชื่อเป่ยเสี่ยวเหยียนเป็นองค์ชาย3มาช้าเพราะนางเอกไปขี่เมฆปาดหน้าเลยวิ่งลงมาเก็บหีบสมบัติแต่ดันเจอใครบางคนดึงตัวไปฆ่านางเอกเนี่ยที่บนแดนเซียนได้รับแต่สายตาไม่เป็นมิตรและก็ได้เซียนน้อยชื่ออิงเกอร์มาดูแลพาไปพักที่จวนฝูหลงส่วนฝูหลงนั่งรอเป่ยเสี่ยวเหยียนอยู่ปากทางคนเดียวหันไปอีกทีเห็นนางเอกหิวเหล้ามานั่งแถวนี้ฝูหลงปากดีบอกให้นางทำความคุ้นเคยไว้ก่อนแต่งบอกตัวเองยอมรับการแต่งงานนี้แล้วมาทำข้อตกลงกันดีกว่าว่าเราเนี่ยนะแต่งกันแต่เราไม่มีความรู้สึกฉันชู้สาวดังนั้นหลังไหว้ฟ้าดินแล้วเรามาเป็นพี่น้องร่วมสาบานดีกว่าแต่นางเอกฟังแล้วบอกงั้นนางเป็นพ่อให้แกเป็นลูกก็ได้
ฝูหลงไม่คำด้วยเสกสัญญาก่อนแต่งมาจะให้เซ็นบอกเราต่างคนต่างไปมีคนที่รักได้ไงแต่นางเอกไม่เอาจนฝูหลงถามว่าเอ๊ะหรือนางเอกจะชอบตัวเองเข้าแล้วมันน่าเกินนางเอกมองแรงบอกว่าจะไม่มีวันชอบฝูหลงไงก็เลยไม่เซ็นแล้วนางเอกก็ลุกเดินหนีบอกหลังแต่งจะไปมีใครก็เชิญแต่ถ้ารังแกคนอื่นเมื่อไหร่นางจะตีให้ตายเลยโยหลันกับพวกเทพธิดาได้ยินเสียงเพลงเป่าใบไม้มาจากจวนฝูหลงก็ตามมาดูซึ่งทั้งหมดมั่นใจว่าไม่ใช่พระเอกแน่เพราะฝีมือเป่าอ่อนด้อยส่วนฝูหลงที่อยู่ที่จวนก็น้ำตาไหลพรากไปแล้วบอกซึ่งเหลือเกินฉันไม่รู้จะด่าคำไหนดีแล้วแกเสร็จแล้วฝูหลงก็ตาเหลือกว่าโยหลันพาคนมาหาเรื่องนางเอกคือแก๊งนี้เป็นแก๊ง FC พระเอกเขาขั้นสาแสงปกตินี่ก็คือทำทุกอย่างทุกท่วงท่าฝึกบำเพ็ญเล่นเพลงก็เพื่อพระเอกล้วนๆสำหรับพวกนางใครก็ไม่คู่ควรกับพระเอกทั้งนั้นแม่ฉันก็เข้าใจความรู้สึกพวกนางอยู่นะฝูหลงเพิ่งฉลาดว่าพวกโยหลันน่าจะเข้าใจผิดแล้วก็เลยมาขวางรับหน้าพวกโยหลันให้ปาดน้ำตาว่าตัวเองทำเพื่อความสงบของหมู่บ้านมันน่าบอกลูกน้องด้วยนะว่าตัวเองเป็นคนมากรักอันดับหนึ่งบนสวรรค์ไม่มีทางดูผิดไปได้หรอกพระเอกกับนางเอกไม่มีอะไรกันจริงๆแก๊งซาแซงคิดว่านางเอกต้องมีอะไรแน่ก็เลยหาเรื่องกลั่นแกล้งนางเอกด้วยการวางยาพิษในอาหารนางเอกจับได้เสกทวนมาจ่อคอเลยจ้าแก๊งซาแซงแกล้งบอกว่านางทำไปเพราะหลงรักฝูหลงนางเอกกินอาหารผสมยาพิษชิวๆเพราะว่าพิษนี้ปกติทำอะไรนางไม่ได้แต่ว่าในตัวนางเอกยังมีพิษตกค้างตอนตีกับฝูเซิงมันก็เลยไปตีกันในร่างกายนางเอกโซเซจะล้มกระโดดอีก2 สาวซัดเข็มอาบยาพิษเข้าใส่นางเอกสุดไปแค่นิดเดียวแต่ก็ลุกมายืนขึ้นหน้าเฮียมจ้าดึงเข็มออกชิวๆจ้าพอฝูหลงรู้ก็รีบตามมาดูเห็นนางเอกย่างเนื้อกินอยู่ชิวๆนางเอกบอกว่านางฆ่าเทพธิดาไม่กลัวตายไปแล้ว3ฝูหลงเห็นนางเอกราดผงหม่าล่ากินปิ้งย่างก็มโนคิดว่านี่น่าจะเป็นเนื้อเทพธิดาแน่นอนเลยฝูหลงก็คือหน้าซิดลงนั่งแล้วถึงได้หันไปเห็นอีกทีว่านางเอกเอาทั้ง3 สาวไปแขวนไว้เสกคาถาใบ้ใส่พร้อมลงอาคมฝูหลงบอกว่าให้พวกนางยอมพูดขอขมาก็ยังดีนะถือว่าไว้หน้าคู่มั่นอย่างตัวเองแล้วกันแต่เหงื่อแตกพลักแล้วแก่นางเอกบอกก็ได้แล้วก็ปล่อยพวกนางลงมาพวกนางได้ทีพูดได้ปุ๊บก็งอแงเป็นพึ่งแตกรังแต่เทียนจุนที่รู้เรื่องก็เสด็จมาถึงแล้วนางเอกก็คือเก็บหลักฐานไว้ครบอาหารใส่ยาพิษทูบหอมผสมยาพิษเข็มพิษถามเทียนจุนว่าที่นี่ต้อนรับคนแบบนี้หรอเทียนจุนรีบขอโทษและสั่งลงโทษขัง3 เทพธิดา100 ปีนางเอกขอร้องให้เทียนจุนหาที่พักอื่นสงบให้นางหน่อยคิดในใจว่าอยู่จวนฝูหลงถ้าเจอแบบนี้วันละ3 ครั้งก็ไม่ไหวเทียนจุนก็เลยให้ไปพักที่เรือนทิศตะวันตกที่เงียบสงบพอนางเอกตกลงเทียนจุนก็พูดต่อว่าดีเลยนางเอกเคยเจอท่านเทพอยู่ด้วยกันก็ดีคุ้นเคยกันแล้วนางเอกเงิบว่าท่านเทพเนี่ยมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นแต่ว่านางรับปากไปแล้วทำไงได้นางเอกเดินวนไปเรื่อยๆรอบๆสวรรค์ไม่อยากจะไปที่พักแต่ไปไหนก็โดนแขวะโน่นนี่จนเซ็งว่าฉันไปอึดอัดกับพระเอกก็ได้วะพอนางเอกเดินเข้าไปในเรือนเล็กก็พบว่าที่เนี่ยตกแต่งจัดวางเหมือนบ้านน้อยในโลกมนุษย์เป๊ะคือมันเป็นไปตามค่ายกลที่รวมพลังฟ้าดินปลาน้อยในบ่อก็กลายร่างเป็นผู้เด็กน้อยได้ด้วยพวกเด็กๆมารวมตัวกันดึงนางเอกลงมาเล่นน้ำด้วยจนนางเอกตัวเปียกแต่ก็สาดน้ำสนุกไปกับเขาพระเอกกลับมาเห็นภาพนี้เข้าพอดีพระเอกจ้องอยู่ตั้งนานแต่พอนางเอกหันกลับมาก็แทบหลบตาไม่ทันนางเอกเห็นแล้วแหละพวกพูดน้อยนะเห็นพระเอกก็กลับร่างเดิมกันใหญ่นางเอกนั่งอบตัวให้แห้งหงุดหงิดว่านางโดนพระเอกผลักลงน้ำ2 รอบแล้วนะพระเอกบอกรอบนี้ตัวเองไม่เกี่ยวจริงๆแล้วเรียกเด็กๆออกมาพร้อมไม่เรียวเด็กน้อยงอแงกันใหญ่พระเอกก็เล่นละครตีก้นแต่ตีไม่โดนซักกะคนแล้วแต่ละคนก็ร้องซะสมจริงเชียวเด็กๆวิ่งมากอดขอโทษนางเอกกันรัวๆจนพระเอกขำกลิ้งแต่ว่าพอจบเรื่องพระเอกก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้องนางเอกแอบคิดว่าดีเหมือนกันแต่นางเอกก็หาความสงบในชีวิตบ่ได้เพราะพวกเด็กๆที่เป็นผู้รับใช้วุ่นวายไม่หยุดจะดูแลนางเอกแต่วุ่นวายเละเทะไปหมดเลยแกนางเอกทนไม่ไหวลากเด็กๆออกมาพระเอกออกมาดูพวกเด็กๆก็งอแงบอกว่าตัวเองตั้งใจปรนนิบัตินางเอกจริงนะนางเอกบอกว่าท่านี้เรียกว่าใจจริงงั้นให้พระเอกมาปรนนิบัติจะดีกว่าพระเอกรับปักทันทีแล้วไล่เด็กๆให้กลายเป็นปลากลับบ่อไป โยหลันที่มาหานางเอกได้ยินก็อึ้งไปเลยจ้ะอึ้งจนทำผลไม้ตกพระเอกหันไปถามชิวๆว่านางมาทำไมนางก็บอกว่านางมาเชิญนางเอกไปสระชำระล้างไข่กระดูกที่ช่วยขจัดไอพิษก่อนจะเริ่มงานเลี้ยงร้อยบุปผาตามคำสั่งเทียนจุนนางเอกเดินตามโยหลันไปแล้วก็ได้เห็นแสงสีรุ้งสาดส่องโยหลันบอกว่าเป็นแสงจากสวรรค์นอกชั้นฟ้าที่สาดส่องลงมาที่แดนเซียนตามโอกาสและวาสนาเน็บว่าท่านเทพโบราณเหลือแค่คนเดียวแล้วนางเอกจะทำอะไรก็คิดให้ดีๆ3 ดินแดนทนรับการสูญเสียท่านเทพไม่ไหว
นางเอกบอกว่าไม่ต้องพูดนะว่านางมีความสามารถไหมแต่ถ้าพระเอกรักษาแก่นเทพตัวเองไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวกับนางเปล่าโยหลันไม่ต่อปากต่อคำเดินนำนางเอกไปที่สระล้างไข่กระดูกนางเอกเห็นแล้วว่านอกจากมันจะล้างไอพิษได้มันก็ยังล้างพลังวิญญาณได้ด้วยแบบนี้กว่าพลังวิญญาณนางจะฟื้นฟูมาน่าจะต้องรอหลังงานเลี้ยงบุปผาโน่นแต่นางเอกก็ยอมลงไปแช่ในสระแต่โดยดีทั้งที่รู้ว่าพวกเซียนจงใจจะปลดพลังวิญญาณของนางเพื่อลดภัยคุกคามแต่โยหลันวางแผนร้ายแอบไปทำให้สิงโตขาวสัตว์เทพพุ่งเข้าไปที่สระกะจะให้ทำร้ายนางเอกที่ไหนได้สิงโตหันมาเล่นงานนางก่อนคนแรกเลยจ้านางเอกเป็นคนมาเซฟโยหลันแต่ปราณในตัวนางเอกไม่นิ่งโยหลันปากดีว่านางไม่ต้องการให้คนแดนวิญญาณมาช่วยนางเอกบอกได้แล้วก็หลบเชิญสิงโตไปจัดโยหลันดีนะที่นางเอกช่วยดึงห่างมันไว้โยหลันยอมเสียศักดิ์ศรีขอร้องให้นางเอกช่วยนางเอกเลยจับสิงโตเหวี่ยงกระเด็นที่จริงนางเอกรู้แล้วว่าโยหลันเป็นคนทำแต่พอสิงโตพุ่งย้อนมาก็ไปช่วยเขาไว้อีกคือนางเอกคนดีไงคิดในใจว่านางโดนอย่างมากก็แค่เป็นแผลแต่โยหลันอาจถึงตายโยหลันเห็นนางเอกปกป้องนางแล้วก็เริ่มบาดเจ็บนางก็ชักสำนึกเสียใจขึ้นมานิดนึงนางเอกเอาลูกบอลมาหลอกล่อจนสิงโตขาวกลายร่างเป็นสิงโตจิ๋วซะแล้วเชื่องเฉยนางเอกก้มหยิบตัวมันขึ้นมาถามมาจากไหนก็มีเซียนคนหนึ่งวิ่งมาบอกว่านี่ไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นสัตว์เทพที่พระเอกเลี้ยงไว้ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้านางเอกถึงกระบ่นว่าพระเอกมีสวนสัตว์หรือไงตัวอะไรก็เก็บมาเลี้ยงพระเอกตามมาเห็นแล้วว่านางเอกบาดเจ็บเซียนที่ดูแลเล่าว่ารับบัญชาจากพระเอกจะพาน้องสิงโตจากสวรรค์นอกชั้นฟ้าไปที่เรือนตะวันตกแต่พอผ่านมาถึงที่นี่สิงโตเกิดคลั่งคุมไม่อยู่โยหลันไม่กล้าสบตาพระเอกเลยพระเอกคืนสิงโตจิ๋วให้เซียนที่มีหน้าที่ดูแลแล้วก็ให้พานางเอกไปทำแผลจากนั้นก็ไปจัดการโยหลันยอมรับบอกนางอยากสั่งสอนนางเอกให้เก็บอารมณ์บ้างพระเอกบอกคนที่เก็บอารมณ์ควรเป็นโยหลันมากกว่าโยหลันคุกเข่าจะรับผิดแต่ก็ยังพูดว่าพระเอกไม่ควรจะคบกับนางเอกอย่างลึกซึ้งนี่นางก็ทำไปเพื่อ3 ดินแดนนะนางเอกกลับมาพันแผลให้ตัวเองแล้วเดินออกมาดูสัตว์เทพสิงโตคิดในใจว่านางมาได้ไม่กี่วันนางเจอไปหลายดอกแล้วนางเอกเดินออกมาบอกกับเซียนที่ดูแลว่าไม่ต้องล่ามมันไว้หรอกถึงมันไม่เชื่องนะล่ามไว้ก็ไม่มีประโยชน์ท่านเซียนยื่นสายจูงให้บอกพระเอกกลัวนางเอกจะเบื่อถึงได้ให้พาตัวนี้มานางเอกอดคิดไม่ได้ว่าตกลงพระเอกจะมีใจหรือไม่มีกันแน่หรือว่าสำหรับพระเอกนางก็คงเหมือนสิงโตตัวนี้ละมั้งเป็นของเล่นที่ฆ่าเวลายามว่างโธ่สงสารนางเอกเดินมารับกับข้าวที่มีคนวางไว้แค่เห็นนางเอกก็รู้ว่าเป็นฝีมือพระเอกขนมปังยังทำเป็นรูปกระต่ายน้อยเลยนางเอกคิดในใจว่าฝีมือเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนหันไปอีกทีก็เห็นพระเอกยืนมองอยู่ห่างๆนางเอกพยักหน้าขอบคุณเบาๆส่วนพระเอกมีหลายคำที่อยากจะพูดทั้งความเป็นห่วงใดๆแต่บอกตัวเองว่าไม่ควรนางเอกก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้แล้วพระเอกถอนหายใจว่าเป็นแบบนี้กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไม่ถึงนางเอกเอาถาดอาหารออกมาวางแล้วเกิดสงสัยว่ามันมีห้องที่พระเอกออกมาประจำแต่ไม่ใช่ห้องพักหรือในห้องมีของวิเศษพอเดินเข้าไปดูก็เห็นภาพวาดภูเขาแต่มีปราณสีทองไหลอยู่มากมายนางเอกเดินไปแตะก็พบว่ามันสามารถเดินทะลุเข้าไปได้พอเข้าไปก็เจอเข้ากับสถานที่บูชาป้ายวิญญาณเทพโบราณนางเอกเดินอ่านชื่อท่านเทพและเข้าไปคำนับขออภัยที่มารบกวนจู่ๆป้ายท่านเทพทั้งหลายที่ลอยอยู่ก็บินเข้ามาวนรอบตัวนางเอกเหมือนมีชีวิต CG โคตรสวยป้ายท่านเทพเชียนจีลอยมาตรงหน้าพอนางเอกยื่นมือไปแตะก็เห็นภาพอดีตภาพความทรงจำของเทพเชียนจีตอนที่พระเอกจุติเทพโบราณทุกองค์นะมาพร้อมภารกิจติดตัวท่านเทพเชียนจีที่เฝ้าดูการจุติของพระเอกบอกเทพชิงเย่ว่าภารกิจพระเอกแปลกที่สุดแล้วก็คือไม่มีแล้วก็จุติมาเป็นเด็กน้อยเสี่ยวสิงจือนางเอกยิ้มอย่างมีความสุขถามว่ามีอีกไหมแล้วก็ได้เห็นความทรงจำตลกของพระเอกนางเอกอดคิดไม่ได้ว่าสถานที่สำคัญแบบนี้ใครก็เข้ามาได้ง่ายไปเปล่าทำไมพระเอกไม่วางอาคมเอาไว้บ้างตอนนี้เองพระเอกเดินเข้ามาจ้าบอกที่นี่ห้ามเข้าแต่ก็ชวนนางเอกมาคำนับเหล่าเทพด้วยกันพระเอกเสกกาเหล้าหยกน้อยมา1 ใบป้ายเหล่าเทพก็กลับประจำที่พระเอกเทเหล้าออกมาแล้วเล่าว่าทิวทัศน์ในเนี้ยเหมือนสวรรค์นอกชั้นฟ้าปกตินะป้ายจะประจำที่กันเป็นหมู่ดาวไม่ไปไหนที่ออกมาจากที่สงสัยจะดีใจที่นางเอกผ่านมานางเอกเห็นพระเอกมีความสุขก็เข้าใจแล้วเพราะป้ายทันเทพเหล่านี้คือสหายที่ไม่มีวันกลับมาอีกไม่รู้เหมือนกันว่าพระเอกอยู่มาแล้วกี่ปีคอยสังเกตการโลกใบนี้แต่กลับโดดเดี่ยวสูงส่งไม่มีใครอยู่เคียงข้างนางเอกเลยถามว่าพระเอกเหงาไหม
ถ้าคนรอบตัวนางวันหนึ่งเหลือแต่ป้ายมีนางเฝ้าแดนวิญญาณอยู่คนเดียวนางคงทนไม่ได้หรอกพระเอกบอกว่าจะเหงาหรือว่าตายก็ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของตัวเองพระเอกเองก็มีภารกิจที่ต้องทำเทพพลังแข็งแกร่งมากไม่อาจจะมีความรู้สึกส่วนตัวได้จนกว่าจะถึงวันหมดอายุไขพระเอกก็ยังตายไม่ได้นางเอกแปลกใจว่าเทพก็มีตายได้ด้วยพระเอกบอกว่ามีสิถึงแม้อายุยืนแต่พอดับสลายจะกลายเป็นพลังฟ้าดินตามวิถีสวรรค์หลอมรวมไปกับธรรมชาติร่างกายดับไปแต่พลังเทพยังอยู่เพื่อปกปักรักษาสรรพสิ่งนางเอกเลยถามว่าถ้างั้นเทพเจ้าที่เหลือแต่ไปพวกนี้ล้วนกลายเป็นพลังชีวิตในฟ้าดินไปแล้วหรอพระเอกใส่หัวบอกว่า3ส่วนหมดอายุไขอีก7ส่วนเกิดเหตุพลิกผันทำเรื่องขัดต่อสวรรค์เลยโดนถอดแก่นเทพตกสู่แดนมนุษย์ร่างและพลังเทพเวทมนต์ใดๆก็ไม่มีเหลืออยู่ป้ายพวกนี้เป็นความเมตตาของสวรรค์ที่ยอมให้เหลือที่ไว้อะไรบ้างพระเอกเฝ้ามองคนรอบกายจากไปทีละคนส่วนไปทีนี่ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นโอ้โหฉันฟังแล้วเป็นเศร้าแทนนางเอกคิดตามว่าแบบนี้ถ้าพระเอกไม่ได้สิ้นอายุไขจากไปแต่เกิดเหตุพลิกผันพลังเทพก็ไม่กลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วเหวซุยเทียนจะเป็นยังไงพระเอกบอกว่าเหวซุยเทียนก็จะไม่ถูกผนึกแต่พวกสัตว์ร้ายจะหายไปพร้อมเหวซุยเทียนพร้อมแดนวิญญาณเพราะตอนแรกที่สร้างเหวซุยเทียนต่อให้พระเอกเป็นเทพก็สร้างของที่ใหญ่แบบนั้นไม่ได้พระเอกเลยยืมพลังธาตุทั้ง5ของแดนวิญญาณมาเชื่อมพลังเทพตัวเองหล่อหลอมเหวซุยเทียนขึ้นมาดังนั้น2สิ่งนี้นะมันเชื่อมต่อกันร่วมอยู่ร่วมจากนางเอกขึ้นเลยถามว่าพระเอกทำแบบนี้ไม่คิดถึงคนรุ่นหลังบ้างหรอแต่พระเอกบอกถ้าไม่ทำอย่างนั้นแดนวิญญาณก็ไม่อยู่ตั้งนานแล้วนางเอกอึ้งตอบว่ารู้แล้วว่าต้องมีคนต้องเสียสละเพื่อส่วนรวมแล้วหันไปจ้องหน้าบอกพระเอกห้ามเป็นอะไรไปเด็ดขาดต้องมีชีวิตอยู่จนสิ้นอายุไขพระเอกยิ้มบอกว่าแน่นอนสวรรค์นอกชั้นฟ้าเหลือตัวเองคนเดียวถ้าพระเอกไม่อยู่สวรรค์นอกชั้นฟ้าพังลงมาเมื่อไหร่สวรรค์ทั้ง9ชั้นก็จะล่มเป็นภัยต่อตายล่ะโอ้โหทำเอานางเอกอึ้งอดคิดไม่ได้ว่ามีหน้าล่ะโยหลันถึงบอกนางแบบนั้นแต่ก็จริงของโยหลันน่ะทั้ง3ดินแดนไม่สามารถทนรับการสูญเสียพระเอกได้จริงๆนี่คือเดอะแบกของเรื่องพระเอกถอนหายใจว่าดังนั้นพระเอกจึงไม่อาจชอบนางได้นางเอกมองตาเงียบไปนิดเดียวบอกมาถึงตอนนี้นางไม่กล้ามีความหวังหรอกขอแค่อย่ามาหยอกนางก็พอแต่พระเอกหน้ามึนบอกควบคุมตัวเองไม่ได้อยากจะหยอกนางเล่นอ้อยนางเอกด่าแล้วนะว่าเพี้ยนไหมคนที่บอกชอบไม่ได้ก็คือท่านแต่มาพัวพันก็คือท่านอีกพระเอกบอกสงสัยจะป่วยอะไรสักอย่างแหละนางเอกเลยบอกว่าเดี๋ยวนางจะรักษาให้ไม่มีอะไรที่นางตัดไม่ขาดพระเอกยังปากดีบอกตัดให้ถึงต้นเหตุก็แล้วกันเอาพอนางเอกจะเดินออกไปพระเอกก็บอกว่าถ้ามีสักวันที่ตัวเองจากไปเหลือแค่ป้ายวิญญาณรบกวนนางเอกมาทำความสะอาดและเยี่ยมเยียนด้วยนางเอกงงว่าทำไมต้องเป็นนางด้วยล่ะพระเอกบอกว่าก็เพราะนางเอกผ่านมาวันนี้พอดีโอ้ยเป็นเศร้าที่จริงคือเป็นได้แค่นางเท่านั้นแหละใช่ไหมพระเอกนางเอกปฏิเสธว่านางคงไปก่อนละมั้งแต่พระเอกเลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นฟ้าดินก็โหดร้ายกับพระเอกเกินไปคิดในใจว่าความทรงจำเป็นของที่สั้นที่สุดพอนางเอกเดินไปแล้วพระเอกก็บอกตัวเองว่าหวังว่าถึงตอนนั้นนางเอกจะมาเยี่ยมบ่อยๆและจำตัวเองได้นานๆแต่ก็หวังให้ลืมตัวเองได้ไวเช่นกันฉันเป็นไบโพล่ากับพระเอกแล้วจ้าวันต่อมานางเอกมาเดินชมการจัดงานเลี้ยง100บุปผาโยหลันมาทำดีด้วยจนนางเอกแบบงงระแวงไม่กล้ากินผลทอเซียนที่โยหลันให้กลัวจะมีพิษหรือไม่ก็หาว่านางขโมยเอาไปถามเทพธิดาคนอื่นว่ากินได้แน่นะตลกโคตรแต่ว่าเล่ากับผลทอที่ได้มาทำเอานางเอกเมาพับไปเลยนางเอกได้ยินเสียงดนตรีว่างานเลี้ยงเริ่มแล้วถึงได้ฟื้นนางเอกหงุดหงิดว่าพระเอกก็ไม่เรียกนางบ้างแล้วนางก็รีบไปเพราะเดี๋ยวเสียชื่อแดนวิญญาณงานก็คือจัดกันอย่างยิ่งใหญ่สวยงามปราณีตมากมีนางฟ้าเหาะโปรยกลีบดอกไม้รัวๆมีการร่ายรำและก็ดอกไม้สวยงามในกระถางเทียนจุนเชิญพระเอกจะนั่งแต่พระเอกยืนมองรอบๆบอกเก้าอี้เย็นเกินจู่ๆก็เหมือนมีดาวตกมากมายเข้ามาคนในงานเหล่านางฟ้าเทพธิดาเทพบุตรทั้งหลายก็ดีใจแปลกใจว่าอุ๊ยยานใครมาสวยงามเวอร์ที่ไหนได้มันคืออุกกาบาตแกมันตั้งใจโจมตีไปที่เรือนตะวันตกที่นางเอกอยู่นางเอกรีบย้อนกลับไปใช้อาคมกลางปกป้องดีนะที่นางเอกเป็นหงส์ซึ่งเป็นธาตุไฟก็เลยสามารถรับแรงกดดันจากลูกไฟพวกนี้ได้กว่าเทียนจินจะฟังรายงานจบพระเอกก็ว้าไปแล้วจ้านางเอกใช้พลังแบบเต็มแม็กซ์รักษาสถานที่ตั้งป้ายบูชาทวยเทพบ่นไปเหงื่อตกไปว่าสถานที่แบบนี้ทำไมไม่มีอาคมป้องกัน
แล้วไม่มีใครเห็นอุกกาบาตสักคนเลยเหรอพวกเซียนจะใช้ชีวิตชิวไปพลังที่นางเอกกางอาคมหมดลงแล้วนางเอกก็เลยขึ้นไปแลกหมัดกับอุกกาบาตตรงๆเดียวนางเอกโดนเหวี่ยงกลับมาแล้วก็มีอุกกาบาตลูกใหญ่พุ่งเข้าใส่นางเอกจะเข้าไปสู้ตายแล้วจ้าแต่พระเอกมาถึงแล้วพระเอกก็คือโคตรเท่มาขวางหน้านางเอกโบกแขนเสื้อทีเดียวซัดอุกกาบาตกลับไปหมดเลยนางเอกเข้าใจแล้วว่าถ้าเทพมีความรักแล้วเอาพลังอันยิ่งใหญ่ไปใช้ส่วนตัว3ดินแดนก็คงวุ่นวายไปหมดแล้วนางเอกก็กลิ้งตกจากหลังคาเพราะหมดแรงพระเอกมาดึงมือช่วยไว้ทันดุนางเอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตแล้วหรอนางเอกตอบว่าอยากแต่ว่านางเหนื่อยนิดหน่อยพระเอกถามว่าเพื่อห้องแค่นี้ทำจนตัวเองเป็นอะไรไปแล้วนางเอกพึมพำว่าจะให้พระเอกไม่เหลือสิ่งไว้อาลัยเลยไม่ได้แล้วก็สลบพระเอกประคองนางเอกไว้ในอ้อมแขนแล้วอุ้มนางเอกขึ้นมาถามว่าแน่ใจหรอที่ว่าจะช่วยตัวเองควบคุมความรู้สึกพวกเซียนเพิ่งมาถึงตอนนี้มาตอนจบทุกทีสินะพระเอกสั่งห้ามทุกคนเข้ามาบอกจะพานางเอกไปรักษาทุกคนคือแหวกทางเป็นแนวเลยดูสายตาพระเอกก่อนฝูหลงอึ้งว่าเทียบกับพระเอกแล้วนางเอกกลายเป็นตัวเล็กบอบบางส่วนโยหลันก็มองแบบห่วงว่านางเอกก็มีช่วงเวลาอ่อนแอเหมือนกันเทียนจุนก็คือโมโหมากสั่งให้สืบทันทีว่าฝีมือใคร3 วันผ่านไปทหารสวรรค์ยังจับมือใครดมไม่ได้เทียนจุนเดือดด่าพวกเซียนสบายกันจนเคยตัวไปแล้วด่าว่าจะจัดระเบียบสังคมใหม่ตอนนี้มีเซียนมารายงานว่าคนร้ายอยู่ทางทิศเหนือแต่พอไปถึงที่นั่นนะไม่มีใครรอดสักคนลงมือก็คือเผ่าทะเลเหนือเทียนจุนหรี่ตาเลยบอกเผ่านี้ปกติสงบเรียบร้อยไม่ก่อสงครามมา100 ล้านปีแล้วต้องมีอะไรบางอย่างเบื้องหลังแน่นอนแล้วเทียนจุนก็สั่งเซียนอู้หยวนไปสืบเดี๋ยวนี้โยหลั่นมาดูนางเอกเห็นม่านอาคมครอบอยู่นึกว่าเป็นฝีมือฝูหลงที่ไหนได้พระเอกเองจ้าพระเอกกำลังตอบปากต่อคำกับนางเอกอยู่เลยนางเอกคือจะออกไปข้างนอกแต่พระเอกไม่ยอมนางเอกเถียงว่านางแค่พลังวิญญาณลดลงเพราะสะล้างไข่กระดูกพระเอกก็บอกว่านี่ถ้าไม่ใช่พลังเทพจากในห้องตั้งไปวิญญาณล้นมาช่วยรักษาชีพจรหัวใจไว้นางเอกจะยังมีหน้ามาต่อปากต่อคำยืนตรงนี้อยู่ไหมนางเอกเลยบอกแหมขนาดเหลือแต่ป้ายยังเจียดเวลามาปกป้องนางได้ฝากไปขอบคุณแล้วกันแล้วนางก็จะออกไปข้างนอกแต่พระเอกก็ไม่ยอมนางเอกเถียงว่าผ่านไปหลายวันแล้วไม่เห็นแดนเซียนจะสืบได้อะไรเลยทะเลเหนือก็แค่นี้3 วันวิ่งไปกลับได้10 กว่ารอบพระเอกก็หัวเราะเบาๆบอกอ๋อนางเอกโดนรังแกแล้วอยากเอาคืนว่าสั้นเดินมาใกล้ว่าไม่ให้นางเอกไปบอกเดี๋ยวจะช่วยเอาคืนให้เองพระเอกยื่นมือมาจะดูแผลแต่นางเอกจับมือพระเอกบีบแน่นเลยบอกปล่อยนางออกไปเดี๋ยวเน่เสียดายพระเอกคนนี้เป็นเทพจ้ะไม่ใช่มนุษย์นางเลยทำอะไรไม่ได้โยหลั่นวิ่งมาบอกว่าเทียนจุนมาเชิญนางเอกไปพบว่ามีเรื่องด่วนพระเอกถามทำไมไม่ส่งโทรเลขมาแต่โยหลั่นน่าเครียดว่าสำคัญจริงๆพระเอกก็เลยยอมปล่อยนางเอกออกไปก็ได้แต่ว่าตามมาด้วยคนเทียนจุนเห็นหน้านางเอกก็รีบบอกว่าแดนวิญญาณโดนเผ่าทะเลเหนือโจมตีเจ้าแดนวิญญาณตอนนี้ไม่ได้สติแม่ทัพสละชีพไปหลายคนข่าวนี้ส่งมา5 วันแล้วคือโดนโจมตีเวลาเดียวกันกับที่แดนเซียนโดนอุกกาบาตพุ่งใส่แต่ข่าวเพิ่งถึงมือเทียนจินวันนี้นางเอกคือหมดคำจะด่าใช้สติวิเคราะห์ว่าการโจมตีแดนเซียนเป็นแค่ตัวหลอกให้แดนเซียนวุ่นวายส่งคนไปช่วยแดนวิญญาณไม่ได้ในใจนางเอกก็เศร้าถึงแม่ทัพที่จากไปเพราะแต่ละคนเป็นยอดฝีมือจาก1 ใน 10,000กันทั้งนั้นนางเอกหันไปบอกเทียนจุนขอตัวกลับเลยซึ่งเทียนจุนก็รีบยื่นยาให้นางเอกไปทันทีจ้าไม่ฟังที่เทียนจุนพูดจะเป็นห่วงจนจบพระเอกบอกว่านี่น่าจะเป็นการแย่งชิงอำนาจแต่น่าจะมีเบื้องลึกมากกว่านี้เทียนจุนพูดตาปริบๆว่าเสียดายที่พวกเราไร้ความสามารถจังกล้าพระเอกก็พูดแค่ว่าจะกลับสวรรค์นอกชั้นฟ้าแล้ววาร์ปไปเลยพระเอกไปดักรอหน้านางเอกแต่ไม่พูดอะไรทั้งคู่สบตากันนางเอกเดินผ่านบอกว่าหลายวันมานี้ขอบคุณที่ดูแลขอลาพระเอกได้แต่ใส่หัวบอกตอนแรกคิดว่าควบคุมตัวเองได้แล้วบอกตัวเองว่าไม่ว่าจะเรื่องทางโลกหรือว่านางเอกยังไงพระเอกก็ต้องวางมือที่แดนวิญญาณนั้นมีแต่ความสูญเสียนางเอกมาถึงปุ๊บพวกทหารดีใจคุกเข่าคำนับน้ำตาไหลกันหมดนางเอกเห็นสภาพแล้วสะท้อนใจแต่สั่งเสียงเข้มแข็งว่าขณะปฏิบัติหน้าที่ห้ามร้องไห้ใครร้องอีกประหารนางเอกรีบไปดูเจ้าแดนวิญญาณที่ยังไม่ฟื้นพวกหมอรายงานว่าเจ้าแดนวิญญาณโดนดาบอับยาพิษที่เป็นพิษคล้ายพิษหมอกดูจะส่งผลร้ายแค่กับคนแดนวิญญาณด้วยคนทำยาพิษเหมือนจงใจโจมตีคนแดนวิญญาณโดยเฉพาะนางเอกแปลกใจเพราะมันเหมือนกับที่นางเจอไอ้พวกผีร้ายที่โลกมนุษย์แล้วก็ว่าฝูเซิงมันตายไปแล้วนี่นานางเอกหันไปถามหาชิงเหยียนชิงหลงคนสนิทเจ้าแดนวิญญาณก็ได้รับรายงานว่า2 คนนี้ไปตรวจสอบตามคำสั่งเจ้าแดนวิญญาณตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องยังไม่กลับส่วนพวกแม่ทัพที่ตายไปยังไม่ได้ฝังเพราะตามกฎต้องฝังทหารก่อนทำเอานางเอกอึ้งเลยว่าผ่านไป5 วันก็ยังฝังทหารไม่หมดแปลว่าต้องมีคนตายไปเยอะขนาดไหนกันแน่ในแดนวิญญาณนะคือไม่มีตรงไหนที่ไม่มีการสูญเสียนางเอกเดินไปตรงไหนก็เหมือนจุดไฟความหวังซึ่งปกติคนแดนวิญญาณไม่ถึงขนาดนี้แสดงว่าสถานการณ์หนักหน่วงจริงๆสร้าง
างเปยกับจูเฟยวิ่งมารายงานขอรับโทษด้วยใบหน้าห่อเหี่ยวนางเอกถามเรียบๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทั้งคู่เล่าว่ากองกำลังที่บุกมามีแค่200เท่านั้นใช้ธงเผ่าทะเลเหนือแต่สวมชุดเกราะดำโหดมากเรียวแรงมหาศาลด้วยมาถึงก็ตัดคอหรือไม่ก็ตีให้ตายหนักที่สุดก็คือพวกมันหนังหนาจนแทงไม่เข้าแล้วก็ไม่มีศพอีกฝ่ายเหลืออยู่ทั้งที่พวกเราตัดหัวพวกมันไป30คนแต่พวกมันหอบศพคนของตัวเองกลับไปคนที่ถูกเจ้าแดนวิญญาณจับไว้ได้ก็ระเบิดเป็นโคลนผู้นำที่ใส่ชุดคลุมปิดหน้าปิดตาและเจ้าแดนวิญญาณก็โดนไอ้คนนี้แหละทำร้ายเอาจากที่ทั้งคู่เล่ามาตรงกับฝูเซิงและลูกน้องหุ่นเชิดที่นางเอกประมือด้วยในโลกมนุษย์เป๊ะนางเอกงงว่าก่อนหน้านี้พวกมันก็โจมตีแดนเซียนแต่ตอนนี้ย้ายมาโจมตีแดนวิญญาณตกลงทำไปเพื่ออะไรกันแน่จูเฟยบอกว่ามันเอาตราประทับทองของเจ้าแดนวิญญาณไปแล้วนางเอกงงว่าถึงจะทำเพื่ออำนาจแต่เอาแค่ตราไปมันจะไปได้ผลได้ยังไงก่อนนางเอกไปดูเหล่าแม่ทัพที่นอนในโรงศพซึ่งนางเอกรู้จักทุกคนทุกชื่อแต่ตอนนี้แต่ละคนนะร่างไม่สมบูรณ์หนักสุดคือโม่ฟางไม่รอดถึงจะตัดหัวฝ่ายตรงข้ามได้3แต่โดนรุมกินทั้งเป็นเหลือแค่กระบี่โม่ฟางดูต่างหน้านางเอกอึ้งเสียใจมากฟาดลงหัก2ท่อนบอกนางไม่เชื่ออยู่ต้องเห็นคนตายต้องเห็นศพกำหมัดแน่นแต่จูเฟยกับสร้างเป่ยบอกเห็นโม่ฟางโดนกินเข้าไปกระตานางเอกได้แต่บอกว่ารู้แล้วแดนวิญญาณของเราเจ็บตายมากมายอนาถเหลือเกินถ้านางอยู่บางทีก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้แล้วก็น้ำตาร่วงนางเอกนะอุตส่าห์เข้มแข็งมาตลอดสงสารนางเอกหันมาพูดว่าคนก็ตายไปแล้วเสียได้เสียใจไปก็ไร้ประโยชน์ที่เราทำได้คือทำให้คนที่อยู่ยังมีชีวิตต่อไปแล้วนางเอกก็เดินไปหน้าค่ายปักทวนลงกับพื้นไว้อาลัยให้เหล่าแม่ทัพทหารที่จากไปและใช้อาคมสวดส่งนำทางให้เหล่าวิญญาณทหารกล้าเพื่อเดินทางต่อไปในปรโลกอย่างสงบและเพื่อปลอบขวัญคนที่ยังอยู่ของเมืองหลวงนางเอกสาบานด้วยชีวิตว่าแค้นนี้นางจะเอาคืนให้ได้ข่าวการกลับมาของนางเอกก็ถูกส่งมายังตัวการเรื่องนี้ไอ้ฝูเซิงอีกแล้วมันบอกสมแล้วที่นางเอกเป็นศูนย์รวมใจของทุกคนแล้วพวกเราเนี่ยหามุกสมุดครามเท่าไหร่ก็ไม่เจอสงสัยว่าเจ้าแดนวิญญาณจะมอบให้นางเอกไปแล้วงั้นก็ได้เวลาลงมือกับนางเอกแล้วล่ะลูกน้องเป็นห่วงว่าหุ่นเชิดเสียไป58ศพกำลังประกอบร่างใหม่ตอนนี้ไม่สะดวกไปรบฝูเซิงกลับพูดว่านางเอกมีแค่คนเดียวจะไปทำอะไรได้สั่งให้ปล่อยหุ่นเชิดไปที่เหวสัก 2-3 ตัวล่อนางเอกออกมาจะได้ฆ่านางเอกชิงมุกลูกน้องก็เป็นห่วงอีกว่าแล้วนายน้อยจะไม่ว่าอะไรหรอฝูเซิงทำเสียงเข้มบอกให้จัดการให้เสร็จก่อนนายน้อยรู้ก็พอนายน้อยใจอ่อนให้นางเอกมาหลายครั้งแล้วฆ่านางเอกซะจะได้กำจัดภายในอนาคตไปทีเดียวนางเอกตายไปแล้วนายน้อยจะทำไรได้ตกลงฝูเซิงมันตัวอะไรเผ่าไหนต้องการอะไรก่อนที่เมืองหลวงแดนวิญญาณตอนนี้พิษของเจ้าแดนวิญญาณได้รับการกำจัดออกไปหมดแล้วแต่ว่านางเสียเลือดมากไปเลยยังไม่ฟื้นทุกคนเอาข่าวมารวมกันบอกตอนที่โดนโจมตีก็มีจลาจลในแดนวิญญาณหลายจุดแต่จู่ๆก็หยุดไปนี่คือทำเพื่อตรึงกำลังคนแดนวิญญาณไว้ชัดๆแต่ว่าคนที่ทำแบบนี้ได้น่าจะเป็นหนอนบ่อนไส้แน่โดยเฉพาะเส้นทางถอนตัวมันต้องเป็นคนที่คุ้นเคยกับเมืองหลวงแดนวิญญาณอย่างดีแน่นอนนางเอกพูดต่อว่าที่แย่กว่านั้นก็คือในแต่ละจุดของเรามีหนอนบ่อนไส้ถึงได้ก่อจลาจลพร้อมกันแล้วก็สั่งให้คนทันทีหนอนต้องเป็นคนในกองทัพแน่ตอนนี้เองมีทหารมารายงานว่ามีหุ่นเชิดไปวอลแวร์ที่หน้าเหวซุยเทียน 4-5 ตัวนางเอกไม่ห่วงบอกเหวซุยเทียนผนึกแข็งแรงพวกผีในนั้นหลุดมาไม่ได้แต่ว่าไอหุ่นเชิดมันฆ่าคนตามรายทางไปทั่วพวกแม่ทัพจะขอออกศึกแต่เถียงกันไปมาจนนางเอกตวาดว่าแกหยุดดิหยุดตีกันก่อนแม่เท้าเอวแล้วนะบอกนางจะไปจัดการเองเพราะนางมีประสบการณ์ให้จูเฟยกับสร้างเป่ยที่เคยประมือติดตามไปสู้ด้วยกันแล้วก็ให้จับเป็นห้ามจับตายจะได้เอามาศึกษาย้ำว่าให้ทั้งคู่ดูแลตัวเองให้ดีเพราะแดนวิญญาณของเราทนสูญเสียคนดีๆไปอีกไม่ได้แล้วนางเอกก็ใส่ชุดแดงออกศึกโคตรหล่อโซลัวมากสีแดงคือขับผิวได้ออร่าริมขอบเหวซุยเทียนนะมีเมืองเล็กๆชื่อหงหยวนชาวบ้านที่นี่ไม่มีพลังวิญญาณใดๆปกติก็สวดมนต์ขอให้แดนวิญญาณที่ปกป้องตัวเองอยู่สงบสุขหมู่บ้านหงหยวนนี่แหละที่โดนพวกหุ่นเชิดมาโจมตีชนิดบุกกันมาเป็น10จ้าไหนว่ามาแค่4-5ตัวนางเอกมาถึงแล้วพร้อมทหารและทวนประจำตัวมาถึงก็ซัดร่วงไปหลายก่อนเลยสมควรจะได้รับมงเทพสงครามที่ชาวบ้านกราบไหว้บูชามากนางเอกรู้ทันว่าอีฝูเซิงตัวหัวหน้าก็มาแล้วนางเอกซัดทวนไปเผามือฝูเซิงไม่ไปแถบนึงมันก็ปากดีบอกดีจังที่นางเอกจำกันได้รบกวนนางเอกทิ้งชีวิตเพื่อของที่มันต้องการหน่อยนางเอกกับฝูเซิงนะสู้กันทันทีสร้างเป่ยกับจูเฟยเห็นนางเอกจะตามฝูเซิงไปแล้วก็อยากตามไปด้วยแต่ว่าโดนพลังมืดซัดกลับมาซะก่อน
นางเอกตามฝูเซิงไปถึงทะเลเหนือที่จริงมันเป็นกับดักฝูเซิงเอาหุ่นเชิดมาดักล้อมนางเอกไว้ที่นี่แล้วก็ใช้อาคมหยุดวารีแต่อาคมนี้หยุดนางเอกไม่ได้จ้านางเอกเป็นธาตุไฟสงสัยมันกะใช้อาคมใส่น้ำมาข่มนางเอกเอาทวนเงินแทงฝูเซิงด่าว่าบังอาจขโมยวิชาท่านเทพมาใช้ฝูเซิงก็หัวเราะว่าแหมดูใส่ใจกันมากไปหน่อยปะตอนนี้เองโมฟางก็โผล่มาแกโมฟางเป็นนายน้อยเจ้านายฝูเซิงนี่เองโอ้โหเงิบนางเอกอึ้งมากโมฟางถามเสียงเครียดว่าใครอนุญาตให้ฝูเซิงทำแบบนี้ฝูเซิงขอโทษแล้วบอกยังไงนางเอกก็ต้องตายเพราะนางเอกมีของที่พวกเราต้องการโมฟังตวาดให้ฝูเซิงไปซะแต่ฝูเซิงไม่ฟังคำสั่งนางเอกรู้แล้วจ้าว่าคนที่เป็นหนอนบ่อนไส้ก็คือโมฟังนี่เองนางเอกถามว่ารู้จักกันมา300 ปีเห็นเป็นพี่น้องร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลแดนวิญญาณไปทำอะไรให้โมฟังถึงทำร้ายทั้งดินแดนและเจ้าแดนวิญญาณแบบนี้นางเอกกำทวนแน่นด้วยความเสียใจผิดหวังแล้วนะฝูเซิงหัวเราะเยาะบอกแดนวิญญาณก็เป็นแค่หุ่นเชิดของแดนเซียนคนบาปแดนวิญญาณคือเซินมูเย่เจ้าแดนวิญญาณหรอกโมฟังสั่งให้ฝูเซิงหุบปากแล้วบอกนางเอกว่าเป็นความผิดตัวเองทั้งหมดนางเอกเอาทวนชี้หน้าบอกไม่มีสิทธิ์จะมาเรียกนางว่าท่านอ๋องอีกแล้วฝูเซิงเข้ามาจับแขนโมฟังบอกให้คิดถึงภาพรวมไว้ก่อนทั้งหมดเราทำไปก็เพื่อมุกสมุดครามที่อยู่ในตัวนางเอกนะแล้วมันก็ไม่ฟังคำสั่งโมฟางส่งลูกน้องหุ่นเชิดไปปะทะกับนางเอกทันทีนางเอกสู้กับพวกลูกกระจอกแล้วก็ปาทวนเบี่ยงใส่ทั้งโมฟางและฝูเซิงบอกคิดจะแย่งของนางก็ทิ้งชีวิตไว้ก่อนโมฟางจะเข้าไปช่วยนางเอกแต่โดนฝูเซิงใช้อาคมมัดไว้โอ้ยมันเก่งกว่าโมฟางว่ะนางเอกตอนนี้โดนพวกหุ่นเชิดลูกน้องดึงลากลงไปใต้ทะเลฝูเซิงใช้อาคมหยุดวารีเสกทะเลให้เป็นน้ำแข็งกะฝั่งนางเอกไว้ใต้น้ำบอกว่ารอที่ปราณของนางเอกไม่เหลือตัวเองเอามุกมาได้ก็จะทิ้งร่างนางเอกไว้ให้โมฟังเป็นที่ระลึกก็แล้วกันโมฟังดิ้นรนจะให้ฝูเซิงปล่อยนางเอกแต่ตัวเองคือทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าจังหวะนี้นางเอกก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ทะเลเอาทวนแทงฝูเซิงซะทะลุเลยแกจับโมฟังมาเหวี่ยงลงเข่ากลางน้ำทั้งต่อยทั้งถีบบอกโมฟังเองก็ควรชดใช้ให้เหล่าแม่ทัพแดนวิญญาณด้วยโมฟังลุกขึ้นมาบอกว่าถ้าตายได้ก็ถือว่าให้แล้วไปนางเอกก็เลยเสกทวนมาแทงโมฟังทันทีเด็ดขาดมากแต่นางเอกน้ำตาคลอแล้วโมฟังถามด้วยความเสียใจว่านางเอกฆ่าตัวเองลงจริงใช่ไหมนางเอกสัตว์โมฟังกระเด็นลงพื้นแล้วก็แทงโมฟังทั้งที่น้ำตาร่วงส่วนฝูเซิงมันกลายสภาพเป็นตัวอะไรแล้วไม่รู้จู่ๆก็มีไอวิญญาณสีดำพุ่งออกมาจากตัวมากมายโมฟางรีบบอกจะฆ่าจะแกล้งก็ไปจากที่นี่กันก่อนแต่นางเอกไม่เชื่อแล้วโมฟางก็เลยปัดทวนนางเอกทิ้งชุดมือจะพานางเอกหนีแต่ฝูเซิงมันใช้มือปีศาจดึงทะลุตัวนางเอกแล้วก็เอามุกวาวสมุดครามออกมานางเอกนะเหมือนจะหลับตาสลบแต่จู่ๆก็จับมือฝูเซิงจนมุกที่ออกมาจากร่างกายนางเอกกลายร่างเป็นหงส์เพลิงลอยขึ้นฟ้าไปแผดเผาเอาวิญญาณสีดำไปเกือบหมดหงส์เพลิงพุ่งย้อนกลับลงมากระแทกฝูเซิงจนสลายตายไปในพริบตาแต่ว่าจังหวะนี้มันก็เปลี่ยนทะเลในรัศมีหลายร้อยลี้ให้กลายเป็นทะเลเพลิงไปด้วยนางเอกพูดกับตัวเองว่าแดนวิญญาณรอดแล้วเพราะฝูเซิงตายเหวซุยเทียนก็ปลอดภัยแต่ว่าทวนกับร่างของนางค่อยๆเปล่งแสงเหมือนโดนเผาเช่นกันนางเอกคิดในใจว่านางก็คงกลับไปไม่ได้แล้วนางมีความเสียดายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือพระเอกแล้วภาพความทรงจำของทั้งคู่ตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่โลกมนุษย์แดนวิญญาณและแดนเซียนก็หมุนวนเข้ามาในหัวนางเอกร้องไห้คิดในใจว่าอยากกินข้าวที่พระเอกทำอีกครั้งจริงๆแล้วร่างนางเอกก็ค่อยๆตกลงไปในทะเลที่ลุกเป็นเพลิงพระเอกที่อยู่ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าเดินหมากอยู่คนเดียวอย่างเงียบเหงาจู่ๆก็มีลมพัดผ่านจนม่านไหวไปหมดทั้งที่นี่ไม่เคยมีลมพัดมาก่อนและจอกช้าของพระเอกจู่ๆก็แตกละเอียดสร้างเปิดและทหารอีกหยิบมือหนึ่งอัญเชิญหีบใส่เศษชุดของนางเอกกลับมาที่แดนวิญญาณด้วยท่าทางเศร้ามากเจ้าแดนวิญญาณเพิ่งฟื้นด้วยท่าทางอ่อนแรงพอได้ยินว่านางเอกไปรับศึกก็รีบบอกว่าให้เรียกนางเอกกลับมาพอรู้ว่าสร้างเปิดรออยู่นานแล้วข้างนอกก็สั่งให้เข้ามาพบทันทีแต่แค่เห็นหีบในมือสร้างเปิดเจ้าแดนวิญญาณก็น้ำตาร่วงเลยในหีบนั้นคือชิ้นส่วนชุดนางเอกชิงเหยียนกับชิงหลงคนสนิทเจ้าแดนวิญญาณก็ร้องไห้แล้วสร้างเปิดกัดฟันรายงานว่านางเอกเสียสละพลีชีพกำจัดศัตรูแดนวิญญาณไปในทะเลเหนือสร้างเปิดทำได้แค่นำของชิ้นสุดท้ายของนางเอกกลับมาสร้างเปิดเล่าว่าคนร้ายพูดว่าอาคมหยุดวารีด้วยนะแต่เจ้าแดนวิญญาณบอกให้เลิกเดานางเอกทำเพื่อแดนวิญญาณมาตลอด1,000 ปีสมควรได้รับการประกาศความดีความชอบและให้สร้างเปิดที่อยู่ในเหตุการณ์เพียงคนเดียวไปรายงานที่แดนเซียน
พอทุกคนไปแล้วเจ้าแดนวิญญาณก็ร้องไห้เสียใจหนักมากเอาชิ้นส่วนที่เหลือมากอดไว้อย่างทนุถนอมเรียกชื่อนางเอกซ้ำไปซ้ำมาด่านเคราะห์คนดูที่แท้ทรูโอ้ยร้องไห้เหมียนหมาไปแล้วค่ะฝูหลงตอนนี้เป็นเด็กดีขึ้นมากมาเข้าเฝ้าเทียนจุนทุกวันจนพี่สาวโยหลันทักฝูหลงบอกว่าเป็นห่วงแดนวิญญาณก็เลยมารอดักฟังข่าวแล้วเล่าให้พี่สาวฟังว่าตัวเองยอมไม่หนีงานแต่งแล้วตกลงกับนางเอกเรียบร้อยจะเป็นพี่เป็นน้องกันสร้างเปิดมาถึงแดนเซียนฝูหลงเห็นก็รีบวิ่งมาทักสร้างเปิดใส่ชุดสีขาวล้วนบอกคนชั่วโดนเก็บไปแล้วโยหลันทำหานางเอกแต่สร้างเปิดไม่ตอบบอกว่ารีบไปพบเทียนจุนขอตัวก่อนฝูหลงเพิ่งว่าทำไมสร้างเปิดใส่ชุดขาวขมวดคิ้วเป็นห่วงว่านางเอกบาดเจ็บอีกหรือเปล่าสร้างเปิดไปรายงานเทียนจุนว่าคนชั่วโดนนางเอกสังหารไปแล้วตอนแรกเทียนจุนก็ปลื้มใจบอกจะให้รางวัลนางเอกอย่างงามแต่สร้างเปิดน้ำตาร่วงบอกคงไม่ต้องนางเอกจากไปในการรบที่ทะเลเหนือแล้วพระเอกเดินเข้ามาได้ยินพอดีถามว่าใครนะที่จากไปสร้างเปิดพูดว่าอ่องปี้ชางเซินหลีพระเอกขมวดคิ้วหันมาบอกว่าเหลวไหลยังไม่ทันตรวจข่าวก็รีบมาแจ้งได้ยังไงสร้างเปิดบอกว่ายอมจะถูกฟ้าผ่าเลยก็ได้พระเอกก็วาบมาบีบคอสร้างเปิดบอกอย่าสาบานต่อหน้าเทพเจ้าเพราะมันจะเป็นความจริงสร้างเปิดบอกว่ายอมให้ตัวเองโดนฟ้าผ่าตายยังดีสักกว่าศพนางเอกหายไปที่ขอบทะเลเหนือตามกลับมาไม่ได้ด้วยซ้ำพระเอกสะบัดสร้างเปิดร่วงไปกระแทกพื้นแรงมากตวาดว่าตรงไหนแต่สร้างเปิดก็บอกว่าไม่รู้พระเอกโกรธมากจนคลื่นพลังกระแทกทั้งตำหนักเทียนจุนจนทุกคนร่วงไปกองกับพื้นพระเอกเดินมาพูดเรียบๆว่าเมื่อวานมีกระแสอากาศผิดปกติไปถึงสวรรค์นอกชั้นฟ้าเลยตั้งใจจะลงไปแดนล่างไปตรวจสอบเทียนจุนจะว่ายังไงเทียนจุนที่อยู่กับพื้นตั้งแต่ตะกี้รีบบอกว่าแล้วแต่ท่านเทพเลยพระเอกก็วาร์ปหายไปทันทีไม่ทันได้ยินที่สร้างเปิดรายงานต่อว่าพวกศัตรูใช้อาคมหยุดวารีซึ่งบนโลกนี้มีแค่พระเอกเท่านั้นที่ทำได้เทียนจุนก็งงว่าแล้วพวกมันเอาอาคมหยุดวารีมาจากไหนก่อนพระเอกไปถึงทะเลเหนือทะเลบูรพาก็ตะโกนเรียกหานางเอกแต่ไม่มีคำตอบจากหมายเลขที่ท่านเรียกพอเห็นนางเอกยืนอยู่ก็วิ่งไปจับแต่ว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นตรงจุดนั้นมีเศษผ้าสีแดงชุดของนางเอกตกอยู่พระเอกก้มลงเก็บเศษผ้าขึ้นมาแล้วก็มโนว่าได้ยินนางเอกเรียกชื่อตัวเองพระเอกสะท้อนใจว่าชีวิตตัวเองมีไว้เพื่อปกป้องสรรพสิ่งมีแต่เรื่องที่ทำไม่ได้มากมายขนาดนั้นพระเอกไม่เคยได้ทำอะไรเพื่อนางเอกเลยแต่กลับกันนางเอกพร้อมยอมทำทุกอย่างปกป้องพระเอกตั้งแต่ตอนตัวเองเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาพระเอกนึกถึงตอนที่นางเอกพูดเล่นๆว่าถ้าเกิดว่านางตายไปให้พระเอกเอาชีวิตมาชดใช้แล้วพระเอกก็ใช้พลังเทพแช่แข็งทะเลบูรพาทั้งน้ำทั้งคลื่นเพื่อตามหานางเอกสวรรค์ไม่ยินยอมให้พระเอกใช้พลังเทพขัดกับกฎธรรมชาติเลยส่งสายฟ้ามาลงโทษพระเอกสายแล้วสายเล่าพระเอกที่ไม่มีอะไรจะสูญเสียแล้วไม่แคร์ชีวิตไม่สนใจค่ะหันไปคว้าสายฟ้าทันสวรรค์ด้วยมือเปล่าบอกว่าไม่ว่าต้องแลกกับอะไรสวรรค์ก็ขวางตัวเองไม่ได้แล้วใช้อาคมหยุดวารีแช่แข็งสายฟ้าส่วนขึ้นไปจนสายฟ้ากลายเป็นแท่งหิมะโปรยปลายลงมาโอ้โหท่านเทพสิงจือร้อนใจขึ้นมาแล้วจริงๆขณะสายฟ้าทิ้งรอยแผลเลือดไหลเป็นทางบาดเจ็บสาหัสพระเอกก็ยังคงเดินตามหานางเอกในทะเลบูรพาต่อไประหว่างที่พระเอกเดินอยู่ภาพความทรงจำที่เคยอยู่ร่วมกันกับนางเอกก็ย้อนกลับมาเป็นฉากๆทุกความเข้มแข็งการปกป้องความอ่อนโยนความกล้าหาญหรือแม้แต่การดื้อรั้นล้วนประทับอยู่ในใจพระเอกหลายวันผ่านไปที่ประชุมแดนเซียนตกอยู่ในภาวะเงียบงันมากเทียนจุนประกาศว่าในเมื่อนางเอกเสียชีวิตก็ให้ยกเลิกงานแต่งกับฝูหลงไปซะเจ้ามังกรทะเลบูรพาที่เป็นเจ้าสมุทรอายุกี่ปีก็ไม่รู้ผมเผ้าหนวดเนิร์ดขาวไปหมดร้องไห้งอแงวิ่งเข้ามาบอกให้เทียนจุนช่วยด้วยพระเอกผนึกทะเลบูรพาเป็นน้ำแข็งจนเดือดร้อนกันไปทั้งหมดแล้วฝูหลงเป็นคนมาดูเห็นสภาพทะเลก็อึ้งไปอึ้งกว่าตอนเห็นแผลของพระเอกฝูหลงพยายามบอกให้พระเอกเลิกตามหานางเอกเถอะเห็นแก่ความทุกข์ของสรรพชีวิตพระเอกไม่ฟังแม้แต่น้อยจนฝูหลงบอกว่าถ้านางเอกยังอยู่คงไม่อยากจะเห็นพระเอกตามหานางแบบนี้พระเอกหยุดกึกเลยบอกว่าต่อให้กลายเป็นเท่าทุลีพระเอกก็จะตามหานางเอกกลับมาทีละเม็ดทีละอนูฝูหลงได้แต่บอกว่าให้พระเอกระงับความเศร้าด้วยพระเอกก็พูดต่อว่าเดิมเทพก็ไร้โศกไร้ความรู้สึกแล้วจะให้ตัวเองระงับยังไงพระเอกกระอักเลือดสุดลงพึมพำว่าการโดนพลังสะท้อนกลับเป็นแบบนี้นี่เองพระเอกเคยคิดว่า3ดินแดนกว้างใหญ่ไปที่ไหนก็แค่ชั่วอึดใจเท่านั้นแต่ตอนนี้3ดินแดนมันช่างกว้างใหญ่เหลือเกินแค่ทะเลบูรพาที่เดียวพระเอกก็หาไม่หมดหาไม่เจอหรือนี่อาจจะเป็นลิขิตสวรรค์ก็ได้แล้วพระเอกก็ยอมแล้วนะยอมใช้พลังละลายน้ำแข็งทั้งหมดให้กลายเป็นทะเลตามเดิมฝูหลงช่วยประคองพระเอกไว้แต่ในใจพระเอกกลับเห็นภาพครั้งสุดท้ายที่แยกจากกันกับน
นางเอกคิดในใจว่าตัวเองสำนึกเสียใจแล้วก็พูดว่าชอบนางเอกในใจแต่เสียดายที่คนที่ควรจะได้ฟังประโยคนี้ก็ไม่อยู่อีกต่อไปแล้วฝูหลงพาพระเอกมาพักที่วังมังกรทะเลบูรพาด้วยความเป็นห่วงพระเอกหลับสนิทส่วนเจ้าสมุทรเรียกฝูหลงมาคุยอย่างยิ้มแย้มบอกเชิญให้พระเอกพักที่นี่ไปก่อนแล้วก็ไม่กล้าโกรธเคืองพระเอกสักนิดเทียนจุนเองก็ถอนหายใจรัวๆไม่คิดเลยว่าพระเอกจะมีความรักให้นางเอกลึกซึ้งแบบนี้ประกาศว่าขอให้พระเอกปล่อยวางได้ไวๆการจากไปของนางเอกเป็นการสูญเสียสำหรับแดนวิญญาณก็จริงแต่ว่ามันดีแล้วล่ะสำหรับพระเอกฝูหลงกับโยหลันถึงกับมองบนรับไม่ได้เทียนจุนบอกว่าพระเอกคือความอยู่รอดคือเทพองค์สุดท้ายคือความหวังเดียวของ3ดินแดนอย่าว่าแต่นางเอกเลยต่อให้เป็นตัวเองหรือแดนเซียนก็สามารถสละได้โยหลันพูดแทนว่านางเอกก็ตายเพื่อ3ดินแดนเช่นกันอย่าให้คนทั่วล่าต้องสะท้อนใจเลยแล้ว2พี่น้องก็มานั่งกลุ้มกันอยู่หน้าบันไดทางเข้าออกสวรรค์ฝูหลงบอกว่าเสียใจกับการตายของนางเอกแล้วก็ตกใจที่ไม่รู้เลยว่าทั้งคู่รักกันเพราะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ตั้งมากมายโยหลันถึงกระด่าว่าเองก็ไม่รู้จักสังเกตมั่งฝูหลงกลับหาเรื่องที่โยหลันไม่เสียใจสักนิดที่นางเอกจากไปแล้วโยหลันนึกได้แล้วให้ฝูหลงเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นฝูหลงจะง้างปากแต่ก็เปลี่ยนใจบอกว่าเก็บเรื่องพระเอกนางเอกไว้กับตัวดีกว่าโยหลันรีบบอกว่าให้เล่ามาให้หมดเดี๋ยวนี้แล้วก็เสกก้อนหินมาฟาดน้องสลบแล้วก็ลากไปเลยค่ะทำไมนางฟ้าโหดโยหลันเอาฝูหลงไปโยนลงสระล้างไข่กระดูกเพื่อดูอดีตคือแกไม่บอกข้าดูเองก็ได้งี้แล้วสระล้างไข่กระดูกทำไมเลิศดูความทรงจำคนอื่นได้ด้วยแล้วโยหลันก็ดูอย่างเพลินเลยจ้าขาดแค่โคกกับป๊อปคอร์นดูได้ไม่ทันไรฝูหลงก็ชักน้ำลายฟูมปากเพราะพลังตะบะน้อยโยหลันเลยต้องหยุดดูละครแต่เพียงเท่านี้โอ้ยฉันขำฝูหลงฟื้นมาก็จำอะไรไม่ได้จ้าว่าตัวเองโดนพี่สาวตีหัวสลบแล้วพอหายเจ็บโยหลันก็เคว้งก้อนหินมาใหม่ลากน้องชายมาลงสระเพื่อดูต่อคราวนี้นางพร้อมแล้วนะมีชากับถั่วมาครบละครในละครมากแล้วโยหลันนะดูไปก็กรี๊ดไปกับสายตาละมุนและความรักของพระเอกกลายเป็นติ่งคู่ชิปไปแล้วเรียบร้อยโยหลันโยนเปลือกถั่วใส่ฝูหลงที่นอนสลบรัวๆว่าทำไมน้องบ้องตื้นขนาดนี้โยหลันไม่บอกใครทั้งนั้นว่านางทำอะไรลงไปแถว่าฝูหลงเสียใจเรื่องนางเอกจนสลบไปเองขายขำโคตรวันถัดมาฝูหลงก็โดนอีกเป็นครั้งที่3ภาคจบความรักท่านอ่องและท่านเทพแล้วนะโยหลันเศร้าไปด้วยกับตอนจบในความทรงจำของฝูหลงที่เห็นพระเอกนางเอกแยกย้ายจากกันแล้วหลังจากนั้นฝูหลงว่างๆก็จะโดนโยหลันฟาดหัวมาดูหนังรักดราม่าซ้ำไปซ้ำมาใต้โยหลันเป็นแพนด้าแข่งกับคนดูเนี่ยฝูหลงก็เพลียสุดๆไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่พี่น้องคู่นี้มาเพื่อขายคำล้วนๆโยหลันสั่งน้องว่าพรุ่งนี้ให้ฝูหลงไปเยี่ยมพระเอกที่ทะเลบูรพาเทียนจุนส่งราชองค์การมาให้โยหลันเอาหินวิญญาณครึ่งหนึ่งของแดนเซียนไปส่งที่แดนวิญญาณเพื่อช่วยฟื้นฟูแดนวิญญาณขึ้นมาใหม่ตอนที่โยหลันพาคนไปชาวบ้านก็ซุบซิบกันใหญ่ว่ามาทำไมตอนนี้ตอนลำบากไม่ยักก็มาโรยาสาวใช้คนสนิทของนางเอกเป็นคนมาขวางเชิญโยหลันกลับไปบอกว่าแดนวิญญาณนะเฝ้าเหวซุยเทียนเพื่อ3ดินแดนมาเป็นพันปีจนนางเอกก็สละชีวิตไปแล้วคนหนึ่งหินวิญญาณเราไม่เอาคือนางเอกมาให้เราได้ไหมล่ะชาวบ้านทุกคนนะเจ็บแค้นเสียใจหนักมากเจ้าแดนวิญญาณเองก็อยู่ในห้องเก็บศาสตราวุธหยิบทวนที่นางเอกเคยใช้ตั้งแต่ยังเล็กมาดูเงียบๆพอได้รายงานเรื่องโยหลันก็บอกว่ามันเป็นของที่เราต้องการให้รับไว้ชิงเหยียนมองรอบๆพูดขึ้นว่าเจ้าแดนวิญญาณพยายามปกป้องนางเอกจากลิ่วหมิงทุกทางก็ยังคงหนีไม่พ้นเจ้าแดนวิญญาณตอบเรียบๆว่าคงเป็นโชคชะตาละมั้งหวังว่าความแค้นพันปีมันจะจบลงได้ที่ตรงนี้เจ้าแดนวิญญาณยังคงจมอยู่กับความทรงจำมากมายร้องไห้อยู่คนเดียวคือนางเลี้ยงนางเอกมากับมือสอนนางเอกมาทุกอย่างเป็นทั้งแม่เป็นทั้งอาจารย์เป็นความผูกพันนับพันปีระหว่างทั้ง2คนโอ๊ยเศร้าแล้วภาพก็ตัดไปที่รังของฝูเซิงมันยังไม่ตายไอ้นี่มันเป็นอมตะมีพลังฟื้นคืนชีพโมฟังก็ยังไม่ตายเหมือนกันแต่โมฟังต่อต้านบอกจะไม่ให้ใช้ร่างกายของตัวเองอีกแล้วฝูเซิงดราม่าว่าเพราะมันหรอกนะเรา2คนถึงรอดจากเปลวเพลิงของนางเอกที่ทะเลบูรพามาได้ซึ่งดราม่าว่ามันใช้ทุกอย่างของตัวเองปกป้องโม่ฟังไว้หรือโม่ฟังลืมอดีตเราไปหมดแล้วคือเมื่อพันปีก่อนตอนพระเอกมาสร้างแล้วก็ผนึกเหวซุยเทียนหนึ่งในนั้นที่โดนขังคือลิ่วหมิงเจ้านายฝูเซิงที่เป็นพ่อของโม่ฟังส่วนฝูเซิงโม่ฟังที่เป็นเบบีหลบหนีไปโม่ฟังอ่อนแอตั้งแต่เกิดได้ฝูเซิงป้อนเลือดจากหัวใจให้300ปีถึงได้หายขาดแล้วก็เป็นคนเลี้ยงดูปู่เสือโม่ฟังมาตลอดที่เข้ามาเป็นทหารแดนวิญญาณก็รอจังหวะจะเปิดผนึกเหวซุยเทียนปล่อยลิ่วหมิงออกมาให้ได้
แผนแรกก็คือจะส่งนางเอกไปแต่งงานที่แดนเซียนเหวซุยเทียนจะได้ไม่มีคนปกป้องแต่โม่ฟางที่หลงรักนางเอกกลับช่วยนางเอกหนีการแต่งงานซะงั้นฝูเซิงจะดราม่ายังไงโมฟางก็ยืนยันไม่ให้แตะต้องนางเอกเด็ดขาดฝูเซิงขุดเอาเรื่องเก่าว่าทีกับคนอื่นโมฟางไม่มีน้ำใจสักนิดย้อนว่าตอนจื่อเซี่ยตายก็เพราะจื่อเซี่ยเห็นโมฟางกับฝูเซิงปล่อยหมาป่าหางจิ้งจอกออกมาและก็รู้ว่าโมฟางเป็นลูกลิวหมิงโมฟางเป็นคนลงมือกับจื่อเซี่ยถึงจะโดนฝูเซิงทั้งผลักทั้งดันก็เหอะฝูเซิงบอกว่าโม่ฟางกลับตัวไม่ได้ตั้งนานแล้วหัวเราะทั้งน้ำตาเหมือนคนบ้าว่าในเมื่อโม่ฟางคลั่งรักขนาดนี้ก็ยกร่างกายตัวเองให้ฝูเซิงก็แล้วกันแล้วพุ่งเข้าสิงโม่ฟางทันทีส่วนนางเอกยังไม่ตายแต่โดนฝูเซิงจับตรึงไว้ด้วยตะปูเหล็กนินกลางค่ายกลเพื่อดึงเอามุกสมุดครามออกมาพลังวิญญาณในตัวนางเอกหายไปหมดไม่เหลือกลายเป็นเหมือนมนุษย์เฉยๆในคุกนี้ยังมีองค์ชาย3ทะเลเหนือเป่ยเสี่ยวเหยียนเพื่อนของฝูหลงด้วยนะเสี่ยวเหยียนเห็นนางเอกฟื้นมาก็บ่นว่าอ้อยไอ้พวกนี้มันอยากได้อะไรนางเอกก็ให้ไปเถอะจะมาทรมานตัวเองแบบนี้เพื่อดูตัวเองสิก็ยังมีชีวิตอยู่ดีนะนางเอกตอบกลับทำเอาเสี่ยวเหยียนสะดุ้งว่าวันนี้นางเอกได้ยินแล้วก็พูดได้หรอคือค่ายคนนี้นะทำนางเอกบาดเจ็บจนประสาทสัมผัสทั้ง5หายไปบางวันก็กลับมาบางส่วนบางวันก็ไม่ครบบางวันก็รับรู้อะไรไม่ได้แต่วันนี้ทั้งได้ยินทั้งพูดได้มีความรู้สึกแต่มองไม่เห็นนางเอกพูดว่านางอยากจะเสียไปทั้งหมดทั้ง5ทุกวันเลยดีกว่าคือนางเอกโดนขังไว้ในค่ายกลมา3เดือนแล้วนางเอกก็ไม่รู้ว่าเป็น3เดือนในโลกมนุษย์หรือว่าแดนวิญญาณกันแน่แล้วก็มันก็ยังไม่สามารถจะหลอมมุกสมุดครามออกจากตัวนางเอกได้ใน3เดือนส่วนพระเอกฟื้นแล้วตื่นมาคำแรกก็เรียกชื่อนางเอกเลยพระเอกเองก็โดนพลังสะท้อนกลับสลบไป3เดือนเช่นกันฝูหลงรีบเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วงพระเอกถามเลยว่าเจอไหมเจ้าสมุทรบอกว่าเจอแล้วคือตัวเองส่งกองทัพกุ้งหอยปูปลาไปตามหาได้ทวนนางเอกกลับมาจ้าพระเอกเดินไปดูแบบปวดใจมากเพราะว่าทวนหักเป็น2ท่อนพูดว่าถ้ารู้แต่แรกว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้คงทำดีกับนางเอกสักหน่อยอย่างน้อยคุ้มครองไม่ให้นางบาดเจ็บก็ยังดีถึงคนทั้ง3ดินแดนจะรู้ก็ไม่เป็นไรฝูหลงที่ฟังเงียบๆมาตลอดบอกว่าตอนนี้ก็รู้กันไปทั้ง3ดินแดนแล้วจริงๆพระเอกกลับบอกว่าแต่ยังไงก็มีคนเดียวที่ไม่ได้ยินคือนางเอกส่วนนางเอกก็คิดถึงทุกคนว่าจะเสียใจแค่ไหนกับการจากไปของนางหวังแค่เพียงพระเอกไม่เสียใจก็พอใครจะเสียใจก็ได้ยกเว้นพระเอกเท่านั้นพระเอกต้องเป็นเทพเย็นชาอันสูงส่งเหมือนเดิมเพื่อทุกชีวิตใน3ดินแดนว่าแล้วก็ร้องไห้โอ๊ยแกคือเขาต่างรักแล้วก็ต่างทำเพื่ออีกฝ่ายมากเหลือเกินเซียวเย็นบ่นอยู่คนเดียวว่าเป็นเพราะเพลิงในตัวนางเอกทำให้นางเอกต้องโดนเหล็กนินเย็นเป็น1,000 ปีแล้วก็ทำให้ในห้องกรงขังอันนี้มันร้อนเวอร์นางเอกบอกว่านางชินแล้วบางวันเสียประสาทสัมผัสไปก็ดีออกไม่ต้องเจ็บปวดทรมานฝูเซิงที่สิงโมฟางเดินมาดูนางเอกถึงเพิ่งเข้าใจว่ามันมีพลังคืนชีพก็เลยไม่ตายสักทีแล้วนางก็คิดในใจว่าพวกฝูเซิงเสียหายหนักมากถ้าหนีไปส่งข่าวให้แดนเซียนได้ก็คงดีแต่ว่าตอนนี้ฝูเซิงหันมาซัดพลังเปิดค่ายกลเพื่อทำร้ายนางเอกอีกแล้วนางเอกได้แต่คิดว่านางคงหนีออกไปไม่ได้ฝูเซิงจะบีบเอามุกสมุดครามออกจากตัวนางเอกให้ได้แต่นางเอกก็บอกว่าแกพยายามมา3เดือนแล้วไม่ได้ยังจะพูดอะไรอีกฝูเซิงบ่นว่าเพราะนางเอกตายไปรอบหนึ่งที่ทะเลบูรพาความที่ร่างจึงเป็นหงเพลิงมุกสมุดครามเลยหลอมเข้ากระแสเลือดเหมือนเกิดใหม่ไฟอะไรในโลกนี้ก็เผานางเอกไม่ได้พูดจบมันก็เสกเข็มเข้าใส่นางเอกรัวๆเพื่อทำร้ายนางเอกโมฟังได้สติขึ้นมาพยายามบังคับร่างกายตัวเองตีกับฝูเซิงอยู่ข้างในนางเอกสลบไปอีกรอบส่วนโมฟังวิ่งหนีไปทิ้งความสับสนไว้กับเสี่ยวเหยียนว่าโมฟังเป็นอีหยังนางเอกฟื้นมาถามว่าเสี่ยวเหยียนบอกทุกเรื่องของทะเลไปจนราชวงศ์ล่มสลายนี่ไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอเสี่ยวเหยียนบอกช่วยไม่ได้ตัวเองรับความทรมานแบบนางเอกไม่ไหวนี่นารู้สึกผิดแล้วยังไงที่ราชวงศ์ทะเลเหนือของตัวเองไม่มีความรักแบบครอบครัวสักนิดนางเอกหัวเราะว่านางไม่มีวันมอบมุกสมุดครามออกไปง่ายๆจะไม่ยอมแบบเสี่ยวเหยียนหรอกส่วนฝูเซิงบอกโมฟังว่าอีกไม่เกิน3วันจะบีบเอามุกสมุดครามออกมาจากตัวนางเอกได้แน่เยาะเย้ยว่าแล้วจะทิ้งร่างกายแตกหักของนางเอกไว้ให้โมฟังก็แล้วกันโมฟังก็เลยฮึบจนยึดร่างตัวเองคืนมาได้แล้วโมฟังไปช่วยปล่อยนางเอกออกมาแค่เห็นสภาพนางเอกโมฟังก็แทบร้องไห้โมฟังอุ้มนางเอกออกไปแล้วพาไปที่ริมทะเลฝูเซิงจะเข้าควบคุมโมฟังอีกแล้วโมฟังพยายามจะดึงตะปูเหล็กนินออกให้แต่นางเอกรู้สึกตัวซะก่อนโมฟังรีบคำนับเลยนะแต่วันนี้นางเอกสูญเสียการพูดนางเอกได้แต่หลับตาบอกตัวเองว่าคนตรงหน้าคือศัตรูไม่ใช่โมฟังอีกต่อไปแล้วถ้านางมีแรงมีอาวุธนางก็คงต้องรบกับโมฟังสักตั้งโมฟังหันไปเห็นคนไล่ตามมาก็บอกนางเอกว่าช่วยเอาตะปูออกให้ไม่ทันแล้วต้องไปล่อพวกทหารก่อนเลือดนางเอกนั้นไหลลงไปในทะเลไหลจนไปถึงจุดที่พระเอกนั่งสมาธิอยู่กับทวนของนางเอกเพื่อใช้คาถาตามเงาตามหานางเอกพอสัมผัสได้พระเอกก็ลืมตาขึ้นมา
ทันทีแกในที่สุดพระเอกก็ตามเจอนางเอกแล้วจ้าพระเอกรีบกอดนางเอกไว้เลยว่านางเอกช่วยชีวิตตัวเองไว้อีกครั้งแล้วแต่พอเห็นสภาพนางเอกก็ขมวดคิ้วถามนางเอกที่ยังไม่ฟื้นว่าทำไมถึงได้ทำตัวเองจนมาอยู่ในสภาพนี้ได้พระเอกจะดึงตะปูออกให้นางเอกก็ละเมอร้องว่าเจ็บจนพระเอกสะท้อนใจมากคือถ้าไม่ใช่นางเอกไม่ได้สตินางเอกคงไม่เคยพูดคำว่าเจ็บให้คนอื่นได้ยินเลยสินะที่ผ่านมาไม่เคยมีใครปกป้องนางเอกถึงทำตัวเข้มแข็งเป็นอย่างเดียวแต่ว่าหลังจากนี้พระเอกจะเป็นคนปกป้องนางเอกไว้เองไม่ว่าต้องแลกกับ3 ดินแดนหรือว่าสวรรค์นอกชั้นฟ้าก็ตามโอ้ยพระเอกกล้าวใจมากแกเขาไม่ปิดบังความรักเขาแล้วนางเอกฟื้นขึ้นมาค่ะแต่วันนี้ประสาทสัมผัสทางตากับหูไม่กลับมานางเอกรู้ว่ามีคนกอดตัวเองแน่นอยู่นางก็นึกว่าเป็นโม่ฟางก็เลยไล่ให้ไปซะพระเอกพยายามพูดว่าเป็นตัวเองแต่นางเอกไม่ได้ยินไงพอนางเอกบอกว่าวันนี้นางหูหนวกตาบอดพระเอกคือน้ำตาแทบไหลอุ้มนางเอกออกไปเลยนางเอกเลยรู้แล้วว่าไม่ใช่โม่ฟางเพราะโม่ฟางไม่มีทางจะอุ้มนางแบบนี้แน่นางพูดแบบอ่อนแรงว่าถ้าเป็นชาวประมงคิดทำร้ายนางควรรู้ว่านางไม่ใช่คนธรรมดาแต่ถ้าจะช่วยนางวันหน้านางจะตอบแทนอย่างงามพระเอกโมโหมากบ่นว่าจะโมโหหรือสงสารดีแต่ก็ยอมตบบาด2 ทีตอนที่นางเอกถามว่าตกลงมาช่วยใช่ไหมโอ้ยแกฉันน้ำตาไหล3 วันผ่านไปนางเอกก็ยังคงมองไม่เห็นพระเอกพานางเอกมาอยู่ที่บ้านริมทะเลหลังนึงแล้วก็คอยดูแลนางเอกด้วยตัวเองวันที่นางเอกได้ยินพระเอกก็จะไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้นแต่พระเอกเสกบ้านหลังนี้ให้เหมือนบ้านที่ตัวเองเคยอยู่กับนางเอกในโลกมนุษย์ส่วนนางเอกก็พยายามคิดว่าที่นี่ที่ไหนคนที่มาช่วยนางเป็นใครแต่พระเอกก็ไม่ยอมแพร่งพรายอะไรเลยจ้ากลัวนางเอกรู้ไงว่าเป็นตัวเองคือถ้าพระเอกต้องพูดก็จะเสกเปลี่ยนเสียงตัวเองวันนี้นางเอกไม่มีความรู้สึกและตะปูเหล็กนินก็หลวมเลยขอร้องให้พระเอกช่วยเอาออกให้ทีโหยดูหน้าพระเอกสายตาพระเอกก็คือเสียใจปวดใจมากพระเอกลงมือช่วยเตรียมแบบละเอียดละออมากจนนางเอกทักว่าถ้าเกิดว่าอยากเป็นเซียนนางจะช่วยหาหนทางให้นางเอกยังมโนว่าพระเอกเป็นชาวบ้านเป็นชาวประมงไงพระเอกตอบว่าเป็นเซียนไม่เห็นจะมีอิสระเท่าตอนนี้นางเอกก็บอกว่าไม่หรอกพวกเซียนมีอิสระจะตายไปคนที่ไร้อิสระน่าจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นทำเอาพระเอกชะงักพระเอกลงมือใช้พลังดึงตะปูเหล็กนินออกให้พลังในตัวนางเอกก็สะท้อนร่างจริงออกมาพระเอกยื่นมือไปแตะขนนกหงส์เพลิงเบาๆแล้วก็ช่วยใช้พลังให้นางเอกสงบลงถึงแม้นางเอกไม่รู้สึกอะไรแต่ร่างกายเกือบทนไม่ไหวหัวใจคือเต้นเร็วมากเลือดก็ไหลเพียบฉันน่าสงสารนางเอกจนน้ำตาไหลแล้วพอตะปูหลุดออกเลือดนางเอกก็ไหลไม่หยุดนางเอกสลบไปได้ยินเสียงคนพูดมากมายในหัวหนึ่งในนั้นมีเสียงผู้ชายพูดขึ้นว่าจะสังหารเทพนางเอกในฝันเห็นตัวเองยืนอยู่กลางลานบ้านน้อยหลังเดิมพระเอกก็อยู่ด้วยพระเอกหันหลังยื่นมือมาบอกไปอาบแดดกันพระเอกเข้ามากอดนางไว้บอกตัวเองไร้กาจมากนะไม่ต้องกลัวนางเอกรู้ว่านี่เป็นแค่ความฝันก็กอดพระเอกไว้แน่นเลยส่วนพระเอกก็ทำแผลให้นางเอกไปช่วยดึงตะปูออกให้ทีละตัวด้วยความปวดใจแต่ละดอกนี่ก็คือทำนางเอกสลบกระอักเลือดโอยโคตรเศร้าพระเอกดึงตะปูออกให้หมดแล้วเปลี่ยนชุดให้นางเอกแล้วในที่สุดนางเอกก็ฟื้นขึ้นมาโอ้โหแม่คะคืนชีพมาได้งดงามเหมือนเดิมเป๊ะวันนี้นะในที่สุดนางเอกก็ได้การมองเห็นคืนมาดีใจด้วยจริงๆนางเอกรีบลุกขึ้นก็เจ็บไปทั้งตัวประสาทสัมผัสก็กลับมาด้วยสินะนางเอกเห็นพระเอกจากทางหน้าต่างก็ไม่แปลกใจคิดว่ามิน่าล่ะชาวประมงที่ไหนจะมีท่าทีเย็นชาห่างเหินสูงส่งแบบพระเอกบ้างอมยิ้มถอนหายใจว่าพระเอกเก็บนางได้อีกแล้วโชคชะตาเรา2 คนทำไมต้องเป็นแบบนี้นางเอกรู้ดีว่าทั้งคู่ก็มีทางเลือกที่ต้องเดินและเข้าใจพระเอกดีมากที่พระเอกไม่ยอมพูดว่าเป็นใครคงเพราะกลัวนางเอกจะจากไปดังนั้นก่อนที่นางจะหายดีนางอยากเป็นแค่เซินหลี่คนธรรมดาสักครั้งนางเอกแกล้งหลับตอนพระเอกเข้ามาดูพระเอกนะแตะหน้านางเอกไว้เบาๆอย่างทนุถนอมแล้วเดินออกไปทำงานข้างนอกนางเอกก็เลยลุกขึ้นมาแกล้งกระแอมพูดว่าวันนี้มองเห็นพระเอกที่อยู่ข้างนอกทำทางน้ำตกเลยจ้าแล้วก็เสกตัวเองให้กลายเป็นชาวประมงตัวคล้ำแดดอย่างไวโอ้ยน้ำตายังไม่แห้งฉันหัวเราะหนักมากนางเอกจงใจเอาคืนแกล้งพระเอกบ้างใช่ไหมเนี่ยนางเอกบอกว่าวันนี้นางมองเห็นได้ยินพูดได้แต่ว่ารับกลิ่นกับรสไม่ได้ทักว่าพระเอกดูเรียบร้อยไม่เหมือนชาวประมงพระเอกบอกว่าตัวเองชื่อว่าอุ๋ยอีเป็นแค่ชาวประมงธรรมดาคนหนึ่งนางเอกยิ้มพูดต่อว่ารบกวนดูแลนางต่ออีกหลายวันได้ไหมนางยังเคลื่อนไหวไม่ได้พระเอกรีบรับปากเลยค่ะยังไม่กล้าสบตานางเอกตรงๆด้วย
พระเอกรีบแถว่าจะออกไปทำงานแล้วอยู่ดูแลนางเอกทุกวันเสียโอกาสไปตั้งเยอะนางเอกจะชดเชยเป็นเงินให้พระเอกก็บอกที่สูญเสียไปคือเวลาชีวิตเดิมตอนแรกนางเอกบอกไว้จะให้ตัวเองขอพรได้ข้อนึงขอเปลี่ยนเป็น2แล้วกันนางเอกก็รับคำไปด้วยจ้าจนพระเอกอมยิ้มนางเอกใช้พระเอกรินน้ำมาป้อนแล้วก็ทักว่าบ้านนี้ดูเงียบไม่เหมือนบ้านคนข้าวของก็ไม่มีพระเอกรีบบอกว่ามีหมดแหละอยู่ข้างนอกนางเอกก็บอกอ๋อแล้วขอให้พระเอกปิ้งปลาให้กินหน่อยไหนพระเอกก็เป็นชาวประมงแล้วนี่พระเอกลึกลักออกทะเลเลยจ้าส่วนนางเอกก็ขำว่าพระเอกก็มีวันทุลักทุเลด้วยสินะนางเอกเล่นสมบทบาทอยู่คนเดียวไม่ได้สิพระเอกก็ต้องเล่นบทชาวประมงให้ได้ออสการ์ด้วยพอเจ้าสมุทรได้ข่าวว่าพระเอกหวานแหจับปลาก็รีบสั่งให้ลูกน้องเปลี่ยนปลาเล็กปลาน้อยในแห่พระเอกเป็นเพชรนินจินดาบัดเดียวนี้ ทำเอาพระเอกเซ็งว่าทำไมตกปลาเท่าไหร่ก็ไม่ได้สรุปพระเอกทำแค่น้ำแกงซุปสาหร่ายให้นางเอกบอกว่าปลาเอาไว้กินพรุ่งนี้ก็แล้วกันแล้วก็บุกไปถึงวังเจ้าสมุทรถามว่าปลาค่าอยู่ที่ไหนเจ้าสมุทรก็เอานางเงือกตัวที่สวยเซ็กซี่อ้อมาเลยบอกได้ปะพระเอกทำหน้าเย็นชาถามตุ่นอร่อยไหมล่ะตัวนี้แล้วสั่งว่าให้หาปลามาให้ตัวเองเอาแบบย่างอร่อยมา1แบบตุ่นอร่อยมา1เดี๋ยวนี้แล้ววันต่อมาพระเอกก็ทำกับข้าวให้นางเอกกินวันนี้นางเอกมองไม่เห็นแต่ได้ยินแล้วก็พูดแล้วก็กินรับรสได้นางเอกกินแล้วบอกว่าฝีมือทำกับข้าวของพระเอกเป็นที่1ในปฐพีจริงๆจนพระเอกชะงัก พระเอกน่าจะรู้แล้วจ้าว่านางเอกก็รู้ว่าตัวเองเป็นใครพระเอกถอนหายใจมองแรงมากบอกใช้งานตัวเองคล่องจังนะนางเอกยิ้มแล้วก็ไล่พระเอกไปจับปลามาอีกไปโอ๊ยฉันขำไม่ไหวแต่พอพระเอกออกไปแล้วนางเอกก็พยายามลุกหัดเดินนางเอกล้มลงเป็น10รอบคือขานางเอกไม่มีแรงพอไม่แข็งแรงจะเดินได้เหมือนเดิมพระเอกได้แต่มองอยู่ข้างนอกด้วยความเป็นห่วงส่วนที่แดนเซียนโยหลันก็มาปลุกฝูหลงที่เตียงลากมาใส่เสื้อให้ลงไปดูพระเอกที่ทะเลบูรพาบ้างฝูหลงก็เลยมาถามจากเจ้าสมุทรพอรู้ว่าพระเอกขึ้นบกไปแล้วก็รีบตามมาดูพระเอกได้ยินเสียงฝูหลงโวยวายเสียงดังหน้าบ้านก็เสกคาถาใบ้ใส่แล้วแปลงร่างเป็นชาวประมงออกมาบอกให้เงียบซะก่อนจะคลายอาคมให้ฝูหลงนึกว่าแถวนี้มีปีศาจก็ตั้งท่าจะช่วยพระเอกถอนหายใจเรียกมาคุยว่าเจอตัวนางเอกแล้วฝูหลงคือร้องฮะหนักมากแล้วปลอบใจว่าให้พระเอกไปรักษาตัวเถอะคือมันคิดว่าพระเอกเพี้ยนไปแล้วแต่มันก็แปลงร่างเป็นชาวประมงอีกหนึ่งเข้าไปดูนางเอกพอเห็นก็ตาเลือกออกมาบอกว่านางเอกยังไม่ตายจริงด้วยพระเอกบอกว่านางเอกบาดเจ็บสาหัสยังไม่หายพระเอกยังไม่อยากให้ใครรู้ฝูหลงฟังแล้วก็รับว่าจริงถ้าแดนเซียนรู้คงวุ่นวายเป็นแน่พระเอกบอกอยากเห็นแก่ตัวเล็กๆน้อยๆมีแค่ตัวเองกับนางเอก2คนแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้นฝูหลงเลยบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยกลบเกลื่อนให้เองพระเอกขอบคุณแล้วก็บอกนางเอกก็ยังไม่รู้ฐานะของพระเอกเพราะพระเอกยังคิดไม่ออกว่าจะเผชิญหน้ากับนางเอกยังไงดีแล้วก็ยิ้มให้กันว่าลูกชาวประมงก็เข้ากับเรา2คนออกนะดีจะตายไปจ้าวันต่อมาพระเอกช่วยติดตั้งเชือกพร้อมกระดิ่งห้อยจากเพดานให้เพื่อให้นางเอกหัดเดินส่วนที่ขอบโต๊ะก็หุ้มมุมกันกระแทกประสาทสัมผัสทั้ง5ของนางเอกก็ยังคงเหมือนเดิมผลัดกันติดๆดับๆไม่หยุดฝูหลงกลับแดนสวรรค์มาหาโยหลันเพราะอยากได้ตำราโบราณไปช่วยหายารักษาพระเอกที่มีแผลจากทันสวรรค์โยหลันบอกนางมีตำราแค่เล่มเดียวไม่รู้เวิร์กไหมเพิ่งลองทำยันออกมาได้ฝูหลงจะขอไปลองโยหลันบอกได้เลยมาไปด้วยกันฝูหลงรีบบอกว่าโยหลันไปไม่ได้นะแถไปมั่วนิ่มจนโยหลันรู้ว่าฝูหลงปิดบังอะไรแน่ก็เลยฟาดฝูหลงสลบลากตัวไปดูความทรงจำที่สระชำระไข่กระดูกอีกรอบพอรู้ว่านางเอกยังไม่ตายโยหลันก็ดีใจมากลากน้องชายออกมาจากสระกลับไปห้องหนังสือของนางพอฝูหลงฟื้นก็บอกว่านางลองยันยากับฝูหลงจนสลบไปเลยอีน้องเกิดฉลาดขึ้นมาว่าแตะยันที่หน้าผากแล้วทำไมมันเจ็บท้ายทอยหรือว่ามันโดนพี่สาวฟาดแต่โยหลันบอกว่าให้รีบไปดูพระเอกหน่อยนางจะรีบหลอมยันยาให้โถคนหนึ่งก็กลัวเปิดเผยความลับอีกคนก็ตั้งใจจะหาทางช่วยพระเอกนางเอกให้ได้นางเอกตอนนี้แม้แต่เดินยังไม่ถนัดวันนี้มองไม่เห็นนะคว้าไม้ได้ท่อนหนึ่งก็นั่งลงบ่นว่านางจับทวนไม่ได้แล้วนางจะปกป้องคนอื่นได้ยังไงนางเอกเคลื่องไม้ออกไปแล้วก็น้ำตาไหลพระเอกที่ดูอยู่นานเข้ามาถามว่าเป็นอะไรไปนางเอกขอโทษว่าคว้างไปโดนพระเอกหรือเปล่าแล้วก็ยกมือแตะหัวแตะคางพระเอกว่าโดนที่ตรงไหนพระเอกแกล้งว่าโดนนางเอกจิ้มจนเจ็บตาแล้วก็ยกมือนางเอกมาแตะแก้มตัวเองว่าโดนตรงนี้นางเอกดึงมือกลับไปบอกว่าต่อไปนางจะพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีแต่พระเอกจับมือนางเอกไปกุมไว้บอกอยู่ที่นี่นางไม่ต้องควบคุมอะไรทั้งนั้นนางเอกดึงมือออกทำท่าเขินมากบอกว่านางอยากเข้าห้องน้ำพระเอกเกือบขำบอกไม่เห็นต้องเขินเลยนี่นานี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อยแล้วอุ้มพานางเอกไป
เข้าห้องน้ำเฮ้ยช่วงเวลาที่นี่เป็นความทรงจำดีๆของทั้งคู่สินะร่างกายนางเอกเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วตอนนี้ก็คือเดินได้จ้ะแต่ว่าพวกสัมผัสทั้ง5ยังเดี่ยวดีเดี่ยวร้ายแต่ก็ทำให้ประสาทสัมผัสของนางเอกคือฉับไวขึ้นมากเพราะเวลามองไม่เห็นนางก็ต้องใช้หูแทนวันไหนไม่ได้ยินก็ใช้จมูกงี้นางเอกเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมาพระเอกไม่เคยไปไหนเลยแต่ว่าใช้วิธีของตัวเองปกป้องนางอยู่ตลอดนางเอกเห็นแล้วอดคิดไม่ได้ว่าตอนนี้พระเอกเป็นชาวประมงเต็มตัวเหมือนตอนที่เป็นมนุษย์ก็พยายามใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปอย่างดีจนนางเอกอดเลื่อมใสไม่ได้ทั้งสองคนนั้นนั่งกินข้าวกันเงียบๆอย่างสงบมากจบตรงนี้เลยได้เปล่าผู้กำกับวันต่อมานางเอกตื่นมาเห็นพระเอกนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ในลานบ้านอย่างสงบแล้วก็ลุกไปทำกับข้าวเหมือนชีวิตคู่ธรรมดาทั่วไปฝูหลงแจ้นมาเสียงดังพระเอกอึ้งเลยจ้าหันไปเห็นว่านางเอกมองอยู่นางเอกน่ะแกล้งทำเป็นตาบอดหูหนวกแทบไม่ทันพระเอกบอกฝูหลงว่าสัมผัสทั้ง5ของนางเอกสลับกันไปมาถามว่าฝูหลงมาทำไมฝูหลงบอกว่าโยหลันหล่อมยันเอามาให้ที่พระเอกแช่แข็งทะเลกับใช้คาถาตามเงาหานางเอกจนโดนพลังสวรรค์สะท้อนกลับมันจะดูถูกไม่ได้นะแผลมันโหดมากพระเอกนะตักข้าวต้มปูให้นางเอกไปยื่นใส่มือแล้วก็ออกไปให้ฝูหลงช่วยจัดการแผลที่หลังนางเอกได้ยินแล้วก็เห็นหมดแล้ววันต่อมาพระเอกนางเอกไปเดินเล่นริมทะเลด้วยกันพระเอกอดเรียกชื่อนางเอกไม่ได้แต่นางเอกไม่หัน พระเอกคือกลัวว่านางเอกจะเป็นแค่ความฝันหายไปอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้แต่ว่ายังไงก็ตามอาการบาดเจ็บของนางเอกก็ต้องรักษาส่วนนางเอกเองก็เป็นห่วงอาการบาดเจ็บของพระเอกเช่นกันวันเวลาผ่านไปมีอยู่วันหนึ่งพระเอกออกไปหวานแหจับปลาอีกแล้วเจ้าสมุทรก็เลยยัดของมีค่ามาเหมือนเดิมบอกพระเอกไม่น่าอยากได้ปลาธรรมดาแบบครั้งก่อนแล้วมั้งคราวนี้เรือประมงของพระเอกเลยมีแต่ของล้ำค่าล้วนๆวันนี้นางเอกเบื่อมาเดินเล่นชมชีวิตชาวประมงพอดีเห็นเพชรนินจินดาบนเรือพระเอกก็แอบขำไม่ไหวพระเอกบอกอ๋อวันนี้ก็ตั้งใจหวานแหให้ได้ของพวกนี้นั่นแหละนางเอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนางขอเลือกสักชิ้น2ชิ้นแล้วค่อยโยนกลับไปแล้วกันตั้งใจว่าจะช่วยไว้หน้าเจ้าสมุทรแทนพระเอกซะหน่อยนางเอกจะเหยียบขึ้นเรือแล้วก็สะดุดพระเอกก็รับนางเอกไว้ทั้ง2คนคือจ้องตากันนานมากก่อนจะปล่อยออกพร้อมกันนางเอกเลือกเอาหินสวยงามมาก้อนนึงส่วนพระเอกก็เอาไข่มุกไปแลกปลาที่ตลาดตอนนี้เองหวังเป่าลูกชายผู้ใหญ่บ้านกับลูกน้องเดินกร่างเข้าตลาดมาเก็บค่าแผงมาแบบบอยแบนด์จอมเกเรมากเห็นไข่มุกในมือพระเอกก็บอกจะเอาปลามาแลกเองรวมกับของอื่นในเรือของพระเอกด้วยหาเรื่องผิดคนสละมังแกพระเอกปฏิเสธแล้วจับมือนางเอกจะกลับมันก็หันมาจ้องหน้านางเอกด้วยความตะลึงในความงามแต่โดนพระเอกต่อยทีเดียวหน้าเขียวปลิวไป3 ลี้สลบคาที่ตอนเดินกลับพระเอกจูงมือนางเอกตลอดเลยส่วนนางเอกก็จ้องหน้าพระเอกตลอดบอกไม่คิดเลยว่าพระเอกจะสวนไปตรงๆแบบนี้คำนั้นหวังเป่าพาลูกน้องมาหาเรื่องถึงบ้านโถรนหาที่ตายหวังเป่าปีนเข้าไปเจอห้องนางเอกก็โดนนางเอกตบไป2 รอบตบจนมันหมุนกางเกงหลุดพระเอกเข้ามาปิดตาไว้ว่าอย่าดูเลยสกปรกนางเอกบอกว่าแค่นี้นางจัดการเองได้พระเอกตอบว่าพระเอกก็รู้แต่วันนี้ไม่ต้องพระเอกจะเป็นคนรับมือให้เองนางเอกก็เลยเอ็นไปซบไหล่พระเอกเลยค่ะทุกคนดีฟูเซิงด่าโมฟังที่ปล่อยนางเอกไปทำให้แผนการช่วยเหลือลิ่วหมิงล้มเหลวแต่ในเมื่อไม่ได้ฆ่าตัวเองทิ้งก็เลยเข้าไปสิงโมฟังอีกครั้งเพราะโมฟังใช้พลังทั้งหมดไปกับการช่วยปล่อยตัวนางเอกไปแล้วมันสิงได้ก็สั่งลูกน้องไปตามหานางเอกเลยเพราะมีแค่มุกสมุดครามที่จะช่วยเจ้านายมันออกมาได้ส่วนนางเอกวันนี้เป็นวันไม่ดีที่แท้ทรูสูญเสียสัมผัสทั้ง5ไปหมดนางเอกพยายามปลอบใจตัวเองว่าผ่านวันนี้ไปก็หายแล้วแต่ก็อดแตกตื่นหวาดหวั่นไม่ได้ว่าถ้านางตายไปตอนนี้จะทำยังไงนางยังมีความเสียดายเสียใจที่ยังไม่ได้ทำอีกตั้งเยอะพระเอกเข้ามาดูนางเอกแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกปลอบนางเอกก่อนนางเอกไว้เบาๆตลอดบอกว่าไม่ต้องกลัวตัวเองอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนนางเอกทั้งวันทั้งคืนวันต่อมานางเอกฟื้นมาเห็นพระเอกก็กอดแขนแล้วก็ยังได้กลิ่นเฉพาะตัวของพระเอกด้วยเป็นกลิ่นทะเลแล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆถามว่าพระเอกอยู่ตลอดเลยเหรอพระเอกบอกว่าใช่แล้วก็จะอยู่ตลอดไปนางเอกก็เลยบอกว่าถ้าพระเอกอยู่นางก็ไม่กลัวขนาดนั้นแล้วโอ้ยแกดีมากเลยอะเขา2 คนเวลานี้เนี่ยนางเอกสุดเข้มแข็งของฉันในที่สุดก็ได้พึ่งพิงพระเอกแล้วนะนางเปิดใจมากพระเอกไปหาฝูหลงที่นั่งกินปิ้งย่างอยู่ใต้ทะเลให้ช่วยหาตัวยาผสานวรยุทธ์มาให้เพราะว่าทนมองดูนางเอกท่าทางอ่อนแอไม่ไหวแล้วฝูหลงนี่ก็เกินกินกุ้งย่างในวังเจ้าสมุทรแบบไม่สงสารคนเผ่าทะเลบ้างเลยแล้วฝูหลงก็กลับมาตามหาตัวยาที่พระเอกสั่งเดินไปบ่นไปจนเซียนอู้หยวนแอบได้ยินเข้าแล้วก็จะตามไปดูด้วยความสงสัยว่าฝูหลงปิดบังอะไรอยู่โยหลันมาเห็นก็เลยเนียนบอกนางเป็นคนใช้ฝูหลงไปหาตัวยาให้นางเพื่อหลอมยันสำหรับร่างกายของนางเอง
องก็เลยต้องใช้น้องชายผู้จนอู้หยวนต้องรีบจากไปแล้วโยหลันก็มาช่วยเสกตำราส่งถึงมือฝูหลงแบบไม่เปิดเผยตัวปิดทองหลังพระตัวจริงมากนางเอกวันนี้ประสาทสัมผัสกลับมาไม่ครบอดคิดไม่ได้ว่านางพึ่งพาพระเอกมากไปแล้วจริงๆลูกน้องฝูเซิงมาตามหานางเอกหวังเป่าเห็นก็รีบบอกว่าเคยเจอแต่ว่านางอยู่กับปีศาจลูกน้องฝูเซิงคิดว่าคงเป็นปีศาจปลายแถวก็บุกมาเลยจ้าพอเห็นนางเอกปกติดีก็แอบกลัวเพราะสภาพนางเอกในคุกคือร่อแร่มากแต่อีตัวหัวหน้าที่นำมาบอกว่าฝูเซิงบอกแล้วว่านางเอกชีพจรสะบั้นกลายเป็นแค่คนพิการคนหนึ่งเท่านั้นแล้วมันก็ลงมือพร้อมกันรัวๆด้วยอาคมหยุดวารีแต่ทำอะไรนางเอกไม่ได้พวกมันแตกตื่นว่าทำไมแค่โบกแขนเสื้อทีเดียวอาคมหยุดวารีของมันทำอะไรนางเอกไม่ได้เลยพระเอกที่นั่งเอกเขนกอยู่ถามชิวๆว่าอาคมอะไรนะพูดอีกทีดิแล้วพระเอกก็ซัดอาคมหยุดวารีของแท้ใส่ลูกน้องฝูเซิงทีเดียวดับ2แช่แข็งคนกลายเป็นน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วก็ส่งคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ไปบอกฝูเซิงว่าเดี๋ยวสิงจือจะขอไปเยี่ยมเยียนถึงที่นางเอกถึงกระชมว่านางออกศึกมาตั้งนานยังไม่เคยเห็นชื่อไหนน่าเกรงขามเท่าชื่อพระเอกมาก่อนพระเอกบอกว่าก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรตอนนางเอกลำบากก็ไปช่วยไว้ไม่ทันจนนางเอกอึ้งเลยค่ะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะพระเอกไม่มีทางพูดแบบนี้หรอกพระเอกเดินเข้าบ้านเอาดอกไม้ไปปักแจกันแล้วก็ถามนางเอกว่ารู้แต่แรกว่าเป็นตัวเองใช่ไหมแต่นางเอกเองก็บอกพระเอกก็รู้ว่านางรู้นี่นานางเอกเดินมาพูดว่าละครฉากนี้นางแสดงต่อไม่ได้แล้วเพราะพวกฝูเซิงมันตามมาแล้วถ้าตามคนเมื่อกี้ไปน่าจะเจอรังฝูเซิงได้แต่พระเอกก็บอกว่าตอนนี้นางเอกไม่มีพลังเหลือเลยจะไม่ปล่อยให้นางเอกต้องอยู่คนเดียวเด็ดขาดนางเอกเงียบไปนิดเดียวแล้วก็รบกวนให้พระเอกส่งนางกลับแดนวิญญาณเถอะพระเอกบอกไม่ส่งไม่อยากทำถ้านางเอกเก่งจริงก็กลับเองเด้นางเอกขึ้นแล้วว่าพระเอกแกล้งนางแล้วบอกนางกลับไปนะมีแต่เรื่องดีต่อให้นางไม่เหลือพลังก็ยังแต่งงานกับฝูหลงเพื่อเชื่อมไมตรีระหว่างสองแดนได้อีกอย่างนางจะได้หาทางฟื้นฟูพลังกลับมาด้วยพระเอกใส่หัวบอกคอแรกก็ไม่ได้แล้วจ้าการแต่งงานของนางเอกกับฝูหลงยกเลิกเพราะใครๆก็คิดว่านางเอกตายไปแล้วส่วนข้อ2การรักษานางเอกให้หายพระเอกมีวิธีอยู่ที่ผ่านมาพระเอกรอเวลาให้นางเอกหายดีกับรอข่าวอยู่ข่าวนึงฝูหลงที่มาถึงนานแล้วจักก็ยกมือขึ้นมาโผล่หน้ามาบอกว่าถึงคิวเขาแล้วใช่เปล่าเขาแอบฟังอยู่นานแล้วล่ะแล้วก็รายงานว่าตัวยาที่พระเอกให้ไปหาอยู่ในแดนมนุษย์ที่ภูเขาหิมะทิศเหนือของปีศาจภูเขาจินเหนียงจื่อพระเอกบอกอ๋อใช่จินเหนียงจื่อนางมีของหายากนับไม่ถ้วนน่าจะมีของที่รักษานางเอกได้แน่ถอนหายใจว่าทำไมตัวเองคิดไม่ได้นางเอกบอกว่านางอยากหาทวนมาแทนอันเก่าสักเล่มฝูหลงก็หลุดปากว่าไม่ต้องพระเอกปลายตามองมันก็หุบปากไม่ทันแล้วพระเอกเลยโกหกหน้าตายว่าทวนเล่มเดิมพระเอกช่วยต่อให้นางเอกใหม่แล้วทั้งที่สภาพทวนยังเป็นชิ้นๆอยู่เลยแกนางเอกงงจะคิดในใจว่าทวนของนางถ้ามีคนเจอก็ต้องส่งไปแดนวิญญาณสิจะมาอยู่กับพระเอกได้ยังไงแถมยังซ่อมให้แล้วด้วยแล้วก็ห่วงว่าทวนของนางมีแต่ไอพิฆาตน่าจะเป็นปรปักษ์ทำร้ายร่างกายพระเอกนะพระเอกรับปลาของฝากจากฝูหลงไปเนียนๆบอกอีก2 วันจะออกเดินทางไปภูเขาหิมะพอนางเอกถามเรื่องบาดแผลก็ปฏิเสธว่าไม่มีค่ะฝูเซิงเห็นสภาพลูกน้องก็ไม่แปลกใจที่พระเอกอยู่กับนางเอกสั่งให้ลูกน้องเอาของ3 ชิ้นไปเก็บให้ดีแล้วจะบุกภูเขาหิมะชิงของให้ได้เอาเข้าไปก็ต้องไปรวมตัวที่เดียวกันอีกใช่ไหมเนี่ยพระเอกพานางเอกฝ่าหิมะและความหนาวเย็นไปหาจินเหนียงจื่อนางเอกนะคือไม่หนาวเหมือนคนอื่นเลยร่างกายนางเอกร้อนมากนางเอกถอดเสื้อคลุมตัวเองให้พระเอกด้วยพระเอกพานางเอกแยกจากทางเดินของนักเดินทางทั่วไปเพื่อไปทางลัดนางเอกถามถึงประวัติของปีศาจงูทองคำพระเอกก็เล่าว่านางอยู่มานานแล้วน่าจะอายุมากกว่าพระเอกด้วยซ้ำไปนางเอกหลุดปากว่าแก่มากเป็นปีศาจโบราณหรือไงจนพระเอกจะงักงอนเลยค่ะนางเอกรู้ตัวแล้วนะพยายามเปลี่ยนคำพูดแต่ก็ไม่เข้าท่าอยู่ดีพระเอกงอนจนนางเอกต้องยอมขอโทษพระเอกถามว่านางเอกถือสาที่ตัวเองแก่กว่าหรอนางเอกบอกว่าไม่ใช่แต่ถึงยังไงก็ไม่เกี่ยวกับนางซะหน่อยพระเอกงอนต่อค่ะบอก3 ดินแดนนี้ใครจะบอกว่าตัวเองแก่ก็ได้ยกเว้นนางเอกคนเดียวแล้วพระเอกก็จะให้นางเอกขี่หลังเพื่อออกเดินทางต่อไปนางเอกรีบถอยบอกว่าไม่ต้องพระเอกก็เลยจับมือนางเอกเดินไปเลยจ้านางเอกอดคิดไม่ได้ว่าพระเอกเหมือนไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วพระเอกทำตัวแบบนี้จะให้นางเว้นระยะห่างยังไงดีล่ะเนี่ยแล้วในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงที่พำนักของปีศาจงูทองคำแล้วนะแค่ทางเข้าก็งดงามแปลกตามีรูปวาดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้มีโคมไฟที่ลอยไปมาบนน้ำและท้องฟ้าจินเหนียงจื่อโผล่มาแล้วจ้าเป็นสตรีแต่มาในลุคหนุ่มน้อยรูปงามเล่นหูเล่นตากับนางเอกรัวๆนางเอกหันไปถามว่านางมีมนต์เสน่ห์หรือเปล่าพระเอกก็บอกว่าใช้กับพระเอกไม่ได้ผลหรอกแต่ที่จริงต่อให้มีนางก็คงไม่ใช้กับตัวเองจินเหนียงจื่อทำเสียงอ่อนๆเชิญทั้งคู่เข้ามาข้างในแล้วหายผ่านประตูไปเลย
พระเอกบอกว่าประตูเนี้ยไปที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแล้วพานางเอกทะลุผ่านเข้าไปกลายเป็นห้องที่งดงามห้องใหญ่จินเหนียงจื่อใส่ชุดแดงบางเบารออยู่พระเอกขอให้จินเหนียงจื่อรักษานางเอกให้ทีจินเหนียงจื่อแตะตัวนางเอกจะตรวจชีพจรแล้วก็สะดุ้งบอกนางเอกตัวร้อนมากนางเอกแอบคิดว่าที่ผ่านมาไม่เห็นพระเอกจะพูดอะไรเลยสักคำจินเหนียงจื่อจับชีพจรแล้วบ่นว่าพระเอกทำไมไม่ดูแลคนทั้งคนให้ดีเนี่ยบอกนางเอกว่าเอาอย่างนี้ทีบหัวส่งพระเอกเลยดีไหมมาอยู่กับนางดีกว่าแล้วก็ลุกมาพูดต่อว่านางเอกเพิ่งจะผ่านการนิพพานมาเพราะร่างจริงของนางเอกเป็นหงส์เพลิงกลับมาน่าจะต้องพัฒนาไปมากกว่าเดิมแบบก้าวกระโดดแต่เพราะในร่างนางเอกกลับมีอีกพลังหนึ่งต้านกันอยู่และไฟที่เผานางเอกตอนนิพพานก็เผาสิ่งนั้นผสานเข้าเส้นเลือดไปด้วยมันก็เลยเกิดเลือดลมไหลย้อนจนเสียพลังเวทชั่วคราวส่วนประสาทสัมผัสทั้ง5ที่เดี่ยวดีเดี่ยวร้ายเป็นเพราะเสียเลือดมากเกินไปถ้าปล่อยไว้นางเอกต้องพิการแน่แต่ว่านางมียาหายากและวิธีแก้ไขนางเอกลุกมาพูดว่านางจะตอบแทนแต่จินเหนียงจื่อจับมือบอกไม่ต้องแค่เดี๋ยวนางจะช่วยแนะนำผู้ชายใหม่ให้พระเอกมาขวางผลักนางออกไปเลยจ้าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาดวงดาวที่สวรรค์นอกชั้นฟ้ามาชดเชยจนจินเหนียงจื่อดีใจใหญ่เพราะนางขอพระเอกมาเป็นพันปีแล้วแต่พระเอกไม่เคยให้จินเหนียงจื่อหัวเราะบอกถ้าพระเอกบอกแต่แรกว่านางเอกสำคัญขนาดนี้นางก็ไม่ช่วยนางเอกหาผู้ชายใหม่หรอกจินเหนียงจื่อตกลงรักษาให้โดยมีข้อแม้ว่าการรักษานี้ต้องทำต่อเนื่อง9วันห้ามหยุดถ้าหยุดนอกจากจะล้มเหลวนะนางเอกอาจตายได้พระเอกสั่งให้เริ่มการรักษาประสาทสัมผัสทั้ง5ก่อนเลยช้าไป1วันนางเอกก็เจ็บปวดเพิ่มอีก1วันแหมบทจะคลั่งรักก็อาการหนักมากค่ะพ่อจินเหนียงจื่อรักษาให้อย่างไวพอนางเอกได้ประสาทสัมผัสทั้ง5คืนมาก็วิ่งไปหาพระเอกคนแรกด้วยความดีใจก่อนเลยวันต่อมาจินเหนียงจื่อแซวพระเอกไป1กลุ่มแล้วคว้ามือจะพานางเอกไปรักษาพลังวิญญาณบอกให้พระเอกอยู่เฝ้าข้างนอกพระเอกไม่ยอมบอกข้างในก็เฝ้าได้เหมือนกันจินเหนียงจื่อได้ทีขยี้ว่าการรักษานางเอกเนี่ยนะนางเอกจะปล่อยเพลิงออกมาเผาเสื้อผ้าอะไรก็เอาไม่อยู่นางมีร่างเป็นงูอดทนได้แล้วก็ช่วยนางเอกได้ถ้าพระเอกไม่พอใจก็มารักษาเองสิแต่ว่าถามกวนมากว่าพระเอกจะไหวหรอนางเอกต้องถอดเสื้อตัวนอกด้วยนะพระเอกเลยยอมเฝ้าอยู่ข้างนอกก็ได้แต่สั่งจินเหนียงจื่อว่าอย่ามาพูดล้อเล่นแบบนี้เองจินเหนียงจื่อพานางเอกเข้ามาในถ้ำที่มืดแล้วก็ไม่มีเสียงกับสัมผัสอะไรเลยจนนางเอกอดกลัวเบาๆไม่ได้จินเหนียงจื่อจุดไฟแล้วเชิญนางเอกมานั่งที่แท่นตรงกลางที่ปกตินางใช้ฝึกวิชานางเอกถามถึงบ่อแปลกๆในที่นี้นางก็บอกว่าในนั้นเป็นที่ที่นางใส่ความคิดชั่วร้ายและผนึกเอาไว้ทางที่ดีอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดจินเหนียงจื่อแกล้งชวนนางเอกหาผู้ใหม่อีกแล้วเลยเจอพระเอกสัตว์อาคมเข้ามาถึงในถ้ำคือพลังเวทใดๆก็ขวางพระเอกไม่ให้ได้ยินไม่ได้จ้าจินเหนียงจื่อแอบขำว่าปกติพระเอกพูดน้อยจะตายไปเดี๋ยวแม่จัดให้แล้วจินเหนียงจื่อก็ให้นางเอกถอดเสื้อคลุมตัวนอกแล้วใช้ตัวยาหายากเริ่มการรักษาให้กับนางเอกระหว่างที่นางเอกพยายามปรับพลังวิญญาณเองนางก็เจ็บปวดจนจินเหนียงจื่อบอกถ้างั้นเดี๋ยวนางช่วยในที่สุดวันแรกก็ผ่านพ้นไปนางเอกรู้สึกได้ว่าในร่างกายสบายขึ้นมากนางเอกแปลกใจว่าทำไมมุกที่นางคาบมาเกิดถึงต้านกับพลังวิญญาณในร่างจินเหนียงจื่อบอกว่างั้นก็น่าจะเป็นที่วิชาที่นางเอกฝึกที่ต้านกันนางเอกก็แปลกใจเพราะทางวิชากับมุกเนี่ยนะเจ้าแดนวิญญาณเป็นคนให้นางมาเจ้าแดนวิญญาณต้องรู้อยู่แล้วสิแต่ทำไมไม่เคยบอกอะไรนางเลยดึกคืนนั้นพระเอกมาหาจินเหนียงจื่อบอกว่าแท่นหลอมดาบจินเหนียงจื่อใช้การไม่ดีแล้วก็เอาทวนนางเอกออกมาให้ดูคือพระเอกยังหลอมทวนใหม่ไม่สำเร็จจ้าจินเหนียงจื่อบอกว่าไม่ใช่ของแต่เป็นคนไหมพระเอกบาดเจ็บจนซ่อมของเองไม่ได้รู้จักกันมานานเพิ่งเคยเห็นพระเอกเวลารักใครสักคนซักทีพระเอกบอกว่าเห็นแล้วไงแล้วยังทำอะไรได้อีกจินเหนียงจื่อพูดต่อว่าความเป็นมาของนางเอกแปลกอยู่นะพอพระเอกเงียบก็เลยรู้ว่าพระเอกเองก็ไม่ใช่ไม่รู้จินเหนียงจื่อเดินจากไปแนะนำว่าให้พระเอกไปหลอมทวนนางเอกใหม่ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าสิที่นั่นต้องทำได้อย่างแน่นอนพอเริ่มการรักษาในวันถัดไปจินเหนียงจื่อก็แกล้งล้อเล่นพระเอกนางเอกรัวๆพูดมากไปทีไรก็จะโดนพระเอกซัดอาคมใส่มาดอกนึงมีอยู่วันหนึ่งจินเหนียงจื่อบอกนางเอกว่ามุกสมุดครามของนางเอกที่นางสัมผัสได้มันเหมือนเนยตันปีศาจมากกว่าเสกเอาเนยตันของตัวเองมาให้นางเอกดูนางเอกถึงกับงงเพราะว่าจินเหนียงจื่อเนี่ยนะวางเนยตันตัวเองทิ้งๆข้างๆฝุ่นจับทั้งที่ปกติปีศาจทั่วไปคืออยู่ไม่ได้เด้อถ้าไม่มีเนยตันน่ะจินเหนียงจื่อหัวเราะว่านางไม่ใช่ปีศาจธรรมดาแต่ก็ยอมเก็บเนยตันเอาไว้ที่ถุงข้างเอวจินเหนียงจื่อถามนางเอกว่าไม่เคยสงสัยชาติกำเนิดตัวเองบ้างหรอเจ้าแดนวิญญาณน่าจะมีหลายเรื่องปิดบังนางอยู่นะหายแล้วก็ลองกลับไปถามดูสิวันที่9วันสุดท้ายของการรักษาฝูเซิงที่ใช้ร่างโม่ฟางก็มาถึงนี่แล้วแกพอสัมผัสได้ว่าพระเอกนางเอกก็อยู่นี่ก็ยิ้มร้ายแล้วมันก็ส่งลูกน้องหุ่นเชิดให้ลุยทันทีพระเอกนะสัมผัสได้แล้วลุกขึ้นมายืนมองดูเงียบๆส่วนจินเหนียงจื่อก็สัมผัสได้เช่นกันบอกนางเอกว่าอุ๊ยมีพวกไม่กลัวตายอุตส่าห์แวะมาให้นางเอกสงบใจอย่าว
วอกแวกนางเอกอยากตามมาด้วยแต่จินเหนียงจือไม่ยอมบอกนางเอกพลังวิญญาณไม่ครบอาวุธก็ไม่มีการรักษาก็ยังไม่สมบูรณ์ให้รออยู่ที่นี่นางจะไปจัดการแล้วกลับมาพระเอกเองก็อยู่ข้างนอกฝูเซิงคือขนลูกน้องมาอย่างเยอะเป้าหมายมันคือจินเหนียงจือมันจะเอาอะไรก่อนจินเหนียงจือออกมาเจอแบบชิวๆฝูเซิงก็ให้ลูกน้องซอมบี้พุ่งมารุมแต่โดนจินเหนียงจือใช้อาคมกำจัดไปอย่างเยอะฝูเซิงก็เก่งเหมือนกันสัมผัสได้ว่าเนยตันสีทองของจินเหนียงจืออยู่ที่เอวมันเล็งเนยตันจินเหนียงจือแกมันส่งซอมบี้ตัวหนึ่งเล็ดรอดไปเจอนางเอกจนได้นางเอกเห็นหน้าเราอึ้งไปเพราะนี่มันคือไอคนที่บุกที่บ้านริมทะเลเมื่อวันก่อนแล้วโดนพระเอกแช่แข็งนอกจากจะรอดมาได้แล้วพลังยังอัพเวลเทียบหลายวันก่อนไม่ติดพระเอกเข้ามาดูนางเอกตอนที่นางเอกเตะไอตัวร้ายเข้าไปในเบาะที่จินเหนียงจือขังความคิดชั่วร้ายได้แต่มันก็เก่งเกินลากนางเอกร่วงลงไปอีกคนหนึ่งที่ข้างนอกจินเหนียงจือเริ่มเดือดเหมือนกันเพราะฝูเซิงมาชุบชีวิตพวกซอมบี้ขึ้นใหม่ไม่หยุดในที่สุดมันก็ชิงเอาเนยตันของนางไปได้แล้วก็หายตัวไปอย่างไวทิ้งลูกน้องให้พัวพันกับจินเหนียงจือใช้พลังเสกร่างงูทองคำ3 หัวออกมาสังหารพวกซอมบี้จนเกลี้ยงแล้วค่อยรู้ตัวว่าถูกเอาเนยตันไปแล้วพระเอกตามนางเอกลงมาในเบาะข้างล่างด้วยพระเอกพยายามจะหาทางออกไปแต่ก็ไปไม่ได้นางเอกฟื้นมาเห็นพระเอกก็เลยบอกว่าที่นี่คืออะไรพระเอกมองรอบๆบอกจินเหนียงจือก็ช่างสรรหาที่นี่คือจุดแห่งการปิดผนึกที่ก่อตัวขึ้นเองระหว่างฟ้าดินไหนจะยังมีอาคมที่นางผนึกเอาไว้เข้าง่ายออกยากที่แท้ทรูนางเอกถามพระเอกเรื่องที่ในร่างนางอาจมีพลังปีศาจพระเอกรู้จักนางเอกมาตั้งนานทำไมไม่เคยพูดเลยแต่พระเอกเงียบใส่นางเอกเลยบอกไม่พูดก็ช่างเถอะแต่ละคนก็มีความคิดของตัวเองกันทั้งนั้นจินเหนียงจือมาดูทั้งคู่ที่ขอบบ่อบอกนางไล่พวกคนชั่วไปแล้วไอ้พวกที่มามันก็เก่งพอตัวจินเหนียงจือบอกว่าช่วยทั้งสองคนออกมาไม่ได้ต้องรบกวนให้ทั้งคู่ไปที่กลางค่ายกลเอาเองถึงจะออกมาได้เดี๋ยวนางจะไปรอรับนางเอกบาดเจ็บพระเอกก็เลยเป็นคนแบกนางเอกให้ขึ้นหลังไปพอนางเอกเห็นเลือดที่หลังพระเอกที่เป็นแผลที่โดนทันสวรรค์ลงโทษนางเอกก็เลยดิ้นลงมาด้วยความเป็นห่วงบอกนางเดินเองได้พระเอกเอาแต่บอกว่าไม่เป็นไรรัวๆแกเดอะแบกมาก2 คนนี้ฝูเซิงได้เนยตันจินเหนียงจือไปก็หัวเราะเยาะว่าตัวเองขาดแค่มุกวาวสมุดครามพระเอกก็บาดเจ็บนางเอกก็ไร้พลังใดๆไม่ชิงตอนนี้จะชิงตอนไหนเล่าพระเอกนางเอกเดินเข้ามาถึงถ้ำแห่งหนึ่งที่ข้างบนเหมือนมีสายระยงระยางลงมาเปล่งประกายระยิบระยับกับแท่นพระเอกบอกว่าที่นี่คือสถานที่แห่งอสรพิษวิญญาณนางเอกถามว่าอีกนานไหมกว่าจะออกไปได้เพราะร่างกายของนางร้อนจนผิดปกติแล้วพระเอกแตะบ่านางเอกเบาๆบอกจะถ่วงเวลารักษาต่อไปไม่ได้แล้วให้นางเอกนั่งสมาธิที่แท่นถามว่าปกติจินเหนียงจือกับนางเอกรักษากันแบบไหนนางเอกคือเหงื่อออกไปแล้วทั้งตัวเพราะว่าร้อนจัดบอกว่าจินเหนียงจือใช้ไอเย็นโคจรชีพจรช่วยนางหลอมมุกสมุดครามพระเอกฟังแล้วก็จับบ่านางเอกข้างหนึ่งแล้วก็แตะที่หน้าท้องนางเอกข้างหนึ่งบอกให้นางเอกหลับตาสงบใจไว้โอ้ยมันใกล้ชิดคือต้องทำแบบนี้นะพระเอกถึงจะช่วยใช้อาคมโคจรชีพจรให้นางเอกได้ระหว่างที่ทั้งคู่รักษาก็มีไอหมอกสีแดงลอยวนออกมาล้อมตัวทั้งคู่ไว้นางเอกได้ยินเสียงคนก็ลืมตามามองหาแต่พระเอกบอกให้สงบใจซะเพราะว่าพลังปราณที่นี่ไม่ได้สะอาดบวกกับไอพิษจากหุ่นเชิดแต่พอนางเอกหลับตามาก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงของจินเหนียงจือยุแยงไปอีกอันนี้คือน่าจะเป็นความปรารถนาที่จินเหนียงจือบอกว่าโยนไว้ในบ่อรวมตัวกันเป็นจินเหนียงจือเวอร์ชันแซบมายุว่าทำไมนางเอกต้องลำบากตัวเองเก็บกดความรักเอาไว้ด้วยล่ะในถ้ำนี้ไม่มีใครรู้ซะหน่อยออกไปข้างนอกนางเอกก็ต้องใช้ชีวิตตามใจคนอื่นแล้วถ้านางเอกลงมือกับพระเอกเองพระเอกก็ไม่ได้ผิดต่อสวรรค์นี่นาส่วนนางเอกแค่รักคนคนนึงมันผิดตรงไหนในเมื่อทั้งคู่รักกันแล้วนางเอกก็เห็นภาพตอนพระเอกแช่แข็งทะเลบูรพายอมโดนฟ้าดินลงโทษเพื่อตามหานางจินเหนียงจือเป็นคนเสกให้นางเอกเห็นบอกว่าการที่นางเอกตายไปคือแผลใจของพระเอกว่าแล้วก็ไปยุพระเอกต่อบอกว่าพระเอกโดดเดี่ยวเป็นพันปีเฝ้ามองเทพองค์อื่นๆจากไปจนเหลือคนเดียวถ้าไม่อยากให้เทพมีความรักแล้วสวรรค์จะมอบความรู้สึกเหมือนคนทั่วไปไว้ให้ทำไมก่อนวิถีสวรรค์ก็ช่างหัวมันฝ่าฝืนไปเลยโลดพระเอกนางเอกลืมตามาแล้วนะพระเอกเสียงแห้งเลยอะบอกให้นางเอกสงบใจไว้โอ้ยนางเอกขอโทษว่าถ้าเราไม่เคยเจอกันนางไม่เคยรักพระเอกก็คงดีพระเอกกลับเรียกนางเอกว่าอลีบอกตอนที่ได้เจอกับนางเอกคือความสุขที่สุดในช่วงเวลา10,000 ปีของตัวเองการที่ตัวเองโดนทันสวรรค์ลงโทษไม่ใช่เพราะว่าตัวเองฝ่าฝืนสวรรค์แต่เป็นเพราะตัวเองสูญเสียนางเอกไปต่างหากอ้อยแกบอกรักยังไงไม่ให้มีคำว่ารักนางเอกจับมือพระเอกไว้บอกนางอยากทำแบบนี้มานานแล้วก็จูบพระเอกเลยจ้าพระเอกพยายามจะห้ามแต่นางเอกบอกนางรู้ดีว่านางทำอะไรอยู่ถือว่านี่เป็นความผิดของนางก็แล้วกันโอ้ยพ
ระเอกเมื่อกี้ยังห้ามอยู่เลยแต่จูบตอบแล้วไอ้แกแล้วทั้งคู่ก็ค่อยๆนอนลงบนแท่นด้วยกันเขาได้อุ่นเตียงกันแล้วทุกคนพระเอกนางเอกเขาไม่อดทนกับความรักที่เขาเก็บกดมานานกันอีกต่อไปแล้วในถ้ำนี้เขาได้เป็นหนึ่งเดียวกันนางเอกคิดในใจว่าตอนที่นางคิดว่าจะตายในใจมีแค่พระเอกเท่านั้นส่วนพระเอกก็คิดว่านับจากนี้ไปจะอยู่เคียงข้างนางเอกไม่ว่าฟ้าถล่มดินทลายก็ไม่สนใจอีกแล้วที่แท่นบูชาเทพเกิดการเปลี่ยนแปลงหนักมากไปท่านเทพแต่ละองค์เคลื่อนไหวไปมาเหมือนจะแตกสลายยังไงก็ไม่รู้ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันจินเหนียงจื่อมาตามหากลางค่ายกลที่หลังเขามาช้าเพราะมัวแต่หลงอยู่นางเอกตอนนี้พลังกลับคืนมาเหมือนเดิมแถมแข็งแกร่งกว่าเดิมไปอีกพระเอกนางเอกนอนซบกันอยู่นางเอกบอกไม่ต้องโทษตัวเองนะเรื่องนี้ถือว่านางเป็นคนผิดพระเอกถอนหายใจบอกตัวเองก็ไม่ได้โทษนะส่วนนางเอกก็ไม่มีความผิดอะไรพระเอกรู้ดีว่าตัวเองทำอะไรอยู่พระเอกมีสติเสมอแหละนางเอกลุกมาถามว่าพระเอกเป็นบ้าไปแล้วพระเอกก็บอกตั้งแต่นางหายไปในทะเลบุรพาพระเอกก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วก็ลุกมาจูบนางเอกแบบหวานๆนางเอกกลับผลักพระเอกลงไปนอนบอกโลกนี้ใครก็เป็นบ้าได้ยกเว้นพระเอกคนเดียวพระเอกหัวเราะบอกตัวเองเคยดิ้นรนและปฏิเสธแล้วแต่สวรรค์ไม่ปล่อยตัวเองไปต้องทำยังไงดีจริงๆถ้าแค่มีใจรักแต่ไม่ได้ทำผิดกฎสวรรค์มันก็ไม่เป็นไรหรอกนางเอกลุกมานั่งแบบแมนๆว่าจะหาทางออกไปจากที่นี่พระเอกถึงกับลุกมาถามว่าทำเรื่องหวานๆเสร็จก็ลุกมาพูดเรื่องงานต่อหน้าตาเฉยได้ยังไงเนี่ยฮะแกล้งงอนไปหนึ่งกลุ่มแล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทางวนหาทางออกพระเอกเล่าว่าเพิ่งสังเกตเห็นพวกซอมบี้สมุนฝูเซิงเหมือนพูดผีที่ลิ่วหมิงเจ้าแดนวิญญาณคนก่อนหลอมขึ้นมาเป๊ะเล่าอดีตว่าลิ่วหมิงคิดว่าแดนเซียนไร้ความสามารถเลยกะชิงอำนาจให้แดนวิญญาณขึ้นเป็นใหญ่แต่โดนขุนนางแดนวิญญาณทัดทานลิ่วหมิงก็เลยแอบสร้างกองทัพตัวเองเป็นผีขึ้นมากะจะเอาไปโจมตีแดนเซียนแต่เสกมาเยอะไปจนตัวเองควบคุมไม่ไหวต้องส่งจดหมายให้แดนเซียนช่วยและพระเอกเป็นคนมาผนึกจนเกิดเหวสวีเทียนขึ้นมานางเอกน่าเครียดว่าแค่ผีตัวเดียวยังทำนางเกือบตายลิ่วหมิงนี่คือมีเป็นพันตัวถ้าไม่ได้พระเอกผนึกไว้คงเป็นภัยกับสรรพสิ่งพระเอกบอกว่าอาวุธกับเวทมนต์ฆ่ามันไม่ได้มันแค่กลายเป็นควันดำไปเพิ่มพลังให้ผีตัวใกล้ๆกันซะงั้นพฤติกรรมพวกผีเหมือนซอมบี้ไม่มีผิดแต่ถึงตอนนี้ฝูเซิงสามารถหลอมพวกซอมบี้ได้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนางเอกคิดตามว่านั่นสิแล้วฝูเซิงทำได้ยังไงแล้วก็ยังรู้อาคมหยุดวารีด้วยนะพระเอกคิดว่าฝูเซิงทำได้ครึ่งกลางๆทั้ง2วิชาแต่ว่าฝูเซิงเนี่ยน่าจะดูอาคมหยุดวารีจากการแอบดูความทรงจำของชิงเย่ตอนที่เป็นกู้เฉิงจินเพราะพระเอกเคยสอนอาคมนี้ให้ส่วนวิธีสร้างผีไม่รู้มันไปเอามาจากไหนเพราะพระเอกจำได้ว่าตัวเองกำจัดลิ่วหมิงไปแล้วนางเอกกับพระเอกรู้แค่ว่าฝูเซิงมุ่งเป้าที่เหวซุยเทียนแน่แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนมีใครอีกคนที่เป็นตัวการที่แท้จริงอยู่เบื้องหลังมากกว่าพระเอกสายหน้าว่ายังไม่รู้ชัดแค่เอาเบาะแสมาเรียงต่อกันเฉยๆนางเอกอยากรีบกลับไปถามจากเจ้าแดนวิญญาณพระเอกก็เตือนว่าเจ้าแดนวิญญาณต้องมีอะไรปิดบังแน่นางเอกไม่สนใจบอกนางเชื่อใจพระเอกหัวเราะนิดเดียวบอกถ้านางเอกเชื่อใจตัวเองแบบนี้บ้างก็คงดีนางเอกบอกว่าเจ้าแดนวิญญาณเป็นทั้งแม่เป็นทั้งอาจารย์ต่อให้จะเอาชีวิตนางไปนางก็ให้ได้พระเอกยกมือมาแตะแก้มนางเอกว่าจะให้ตัวเองตัดใจได้ยังไงนางเอกอยากปัดมือพระเอกออกแต่กลายเป็นจับมือกันค่ะจินเหนียงจื่อตามลงมาช่วยทั้งคู่แล้วก็ยังพูดจาล้อเล่นกับพระเอกนางเอกได้อีกรอบระหว่างเดินออกมาก็ถามนางเอกว่าโดนรังแกหรือเปล่าพอนางเอกบอกว่าไม่มีก็เบะปากเลยแต่นางรู้แล้วว่าพลังนางเอกกลับมานี่นาจู่ๆจินเหนียงจื่อเวอร์ชันแซบก็พุ่งหนีออกไปจินเหนียงจื่อตัวจริงงงว่าได้ไงมันไม่น่าจะมีพลังทลายผนึกนางไปได้นะยกเว้นว่าหันมามองหน้าพระเอกนางเอกแต่ไม่มีใครสบตานางสักคน พระเอกยอมพูดว่ามันคงดูดซับกิเลสเรา2คนเข้าไปละมั้งจินเหนียงจื่อเซลยับว่าทำนางลำบากเลยนะเอาจริงๆมันก็เหมือนร่างแยกอีกร่างของนางนั่นแหละแต่มีความสามารถพิเศษในการล่อลวงคนโดยเฉพาะพระเอกนางเอกลึกลักหนักมากจนจินเหนียงจื่อขำบอกเดี๋ยวนางไปตามจับก่อนแล้วก็แถมให้พระเอกไปทวงเนื้อตันนางมาให้ด้วยเลยถึงนางไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่นางไม่อยากยกให้คนอื่นนี่นาพอพระเอกนางเอกออกมาได้ก็เจอกับฝูเซิงในร่างโม่ฟังที่มาดักรออยู่มันแอบตามจินเหนียงจื่อมาจ้าเยาะเย้ยว่าเทพกับบาดเจ็บกับอ่องพิการจะมาสู้มันได้ยังไงเดี๋ยวแกจะโดนไม่ใช่น้อยพระเอกถามเลยว่าเอาอะไรมามั่นว่านางเอกไม่เอาไหนนางเอกคาเสกไฟออกมาแล้วเดินก้าวไปซัดใส่ฝูเซิงเลยพระเอกอดชื่นชมไม่ได้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่พร้อมแบกโลกนี้ไว้ทั้งใบด้วยตัวคนเดียวแบบนี้แหละก็คือนางเอกตัวจริงเสียงจริง
ฝูเซิงโดนนางเอกจับมันรู้ว่าร่างกายมู่ฟางนะสู้ตรงๆไม่รอดแน่มันก็เลยรีบสะบัดหนีส่งซอมบี้พุ่งใส่พระเอกนางเอกโมโหรีบหันกลับมาเซฟพระเอกเสกหงเพลิงออกมาเลยจ้าพระเอกบอกว่านี่ยังไม่ทันมีใครแตะตัวพระเอกเลยนะนางเอกบอกว่าอดเห็นพระเอกอ่อนแอขี้โรคอยู่เรื่อยไม่ได้แล้วทั้งคู่ก็เดินตามหาฝูเซิงพระเอกถึงกระบ่นว่านางเอกเนี่ยใจร้อนจริงๆพระเอกเป็นคนมาเจอโม่ฟางแล้วพระเอกโบกมือทีเดียวก็ซัดฝูเซิงออกไปกลายร่างเป็นโม่ฟางคืนมาพระเอกบอกว่าโม่ฟางเคยช่วยนางเอกไว้และที่จริงนางเอกก็ไม่ยอมฆ่าโม่ฟางพระเอกแค่ช่วยทำตามใจนางเอกเฉยๆโม่ฟางแค้นว่าพระเอกมาทีหลังไม่เคยเข้าใจนางเอกสักหน่อยแล้วกรีดเลือดตัวเองเสกอดีตของนางเอกให้พระเอกเห็นออกมาคือตอนเด็กๆนางเอกนะโดนโม่ฟางบูลลี่หนักหน่วงมากข้อหาเป็นศิษย์รักของเจ้าแดนวิญญาณทั้งที่ก็ไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่นางเอกก็เลยจะฝึกวิชามารแต่ว่าเจ้าแดนวิญญาณมาเจอซะก่อนเลยลงโทษผลักนางเอกตกน้ำไปเลยทั้งที่นางเอกว่ายน้ำไม่เป็นตอนที่นางเอกปีนกลับขึ้นมาโม่ฟางก็ยังตามมาเหยียบมือนางเอกหาเรื่องไม่เลิกตอนที่นางเอกไปออกรบแล้วไปเจอกับสัตว์พาหนะของลิ่วหมิงนางเอกพาคนอื่นหนีไปแล้วกลับมาช่วยแม่ทัพสร้างเป่ยตอนนั้นโม่ฟางเกือบลงมือเก็บนางเอกแล้วแต่นางเอกหันมาช่วยโม่ฟางจากปีศาจแบบไม่สนใจชีวิตตัวเองสักนิดโม่ฟางถึงเพิ่งรู้ว่านางเอกจิตใจดีแค่ไหนแล้วนางเอกก็ระเบิดพลังหงเพลิงตอนนั้นนั่นเองโม่ฟางพูดกับพระเอกว่าหลังจากนั้นตัวเองกับนางเอกก็รบเคียงข้างกันมาตลอดแต่เป็นเพราะพระเอกเข้ามาแทรกฝูเซิงพยายามควบคุมโม่ฟางต่อเอาเรื่องนางเอกมายุใหญ่บอกว่าใช่ถ้าเราเปิดเหวสวีเทียนได้นะโม่ฟางก็จะได้ครอบครองนางเอกแล้วพระเอกใส่หน้าบอกโม่ฟางเองก็มีส่วนทำให้ฝูเซิงมาครอบงำได้นางเอกตะโกนเรียกหาพระเอกโม่ฟางก็เลยหนีไปนางเอกมาถึงเห็นหลังไวๆก็ถามว่าทำไมพระเอกปล่อยโม่ฟางไปล่ะพระเอกบอกว่านางเอกเองก็เคยปล่อยไปเหมือนกันโถนางเอกรู้นะว่าพระเอกทำเพื่อนางนั่นแหละก็เลยพูดว่าครั้งนี้ถือว่าปล่อยไปชดใช้ที่โม่ฟางช่วยนางออกจากคุกรอบหน้าจะไม่มีอีกแน่ตอนนี้เองก็มีลูกไฟพุ่งลงมาจากสวรรค์อุ๊ยอุกกาบาตค่ะแผลที่หลังพระเอกก็กำเริบเอาแล้วสวรรค์นอกชั้นฟ้าค่อยๆถล่มลงมาแล้วป่ะยังไงต่อดีคราวนี้ถล่มลงมากลายเป็นอุกกาบาตพุ่งใส่โลกมนุษย์พระเอกรีบเอาตัวมาบังไว้ให้สบตานางเอกแบบยึดมั่นมากว่าจะปกป้องนางเอกเองพอนางเอกรู้ว่าพระเอกจะกลับไปดูก็นำไปก่อนอย่างไวโรยาก็มาที่แดนเซียนมาตามหาพระเอกเพื่อทวงของนางเอกคืนแต่พวกทหารสวรรค์ไม่ยอมให้นางเข้าไปซัดโรยาสะกระเด็นกลับไปเลยเจ้าแดนวิญญาณได้ข่าวนี้ก็อึ้งแต่บอกให้ปล่อยโรยาไปเหอะถึงเจ้าแดนวิญญาณรู้ดีว่าโรยาไม่มีทางทวงกลับมาได้หรอกแต่อีกใจก็อยากได้ทวนนางเอกคืนเพื่อเป็นที่ระลึกเช่นกันเจ้าแดนวิญญาณยังคงอาลัยคิดถึงนางเอกมากๆอยู่คนเดียวก็ร้องไห้ไม่หยุดสงสารฝูหลงโดนเทียนจินเรียกมาด่าว่าพระเอกหายไปไหนอุตส่าห์ให้ฝูหลงไปเฝ้าไว้ดูก่อนตอนนี้หินตกจากสวรรค์นอกชั้นฟ้าลงมาแล้วรู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหนแต่ฝูหลงต่อให้โดนตีตายก็ไม่ยอมบอกว่าขอแลกกับความสงบของพระเอกอีก1 วันก็ยอมถึงยังไงหินพวกนี้มันก็ตกไปกลางป่าบนโลกมนุษย์อยู่แล้วนี่พระเอกกับนางเอกมาถึงแดนเซียนแล้วจ้าพวกทหารเห็นนางเอกก็แตกตื่นรีบวิ่งมาบอกว่าหินตกลงมาจนสวรรค์เกิดหลุมแล้วหินก็ตกลงไปในโลกมนุษย์อีกทีพระเอกเดินขึ้นหน้าจะไปที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าแต่เทียนจินพาเหล่าเซียนมาขวางไว้พอทุกคนเห็นนางเอกไม่ตายเทียนจินกับทุกคนก็เมาส์กันว่านางเอกเป็นคนชั่วตายยากเป็นนางปีศาจล่อลวงพระเอกชัดๆพระเอกยังหันมาล้อเล่นว่ามีวันที่นางเอกโดนด่าแบบนี้ด้วยเทียนจินกับทุกคนขอร้องให้พระเอกตัดรักเพื่อปกป้องความปลอดภัยให้ตายล่ะแต่พระเอกตอบว่าตัวเองยังไม่เคยทำให้3 ดินแดนเดือดร้อนเซียนอู้หยวนทวงเรื่องที่พระเอกแช่แข่งทะเลบูรพาอาจจะไม่มีคนตายก็จริงแต่ไฟไหม้ลามไปเดือดร้อนเซียนดินต้องมาดับไฟให้พระเอกพูดว่าจะจัดการเองอู้หยวนก็ถามต่อว่าถ้ารอบหน้านางเอกเป็นอะไรขึ้นมาพระเอกไม่ลาก3 ดินแดนไปตายด้วยกันหมดหรอหรือนางเอกจะทนมองพระเอกทำผิดแบบนี้ต่อไปนางเอกจะพูดแล้วนะแต่พระเอกโบกมือพูดเองว่าที่ทำผิดก็เพราะละเมิดกฎสวรรค์แต่ไม่ผิดเพราะรักคนคนหนึ่งโอ้โหอึ้งไหมล่ะพวกแกพระเอกบอกว่าจะแก้ไขเรื่องหินถล่มกับไฟไหม้เองแต่เรื่องนางเอกจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวไม่ว่าจะเป็นเหล่าเซียนทั้งหลายหรือแม้แต่นางเอกก็ตามแล้วพระเอกก็หันมาอมยิ้มพยักหน้าให้นางเอกนิดเดียวเทียนจินบอกว่าถ้าพระเอกไม่ยอมก็จะไม่ปล่อยไปจากที่นี่วันนี้พระเอกบอกได้สิใครไม่ยอมก็ด่าหน้าเข้ามาแล้วซัดทุกคนร่วงไปกองกับพื้นเอาเซ่ใครมันจะสู้พ่อได้ก่อนคะตอนนี้เองก็มีหินร่วงลงมาอีกรัวๆนางเอกออกมาพูดว่าเราต้องจัดการเรื่องสำคัญก่อนไหมนางก็มีหลักการของตัวเองพวกเสียนได้แต่คุกเข่าขอร้องพระเอกเพราะทำอะไรมากไปกว่านี้บ่ได้พระเอกจับมือนางเอกเดินผ่านทุกคนไปพอถึงหน้าเรือนตะวันตกที่เคยอยู่ด้วยกันนางเอกก็สะบัดมือพระเอกออกเลยพระเอกหันมาถามว่าทำไมจะรีบขุดหลักการมาใช้แล้วดิห
รือเรื่องที่ภูเขาหิมะนางจะไม่รับผิดชอบนางเอกหน้าตายมากบอกไม่รับพระเอกถอนใจใส่หัวว่าใจดำแต่ก็พานางเอกไปสวรรค์9ชั้นฟ้าไปจัดการเรื่องหินถล่มก่อนโรยาตะเกียกตะกายกลับมาแบบเลือดอาบเซียนอู้หยวนเห็นแล้วแค่หัวเราะบอกนางเอกไปสวรรค์นอกชั้นฟ้าแล้วโรยาร้องไห้ดีใจมากกะจะเข้าไปหานางเอกแต่อู้หยวนไม่ยอมส่งนางกลับไปบอกให้ไปขอหนังสือผ่านด่านจากเจ้าแดนวิญญาณมาซะก่อนพระเอกพานางเอกไปที่แท่นบูชาเทพบอกทางเข้าสวรรค์นอกชั้นฟ้าไปทางนี้นางเอกกลัวพระเอกจะโดนทันสวรรค์เพราะพานางเข้าไปไหมพระเอกยิ้มบอกไม่รู้เหมือนกันแต่ตัวเองไม่ใช่คนแรกที่หลงรักคนอื่นนะแล้วพานางเอกวาร์ปไปทันทีนางเอกเห็นก็ตะลึงไปเลยดวงดาวที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าคืองดงามมากที่นี่ท้องฟ้าเป็นสีดำแต่สว่างเรืองรองไปด้วยแสงสีเงินยวงแล้วก็มีภูเขาหินมากมายที่กำลังทยอยถล่มนางเอกรู้ทันทีว่าที่หินถล่มต้องเกี่ยวกับแผลของพระเอกแน่พระเอกเสกโต๊ะมา1ตัวเอาผู้กันจุ่มสีแล้วก็ลงมือจิ้มภาพวาดแผนที่ตรงจุดที่หินถล่มพวกหินก็ค่อยๆประกอบร่างกลับที่เดิมอ้าวซ่อมด้วยภาพวาดแบบนี้หรอแต่พระเอกใช้พลังหนักหน่วงมากจนกระอักเลือดแล้วนะและที่มือก็มีแผลด้วยนางเอกช่วยจับมือส่งพลังวิญญาณของนางลงไปด้วยจนทุกอย่างกลับสู่สภาพปกติสักทีหินเลิกถล่มแล้วพระเอกบ่นกับนางเอกว่าพวกเซียนเอะอะก็อ้าปากถามหาความรับผิดชอบไม่มีใครในโลกนี้จะถูกพันธนาการเหมือนตัวเองอีกแล้วนางเอกกลับพูดว่าพระเอกก็ได้รับความรักและการสักการะพร้อมพลังอันยิ่งใหญ่มีได้ก็ต้องมีเสียเหมือนนางที่ใช้กำลังปกป้องประชาชนให้คนที่สักการะนางไม่ผิดหวังเราสองคนมีภารกิจความรับผิดชอบที่ติดตัวมาแต่เกิดจนพระเอกอดถามไม่ได้ว่านางเอกคิดว่าตัวเองไม่รู้เรื่องพวกนี้หรือไงนางเอกเงียบไปนิดนึงบอกนางชอบพระเอกและอยากอยู่กับพระเอกมากกว่าใครในโลกนี้อยากกลับไปอยู่บ้านน้อยในโลกมนุษย์ใช้ชีวิตด้วยกันทั้งชีวิตนี้นางรักแค่คนคนเดียวเท่านั้นคือพระเอกบางครั้งนางไม่เป็นตัวของตัวเองด้วยซ้ำไปแต่ความรักมันไม่ใช่เหตุผลของการมีชีวิตอยู่มีเรื่องที่นางไม่ทำไม่ได้พระเอกก็มีเรื่องที่ไม่แบกรับไม่ได้พระเอกบอกว่าสำหรับตัวเองแค่นางเอกยังมีชีวิตอยู่ก็พอแล้วพระเอกจะแบกรับทุกอย่างรวมทั้งเรื่องที่นางเอกต้องทำด้วยส่วนนางเอกก็อยู่ที่นี่อย่างปลอดภัยก็พอนางเอกดุว่าเหลวไหลแล้วจะกลับแดนวิญญาณแต่พระเอกจับมือนางเอกไว้บอกจะไม่ปล่อยนางเอกไปอีกแล้วนางเอกไม่ยอมบอกนางไม่ใช่นกในกรงทองพระเอกก็เลยได้ไอเดียเสกอาคมขังนางเอกเอาไว้ซะเลยพอนางเอกตีม่านอาคมปุ๊บพระเอกก็กระอักเลือดบอกว่าถึงยังไงนางเอกก็ต้องโกรธอยู่แล้วขังนางเอกไว้ตัวเองจะได้สบายใจขึ้นหน่อยพระเอกจะเก็บทั้งนางเอกและปกป้องสามดินแดนไปด้วยพระเอกย้อนมาที่แท่นบูชาเทพมองไปรอบๆถามว่าคงไม่มีใครเห็นด้วยใช่ไหมแต่ว่าพระเอกมีแค่ทางเลือกนี้แล้วพระเอกเดินออกมาก็เจอโยหลันฝูหลงที่มาดูด้วยความเป็นห่วงพระเอกบอกว่านางเอกอยู่ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าสองคนนี้ก็รู้ทันจ้าว่าพระเอกขังนางเอกเอาไว้ฝูหลงอาสาไปช่วยพระเอกเก็บก้อนหินที่ตกไปแล้วกลับคืนมาบอกตัวเองฝึกมาเยอะนะพลังชำระล้างก้าวหน้าขึ้นเยอะพระเอกใจดีอัพเวลให้เบาๆบอกเป็นของขวัญแล้วทั้งคู่ก็ไปโลกมนุษย์ด้วยกันฝูเซิงสิงร่างโม่ฟางกลับมาที่กบดานแล้วพอดีมีหินจากสวรรค์นอกชั้นฟ้าร่วงมาก้อนหนึ่งเกือบทับมันตายไปโม่ฟางใช้พลังเฮือกสุดท้ายพยายามตรึงฝูเซิงไว้ไม่ให้ไปไหนบอกเสียดายที่ตัวเองตื่นรู้ช้าเกินไปจริงๆส่วนจิ้นเหนียงจือก็ไปตามร่างเวอร์ชันแซบไม่เลิกสองคนนี้รู้ตับไตไส้พุงกันอย่างดีเพราะก็คือตัวตนของตัวเองทั้งนั้นมีผู้บำเพ็ญเซียนโผล่มาช่วยจิ้นเหนียงจือไว้แล้วก็ยังหันไปช่วยแม่ลูกที่กำลังจะโดนหินจากสวรรค์นอกชั้นฟ้าร่วงใส่จิ้นเหนียงจืออดเดินมาถามไม่ได้ว่าจะช่วยได้อีกสักกี่คนก่อนพลังหมดพี่แต่ชายหนุ่มบอกขอแค่ไม่ละอายใจก็พอจินเหนียงจือโดนซื้อด้วยคำพูดนี้ก็เลยช่วยส่งพลังไปทำลายก้อนหินให้ก้อนหินระเบิดกลายเป็นลูกไฟชีก็ยังเอาพัดประจำตัวไปช่วยบังฝุ่นให้เขาพอสบตากันนางก็วาร์ปพาตัวผู้ชายจากไปเลยจ้าเจ้าแดนวิญญาณได้ข่าวเรื่องหินตกมาแล้วว่าไม่ส่งผลกระทบใดๆกับแดนเซียนโรยาวิ่งมาบอกข่าวว่านางเอกยังไม่ตายเจ้าแดนวิญญาณเลยขึ้นไปถึงแดนเซียนด้วยตัวเองโยหลันมาหาเทียนจุนลากไปคุย2 ต่อ 2บอกพระเอกขังนางเอกไว้ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าแล้วเทียนจุนงอแงโวยวายใหญ่ว่าพระเอกทำงี้ได้ไงเจ้าแดนวิญญาณที่มาถึงก็ได้ยินเลยจัดการทวงคนทันทีค่ะเทียนจุนเองก็อยากให้นางเอกกลับไปเหมือนกันแต่ไม่มีใครไปที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าได้นอกจากท่านเทพเจ้าแดนวิญญาณหันมาถามโยหลันที่เคยไปตอนเด็กๆแต่นางบอกนางก็ไม่รู้แต่ทั้ง3คนก็ไปที่ห้องบูชาเทพหาทางจะผ่านเข้าไปให้ได้ตอนนั้นโยหลันเล่าว่าพระเอกหันมามองแวบเดียวก็ว่าไปแล้วทั้ง3คนก็เลยไปลองหันไปหันมาอยู่นั่นแหละโอ๊ยขายขำไม่ไหวทุกคนเดือดร้อนจะตายอยู่แล้วยังมาเล่นตลกกันอยู่อีกส่วนพระเอกที่แยกย้ายกับฝูหลงไปต่างคนต่างเก็บหินนะตอนนี้พระเอกคือเริ่มบาดเจ็บหนักกว่าเดิมอีกค่ะสงสารมากเลย
นางเอกไม่อยากใช้พลังทำลายค่ายกลที่พระเอกขังนางไว้เพราะไม่อยากให้มันสะท้อนไปโดนพระเอกบาดเจ็บก็เลยเดินมาที่โต๊ะเพื่อจะหาภาพที่เป็นใจกลางค่ายกลได้นางเอกเปิดเจอภาพหนึ่งพอเอามือแตะก็เกิดแสงสีทองและนางเอกเหมือนเห็นภาพเจ้าแดนวิญญาณขึ้นมาวูบหนึ่งนางเอกรีบเปิดมาดูเพิ่มเลยได้เห็นว่าในอดีตพระเอกดื่มเหล้าเมามาอยู่ที่สวรรค์9ชั้นฟ้าเมื่อ1,000 ปีก่อนตอนที่เหลือพระเอกอยู่แค่คนเดียวโดยที่เหล่าสหายเทพล้วนจากไปหมดแล้วพระเอกดูโดดเดี่ยวมากเดินเหยียบซากขวดเหล้าจนเท้าแตกก็ไม่สนใจพระเอกลงมาที่โลกมนุษย์มองความเป็นไปของการเกิดแก่เจ็บตายว่าใครๆล้วนต้องจากลา3 ดินแดนนี้มันช่างน่าเบื่อเหลือเกินถ้าต้องอยู่คนเดียวมันจะไปมีความหมายอะไรนางเอกเอะใจว่าที่นางเห็นอดีตไม่เกี่ยวกับอาคมพระเอกแต่เป็นเพราะแสงจากรอยแยกของสวรรค์ทำให้เกิดการบิดของการเวลาจนนางเห็นภาพอดีตนางเอกเอาเลือดหยดลงไปในภาพวาดจนก่อให้เกิดลำแสงขึ้นมาอีกแล้วคราวนี้ที่นางเอกเห็นคือแดนวิญญาณเมื่อ1,000 ปีก่อนตอนลิ่วหมิงเป็นเจ้าแดนวิญญาณลิ่วหมิงมีศิษย์เอกชื่อว่าหลิวอีลิ่วหมิงพยายามจะหลอมหงไฟขึ้นมาเพราะว่าหงไฟมีพลังสูงสุดสามารถควบคุมพูดผีได้แล้วลิ่วหมิงก็หลอมออกมาได้จริงจ้าหงไฟนี้เป็นผู้ชายที่เกิดมาพร้อมพลังสูงส่งจนหลิวอีเกือบโดดบีบคอตายแล้วนะแต่นางค่อยๆปลอบว่าไม่ต้องกลัวจนหงไฟสงบลงแล้วก็นอนซบตักนางลิ่วหมิงดีใจมากมโนว่ามีหงไฟแล้วต่อไปจะได้สร้างพูดผีอีกเยอะๆเป็นกองทัพเพื่อไปพิชิตแดนเซียนหลิวอีเอ่ยปากขอเป็นคนดูแลลิ่วหมิงก็บอกว่าดีตัวเองจะได้ไปทุ่มเทสร้างผีเพิ่มแล้วก็ให้หลิวอีตั้งชื่อซึ่งหลิวอีตั้งชื่อให้กับหงไฟว่าเฟิงหลายนางเอกแปลกใจว่าทำไมนางเห็นภาพนี้พระเอกกลับมาพอดีนางเอกเลยซ่อนภาพไว้ก่อนบอกให้พระเอกปล่อยนางไปแต่พระเอกไม่ยอมตอบคำถามเสกชามาจิบชิวๆนางเอกพูดต่อว่านางจะกลับแดนวิญญาณไปกำจัดฝูเซิงแต่พระเอกถามว่าทำไมนางเอกถึงอยู่ที่นี่ไม่ได้ที่ผ่านมาพวกเทพทั้งหลายต่างก็รู้ดีว่ามีหน้าที่และภารกิจถ้าทำไม่สำเร็จก็ต้องลงไปเผชิญด่านเคราะห์ในโลกมนุษย์แต่ถ้าสำเร็จก็หมดอายุขัยกลายเป็นพลังธรรมชาติทำไมพวกเทพต้องทำตามวิถีสวรรค์ถ้าจะให้เทพไร้ใจแล้วจะมอบจิตใจแบบคนทั่วไปมาเพื่อบางทีเทพเนี่ยนะอาจไม่ได้มีหน้าที่ปกป้อง3 ดินแดนด้วยซ้ำไปมั้งถ้าไม่มีตัวเองสักคนแล้วจะยังไงหรอนางเอกเงียบแล้วตอบว่าในสายตาคนอื่นพระเอกเป็นเทพโบราณคนสุดท้ายแต่ในสายตานางพระเอกเป็นคนโดดเดี่ยวคนหนึ่งที่มีรักโลภโกรธหลงได้เหมือนคนทั่วไปนางเอกเชื่อว่าในใจพระเอกก็มีจุดยืนก็แค่ทำตามใจตัวเองไปบ้างบางครั้งยิ้มบอกว่าดื่มชาทำไมดื่มเหล้าดีกว่ามานางจะด่าสวรรค์เป็นเพื่อนพระเอกเองนางเอกนะดื่มเหล้าแล้วก็ปาขึ้นฟ้าไปเลยจ้าก็ฟ้าก็พากาเหล้าเปรี้ยงทันทีพระเอกบอกไม่เป็นไรแล้วก็เสกพลังไปขจัดสายฟ้าบอกวิธีสวรรค์บ้าบอพระเอกหายโมโหไปได้โขเลยค่ะนางเอกหันไปพูดว่านางชอบพระเอกจริงๆแต่นางก็จำเป็นต้องจากไปพระเอกจับบาดนางเอกบอกว่าไม่ได้แต่นางเอกก็โมโหแล้วบอกกันมาสู้กันสักตั้งไหมพระเอกบอกได้เลยแล้วเสกดาบมาให้นางเอกบอกเชิญนางเอาจริงได้นอกจากพระเอกจะตายนางเอกหนีไปไม่ได้หรอกซึ่งนางเอกก็ทำไม่ลงจริงๆนั่นแหละฝูหลงยังคงอยู่ที่โลกมนุษย์ตามหินสวรรค์ก้อนใหญ่ไปจนถึงที่กบดานฝูเซิงโอ๊ยแกก็เก่งไปพอเห็นหินโดนค่ายกลล้อมไว้แล้วก็มีโม่ฟางนอนอยู่ก็งงนึกถึงข่าวลือที่ว่าโม่ฟางทรยศแดนวิญญาณฝูหลงเรียกโม่ฟางรัวๆจนฝูเซิงตื่นดึงฝูหลงเข้าไปบอกจะฆ่าชิงพลังมาสั่งเวยซะฝูหลงเลยใช้พลังผลักหนีจนโม่ฟางได้สติโม่ฟางรีบไล่ให้ฝูหลงไปแล้วสลบไปอีกรอบฝูหลงก็ดันเกิดจะเป็นคนดีเดินเอายาไปยัดใส่ปากโม่ฟางจนค่ายกลหายลับไปซะอย่างนั้นพระเอกทำขนมอย่างบันเจิดทิ้งไว้ให้นางเอกทำอะไรไม่ได้กางม้วนภาพมาอีกทีไม่แน่ใจว่าที่นางเห็นเนี่ยนะเป็นแบบสุ่มหรือว่าจงใจให้นางเห็นกันแน่คราวนี้นางเอกดูต่อได้เห็นอดีตของเฟิ่งหลายกับหลิวอีเป็นคนสอนเฟิ่งหลายถึงการเป็นมนุษย์ทีละอย่างเจ้าแดนวิญญาณคนปัจจุบันหรือเซินมูเย่ที่เป็นศิษย์พี่หลิวอีเดินมาเห็นเฟิ่งหลายก็บ่นว่าเหลวไหลเกินไปแล้วอาจารย์ถึงขั้นหลอมผีออกมาในรูปร่างคนได้ยังไงเฟิ่งหลายฟังเข้าใจก็ถมน้ำลายใส่หน้าจน2 คนนี้เกือบยุมหัวกันไปรอบเซินมูเย่เตือนหลิวอีว่าที่อาจารย์หรือลิ่วหมิงทำไม่ถูกต้องแต่หลิวอีบอกว่าจะสอนเฟิ่งหลายให้เป็นคนดีไม่ต้องห่วงในใจนางก็คืออยากให้เฟิ่งหลายโตไวๆไปออกคำสั่งพวกพูดผีเพื่อปกป้องชาวบ้านการเกิดมาของเฟิ่งหลายไม่ใช่สิ่งที่ผิดในใจหลิวอีผ่านไปไม่นานเฟิ่งหลายก็เรียนรู้จนกลายเป็นคนธรรมดาเฟิ่งหลายสัมผัสได้ถึงความงดงามของแดนวิญญาณนี้หลิวอีบอกว่าภูเขาลำธารที่นี่ล้วนใช้เวลามากมายกว่าจะงดงามได้แบบทุกวันนี้ให้เฟิ่งหลายหวงแหนไว้ให้ดี
เฟิงไหลบอกว่าอยากให้ทุกอย่างงดงามแบบนี้ตลอดไปรวมทั้งหลิวอีด้วยเฟิงไหลกับหลิวอีเขาเริ่มรักกันแล้วล่ะแกหลิวอีไปโกหกลิ่วหมิงว่าเฟิงไหลไม่มีพลังอะไรเป็นแค่คนธรรมดาแต่ลิ่วหมิงไม่เชื่อบอกให้เวลาหลิวอี3 วันเท่านั้นถ้าทำไม่ได้ก็จะฆ่านางซะเซินวูเย่บ่นกับนางว่าลิ่วหมิงเป็นบ้าไปแล้วพวกแดนเซียนก็เริ่มไม่พอใจกับพูดผีอีกนิดนางก็จะทนไม่ไหวแล้วนะตั้งแต่ลิ่วหมิงขึ้นเป็นเจ้าแดนวิญญาณก็เปลี่ยนไปมากถามว่าถ้าวันหนึ่งต้องเลือกข้างหลิวอีจะเลือกใครหลิวอีไม่ตอบบอกว่านางอาจจะมีทางเลือกอื่นเซินมูเย่รู้ว่าหลิวอีอยากให้เฟิงหลายนะคุมพวกผีแต่ก็บอกหลิวอีว่าอย่าลืมนะว่าเฟิงหลายก็เป็นผีเหมือนกันส่วนนางเอกก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมนางต้องเห็นภาพพวกนี้ด้วยที่สำคัญนางยังหาทางออกไปจากกรงขังของพระเอกไม่ได้เลยพระเอกนั่งเดินหมากอยู่คนเดียวบนสวรรค์นอกชั้นฟ้าแผลที่หลังก็อาการกำเริบจู่ๆก็มีลูกไฟกลมสีทองโผล่มามากมายนางเอกยื่นมือไปคว้าไว้ถึงเห็นว่ามันคือคำอธิษฐานที่เจ้าแดนวิญญาณลอยประทีปจากแดนเซียนหวังให้นางเอกปลอดภัยส่วนลูกกลมลูกอื่นๆก็เป็นคำอธิษฐานจากผู้คนทั้ง3 ดินแดนวันนี้คงเป็นวันงานเทศกาลสินะที่ลอยขึ้นฟ้ามานี่คือมาถึงเทพเจ้าจนถึงสวรรค์นอกชั้นฟ้ากันเลยเทพเจ้างานหนักแท้เนาะนางเอกเข้าใจแล้วว่าดวงดาวที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าก็คือคำอธิษฐานของผู้คนนางเอกเดินมาเรียกพระเอกเลยพอพระเอกเดินเข้าหาก็กอดนางเอกไว้บอกยังปล่อยมือไม่ได้จริงๆนางเอกบอกว่านางได้เห็นความปรารถนาของคนในแดนวิญญาณที่ต่างขอให้นางปลอดภัยแล้วนางไม่ใช่คนของที่นี่พระเอกทำแบบนี้มีเหตุผลใช่ไหมเหตุผลคืออะไรกันแน่แต่พระเอกก็ไม่ยอมพูดบอกว่าตัวเองจัดการได้พระเอกจะลงไปแดนล่างพอผ่านแดนเซียนเจ้าแดนวิญญาณก็รีบเข้ามาคุยด้วยพระเอกตัดบทว่านางเอกอยู่ที่นั่นหรอกถึงจะปลอดภัยเพราะฝูเซิงหาของทดแทนผนึกทั้ง5ได้4อย่างแล้วฝูเซิงต้องการปลดผนึกเหวซุยเทียนและผนึกแห่งไฟอันสุดท้ายก็คือนางเอกเจ้าแดนวิญญาณอึ้งเลยถามว่าพระเอกรู้แล้วหรอว่านางเอกเป็นใครพระเอกตอบกลับว่าเทพไม่ได้หลอกง่ายขนาดนั้นแล้วก็ไปเลยส่วนนางเอกก็เข้าไปดูภาพวาดอีกครั้งได้เห็นว่าพอลิ่วหมิงจะลงมือกับหลิวอีเฟิงไหลก็มาช่วยเฟิงไหลตาเป็นสีแดงจัดลิ่วหมิงเอาชีวิตหลิวอีมาขู่แล้วใช้ขลุ่ยเป่าเสียงที่พูดผีทนไม่ได้เพื่อบีบบังคับเฟิงไหลจนเฟิงไหลต้องยอมตามไปกับลิ่วหมิงแต่เฟิงไหลก็ไม่ยอมฆ่าคนเพราะหลิวอีเคยสอนไว้ทำลิ่วหมิงโมโหมากสั่งให้คนฆ่าเฟิงไหลทันทีหลิวอีไปช่วยเฟิงไหลออกมาทั้ง2 คนหนีไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดามีลูกหมาเก็บมาเลี้ยงด้วยกันวันหนึ่งน้องหมาเกิดตายไปทำให้เฟิงไหลได้เรียนรู้ว่าการจากตายคืออะไรหลิวอีสอนว่าเราทุกคนก็ต้องจากไปสักวันหนึ่งการตายก็คือการหวนคืนไปยังที่ที่เราจากมาและวันหนึ่งพวกเราทุกคนก็จะไปเจอกันอีกครั้งที่นั่นหมุนเวียนวนเหมือนสายน้ำไหลนี่ก็คือชีวิตโอ้โหหลิวอีคือสอนดีมากนางเอกได้เห็นว่าในตอนท้ายทั้งคู่โดนลิ่วหมิงตามฆ่าส่งพูดผีจะมาทำร้ายเฟิงไหลพอหลิวอีไปขอร้องก็โดนลิ่วหมิงดูดหายเข้าไปในอะไรก็ไม่รู้เฟิงไหลทั้งโกรธทั้งเสียใจจนกลายร่างเป็นหงเพลิงพลังสูงส่งสังหารผีในพริบตาหลิวอีถึงร่วงลงมาจากกลางอากาศเฟิงไหลรีบพาหลิวอีกลับมาที่บ้านน้อยของทั้งคู่แต่บนฟ้าก็เกิดการต่อสู้วุ่นวายใหญ่เพราะเซินมูเย่ก่อกบฏแล้วนั่นเองพวกผีหนีออกมาวุ่นวายไปหมดประชาชนแดนวิญญาณลำบากแล้วคืนนั้นหลิวอีออกมายืนมองท้องฟ้านอนไม่หลับส่วนพระเอกก็เริ่มผนึกเหวซุยเทียนแล้ววันต่อมาเซินมูเย่มาหาหลิวอีสภาพมีแผลเต็มหน้าบอกว่าสถานการณ์แดนวิญญาณมันเกินควบคุมที่ขาดอยู่ก็คือผนึกแห่งไฟในเหวซุยเทียนที่จะช่วยผนึกพวกผีเอาไว้ผนึกนี้ก็คือเฟิงหลายถ้าไม่ใช่เพราะว่านางไม่มีทางเลือกอื่นนางคงไม่มาหาหลิวอีเด็ดขาดมีแค่พลังของเฟิงหลายถึงจะจับคู่กับพลังแห่งแม่น้ำภูเขาได้ทั้งหมดนี้แล้วแต่นางจะเลือกหลิวอีน้ำตาคลอเลยส่วนเฟิงหลายก็ได้ยินหมดแล้วเฟิงหลายบอกหลิวอีว่าจะไปเองให้หลิวอีรอตัวเองกลับมารอเรา2 คนมาใช้ชีวิตสงบสุขกันให้นางนอนหลับสนิทมีความสุขทุกวันโดยไม่ต้องร้องไห้อีกหลิวอีร้องไห้หนักมากบอกนางรู้แค่ว่าถ้าเฟิงหลายไปแล้วคงมีคนมากมายที่ไม่ต้องร้องไห้เฟิงหลายน้ำตาไหลบอกให้หลิวอีรอตัวเองแล้วก็จูบนางจากนั้นเฟิงหลายก็เหาะไปหาพระเอกที่กำลังปิดผนึกเหวซุยเทียนด้วยตัวเอง หลังจากเฟิงหลายเข้าไปในเหวซุยเทียนแดนวิญญาณก็กลับมาสงบสุขได้อีกครั้งนางเอกลืมตามาดูนางรู้แล้วค่ะว่ากลางค่ายกลอยู่ที่ไหนส่วนฝูหลงใช้พลังชำระล้างช่วยรักษาโม่ฟางจนโม่ฟางฟื้นจริงแต่พลังฝูหลงไม่มากพอขจัดฝูเซิงได้โม่ฟางพยายามกดฝูเซิงเอาไว้รีบให้ฝูหลงไปส่งข่าวแดนเซียนด่วนว่าฝูเซิงกำลังจะเปลี่ยนผนึกเหวซุยเทียนเพื่อปลดปล่อยเหวอีกครั้งแล้วรีบให้ฝูหลงฆ่าตัวเองซะฝูหลงไม่รู้เรื่องรู้ว่ามีใคร
รสักคนพยายามจะครอบครองโม่ฝางก็เลยไม่ฆ่าจ่าแต่จะช่วยชำระล้างตอนนี้ฝูเซิงก็เข้ามาคุมร่างกายโม่ฝางได้ฝูหลงเกือบโดนฆ่าเกือบไม่รอดแล้วดีที่โม่ฝางยึดร่างคืนมาได้ชั่วคราวฝูหลงก็เลยรีบกลับแดนเซียนด่วนเลยเจ้าแดนวิญญาณกำลังมาบอกลาเทียนจุนอยู่พอดีบอกว่าให้นางเอกอยู่ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าดีแล้วฝูหลงละล่ำละลักมาบอกทั้งคู่ว่าเจอโม่ฟางและก็บอกข่าวที่โม่ฟางบอกมาเจ้าแดนวิญญาณได้ยินปุ๊บจะรีบกลับทันทีฝูหลงก็ขอเทียนจุนไปร่วมรบด้วยโอ้ยไอ้นี่มันโตแล้วจริงๆเทียนจุนไม่อนุญาตแต่โยหลันผลักน้องขึ้นหน้าไปเลยปากขอร้องปู่อีกคนนึงเทียนจุนยอมให้หลานรักไปแล้วก็บอกจะส่งทหารสวรรค์ตามไปช่วยโยหลันมาที่แท่นบูชาเทพมาอธิษฐานเพราะนางไม่รู้จะช่วยในสถานการณ์นี้ได้ยังไงจู่ๆนางก็ได้วาร์ปขึ้นสวรรค์นอกชั้นฟ้าเฉยโอ้พวกท่านเทพช่วยพานางมาค่ะโยหลันมาหานางเอกแต่เจอกับทวนนางเอกเข้าซะก่อนพระเอกซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฝังเอาไว้ใต้ดินนางเอกนะหาทางทลายค่ายกลพระเอกได้คือนางเอกเนี่ยหลังจากเห็นอดีตก็คิดได้ว่าพระเอกต้องทำค่ายกลเหมือนเหวซุยเทียนแน่นอนคือมี2ชั้นและใจกลางค่ายกลก็อยู่ที่ตัวนางเองคิดได้ไงคะพระเอกฉลาดมากแต่เมียดันฉลาดเหมือนกันนะช่วยไม่ได้นางเอกออกมาเจอโยหลันถือทวนนางอยู่พอดีนางเอกงงไปหมดว่าทวนมาจากไหนก่อนโยหลันมาได้ยังไงเนี่ยโยหลันบอกโอ๊ยพระเอกซ่อมให้เรื่องอื่นนางไม่มีเวลาอธิบายแล้วรีบไปก่อนพระเอกกลับมาเหอะนางเอกคิดถึงภาพอดีตว่าเซินมูเย่เป็นคนดูแลหลิวอี้และนางท้องแล้วหลังจากที่เหวซุยเทียนปิดผนึกไปที่จริงหลิวอี้ไม่สามารถเก็บลูกไว้ได้เพราะว่าลูกมีพลังปีศาจแต่หลิวอี้ก็ยืนยันจะเก็บไว้ตอนใกล้คลอดนางก็ใกล้ตายนางให้เซินมูเย่ที่ขึ้นเป็นเจ้าแดนวิญญาณแล้วพานางไปตายที่นอกเหวซุยเทียนเพราะอยากอยู่ใกล้กับเฟิ่งหลายพอคลอดลูกก่อนตายหลิวอี้ฝากฝังลูกสาวให้เซินมูเย่แล้วก็มอบเนยตันตัวเองไว้ให้ด้วยบอกเอาไว้ใช้ปิดบังฐานะลูกครึ่งปีศาจของลูกสาวเซินมูเย่เตือนว่าวันที่ลูกนางโตเป็นผู้ใหญ่ก็ยังคงต้องใช้เนยตันของตัวเองนะหลิวอี้ร้องไห้บอกฝากเซินมูเย่ด้วยเนยตันของลูกจะคืนหรือไม่คืนแล้วแต่เซินมูเย่ให้เป็นคนเลือกแทนนางที่แท้มุกสมุทรครามนี้หลิวอี้ตั้งชื่อให้เองความหมายคืออยากให้ลูกสาวมีอิสระไม่ถูกผูกมัดเหมือนนางกับเฟิ่งหลายที่แท้นางเอกคือลูกสาวของหลิวอี้กับเฟิ่งหลายนี้เองห่วยเศร้าร้องไห้หนักมากฉันนางเอกกลับไปแดนวิญญาณแล้วส่วนพระเอกยังคงเก็บก้อนหินที่ตกอยู่ในโลกมนุษย์จ้ะพระเอกเหลือบดูก็รู้ว่านางเอกออกมาได้ยังจะชมว่าเมียเก่งไปอีกพระคุณที่หน้าเหวซุยเทียนฝูเซิงในร่างโมฝางเอาของแทนผนึก4อย่างมาเสกเข้าไปเหวซุยเทียนพลังอ่อนลงทันทีจนพวกซอมบี้หลุดออกมาเพียบศึกนี้ใหญ่หลวงนักเจ้าแดนวิญญาณนำทหารของแดนวิญญาณทั้งหลายมาต่อสู้กับฝูเซิงที่หน้าเหวซุยเทียนแต่ก็เป็นฝ่ายรับมากกว่ารุกฝูหลงเองก็ใช้พลังช่วยชำระล้างรักษาคนเจ็บแต่ช่วยไม่ได้ทุกคนฝูหลงเจ็บใจมากเดินออกมานอกค่ายก็เจอโยหลันที่มาถึงพอดีฝูหลงบอกพี่สาวว่าเรามาช่วยแนวหลังแบบนี้มันไม่ใช่ทางแก้ที่ต้นเหตุแล้วก็เดินอย่างมุ่งมั่นออกไปเลยโยหลันถึงกับน้ำตาคลอภูมิใจในตัวน้องชายมากๆฉันก็ด้วยขอพูดรอบ2เองโตแล้วจริงๆฝูหลงนางเอกเองก็เข้ามาในค่ายทหารแล้วสร้างเปิดและทุกคนเห็นนางเอกก็น้ำตาแทบไหลคุกเข่าเลยแต่ตอนนี้ทุกคนทำหน้าที่เฝ้าเมืองแทนเจ้าแดนวิญญาณอยู่พอนางเอกรู้ว่าเจ้าแดนวิญญาณอยู่ที่หน้าเหวก็ให้ทุกคนประจำตำแหน่งแล้วก็ไปที่หน้าเหวทันทีส่วนฝูหลงก็พาทหารสวรรค์มาช่วยรบที่นี่แล้วเช่นกันเป็นเท่ฝูเซิงในร่างโมฝางเข้ามาจัดการกับฝูหลงเองฝูหลงเสกพลังชำระล้างไปที่ข้อมือแต่โดนฝูเซิงซัดกระเด็นบอกแค่นี้ทำอะไรตัวเองไม่ได้หรอกโยหลันเข้ามาปกป้องแต่อีฝูเซิงบอกมันตั้งหากคือสวรรค์หลานของเทียนจุนที่ไหนมันไม่สนใจ2พี่น้องนะสู้ฝูเซิงไม่ได้แต่นางเอกมาถึงแล้วค่ะฝูเซิงก็บอกว่ามันเองก็ไม่อยากจะให้เหวซุยเทียนหายไปไม่งั้นถ้าพูดผีตายหมดมันก็ลำบากแย่สินางเอกนะนิ้วคิ้วขมวดว่าเหวซุยเทียนจะหายไปไม่ได้ไม่งั้นแดนวิญญาณจะหายไปด้วยแล้วถามว่ามันต้องการอะไรกันแน่มันบอกนางเอกคือคนสำคัญที่สุดในแผนนี้แล้วทั้งคู่ก็เปิดฉากสู้กันอย่างยิ่งใหญ่ CG สวยงามอลังการอีกแล้วค่ะเจ้าแดนวิญญาณมาขวางไว้ข้างหน้านางเอกรู้ว่าที่ฝูเซิงต้องการคือจะให้นางไปเป็นผนึกไฟมันก็บอกใช่เจ้าแดนวิญญาณรีบบอกว่าอย่าไปฟังมันแค่อยากปล่อยผีออกมาก่อนเหวจะถล่มหรอกแต่ฝูเซิงต่อว่าก็ใช่ไงการที่นางเอกกับของอย่างอื่นมาแทนผนึกของพระเอกก็คือทำให้เหวกับแดนวิญญาณไม่เกี่ยวโยงกันอีกและมันก็ไม่แข็งแรงพอจะผนึกพวกผีได้แต่นางเอกไม่เอาด้วยบอกถ้าผีหลุดออกมาแดนวิญญาณก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีแหละ
นางเอกจะเข้าไปจัดฝูเซิงแต่เจ้าแดนวิญญาณซัดนางเอกออกไปจากตรงนี้บอกนี่คือคำสั่งแล้วใช้พลังรับมือกับพวกผีที่ฝูเซิงส่งมาเหล่าทหารสวรรค์ก็ช่วยกันส่งพลังสร้างไคกลร่วมกับเจ้าแดนวิญญาณแต่ว่าพลังฝูเซิงมันแข็งแกร่งมากจริงๆนางเอกย้อนกลับมาปกป้องทุกคนยืนขวางอยู่ข้างหน้าบอกทั้งพระเอกกับเจ้าแดนวิญญาณต่างอยากให้นางหนีแต่ปัญหานี้แก้ด้วยการหลบไม่ได้หรอกแล้วนางก็หันไปซัดใส่ฝูเซิงส่วนพระเอกก็มาดูที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าอดแปลกใจไม่ได้ว่านางเอกเอาทวนไปได้ยังไงก่อนหินสวรรค์เริ่มร่วงอีกแล้วพระเอกเลยต้องใช้ผู้กันสะกดหินเอาไว้ในภาพจนเลือดหยดจากมือเป็นสายแต่หินสวรรค์ก็ยังคงร่วงหล่นอย่างต่อเนื่องสวรรค์นอกชั้นฟ้าค่อยๆพังทลายลงทุกทีด้านนางเอกก็พุ่งไปต่อสู้ตัวกับฝูเซิงพระเอกนางเอกต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองมากๆพอนางเอกเกือบจะฆ่าฝูเซิงได้ฝูเซิงก็หยิบเอาเรื่องโม่ฟางขึ้นมาพูดนางเอกเผลอนิดเดียวมันก็ใช้พลังซัดนางเอกเข้าไปในเหวซุยเทียนทันทีแล้วก็มีเสียงลิ่วหมิงพูดออกมาว่าฝูเซิงทำภารกิจครบแล้วส่วนโม่ฟางลูกรักเข้ามาข้างในสิลูกแล้วก็ดึงตัวโม่ฟางเข้าไปเลยโอ้โหลิ่วหมิงเนี่ยมันโดนพระเอกผนึกไปแล้วเมื่อ1,000 ปีก่อนทำไมมันยังไม่ตายพระเอกนะยอมวางผู้กันแล้วทั้งที่ยังทำไม่สำเร็จถามสวรรค์ว่าตกลงจะไม่ให้ตัวเองเป็นเทพดูแล3 ดินแดนแล้วถูกปะครั้งนี้เรา2 คนมาสู้กันให้รู้ผลแพ้ชนะกันไปข้างนึงเลยในเหวซุยเทียนโม่ฟางพยายามขัดขืนพลังลิ่วหมิงจนลิ่วหมิงด่าว่าเรา2 คนพ่อลูกกำลังจะได้เป็นใหญ่ในใต้ล่าคือลิ่วหมิงนะมันเหลือแค่แบบว่าไอวิญญาณสีดำๆมันพยายามจะเข้าสิงร่างโม่ฟางบอกให้นางเอกฆ่าตัวเองซะนางเอกถามว่าทั้งหมดโม่ฟางทำไปเพราะอะไรโม่ฟางบอกว่าที่ตัวเองต้องทรยศแดนวิญญาณเป็นเพราะฐานะแต่ว่าฆ่านางเอกไม่ลงเพราะรักนางเอกไม่ฆ่าโม่ฟางแต่ใช้พลังหงไฟกำจัดพลังของลิ่วหมิงที่พยายามครอบครองร่างโม่ฟางแทนโม่ฟางได้สติเป็นตัวของตัวเองก็ยังคงปกป้องนางเอกอยู่เหมือนเดิมปกป้องนางเอกจากผีร้ายในนี้ทั้ง2 คนยืนหันหลังให้กันโม่ฟางบอกว่าตัวเองถูกพันธนาการเพื่อแผนการของคนอื่นขอตายก็ยังไม่ได้แล้วลงมือแทงตัวเองทีเดียวทะลุใจเด็ดมากโม่ฟางบอกว่าต่อไปนี้นางเอกไม่ต้องลำบากใจอีกแล้วถามว่านางเอกจะอภัยให้ตัวเองไหมนางเอกก็น้ำตาไหลตอบว่าไม่แล้วให้โม่ฟางลุกขึ้นมาเพื่อไปรับโทษจากแดนวิญญาณโม่ฟางตอบว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้วก็พึมพำว่าตัวเองชอบผมของนางเอกที่ปลิวสวยกลางสนามรบที่สุดโม่ฟางยื่นมือมาอยากแตะเส้นผมนางเอกแต่ก็ไม่ทันได้แตะมือของโม่ฟางก็ตกลงแล้วโม่ฟางก็จากไปนางเอกอดคิดถึงอดีตตั้งแต่เด็กที่ร่วมรบเคียงข้างกันมาตลอดไม่ได้แต่ตอนนี้เองนางเอกก็โดนลิ่วหมิงใช้พลังจับไว้นางเอกถึงกระถามว่าแม้แต่ลูกตัวเองก็ฆ่าได้เพี้ยนไปแล้วจริงๆลิ่วหมิงนะมาเป็นไอดำพาตัวนางเอกไปเลยสรุปไอ้นี่ตายยากกว่าใครเพื่อนสินะพระเอกมาถึงหน้าเหวซุยเทียนใช้พลังสะกดเหวเอาไว้ส่วนลิ่วหมิงนะก็เยาะเย้ยพระเอกอยู่ในเหวกับนางเอกว่าตอนนี้เนี่ยนะเทพเจ้าไม่ใช่ที่ต้องการของสวรรค์แล้วไม่งั้นทำไม1,000 ปีที่ผ่านมาถึงไม่มีเทพเจ้าเกิดใหม่สักคนแล้วก็ผ่านมา1,000 ปีไม่รู้พระเอกจะมีพลังเหลืออยู่แค่ไหนป่านนี้เนี่ยนะคงไม่มีปัญญาผนึกเหวซุยเทียนอีกอันได้หรอกถ้าไม่มีพระเอกพวกแดนเซียนก็ไม่ได้เรื่องทำไมพวกเราต้องโดนกดอยู่ใต้แดนเซียนด้วยนางเอกปฏิเสธว่าพวกผีก็ไม่ใช่ของดีเช่นกันนางไม่มีทางช่วยเด็ดขาดลิ่วหมิงเลยถามว่านางจะไม่ช่วยพ่อตัวเองแล้วก็พานางเอกไปให้ดูเฟิงหลายที่โดนผนึกอยู่หลับอยู่ตรงกลางลิ่วหมิงตะโกนปลุกบอกว่าเป็นอิสระได้แล้วผนึกทั้ง4โดนเปลี่ยนไปแล้วเฟิงหลายฟื้นมาถามหาหลิวอีก่อนเลยลิ่วหมิงโกหกหน้าตายว่าหลิวอีโดนเทพกำจัดนั่นน่ะคนทำอยู่หน้าเหวนี่เองเฟิงหลายเสียใจมากสะบัดทุกอย่างหลุดออกไปข้างนอกทันทีเฟิงหลายโดนลิ่วหมิงควบคุมซะแล้วนางเอกจะเข้าไปขวางก็ไม่ทันเพราะอีฝูเซิงมันก็ดันไม่ตายจริงจนโดนนางเอกใช้พลังหงไฟฆ่ามันได้สักทีรอบนี้ตายสักทีเหอะตายยากตายเย็นเหลือเกินอีฝูเซิงเนี่ยเฟิงไหลบินออกมาเหวซุยเทียนก็ทำท่าจะล่มนางเอกนั้นเหลือทางเลือกอะไรจ๊ะนอกจากเข้าไปเป็นผนึกไฟแทนเฟิงไหลไว้ก่อนเพื่อรักษาเหวไว้ไม่ให้พวกผีหลุดไปมากกว่านี้เฟิงไหลไปสู้กับพระเอกทันทีลิ่วหมิงกับนางเอกสัมผัสได้ว่ามีพลังเทพหรือพลังพระเอกปิดผนึกปักถ้ำไว้แต่ปิดได้แป๊บเดียวพวกผีก็ทยอยทลายผนึกหนีออกมาตอนนี้ทุกคนนะร่วมแรงร่วมใจกันสู้ไม่เว้นแม้แต่เทียนจุนก็ลงมาช่วยสู้แล้วพระเอกนะผนึกปักถ้ำไว้มือนึงอีกมือก็รับมือเฟิงไหลที่ใช้ร่างจริงหงไฟแต่พระเอกโดนเฟื่องไหลซัดที่หลังไปแถบนึงโอ้ยพระเอกจะไหวไหมเนี่ยพระเอกเสกอาคมลงมาจากฟ้ามาครอบเฟื่องไหลไว้แล้วสั่งให้ทหารสวรรค์ไปปกป้องหน้าเหวนางเอกก็เรียกทวนประจำตัวมายันแทนผนึกไว้ก่อนชั่วคราวแล้วก็พยายามคิดหาทางแก้ไขสถานการณ์ด่วนพระเอกสู้กับเฟื่องไหลยังดุเดือดเฟื่องไหลนะกลายร่างเป็นคนในชุดสีแดงแต่ผมเป็นสีขาวหมดทุกเรื่องนี่คือต้องเสียใจโดนครอบงำจนผมกลายเป็นสีขาวค่ะเฟื่องไหลฟันดาบใส่บ่าพระเอกจนพระเอกสุดแต่พระเอกก็ใช้พลังซัดเฟื่องไหลกระเด็น
ตอนที่เฟิงไหลกำลังจะฆ่าพระเอกนางเอกก็ออกจากเหวซุยเทียนพุ่งมาหาพระเอกเจอหน้าก็กึ่งดุกึ่งชมว่านางเอกเก่งใหญ่แล้วนะนี่ตัวเองโดนพ่อตาอัดซะน่วมคือพระเอกรู้ตั้งนานแล้วรู้ชาติกำเนิดนางเอกเพิ่งนึกได้ว่านางเคยถ่ายทอดตบะ500 ปีให้ตอนที่พระเอกเป็นมนุษย์พระเอกคงรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพระเอกบอกว่าตัวเองไม่เคยใส่ใจตราบใดที่นางเอกคือสลีก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ว่านางเอกจะเป็นผีหรืออะไรก็ตามพระเอกลูบหัวแล้วจับมือนางเอกไว้ส่วนนางเอกก็บอกว่าโลกนี้ขอแค่มีพระเอกก็เพียงพอแล้วพระเอกก็บอกนางเอกว่าเฟิ่งหลายเสียสติไปแล้วนางเอกสัดพลังของนางใส่เฟิ่งหลายแล้วขึ้นไปปะทะกันตรงๆสองพ่อลูกคือสู้กันรัวๆในขณะที่ทหารสวรรค์และนักรบแดนวิญญาณยันเหวซุยเทียนไว้อย่างสุดกำลังนางเอกกับเฟิ่งหลายนะใช้อาคมเหมือนกันไม่มีผิดเฟิ่งหลายซัดนางเอกล้มพระเอกก็เข้ามาช่วยพระเอกใช้พลังตรึงเฟิ่งหลายไว้แล้วพยายามชำระล้างให้เฟิ่งหลายหลุดจากการควบคุมของลิ่วหมิงนางเอกก็ส่งพลังช่วยอีกคนจนในที่สุดเฟิ่งหลายก็สงบลงในดวงตากลายเป็นสีปกติไม่โดนลิ่วหมิงควบคุมอีกแล้วเฟิ่งหลายกลับร่างกลายเป็นคนก่อนจะโดนลิ่วหมิงควบคุมเฟิ่งหลายบินไปหาหลิวอีทันทีแต่ตอนนี้ทวนนางเอกต้านเหวไว้ไม่อยู่อีกต่อไปพระเอกกับนางเอกเลยเข้าไปในเหวซุยเทียนพร้อมกันที่ข้างนอกฟูหลงเป็นตัวแทนสั่งทุกคนห้ามถอยมีแต่ยันไว้จนพวกเราชนะเท่านั้นที่ข้างในเหวพระเอกบอกนางเอกว่าสวรรค์นอกชั้นฟ้าถล่มแบบตัวเองควบคุมไม่ได้อีกต่อไปสวรรค์คงไม่ยอมรับเทพอย่างพระเอกอีกแล้วให้นางเอกเลือกว่าตอนนี้เหวซุยเทียนมีทางเลือกที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้คือเอาผนึก4อย่างที่ฝูเซิงมันเอามาแทนที่ไปผนึกไว้ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าแบบนี้ก็แก้วิกฤตของสวรรค์นอกชั้นฟ้าและเหวซุยเทียนได้พร้อมกันแต่ระหว่างนั้นต้องยันผนึกไฟไว้ให้มันพอเชื่อมเหวกับสวรรค์นอกชั้นฟ้าได้แล้วทั้งสองสิ่งก็จะหายไปพร้อมๆกันคนเดียวที่จะได้รับผลกระทบก็คือนางเอกที่ต้องหายไปพร้อมเหวด้วยนางเอกจับมือพระเอกยิ้มบอกพระเอกก็รู้ว่านางจะเลือกอะไรพอพระเอกตอบว่ารู้นางเอกก็เหาะขึ้นไปแล้วก็เป็นผนึกไฟทันทีพระเอกเหาะตามมาถามว่าทำไมนางเอกไม่ลังเลสักนิดนางเอกบอกว่าขอโทษจริงๆที่ชีวิตที่พระเอกเก็บกลับมาให้นางอย่างยากลำบากโดนนางเอาไปเล่นจนหมดอีกแล้วพระเอกบอกว่ารอตัวเองจัดการเสร็จก็จะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนนางเอกแน่นอนทั้งแดนเซียและแดนวิญญาณปลอดภัยนางเอกถามว่าพระเอกไม่ต้องกลับเข้ามาก็สามารถจัดการเหวจากข้างนอกก็ได้แต่พระเอกบอกว่าโลกที่ไม่มีนางเอกตัวเองก็ไม่รู้จะอยู่ต่อไปทำไมขอจากโลกนี้ไปพร้อมนางเอกดีกว่ากลัวแค่ตอนสุดท้ายจะไม่ได้ตายพร้อมกันเท่านั้นนางเอกรับปากว่าไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนโอ้ยแกทำไมสองคนนี้ต้องเป็นเดอะแบกของทั้ง3ดินแดนด้วยคนเขียนบทใจร้ายเกินไปแล้วพระเอกห่อออกมาสั่งเซียนทั้งหลายว่าฝากเหวไว้ชั่วคราวฝูหลงรับปากว่าไม่ตายไม่เลิกราพระเอกยังทิ้งคำพูดไว้ว่าฝูหลงวันข้างหน้าคงประสบความสำเร็จแน่พระเอกไปถึงสวรรค์นอกชั้นฟ้าที่กำลังถล่มไปแบบสะบักสะบอมเลือดอาบค่อยๆก้าวไปทีละก้าวเลือดนี่หยดเป็นรายทางพระเอกนี่คือรักษาแผลตัวเองก็ไม่หายแล้วอ่ะฉันเจ็บแทนพระเอกพึมพำด่าไปตามรายทางว่าทุกคนบนโลกใบนี้ก็เป็นแค่ของเล่นสวรรค์ไม่ว่าใครก็เย็นชาสู้สวรรค์ไม่ได้สักคนแล้วพระเอกก็ใช้พลังซัดทำลายสวรรค์นอกชั้นฟ้าด้วยตัวเองและเชื่อมผนึกทั้ง4ของเหวซุยเทียนเข้ากับที่นี่นางเอกที่อยู่ในเหวเองก็เจ็บปวดแสนสาหัสเช่นกันที่ต้องฝืนรั้งเหวซุยเทียนเอาไว้เหล่าบรรดาเทพทั้งหลายรวมทั้งชิงเย่มาเป็นร่างโปร่งแสงยืนมองพระเอกเงียบๆทางด้านเหวซุยเทียนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางเข้าเหวค่อยๆยุบตัวลงแล้วในที่สุดเหวซุยเทียนกับสวรรค์นอกชั้นฟ้าก็เชื่อมกันสำเร็จเหล่าเทพพร้อมใจกันคารวะพระเอกแล้วเลือนหายไปในที่สุดพระเอกก็ไปหานางเอกได้แล้วโอ๊ยแกหรือว่าจำได้ไหมว่าพระเอกมาเกิดพร้อมกับไม่มีภารกิจจริงๆภารกิจของพระเอกน่าจะเป็นการทำลายหรือว่ายุบสวรรค์นอกชั้นฟ้านี่แหละพอพระเอกกับนางเอกได้เจอกันในใจพระเอกก็คือเราสองคนเสร็จสิ้นภารกิจหมดภาระปล่อยวาง3ดินแดนนี้ได้สักทีพระเอกเดินเข้ามาเห็นนางเอกกำลังหลับอยู่ก็ดิดหน้าผากปลุกนางเอกเบาๆนางเอกยิ้มให้บอกว่าตื่นมาเห็นพระเอกช่างดีจริงๆพระเอกก็ยิ้มบอกชาตินี้การได้เจอนางเอกคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้เราทั้งคู่ไม่มีใครออกไปได้แล้วล่ะนางเอกบอกแบบนี้ก็ดีแล้วนี่นาพระเอกกับนางเอกหลับตาอมยิ้มเอาหน้าผากมาชนกันเพื่อรอรับช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตฉันควรดีใจหรือเสียใจดีคะที่เขาจะได้ตายพร้อมกันในทุกคนโอ๊ยไม่ไหวร้องไห้จนเหนื่อยเฟิ่งหลายมาที่จวนนางเอกซึ่งเดิมที่นี่คือบ้านน้อยของตัวเองกับหลิวอุ๋ยแต่ทุกอย่างไม่อยู่ในสภาพเดิมเฟิ่งหลายได้เจอกับเจ้าแดนวิญญาณก็ถามว่าทำไมที่นี่ถึงได้มีกลิ่นไอหลิวอุ๋ยอยู่บางเบาแล้วนางอยู่ที่ไหน
เจ้าแดนวิญญาณอึ้งไปพักใหญ่บอกหลิวอีตายไปนานแล้วเฟื่องไหลน้ำตาไหลเลยเจ้าแดนวิญญาณเล่าว่าหลิวอีตายอยู่ที่หน้าเหวนั่นแหละและมีลูกสาว1 คนคือนางเอกนี่คือที่นางเอกเคยอาศัยอยู่เฟื่องไหลก็เลยสามารถสัมผัสถึงกลิ่นอายของหลิวอีได้ถ้าเฟื่องไหลอยู่ที่นี่ถ้างั้นนางเอกคงไปเป็นผนึกแทนเฟื่องไหลแล้วหลิวอีรักนางเอกยิ่งกว่าชีวิตยอมมอบเนยตันของนางให้นางเอกไว้และใช้วิธีนี้สืบทอดตัวนางต่อไปซึ่งอันนี้เหมือนสิ่งที่หลิวอีเคยสอนเฟื่องไหลไว้เลยเฟื่องไหลน้ำตาไหลแล้วก็เตรียมจะกลับไปที่เหวซุยเทียนเจ้าแดนวิญญาณรังไว้ว่าไปคราวนี้คงไม่ได้กลับมาแล้วนะเฟื่องไหลตอบว่าจะไปเพื่อหลิวอีและลูกสาวแล้วก็ไปเจ้าแดนวิญญาณได้แต่ขอโทษในใจว่านางได้แต่ช่วยนางเอกไว้ด้วยวิธีนี้แล้วที่หน้าปากถ้ำทั้งพวกเซียนและทหารแดนวิญญาณเป็นห่วงพระเอกนางเอกมากที่ยังไม่ออกมาเลยเฟื่องไหลมาถึงก็บินเข้าไปในเหวซุยเทียนทันทีตอนบินผ่านเทียนจุนนึกได้แล้วว่าเฟื่องไหลเป็นใครเฟื่องไหลเข้าไปซัดพระเอกออกไปจากตรงหน้านางเอกบอกเป็นเทพโบราณที่ด้อยไปหน่อยนะแต่ก็ถือว่าดีมากแล้วนางเอกน้ำตาคลอยืนขึ้นมามองพ่อเฟื่องไหลก็ค่อยๆยื่นมือมาแตะหน้านางเอกเบาๆเฟื่องไหลกับนางเอกต่างคนต่างน้ำตาไหลเฟื่องไหลบอกว่านางเอกมีดวงตาเหมือนหลิวอีไม่มีผิดแล้วก็ผลักนางเอกออกไปเลยใช้ตัวเองเป็นผนึกไฟแทนนางเอกแล้วเฟื่องไหลก็หลับไหลไปอีกครั้งส่วนนางเอกโดนซัดกระเด็นออกมานอกเหวซุยเทียนพระเอกค่อยๆเดินออกมาช้าๆเช่นกันในสภาพสะบักสะบอมมากเดินผ่านนางเอกไปมองไม่เห็นพูดเหมือนละเมอว่ากลับบ้านกันเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้นางกินเองพระเอกกระอักเลือดออกมาคำใหญ่นางเอกรีบตะโกนเรียกแล้ววิ่งมารับพระเอกตอนจะร่วงลงไปไว้ทันพระเอกกระซิบบอกนางว่าโลกนี้ไม่มีภัยคุกคามอีกต่อไปไร้เหตุผลที่เทพจะต้องมีอยู่อีกแล้วที่พระเอกควรทำก็ทำหมดแล้วนางเอกรีบบอกว่าถึงเทพไม่มีแต่สิงจือมีเหตุผลที่ต้องอยู่ต่อไปนะร้องไห้ถามพระเอกว่าไร้เหตุผลจะมีชีวิตอยู่แล้วหรอพระเอกบอกมีแค่นางเอกนั่นแหละนางเอกไม่รู้จักดูแลแล้วก็สงสารตัวเองบ้างแต่พระเอกก็สุดลงบอกวันนี้ถือว่าได้ทำตัวเป็นคนแบบนางเอกสักครั้งยังจะเล่นมุกบอกให้นางเอกหัวเราะให้ดูหน่อยนางเอกคือหัวเราะทางน้ำตาเหวซุยเทียนยุบลงแล้วก็กลายเป็นแสงสว่างมากมายพระเอกขอโทษนางเอกแล้วก็หลับตาลงอย่างสงบนางเอกร้องไห้หนักมากว่าหลังจากนี้นางจะไปตามหาพระเอกได้อีกที่ไหนจู่ๆสวรรค์ก็โปรยปลายแสงสีทองลงมานางเอกร้องไห้พูดว่าสวรรค์ยอมรับพระเอกกลับไปเป็นเทพแล้วพระเอกต้องกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินางคงไม่มีทางได้เจอกับพระเอกอีกเราเซียนเห็นแสงเทพของพระเอกคืนสู่สวรรค์ก็เข้ามาคำนับกันหมดว่าน้อมส่งพระเอกเทียนจุนจะขอร่างพระเอกกลับไปทำพิธีเผาด้วยอัคคีของสวรรค์แต่นางเอกบอกแน่จริงก็เข้ามาชิงได้เลยถ้าเอาร่างพระเอกไปได้วันข้างหน้านางจะตามขึ้นไปเผาแดนเซียนให้ราบเป็นหน้ากลองโยหลันก็ร้องไห้แล้วบอกว่าพระเอกโดนผูกมัดมาทั้งชีวิตคืนอิสระน้อยนิดแค่นี้ให้พระเอกเถอะถึงขั้นก้มลงคุกเข่าขอร้องโอ้ยฉันนี่คือร้องไห้เป็นเพื่อนทุกคนจนเหนื่อยแล้วนะฝูหลงก็คุกเข่าอีกคนบอกว่าก่อนจากไปพระเอกแค่ต้องการได้อยู่กับนางเอกเท่านั้นให้ปู่เมตตาเถอะเหล่าเซียนทุกคนที่ตามมาก็คุกเข่าขอร้องจนเทียนจุนโมโหแต่ก็ยอมจากไปแบบนี้แล้วนางเอกก็นั่งกอดพระเอกอยู่ตรงนี้ผ่านไปจากคืนเป็นวันจากวันเป็นคืนหลายวันมากจนตัวนางก็ทนแทบไม่ไหวแทบล้มลงสลบไปเจ้าแดนวิญญาณเป็นคนมารับนางเอกไว้บอกกลับบ้านกันนะนางเอกร้องไห้อีกครั้งบอกนางทำคนสำคัญในชีวิตหายไป2 คนแล้วเจ้าแดนวิญญาณปลอบนางเบาๆว่ายังมีนางอยู่โอ้ยน่าสงสารนางเอกเอาร่างพระเอกมาเก็บรักษาไว้ที่คุกที่เคยใช้ขังนางมาก่อนที่นี่หนาวเหน็บมีหิมะเย็นตลอดปีตลอดชาตินางเอกทำเพื่อรักษาร่างกายของพระเอกไว้และนางก็อยู่เฝ้าที่นี่ไม่ยอมไปไหนนานๆทีถึงจะกลับไปที่จวนทีหนึ่งที่ทุกคนพร้อมใจกันปลูกเถาองุ่นไว้ให้เพื่อนๆก็คอยมาเยี่ยมเยียนเสมอไม่ว่าจะเป็นโยหลันหรือฝูหลงเจ้าแดนวิญญาณส่งสร้างเป่ยมาจัดระเบียบกองทัพให้แดนเซียนช่วยฝึกทหารให้เขาอย่างเข้มเทียนจุนเองก็ส่งหินวิญญาณมาช่วยฟื้นฟูแดนวิญญาณเช่นกันถ้อยทีถ้อยอาศัยมากค่ะวันนี้นางเอกมานั่งเล่นที่บ้านน้อยที่เคยอยู่กับพระเอกมารำลึกความหลังอยู่คนเดียวนางเอกค่อยๆดูมีความสุขขึ้นบ้างแล้วพอกลับมาที่จวนฝูหลงก็เอานิยายใหม่ล่าสุดที่เป็นเรื่องราวของพระเอกนางเอกมาให้อ่านเห็นนางเอกยังไม่ปล่อยวางก็ถามว่าหลายปีผ่านไปยังไม่ยอมก้าวออกมาอีกหรอโดนนางเอกเหน็บไป1 กลุ่มว่าแกไม่ต้องไปกำจัดความวุ่นวายที่ทะเลเหนือตามที่เทียนจุนสั่งหรือไงฝูหลงเลยแอคเทถามว่าถ้ายอมแต่งกับตัวเองแต่แรกก็คงไม่เศร้าแบบนี้ไหมนางเอกเลยถามกลับว่าใช้ชีวิตระเหยมากไปหรือไงถึงได้กล้าพูดแบบนี้ได้ ท่านอ่องปีชังคนเดิมกลับมาจ้ะฝูหลงเงิบบอกเป็นสหายกับนางดีกว่าผัวเมียเยอะแล้วก็เพ่นหนีไปส่วนนางเอกอ่านนิยายไปก็ขำไปแล้วคิดได้
ได้ว่านี่มันผ่านไปใกล้ครบปีอีกแล้วสินะที่พระเอกจากไปนางเอกกลับมาหาพระเอกจะอ่านนิยายให้ฟังแต่ว่าร่างของพระเอกหายไปแล้วนางเอกอึ้งแล้วยิ้มกว้างโรยาก็วิ่งมาบอกว่ามีปีศาจหิมะอยู่ที่ถนนหลักช่วยด้วยค่ะนางเอกรีบวิ่งตามไปดูเห็นพระเอกผมสีขาวยืนอยู่กลางทุ่งดอกไม้นางเอกแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาแต่พอพระเอกเรียกนางว่าอาหลีนางเอกก็วิ่งไปกอดพระเอกเลยโอ้ยพระเอกกลับมาได้แล้วค่ะพระเอกนะพูดเบาๆว่าข้ากลับมาแล้วในโลกมนุษย์ชิงแย่เพื่อนพระเอกยังคงได้พบกับสองสาวเหมือนเดิมไม่รู้ชาตินี้จะเลือกผิดอีกไหมคะโถส่วนพระเอกนางเอกอยู่ด้วยกันที่บ้านน้อยหลังเก่านางเอกเล่าว่าพวกคนแดนเซียนยังตามมาตอแยตามหาพระเอกไม่หยุดแต่นางเอกไล่ไปแล้วบอกพระเอกเป็นแค่เซียนธรรมดาไม่ใช่เทพอีกต่อไปพวกเซียนนั้นก็ยังไม่ฟังแต่ว่าพวกเขาคงไม่มีครั้งหน้าอีกแล้วล่ะเพราะว่านางเอกอัญเชิญทวนนางออกมาคุยกับพวกแดนเซียนจ้าพระเอกถามว่าทำไมนางเอกไม่เคยถามเลยว่าตัวเองกลับมาได้ยังไงนางเอกบอกนางกลัวว่าถามไปแล้วมันจะกลายเป็นแค่ฝันตื่นหนึ่งพระเอกเลยถามถึงแสงสีทองรอบแต่ละป้ายในแท่นบูชาเทพว่ายังมีอยู่ไหมนางเอกบอกว่าไม่มีแล้วนะพระเอกเลยบอกว่าเป็นเพราะเทพทุกๆคนใช้พลังเฮือกสุดท้ายช่วยให้พระเอกมีชีวิตกลับมาได้พระเอกเข้าใจแล้วว่าสวรรค์ต้องการให้เทพกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาเพื่อกำจัดพลังเทพโอ้โหปังปุริเย่พระเอกยังถามว่าตัวเองไม่เก่งกาจอีกต่อไปแล้วนางเอกจะรังเกียจหรือเปล่านางเอกบอกว่าตอนแรกที่นางรักพระเอกก็เป็นแค่คนธรรมดานะแล้วทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากพระเอกหยิบเอาคำขอ2ข้อที่นางเอกติดค้างไว้ออกมาบอกข้อแรกให้นางเอกเก็บองุ่นให้ทุกปีส่วนคำขอที่2ก็จะขอตอนนี้เลยเพราะต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะสำเร็จอะไรจะขอลูกหลายคนไหมเนี่ยแล้วพระเอกก็จูบนางเอกทั้งคู่นะหัวเราะกันอย่างมีความสุขมากมีอยู่วันหนึ่งจินเหนียงจือส่งเทียบเชิญให้พระเอกนางเอกมาร่วมงานแต่งแถมยังทวงดาวจากสวรรค์นอกชั้นฟ้าด้วยพระเอกบอกให้หินก้อนหนึ่งไปสักก้อนส่งๆแหละนางไม่รู้หรอกอ้อยนางเอกยังบอกว่าช่างไร้มโนธรรมมากนางเอกเปลี่ยนมาถามว่าพระเอกจะทนความหนาวที่นั่นไหวไหมพระเอกดึงนางเอกมานั่งตักบอกร่างกายตัวเองเป็นยังไงนางเอกน่าจะรู้ดีสุดนะมีการอมยิ้มมุมปากด้วยอ้อยรายการมันไส้เวอร์แต่พระเอกก็ปากดีไปตอนเดินทางมาที่ภูเขาหิมะก็หนาวจะตายอยู่แล้วจนต้องไปกอดนางเอกเอาไว้ทั้งคู่หัวเราะเล่นกันสนุกมากจนจินเหนียงจือที่ใส่ชุดแดงยืนรออยู่เห็นแล้วอมยิ้มนางเอกสัมผัสได้ว่าปราณในร่างจินเหนียงจืออ่อนแอลงแต่จินเหนียงจือตอบปัดว่าช่วงนี้นางทำงานหนักเฉยๆพวกพ่อค้าที่มาแลกของทักว่าไม่เห็นว่าที่เจ้าบ่าวเลยจนจินเหนียงจืออารมณ์ไม่ดีนางเอกเลยถามว่าลักพาตัวเจ้าบ่าวมาปะเนี่ยหรือบังคับเขาจินเหนียงจือตอบเสียงอ่อยๆว่านางรับปากว่าจะช่วยผู้ชายกับคนในสำนักที่ได้รับบาดเจ็บแลกกับแต่งงานกับนางถือว่าไม่ใช่บังคับหรอกมั้งคงชอบนางบ้างแหละนางเอกได้แต่คิดว่าผู้ชายโดนนางพาตัวมาอยู่ด้วยเป็น10 ปีไม่ยอมรับปากนี่ไม่น่าเต็มใจระมังเนี่ยพระเอกบอกโอ้ยจะไปสนใจอะไรทำข้าวสารให้เป็นข้าวสุกก็พอแล้วต้องชอบอยู่แล้วดิจินเหนียงจือนะดีใจรีบส่งเสื้อคลุมให้พระเอกอย่างดีจินเหนียงจือได้ยินว่าคุณชายมู่หรือว่ามู่จือฉุนไออีกแล้วนางก็รีบไปดูเลยมู่จือฉุนหรือคนที่จินเหนียงจือรักไอเป็นเลือดจินเหนียงจือใช้อาคมรักษาให้จนนางดูอ่อนแอมู่จือฉุนถามว่านางโอเคไหมแต่พอนางถามว่าเป็นห่วงนางหรอก็เปลี่ยนท่าถามว่าคนอื่นในสำนักจะรักษาไม่หายแบบตัวเองหรือเปล่าจินเหนียงจือเก็บท่าทีล้อเล่นแล้วบอกว่านางรับปากว่าหายก็หายแน่นอนถ้ามู่จือฉุนไม่เชื่อนางก็ไม่รู้จะทำยังไงวันนี้อากาศไม่เลวถ้าว่างๆก็ออกมาเดินเล่นเถอะมู่จือฉุนออกมาตอนดึกได้ยินสาวใช้คุยกันว่ามีแขกสำคัญมาจินเหนียงจือถึงก็ออกไปรับด้วยตัวเองหน้าตาท่าทางดีกว่ามู่จือฉุนตั้งเยอะสงสัยงานแต่งนี้ต้องล่มแน่พูดจนมู่จือฉุนหงุดหงิดเดินเข้าห้องไปเลยวันถัดมาจินเหนียงจือเล่าให้พระเอกนางเอกฟังว่านางตกหลุมรักมู่จือฉุนได้ยังไงที่จริงตอนแรกนางแค่พามู่จือฉุนมาเพราะอยากจะแกล้งแต่ไปมาจะ20 ปีแล้วนางก็ไม่รู้ว่านางชอบจริงหรือว่าแค่ยึดติดกันแน่พระเอกนางเอกนี่คือต้มชาบูกินอย่างสนุกเลยจ้าไม่ฟังจินเหนียงจือดราม่าสักนิดนางเอกถามว่าผู้มีคนอื่นหรือมีเหตุจำเป็นไม่ยอมแต่งหรือเปล่าจินเหนียงจือบอกว่าโอ๊ยใครมันจะไปเหมือนเธอ2 คนที่แบกภารกิจโลกนี้เอาไว้ล่ะพระเอกยิ้มเพลรับว่าใช่ตัวเองเนี่ยมีความอดทนดีมากนะจนนางเอกนับวันพระเอกก็หน้าด้านขึ้นเรื่อยๆจนได้โล่แล้วพระเอกนางเอกกับจินเหนียงจือเปลี่ยนมาเล่นไพ่นกกระจอกกันจินเหนียงจือยังดราม่าไม่เลิกพระเอกบอกว่าท่าทีของมู่จือฉุนน่าจะเขินละมั่งคนรักก็ไม่มีภาระก็ไม่มาน่าจะเป็นเพราะดื้อรั้นเฉยๆนางเอกกับจินเหนียงจือชักสนใจถามพระเอกว่าจะทำยังไงดีพระเอกบอกว่ามู่จือฉุนเป็นฝ่ายรับมามากแล้วให้จินเหนียงจือค่อยๆเอาคืนสิ่งที่ให้ไปทีละอย่างดูสินางเอกเพิ่งถึงบางอ้อว่าพระเอกอยากแค่แกล้งคนเล่นเท่านั้นแหละคราวนี้ทั้ง3 คนไปกินน้ำแข็งใส่กันจินเหนียงจือบอกว่านางนึกไม่ออกว่านางให้อะไรไปบ้างแล้วคือเหมือนกับให้ไปหมดทุกอย่างที่มีแล้วนี่นาพระเอกเลยบอกว่าถ้างั้นจินเหนียงจือก็เอาตัวเองคืนมา acting ว่าลองเปลี่ยนไปรักคนอื่นชั่วคราวดูไหมแต่ตรงนี้ไม่มี
คนอื่นพระเอกจะยอมทนรับบทคนรักใหม่ของจินเหนียงจือก็ได้แต่นางเอกบอกว่าไม่ได้สิพระเอกเป็นของนางดังนั้นต้องให้นางเล่นบทคนรักใหม่แทนว่าแล้วก็เสกตัวเองเป็นร่างพระเอกออดอ้อนกับจินเหนียงจือจนพระเอกมองบนแทะเม็ดแตงตาปริบๆโอ้ยฉันขำพระเอกนางเอกเดินคุยกันออกมาพระเอกบ่นว่าเนี่ยนะวางแผนจนเมียตัวเองโดนดึงเข้าไปร่วมซะแล้วนางเอกบอกว่าเรียนแบบความไม่ดีพระเอกมานั่นแหละแล้วถามว่าแผนนี้มันจะเวิร์กจริงหรอพระเอกเปลี่ยนเสียงเป็นจริงจังบอกว่าแน่นอนรสชาติความสูญเสียพระเอกเคยผ่านมาก่อนไม่มีใครซึ้งถึงความสูญเสียไปมากกว่าตัวเองอีกแล้วคืนนั้นจินเหนียงจือก็ไม่มาหามู่จือฉุนทำมู่จือฉุนแอบห่วงแทนที่จะดีใจที่จินเหนียงจือไม่มาตื้อผู้ชายมีใจจ้าจินเหนียงจือกับนางเอกในร่างพระเอกเดินผ่านมาเจอมู่จือฉุนเข้ามีคนหึงแล้วหนึ่งนางเอกก็ acting ว่าเป็นเพราะตัวเองที่ทิ้งจินเหนียงจือไปใช่ไหมนางถึงได้ไปแต่งงานกับคนอื่นแล้วจับมือจินเหนียงจือมาแตะที่ใจบอกมันสั่นไหวอยู่มู่จือฉุนคือแบบไอหนักมากนางเอกเหล่มองเห็นแววตามู่จือฉุนก็มั่นใจละว่าผู้ก็มีใจเลยเล่นละครต่อว่าได้ข่าวว่ามู่จือฉุนก็ไม่ได้มีใจไม่ฝืนดีกว่าไหมนางทนไม่ได้หรอกที่เห็นคนที่รักต้องเจ็บช้ำน้ำใจถ้าเกิดมู่จือฉุนไม่รักนางจะแย่งคืนมาซะเลยมู่จือฉุนสะกดความโกรธบอกอยากทำอะไรก็เชิญเพราะตัวเองเป็นแค่นักโทษของจินเหนียงจือพอมู่จือฉุนจากไปจินเหนียงจือก็เศร้าเลยแต่นางเอกแปลงร่างกลับบอกมาพนันกันนางจะทำให้มู่จือฉุนยอมแพ้เองพระเอกที่แปลงร่างเป็นดอกเหมยแอบดูละครอยู่ก็แปลงกลับมาบอกว่าถ้าแพ้จะยกอะไรให้นางเอกล่ะจินเหนียงจือบอกว่านางมีหยกพกที่สามารถช่วยให้เทพโบราณฟื้นฟูพลังได้นางเอกดีใจมากส่วนพระเอกก็บอกดีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะช่วยอีกแรงว่าแล้ววันต่อมาทั้งคู่ก็ไปนั่งโอบกันคือพระเอกแปลงร่างเป็นนางเอกส่วนนางเอกแปลงร่างเป็นพระเอกโอ้ยฉันหาไม่ไหวพระเอกก้มลงมาจูบนางเอกส่วนนางเอกก็เขินมากดิ้นตัวบิดแล้วนะแต่อยู่ในร่างพระเอกฉันขำฉากนี้จนปวดท้องขำจนตกเก้าอี้มู่จือฉุนซัดดาบเข้ามาหาว่าทำไมถึงทำกับจินเหนียงจือแบบนี้พระเอกในร่างนางเอกก็วิ่งมาอ้อนว่าใครเนี่ยกลัวจุงจนนางเอกในร่างพระเอกบอกน้อยๆหน่อยเดี๋ยวนางต่อบทไม่ไหวว่าแล้วก็หันไปบอกมู่จือฉุนตาใสว่าจะหลอกจินเหนียงจือแล้วทำไมเกี่ยวอะไรกับมู่จือฉุนด้วยในมือนะยังถือพัดของสตรีอยู่เลยแกแล้วก็พูดต่อว่ามู่จือฉุนก็ไม่ได้ชอบจินเหนียงจือนี่เอาไว้ตัวเองแต่งงานเสร็จแล้วหลอกนางจะหมดตัวเดี๋ยวจะปล่อยมู่จือฉุนออกไปมู่จือฉุนจะลงมือแต่จินเหนียงจือมาขวางบอกว่าต่อให้คนอื่นมีเจตนาหลอกนางแต่นางก็ยังมีโอกาสดีกว่าคนที่ไม่มีหวังอะไรให้นางเลยก็แล้วกันจินเหนียงจือต่อบทละครเนียนกริบบอกให้มู่จือฉุนจากไปได้นางตื้อมาแล้วหลายปีนางเหนื่อยแล้วตอนนี้นางมีคนอื่นเข้ามาก็ดีเหมือนกันมู่จือฉุนจะได้ไม่ต้องโดนปีศาจอย่างนางตามตื้ออีกต่อไปนางเอกนะโอบพระเอกกับจินเหนียงจือซ้ายขวาทำหน้าเป็นมากมู่จือฉุนกำดาบแน่นแล้วเดินหนีไปเลยจินเหนียงจือถอนหายใจบอกสงสัยพระเอกนางเอกอดได้ของดีจากนางแล้วเพราะว่านางชนะพนันส่วนนางก็เหนื่อยแล้วจริงๆพูดขนาดนี้เขายังไม่สนงั้นนางอยู่อย่างมีอิสระก็ได้วะดีกว่าอยู่กับคนไร้ใจไปตลอดชีวิตนางเอกกับพระเอกกลับร่างเดิมแล้วนางเอกก็มานอนซบพระเอกต่อบอกหรือจะให้เขาคลาดกันแบบนี้ไปตลอดแต่พระเอกบอกว่าแผนต่อไปคือให้นางเอกไปตีจินเหนียงจือให้สลบแล้วก้มไปจูบนางเอกทีนึงก็จูบกันตลอดค่ะนางเอกก็เดินมาซัดพลังใส่จินเหนียงจือจนสลบสาวใช้ตกใจค่ะพระเอกเดินเข้ามาชิวๆบอกว่าจินเหนียงจือตายแล้วรอบภูเขานี้ตกเป็นของนางเอกรวมทั้งสาวใช้ก็ต้องเปลี่ยนเจ้านายด้วยสาวใช้กรีดวิ่งหนีตะโกนบอกเขาเพื่อนๆจนนางเอกงงว่านี่มันบทไหนแล้วคะเนี่ยพระเอกรับบทผู้กำกับบอกเดี๋ยวนางเอกก็ไปบีบคอจินเหนียงจือไว้นะใครมาช่วยก็ประมือไปนิดหน่อยแล้วปล่อยให้เขาช่วยจินเหนียงจือไปส่วนเราเก็บของดีกลับบ้านเชิบโอ้ยขำมากเลยทุกคนแป๊บเดียวมู่จือฉุนก็มาตามบทเป๊ะสู้กับนางเอกแบบสุดชีวิตด้วยนะทุกคนคะมู่จือฉุนนะเป็นแค่มนุษย์เป็นผู้บำเพ็ญเพียรธรรมดาถูกไหมแต่ก็ยังสู้จนพาตัวจินเหนียงจือไปนางเอกถามพระเอกว่าคราวนี้เราจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงอะพระเอกก็ถามกลับว่ามันต้องอธิบายด้วยหรอโอ้ยผู้กำกับมู่จือฉุนรีบดูว่าจินเหนียงจือโอเคไหมพอรู้ว่านางไม่ตายแค่โดนตีสลบก็ถอนหายใจหนักมากมู่จือฉุนน้ำตาคลอกอดนางไว้เลยว่าโชคดีที่นางยังไม่ตายจินเหนียงจือเองก็น้ำตาไหลแล้วกอดผู้ชายกลับอ้าวบทของผู้กำกับเวิร์กซะงั้นแกในที่สุดจินเหนียงจือก็ได้จัดงานแต่งรู้ด้วยนะว่าดาวจากสวรรค์นอกชั้นฟ้าที่พระเอกให้มาก็คือหินปลอมนางขำแต่แล้วก็สั่งสาวใช้ให้เอาป้ายหยกของดีไปมอบให้พระเอกนางเอกบอกว่าพระเอกกับนางเอกได้มอบของขวัญแต่งงานที่ดีที่สุดให้นางมาแล้วตอนเดินทางกลับพระเอกบอกว่าเห็นงานแต่งแล้วเปลี่ยนใจปากขอนางเอกแต่งงานเลยบอกว่าตัวเองก็อยากประกาศฐานะคนรักให้ใต้ล่ารับรู้จะเชิญเทพ100,000มาร่วมงานนางเอกยิ้มบอกว่าได้สิแต่ว่าต้องรีบหน่อยนะเดี๋ยวท้องโตแล้วจะใส่ชุดไม่สวยพระเอกตะลึงไปเลยค่ะ
นางเอกจับหน้าพระเอกหัวเราะว่านานๆทีจะเห็นหน้าตาพระเอกแบบนี้แล้วก็จูบไปทีนึงก่อนจะวิ่งหนีไปจบดีมากทุกคนซึ้งมากจับจิตจับใจจบดีเหลือหลายขอบคุณผู้กำกับ23รอบบนไปค่ะขอบคุณที่ทำออกมาได้เหมือนนิยายแบบ99.99% จากใจคนที่รักนิยายเรื่องนี้มากๆคนหนึ่งขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้เรื่องอื่นแกต้องมาดูงานเรื่องนี้คือแบบอยากถามมากเวลามันปรับจากนิยายไปเนี่ยมันจะปรับเพื่อทำให้เหมือนนิยายจบดีๆจบสวยๆก็พอแล้วไหมเฮ้อคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเขาขอไปวนดูตอนสุดท้ายก่อนนะมันมีความสุขมากเลยสวัสดีค่ะ